ฮ่าฮ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่บวกและสวัสดีคนไทยทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่บิ๊ก สวัสดีทุกคนนะฮะ กลับมาอีก1 ครั้งนะฮะกับวันสิ้นปีใหม่ โอ้ไม่ก็วันนี้หลายคนออกไปเที่ยวนะ แล้วพี่บวงพี่บวงไม่ออกไปเที่ยวไปเดินเล่น ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน ฮะ มีดูก่อนด้วยเหรอ ก็ปกติพอดแคสต์เราจะเสร็จประมาณ5 ทุ่มครึ่งใช่ไหม มันก็ยังมีเวลาอีกแป๊บนึง แต่ว่าถ้าของพี่บิ๊กก็คือเลยเที่ยงคืนไปแล้ว เพราะพี่บิ๊กอยู่ไต้หวัน ใช่ของผมมันจะเลยเที่ยงคืนอยู่แล้วปกตินะฮะ ไต้หวันจะเวลาเร็วกว่าไทย เพราะฉะนั้นคืออย่างน้อยวันนี้เนี่ยเราได้มาเค้าท์ดาวน์ในไลฟ์แบบ ไม่ใช่ประเทศไทย เวอร์ชัน แต่ ไต้ เป็น ห ป วัน ระเทศไต้หวัน เป็นของผม อ่า ก็สวัสดีทุกคนนะฮะ แล้วก็ถือว่ามานั่งเป็นเพื่อนพูดคุยสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้มีนัดไปเที่ยวไปเค้าท์ดาวน์กับครอบครัวกับแฟนกับเพื่อนๆนะก็มานั่งฟังพวกเราซุยไปอะไรไปเรื่อยนะฮะกับคืนวันปีใหม่เป็นไงฮะพี่บวงกับอาทิตย์นี้อาทิตย์สุดท้ายก่อนปีเดี๋ยวนะขออนุญาตก่อนพี่บวงจะเล่านะขอขอบคุณก่อนนะขอบคุณคุณชื่ออ่านยากอีกแล้วฮะ RRTS LP อะไร 47 สำหรับเมมเบอร์11 เดือนขอบคุณครับ มีคุณซีไลออนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสำหรับดาวเหลือง ขอบคุณซีไลออนนะฮะ แล้วก็ขอบคุณคุณบ๊อบซูลูนะฮะ โอ้โห สวัสดีปีใหม่ครับ พี่บิ๊กขำใหญ่กับพี่บิดปูป้าจากใจคนทำงานข้ามปีโอ้นี่มีคนนั่งทำงานข้ามปี สวัสดีครับ โอ้โห ก็ฟังได้ทุกที่นะ ไม่ว่าจะอยู่บ้าน หรืออาจจะสวเกอร์กับแฟนอยู่ก็เปิดบิ๊กบวงเพลินๆไปได้นะฮะ มันจะไม่ตัดอารมณ์เหรอพี่บิ๊ก อ้าวก็ถือว่าแบบว่าบางคนเขาชอบแบบว่ามีคนนั่งดูไงก็เอาแบบว่าเปิดให้พี่บิ๊กพี่บวงนั่งดูเขาสวเกอร์ไปก็แบบเซล What the fuck ไม่ได้เหมือนแบบว่าคือดูไปด้วยพูดไปด้วยนะ ก็เขาก็สวเกอร์ไปแล้วก็เปิดให้เราพูดคุยกันไปแบบคืนเคงไงไม่เหงาไม่รู้เหมือนกันฮะ พี่บวงไปเป็นไงบ้างอาทิตย์นี้อาทิตย์สุดท้ายก็ยังแบบว่าการนอนมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนื่องจากยังติด PoE อยู่ยังมันอยู่พี่บวง PoE 2กับแพทใหม่มันไม่ใช่แค่ติด PoE ผมติดทั้ง PoE ทั้ง TFT เลยมันเลยกลายเป็นว่าแบบเล่น PoE จนเบื่อแล้วมันก็ยังอยากเล่น TFT อยู่แบบมันก็เล่น TFT ต่อไม่ได้นอนสักทีอันนี้ถือว่าเป็นการต้องขโมยอายุไขในอนาคตมาใช้สำหรับความเมามันของตัวเองในตอนนี้ไหมก็ไกลๆนะผมว่าสมองมันก็เซลล์มันก็ค่อยๆตายไปทีนิด ทุกวันที่แบบว่าไม่ได้นอนหรือนอนน้อยเซลล์มันก็ตายไปทีนิดพี่บวงผมว่าน่าจะคล้ายๆกับยีโกบ้านปลายชีวิตผมดูทรงละเอาจริงๆนะ ไม่น่าต่างแบบว่าพอแบบแก่ๆแล้วแบบไม่รู้เรื่องอะไรวันๆก็เดินขึ้นเดินลงบ้านเปิดประตู ดึงปลั๊กไอ้เหี้ยเครื่องซักผ้าไปเรื่อยนะขอบคุณคุณกลาวซัส4960ฮะสำหรับ100ซุปเปอร์สติกเกอร์ขอบคุณมากครับหรือซุปเปอร์แชทนะขอบคุณครับผมวันนี้นะผมอยากจะมาแชร์ก่อนเลยนะผมตื่นขึ้นมาในคืนวันสิ้นปีใหม่เนี่ยรู้ไหมพวกผมตื่นมาด้วยอะไรฝันร้ายเหรอไม่ใช่ผมตื่นมาด้วยเสียงขีปนาวุธโอ้โคตรดังไอ้ฝันร้ายโคตรดังไอ้เหี้ยแล้วไม่ได้ดังทีเดียวนะคือแม่งตึ้มแรกใช่ไหมก็คือสั่นมันหมดเลยในใจกูคิดเหี้ยท่านสีกูแม่งจัด ชิบหายละแล้วหลังจากนั้นแม่งตึ้มยาวเลยประมาณกูนั่งนับประมาณ15ตึ้มเพราะว่าใจมันนอนไม่ได้แล้วกูจำได้ว่ากูลืมตาขึ้นมาสลืมสะดือกูดูนาฬิกาตอนประมาณ9:15ก็คือเป็นเสียงเหมือนขีปนาวุธเหมือนในหนังบึ้มดังอยู่ไกลๆเลยแล้วก็อีกสักพักหนึ่งก็บึ้มแม่งบึ้มอย่างเงี้ยไป15 ทีจนแม่งหยุดไปแล้วกูก็นอนต่อแล้วพอผมตื่นมาตอนสักประมาณเที่ยงเนี่ยผมก็มาถามว่าท่านสีลุยเหรอเขาบอกไม่ใช่ก็คือพี่บวกอาจจะเห็นข่าวไม่รู้พี่บวกเห็นข่าวหรือเปล่าก็คือในอาทิตย์นี้เนี่ยรัฐบาลจีนเขาประกาศซ้อมรบครั้งใหญ่รอบเกาะไต้หวันใช้กระสุนจริงเห็นไหมไม่เห็นใช่ไหมนั่งเล่นเกมอยู่ไม่เห็นคือสำหรับคนที่อยู่ไต้หวันเนี่ยหรือคนที่ติดตามข่าวเนี่ยเรียกว่าเซลล์มากนะแต่ว่าคุณไม่เซลล์เท่าผมหรอกเพราะว่าผมได้ยินเสียงแต่พอผมไปถามก็คือไม่ใช่เสียงขีปนาวุธอันนั้น
เป็นของฝั่งเราเองก็คือไต้หวันก็ทำการ ซ้ ซ้ อ อ ม ม ก็ซ้อม ฝั่งเราก็ซ้อมฝั่งไต้หวันก็ซ้อมก็คือ ผมยังค่อนข้างโล่งใจที่ไอเชี่ยไม่ใช่เขายิงมานะแต่ว่าเป็นเรายิงซ้อมก็คือเป็นการผจันหน้ากันในมุมของสื่อ ให้เห็นว่าต่างคนต่างซ้อมรบก็คือยิงกันชุดใหญ่ไฟกระพริบก็มีความน่ากลัวพี่บัวเฮียเสียงแม่งกูเกิดมากูไม่เคยได้ยินเสียงขีปนาวุธระเบิดอย่างนี้มาก่อนประมาณสัก12-15 ลูกมั้งสักประมาณช่วงเช้าๆอะแล้วก็ แล้วพี่บิ๊กรู้ไหมว่าระเบิดตรงบริเวณไหน รู้ถึงขนาดนั้นไหม รู้ถึงขนาดนั้นเพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกไปเมืองที่ผมอยู่เนี่ยเป็นเมืองของฐานทัพอากาศ ก็คือมันซ้อมอยู่ที่ชายฝั่งในเมืองกูนี่แหละ แต่ว่ามันจะไม่ทับลายกับเมืองที่ทางจีนเขาเล็งจีนเขาจะเล็งไว้5 จุดมั้งรอบเกาะของไต้หวันเขาจะก็ไปซ้อมแบบอีกเมืองหนึ่งแต่ว่าเรียกว่าไม่ไกลกันนะคือเสียวๆเลยพี่บวงไอ้เหี้ยถ้ามีใครแบบว่าแม่งแบบสมมุติว่ามันมีทหารไม่ฟังคำสั่งแล้วแม่งแบบพี่เลนยิงมาลูกหนึ่งกูบอกให้ว่าไปเละหมดก็เรียกว่าตื่นมาในคืนวันสิ้นปีใหม่แบบเสียวๆเลยครับวันนี้โอ้ ตื่นเต้นนะแต่ว่าหลายๆคนที่เป็นคนไทยที่เพิ่งมาอยู่ที่ไต้หวันบางคนมาทำงานอะไรเงี้ยพิมพ์มาถามผมเยอะมากวันนี้เพราะว่าทุกคนได้ยินหมดทุกคนเซลกันหมดแล้วบอกว่าพี่บิ๊กทำไงวะพี่เราจะกลับได้ไหมคือผมต้องเรียนหลายๆคนที่ไม่ทราบก็คือ การซ้อมรบรอบเกาะไต้หวันเนี่ยมันทำมาสักพักแล้วถ้าเกิดว่านับครั้งนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นครั้งที่7ที่ประเทศจีนทำอย่างต่อเนื่องมาทุกปีหลังจากที่ไต้หวันได้ประธานาธิบดีปีกซ้ายก็คือประธานาธิบดีไช่อิงเหวินเจ๊ไช่ผู้หญิงคราวที่แล้วหลังจากที่ได้คนนั้นมาเนี่ยประเทศจีนก็ซ้อมรบรอบเกาะไต้หวันมาต่อเนื่องก็คือในมุมของคนไต้หวันก็มีความชินในระดับหนึ่งมันก็ไม่ได้ตื่นเต้นมากแล้วก็เข้าใจว่าเขาทำตรงนี้แล้วเขาก็กระพือข่าวให้ไต้หวันรู้ให้พันธมิตรของไต้หวันรู้ว่ามึงอย่านะกูพร้อมตลอดเวลานะมันก็จะเป็นลักษณะของการส่งสัญญาณประมาณนี้แล้วไอ้ทะเลรอบเกาะไต้หวันนี่มันเป็นของจีนหมดอะจีนเคลมหรือว่ามันส่วนไหนมันเป็นของไต้หวันบ้างอะก็ของรอบๆไต้หวันก็เป็นของไต้หวันไงแต่ว่าจีนก็บอกว่าก็ไต้หวันมันก็เป็นเมืองนึงของกูมันก็เป็นของกูทั้งหมดมันก็เป็นอย่างเงี้ยลักษณะมันก็เป็นอย่างเงี้ยคือประเทศจีนเขาพยายามกินพื้นที่ออกมาเรื่อยๆแล้วมันก็เลยเกิดเป็นการคานอำนาจกันของ2 ฝ่ายมหาอำนาจเงี้ยก็คืออเมริกาก็คุมไม่ให้จีนแผ่อำนาจออกมาผ่านเกาหลีใต้ผ่านญี่ปุ่นผ่านฟิลิปปินส์ผ่านไต้หวันอะไรแบบนี้ซึ่งมันก็จะมีปัญหานี้ตลอดแล้วว่าสรุปแล้วเส้นมันอยู่ตรงไหนคือจีนเนี่ยไม่ได้ทะเลาะกับแค่ไต้หวันทะเลาะกับฟิลิปปินส์ทะเลาะกับญี่ปุ่นด้วยไอ้เรื่องเคลมว่าเกาะนี้ของใครพื้นที่นี้ของใครอ่ะมันก็จะมีจังหวะอย่างเงี้ยอย่างฟิลิปปินส์เนี่ยถ้าเห็นข่าวบ่อยๆคือพวกเรือประมงออกมาเนี่ยจะโดนพวกเรือตรวจตาของประเทศจีนเนี่ยเอาน้ำฉีดใส่ตลอดเอาน้ำแบบคล้ายๆแบบดับเพลิงมาฉีดไล่คือไม่ได้ยิงปืนแต่ว่าเอาน้ำฉีดไล่ฉีดแบบเละเทะเลยก็คือมันก็จะมีปัญหาอย่างเงี้ยในการคานพื้นที่กันตลอดนะมันก็เห็นข่าวมาได้ค่อนข้างเยอะแต่สิ่งที่มันแตกต่างก็คือปีนี้ซ้อมหนักกว่าปีที่ผ่านมาคือเรียกว่ามีการขยับเส้นของการใช้กระสุนจริงและหาพื้นที่ในการฝึกซ้อมแล้วก็คือถามคนไต้หวันว่ามันต่างไหมเขาบอกว่ามันก็มีความชินแล้วล่ะเราก็รู้ว่าเขาไม่บุกหรอกแต่ว่ามันมีความกระเถิบเข้ามาเรื่อยๆพี่บวงนึกภาพออกไหมมันมีอาวุธใหม่ๆมามันมีพื้นที่ใหม่ๆที่เขาเริ่มเอามาซ้อมมากขึ้นมันก็มีความเซลล์นะฮะสำหรับคนที่อยู่แต่โดยรวมแล้วก็ดูยังไม่มีอะไรก็เรียกว่าผมก็ยังนั่งเล่น Clair Obscure อย่างปลอดภัยอยู่ที่บ้านอันนี้คือเรื่องแรกอีกเรื่องหนึ่งก็คืออาทิตย์ที่ผ่านมาตอนที่ผมนั่งเล่น Clair Obscure เนี่ยมีข่าวแผ่นดินไหวอันใหญ่ของไต้หวัน7 ริกเตอร์ไม่ไกลจากเมืองผมมากถ้าใครไปดูผมไลฟ์มีอยู่ไลฟ์หนึ่งผมจำไม่ได้ว่าไลฟ์ไหนก็คือก็คล้ายๆกับคราวที่แล้วที่นั่งคุยกับพี่พวกที่จัดนั่งอยู่แล้วครั้งนี้แรงก็คือไอเชียมอนิเตอร์กูก็กระพือเหมือนกันแต่ว่ามันไม่แรงมากเพราะว่าจุดกำเนิดมันอยู่ต่ำมากมันอยู่ลึกมันก็เลยแบบว่าแค่โยกถ้าเกิดว่ามาอยู่ตื้นๆนะก็อาจจะเป็นเรื่องเป็นราวได้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีอันนี้หลายๆคนอาจจะสอบถามมานะว่าแผ่นดินไหวเป็นไงนะก็ไม่มีอะไรนะแค่สั่นๆนะฮะอันนี้คือการตื่นนอนของผมมาในวันนี้ครับพี่บวงแล้วพี่บวงผมนั่งเล่น
ไอ้แคลร์ออฟสกิลอยู่วันหนึ่งอ่ะแล้วอยู่ดีๆก็มีคนดูทะลักเข้ามาบอกพี่บวงบิดไปแล้วมีปัญหากับยีโกมีปัญหาอะไรทุกอย่างอ่ะผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้ตามอ่ะทุกอย่างโอเคปกติดีไหมพี่บวง ก็เรียกว่าเป็นรูทีนไปแล้ว เป็นรูทีนไปแล้วอ่ะพี่บวงต้องปิดไลฟ์เลยเหรอมันไม่ได้มีอะไรรุนแรงมากใช่ไหม คือก็จะบอกว่าไม่ได้มีอะไรรุนแรงมากก็ไม่น่าใช่ต้องบอกว่ามันรุนแรงจนเป็นรูทีนดีกว่า อ้าวไอ้เชี่ยเอ้ย แต่ผมมีอะไรจะให้ดูเดี๋ยวผมเอามาให้ดู เดี๋ยวผมขออนุญาตขอบคุณคุณพิชชูนะฮะ17ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาตลอดปีครับแฮปปี้นิวเยียร์แฮปปี้นิวเยียร์คุณพิชชูและทุกท่านที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นตอนไลฟ์นี้และย้อนดูด้วยนะฮะขอบคุณมากครับไงพี่หวง คือปัญหานะ ตอนนี้มันมีอยู่2อย่าง อย่างแรกก็คือ ป้าผมเนี่ยชอบเดินขึ้นมาปิดประตู ปิดหน้าต่าง ที่เค เพ ยบอ ราะ ก ระ ไป แวงว่าจะมีคนเข้ามา แล้วมันเป็นปัญหาทำให้พ่อผมเนี่ย ที่แบบเป็นโรคหอบปอดไม่ดีหายใจไม่ออกเนี่ยมันยิ่งหนัก อีกอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้พี่บิ๊ก น้ำมันโอสถทิพย์บ้านกูก็มีแม่กูใช้ เขาบอกว่าสรรพคุณ แก้อัมพาตมีอาการเหน็ดเสียวตามร่างกาย อะไร มื เนี่ อย เท้าตาย แก้ปวดตามข้อ อะไรเน็ตเสียวคืออะไร ไม่รู้ มันเขียนว่ามีอาการเหน็ดเสียวตามร่างกาย ชื่อแปลก มือ ๆว่ะ เท้าตาย อ่า แก้ปวดตามข้อตามสันหลังและบั้นเอว แก้เส้นเอ็นพิการ สมานกระดูกที่แตกหรือหัก แล้ว แก้ไฟไหม้น้ำร้อนลวก ถอนพิษแมลงสัตว์กัดต่อย โค แก้เคล็ดขัดยอก เช็ด ฟกช้ำ แก้คันตามผิวหนัง ได้ทุกอย่าง และใช้ใส่แผลสดได้ แก้ฤทธิ์สีดวงทวารก็ได้ ทารุตูดก็ได้ ห้ามนำอะไรไปรับประทานใช้ทาเฉพาะนอกกาย โอ้โหยาทิพรส คือผมก็ไม่รู้ว่ามันดีจริงหรือเปล่า มันทำได้ขนาดนี้จริงหรือเปล่า แต่ปัญหาคือมันเหม็นมาก อ้าว อันนี้ขนาดปิดขวดนะ มันยังเหม็นฟุ้งไปทั้งห้องเลย อ่า แล้วพ่อผมอะคือไม่ชอบกลิ่นนี้โคตรๆตั้งแต่เด็กๆ แล้วผมไม่เคยแบบว่ามีกลิ่นนี้ในบ้านอะพ่อผมไม่ใช้ แล้วอีโกเขาทาตลอด จนพ่อผมเขาไม่ไหวเขาด่าเขาบอกว่าบอกกี่รอบแล้วว่าอย่าทาแบบจะอ้วกเวียนหัวจะอ้วก แล้วนึกออกป่ะว่ามันอยู่ในห้องแบบปิด แล้ว มันก็ แอร์ ฉุน ก็วนเวียนอยู่งั้นน่ะ จนผมก็แบบวันนั้นน่ะ ผมต้องไปนั่งคุยแล้วก็โอเคอีโกคือเตือนหลายรอบแล้วอีโกก็ลืมก็เข้าใจว่าเป็นแบบอัลไซเมอร์แล้วเขาลืมแล้วมันจะโทษเขาก็ไม่ได้ก็เลยแก้โดยการแบบ ผมแบบว่างั้นผมขอเก็บเอามาก่อนแล้วกันนะ ลิฟต์เลย คุณครูบวง อะไรแบบเนี้ย แล้วอยู่ ก็ กูเขา หยิบมาก่อน เขาไม่เซ็งเหรอเขาบอกเฮ้ยมึงมาลิฟต์ของกูได้ไงกูแก่กว่ามึงนะไม่มีเหรอ ก็ไม่เป็นไรอะไรประมาณนี้ ยอมเพราะว่าโดนพ่อด่าเยอะ แล้วก็เรื่องเดิมก็คือไอ้ที่ว่าเคยพูดคุยกันว่าจะพาไปบ้านพักคนชราเนี่ย อันนี้ไปหาข้อมูลมาแล้วจริงจังเลยแบบโทรไปคุยนู่นนี่นั่นแล้ว ปรากฏว่าปัจจุบันเนี่ยบ้านพักคนชราอันนี้คือข้อมูลจากศูนย์เลยนะ แต่ผมไม่รู้ว่าทุกที่เป็นแบบนี้เหมือนกันหมดหรือเปล่า ก็คือสุดท้ายแล้วมันต้องได้รับการยินยอมจากเจ้าตัว พวกที่แบบว่าดูดีมีราคานะ แล้วก็แบบเขามีเซอร์วิสให้ มันจะมี2เงื่อนไข 1คือเจ้าตัวต้องยินยอม 2คือญาติต้องไปหา อย่างต่อเนื่อง ใช่อย่างต่อเนื่อง ไม่สามารถแบบว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบว่าเอาไปทิ้ง แล้วก็ช่างแม่งอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นไอ้กรณีเนี้ยมันก็ช่วยไม่ได้แล้ว ยากละอันนี้ ยาก ทีเนี้ยผมก็เลยแบบว่าจะมาลองออปชันไอ้ที่พี่บิ๊กเคยบอกแหละที่ให้ไปหาหมอแล้วก็ให้แบบว่าเขาลองทานยา แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าไอ้ยานั้นน่ะ มันจะช่วยอะไรได้มากแค่ไหนเพราะที่พี่บิ๊กบอกมันช่วยทำให้เขาสงบใช่ไหมประเด็นคือป้าผมสงบอยู่แล้วปกติป้าผมเขาไม่ได้เป็นคนชวนทะเลาะเขานิ่งๆแต่ปัญหาคือเขาเดินขึ้นเดินลงแล้วปิดประตู คือผมก็เลยนึกว่าแบบไอ้เชี่ยถ้าให้กินยาแล้วก็สงบ แต่ว่าเดินขึ้นเดินลงเหมือนเดิม ไม่ มันก็ไม่ได้แก้ปัญหานึกออกไหม ถ้าผมเข้าใจคือมันไปลดความวิตกกังวล บางที หวาดระแวงด้วย บางทีคือเขาเป็นคนนิ่งอยู่แล้วปกติเขานั่งดูมือถือนั่งดูอะไรอยู่แล้ว แต่ว่าเพราะความหวาดระแวงมันบังคับให้มึงต้องไปป้องกันตัวไงแต่ถ้าเกิดว่ามันลดความหวาดระแวงเนี่ยคือเรื่องนี้ผมต้องพูดก่อนว่าผมไม่ใช่แพทย์นะแล้วก็ผมก็ไม่ได้การันตีว่าพี่บวงพาหยีโกไปแล้วมันจะหายเพียงแต่ว่าไอ้เชี่ยมันเป็นออปชันหนึ่งที่มันใช้ได้มันลองดูได้มันประมาณนี้ผมว่ามันลอง ใช่ก็คิดว่าจะลอง ประมาณนี้ คือแล้วที่ทะเลาะกันหนักเพราะว่าอะไรรู้ป่ะคือเวลาพ่อกูอยู่ป้ากูก็จะลงไปเฝ้าพ่อกูเว้ย
ลงไปเฝ้าข้างล่าง อ่า แต่ว่าพอพ่อกูออกไปข้างนอกปุ๊บพ่อกูต้องออกไปส่งของใช่ไหมปัจจุบันขายส่งอยู่ที่บ้านเวลาลูกค้าสั่งของก็ออกไปส่งของ แทนที่ป้ากูจะอยู่ข้างล่าง เดินขึ้นมาปิดประตู พ่อกูก็เลยโมโหแบบ เนี่ยมึงอะจงใจแกล้งกูใช่ไหม อะไรแบบนี้ฮะ กลายเป็นจงใจแกล้งเลย มันก็คือแบบมันเลยแบบว่ามันหนักไงทะเลาะกันหนัก ก็คือเริ่มต้นมาจากไอ้ยาหม่องเวรนี่แหละที่ทำให้ปวดหัวกันในคืนนั้นคือไอ้ยาหม่องเวร ใช่แล้วก็ อันนี้กูก็แก้เรื่องแบบกูเก็บยาหม่องมาแล้ว ดูเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับยาหม่องมาก แต่ว่าอีกอย่างหนึงก็คือไอ้เรื่องเปิดปิดประตูกูก็เลยคิดว่า หรือว่าแบบพยายามจะทำอะไรให้แบบประตูมันต้องปลดล็อกก่อนมันถึงจะปิดได้ แล้วเอากุญแจเก็บไว้ที่พ่อกูก็คือเขาเข้าออกได้ แต่ว่าเขาปิดประตูปิดหน้าต่างไม่ได้กำลังหาวิธีว่ามันมีวิธีไหมผมมีไอเดียที่พี่บุ๋งเคยเสนอมาไงพี่บุ๋งจำได้ไหมเอาประตูออกไปดิไม่แต่ว่ามันเป็นประตูห้องแอร์ไงเอาประตูออกมันเปิดแอร์ไม่ได้นึกออกปะก็ฉาบปูนแม่งเลย ปิดอยู่ไม่ต้องได้ออกเลยเอาประตูออกไปไม่ให้มันปิดไงจะรู้จับลาวพี่บุ๋งเฮียเอาไม้มาตีกันออกก็เลยว่าไม่รู้ทำไงยากเป็นเรื่องแกมีหลายครั้งเลยที่แบบว่ากูแอบดูแล้วเขาก็เดินไปปิดประตูกูแอบดูอยู่เขาก็เดินไปปิดประตูเว้ยแล้วพอเขาปิดปุ๊บกูก็เดินไปยี่โกปิดประตูทำไมเขาหันมาใครปิดคือเพิ่งปิดแต่แค่ปิดประตูแล้วกูก็ถามปิดประตูหน่อยไม่ได้ปิดนะเชี่ยเอ้ยนี่ขนาดสงสัยว่าอันนี้โกหกหรืออันนี้ลืมจริงงงแล้วสับสนว่าหรือว่าเป็นกูที่เขาจะผิดคือเขาเรียกว่าโกหกหน้าตายเชี่ยเอ้ยก็เป็นเรื่องที่แบบมันบางทีมันก็ตลกดีค่อยๆสงสัยค่อยๆแก้ไปค่อยๆแก้ไปเรื่องนี้ก็มันรีบเร่งไม่ได้นะเรียกว่าดีลกับผู้ใหญ่ที่มันไม่ฟังก์ชัน 100% แล้วในส่วนของสมองมันก็ต้องใช้ความอดทนนิดนึงพี่บวงแต่ผมว่าพี่บวงเป็นคนมีความอดทนสูงค่อยๆไปผมว่าที่น่าเป็นห่วงมากกว่าคือคุณพ่อคุณพ่อจะใช่นั่นแหละประเด็นคือผมไม่ได้ห่วงอะไรเลยผมห่วงพ่อผมแบบว่ากลัวว่าวันนึงอยู่ๆพ่อผมแบบเส้นเลือดในสมองแตกไปเลยเข้าใจเก็ถือว่ามีเรื่องราวสำหรับวันก่อนปีใหม่ไปวางไว้ข้างนอกก่อนกลิ่นแม่งแรงมากพี่ผมไม่เอาไปทิ้งพี่ผมเก็บไว้ทำเหี้ยอะไรไม่รู้รู้สึกว่าวางไว้ก่อนแล้วกันคือวางไว้ข้างนอกมันไม่เท่าไหร่โอเคเดี๋ยวผมจะขอหลักฐานอย่างน้อยๆผมขออนุญาตอัปเดตข่าวที่น่าสนใจแล้วน่าจะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยด้วยนะคือต่อเนื่องอัปเดตมาจากคราวที่แล้วเดี๋ยวก่อนที่ผมจะคุยเรื่องของไต้หวันผมขออนุญาตคราวที่แล้วมีคนทักท้วงมาในใต้ไลฟ์บอกว่าที่พี่บิ๊กพูดเรื่อง Netflix ได้ดีล Warner Brothers ไม่เป็นความจริงนะพี่แล้วผมก็ไปเช็คข้อมูลก็เป็นอย่างที่เขาบอกก็คือว่าดีลมันยังไม่จบอันนี้คือขออนุญาตแก้ข่าวเล็กน้อยก็คือว่ามันเป็นคำสัมภาษณ์ของหนึ่งในผู้ถือหุ้นที่ออกมาให้ทิศทางกับข่าวแต่ว่ามันยังไม่เกิดดีลจริงๆแต่ผมเห็นข่าวแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะเริ่มแถลงจริงแล้วหมายความว่ามันยังไม่ได้เปลี่ยนไปจากที่ผมนำเสนอไปคราวที่แล้วแต่ว่ามันยังไม่เสด็จน้ำสำหรับดีลทางธุรกิจนะแต่ว่าผมว่าน่าจะต้นปีนี้แหละก็อาจจะเห็นการซื้อแบบจริงจังอันนี้ขออนุญาตแก้ข่าวที่ผมเอามานำเสนอผิดพลาดในคราวที่แล้วแต่อัปเดตอีกข่าวหนึ่งก็คือไอ้ข่าวโจ๊กเกอร์ไต้หวันผู้ผมจำได้ไหมหลังจากที่มีเหตุการณ์โจ๊กเกอร์ไต้หวันเนี่ยมันก็ทำให้ประชาชนเกิดความขวัญผวาแล้วทางเมเยอร์เขาเรียกว่าอะไรนายกเทศมนตรีของเมืองไทเปเนี่ยก็ออกมาreact แบบทันทีเลยนะคือได้รับคำชมจากคนในเมืองคนในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเยอะมากว่าพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยแทนที่มันจะปล่อยให้มันนิ่งเฉยหรือเหมือนเดิมมากันเฉพาะเกิดเหตุการณ์ทีหลังซึ่งมันอาจจะกันอะไรมากไม่ได้แล้วเนี่ยเราเห็นการแก้ไขปัญหาของประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเรียกว่าน่าสนใจมากผมเลยอยากจะเอามาอ่านมาทำความเข้าใจว่าพอมันเกิดเหตุการณ์สังหารคนมั่วซั่วในที่ชุมนุมไม่ใช่
ในที่ชุมชนที่มันเป็นที่แออัดเนี่ยมันมีอะไรที่เขาทำบ้างอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างก็แล้วแต่วิจารณญาณแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะมันได้มีการแอคชั่นมันก็เป็นอะไรที่ดีพี่บวงนี่จากเพจสวัสดีไต้หวันนะฮะผมขออนุญาตซูมMRT ไทเปออกกฎใหม่มีผลบังคับใช้ทันทีจากเหตุการณ์สุ่มทำร้ายประชาชนที่ไทเปเมนสเตชันนะฮะกฎข้อแรกที่มาแล้วบังคับใช้ทันทีแบบว่าไม่ต้องมานั่งรอผ่านกฎหมายที่อะไร 3-4 วันอ่ะเขาออกประกาศทันทีทันด่วนเลยว่า 1. ห้ามสวมหน้ากากกันแก๊สเครื่องช่วยหายใจแบบกรองอากาศหมวกกันน็อกหน้ากากปิดหน้าและหน้ากากแฟนซีถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่MRT หรือพื้นที่ชุกชุมที่เขาจัดพวกแบบงานคริสต์มาสหรืองานปีใหม่เนี่ยมึงเอาหน้ากากมาใส่ไม่ได้แล้วนะแล้วมันมีข่าวออกมาคนไต้หวันคนหนึ่งอ่ะมันคอสเพลย์พี่บวงแล้วมันมีดาบพลาสติกซามูไรแม่งห้อยอยู่ข้างหลังโดนตำรวจรวบเลยเฮียคือแบบว่าตำรวจแม่งเอาจริงเอาจังมากมึงคอสเพลย์มามึงมีดาบซามูไรพกอยู่ข้างหลังคือโดนจับตัวเข้าไปสอบสวนเลยคือก็ป้องกันอย่างแน่นหนานะอันนี้คือข้อแรกข้อที่ 2ห้ามแต่งกายในลักษณะคล้ายผู้ก่อการร้ายผู้ติดอาวุธซึ่งอาจก่อให้เกิดความกังวลด้านความปลอดภัยหมายความว่าถ้าลักษณะการแต่งกายมันดูปิดมิดชิดผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ที่รักษาความปลอดภัยสามารถเดินเข้าไปสอบถามได้เลยทันทีนี่หากเจ้าหน้าที่ตักเตือนแล้วยังไม่แก้ไขจะปฏิเสธการให้บริการทันทีก็คือโดนไล่ออกจากพื้นที่นะฮะหากยังไม่ได้รับความร่วมมือเจ้าหน้าที่สามารถประสานตำรวจเพื่อพาออกจากสถานีหรือขบวนรถได้พร้อมบันทึกประวัติไว้นี่แล้วก็มีระบุเพิ่มเติมว่าการแต่งชุดคอสเพลย์ชุดตุ๊กตามาสคอตหรือชุดแฟนซีทั่วไปยังอนุญาตให้เข้าบริการได้ตามปกติภายใต้กฎระเบียบเดิมโดยเน้นเคารพความหลากหลายทางวัฒนธรรมไม่ได้หมายความว่ามึงแต่งตัวคอสเพลย์อะไรแปลกๆไม่ได้นะแต่กรณีเมื่อกี้ที่ผมบอกคือมึงมีดาบซามูไรก็ต้องมีการพูดคุยนิดนึงพี่บอกไอ้เชี่ยมึงมีดาบซามูไรนี่ถ้ามึงบ้าๆนี่ก็ฟันได้หลายสิบนะรถไฟฟ้าไทเปยังได้เพิ่มการลาดตระเวนระหว่างสถานีและตรวจค้นพื้นที่ต่างๆอย่างเข้มงวดเช่นถังขยะห้องน้ำบันไดทางขึ้นลงและนอกจากรถไฟไต้หวันเนี่ยก็ได้เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยในสถานีที่เชื่อมต่อกับระบบไฟฟ้าอื่นๆทั่วประเทศด้วยนะฮะก็เรียกว่าเป็นการออกมาแอคชั่นอย่างจริงจังเพื่อไม่ให้คนขวัญผวาเพราะว่าปีนี้เนี่ยพี่บงรู้จักวงมามามูจากญี่ปุ่นจากเกาหลีไหมไม่รู้จักพี่ผมรู้จักมามามูคือก็เป็นหนึ่งในเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังของเกาหลีนะฮะคือเขาปีนี้เขาเชิญมามูมาก็ซื้อตัวมาจากเกาหลีแบบแพงเลยมาเล่นที่ไทเปแล้วก็มาเล่นที่เจียยี่ด้วยก็พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาก็กลัวว่าคนมันจะไม่ออกมาสังสรรค์กันไงก็เรียกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นช่วยได้นะผมเห็นข่าวก็คือผู้คนให้ความไว้เนื้อเชื่อใจกับทางการแล้วการชุมนุมหรือว่าการออกมาปาร์ตี้สังสรรค์เนี่ยก็ยังเป็นอะไรที่ได้รับการสนับสนุนร่วมมือจากผู้คนก็คือเรียกว่าคึกคืนพูดง่ายๆนี่อันนี้ผมขอเท้าความนิดนึงคือไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมีถ้าผมจำไม่ผิดใครแล้วที่พี่บิ๊กเล่าให้ฟังเนี่ยคือมีเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเหรอใช่ที่เข้าไปห้ามใช่ไหมใช่แล้วก็เสียชีวิตใช่ปะใช่นี้มันมีเรื่องที่ผมสงสัยอย่างหนึ่งคือถ้าสมมุติว่าเราสามารถเข้าไปแย่งอาวุธผู้ก่อเหตุมาได้อ่ะแล้วเราใช้อาวุธฆ่าผู้ก่อเหตุเลยแบบเนี้ยผิดกฎหมายป่ะวะในฐานะแบบพลเมืองที่เข้าไปห้ามผิดกฎมันผิดกฎหมายอยู่แล้วพี่บอกคือยังไงมึงโดนฟ้องแต่ว่าสุดท้ายแล้วมึงก็จะหลุดมันก็จะเป็นลักษณะนั้นโดยตามปกติถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องปัญหาอะไรเงี้ยยังไงมึงก็ต้องเข้าผ่านกระบวนการอยู่แล้วว่าเฮ้ยคุณทำไปอย่างเหมาะสมกับเหตุมูลเหตุหรือเปล่าหรือคุณทำเกินหรืออะไรยังไงมันผิดอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามันชัดเจนขนาดนี้อย่างกรณีนี้เนี่ยไม่ว่าจะประเทศไหนก็ว่าน่าจะเหมือนกันก็คือมึงจะได้รับการแบบว่าไม่ต้องรับโทษหรือว่าอาจจะยกฟ้องเลยก็ได้อะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่กรณีไปไม่ติดคุกนะฮะอีกข่าวหนึ่งที่อัปเดตจากคราวที่แล้วก็คือตอนที่เราคุยกันเรื่องกฎหมายใหม่ห้ามผู้ขายแอลกอฮอล์ขายแอลกอฮอล์ให้กับคนที่มีสภาพมึนเมา
นะ คือมีคนมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับผมพี่บวงว่า หลายๆประเทศที่เป็นประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขามีกฎหมายนี้นะเขาใช้กันมาอย่างยาวนานแล้วมันช่วยได้เยอะมาก แต่ว่ามันต้องมีอีก process หนึ่งก็คือ process ของการเทรนให้กับคนที่มีใบอนุญาตขายแอลกอฮอล์เนี่ยได้เข้าใจว่าคุณจะต้องประเมินยังไง1 2 3 4ประเมินคนเมาพูดคุยซักถามมีการแบบว่าถามคำถามนิดนึงคุยกันนิดนึงถ้าเกิดมันมี process ตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยตอบคำถามที่เรานั่งคุยกันแบบไม่รู้ในคราวที่แล้วได้ว่าไอ้เชื่อมันจะวัดอะไรยังไงวะที่จริงแล้วมันมีการเทรนมันมีการดูพี่บวงแต่ว่าผมไม่ทราบซึ่งมีคนให้ข้อมูลมาในใต้ไลฟ์ที่แล้วใครสนใจก็ไปกดอ่านดูได้นะว่ามันมีชื่อนโยบายหรือระบบในการเทรนคนขายแอลกอฮอล์ยังไงส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือหลังจากที่มันมีกฎหมายนี้ออกมาเนี่ยมันก็มีอุปกรณ์อันนี้ออกมาพี่บวงจากเพจผู้บริโภคคือมันคือเครื่องเป่าแอลกอฮอล์แบบ one time use เหมือนถุงยางพี่บวงนี่คืออีกหน่อยเนี่ยอาจจะถูกใช้อย่างแพร่หลายแล้วนะหรือว่าถูกใช้ในสถานที่ที่ขายแอลกอฮอล์ก็ได้นะก็คือเป็นที่วัดปริมาณแอลกอฮอล์โดยการเป่าใช้ครั้งเดียวทิ้งเนี่ยในราคาที่ไม่แพงมากมาใหม่แล้วเท่าไหร่เขามีเขียนบอกราคาไว้ปะประมาณเขาไม่เขียนบอกราคาไว้อะแต่ว่านี่ไงมีคนกดให้ดูนะ1 กล่อง49 บาทแอลโคแกรดชนิดใช้ครั้งเดียวกี่อันเนี่ย49 บาทหรือว่ามีแค่อันเดียวมันมีเขียนไหมเพราะถ้าจริงๆอันละ49มันก็ถือว่าแพงนะถ้าลองนึกภาพว่าต้องเผาทุกครั้งที่จะซื้อผมว่ามันน่าจะหลายแท่งนะเพราะมันเป็นแท่งเล็กๆแล้วมันกล่องมันยาวขนาดนี้ถ้าให้เดาอาจจะมี5 แท่งนะพี่บวงแท่งละ10 บาทอ่ะมันที่ผมไม่แน่ใจแบบจะไปซื้อเบียร์กระป๋องหนึ่งแม่งเป่าทีละ49มันก็แพงอยู่นะใช่ถ้ารอบเดียวก็คิดว่าน่าจะมีแบบว่าหลายรอบนะใช่ผมไม่แน่ใจแต่ไปลองดูได้ฮะก็เรียกว่าเป็นอะไรที่ดีมากแล้วก็ยิ่งช่วงเวลานี้นะโอ้โหประเทศไทยที่ทำสถิติเมาแล้วขับกันทุกปีเยอะมากเลยไม่จบไม่สิ้นทำแล้วทำอีกนะก็อยากจะขอเตือนพ่อแม่พี่น้องอีก1 ครั้งนะวางแผนการเที่ยวให้ดีถ้ารู้ว่าจะดื่มจะต้องมีการเดินทางกลับเนี่ยวางแผนหาคนมารับหรือว่าวิธีการกลับบ้านที่ไม่ต้องขับรถนะเพื่อลดโอกาสในการสร้างความเสียหายให้กับผู้อื่นแล้วชีวิตคุณด้วยมันไม่ใช่แค่คือคุณไม่ตายแต่ถ้าคุณทำคนตายไอ้เชี่ยมันก็เป็นเรื่องหนักมากๆกับชีวิตมึงอยู่ดีไอ้เชี่ยใช่ไหมก็อยากจะเตือนอีกครั้งหนึ่งนะมีสติกันนิดนึงทีนี้เราจะเข้ามาดูอันนี้ครับพี่บวงรีวิวปี2025หน่อยคือหมายถึงว่ารีวิวตัวเราเองเหรอให้พี่บวงรีวิวก่อนได้ผมมีเนื้อข่าวรีวิวด้วยแต่ว่าพี่บวงเป็นคนชอบรีวิวตัวเองไหมแต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะไม่ใช่ทรงสไตล์เราเท่าไหร่ใช่ก็ผมก็ไม่เคยทำรีวิวนะไม่เคยมานั่งดูว่าปีหนึ่งที่ผ่านมาเป็นยังไงถ้าอย่างนั้นเราไปดูข่าวรีวิวดีกว่าขอบคุณหลายๆท่านนะฮะที่สมัครเมมเข้ามาผมไม่เห็นนะแฮปปี้นิวเยียร์นะคุณอัลสโตเมมเบอร์3 เดือนนะขอบคุณมากครับขอบคุณครับงั้นเรามารีวิวอันนี้ก่อนพี่บวงข่าวจาก The Standard ขออนุญาตครับ10 ข่าวคอร์รัปชันแห่งปี2025โอ้โหอุ้ยทำไมภาพมันเล็กมองเห็นไหมเนี่ยมันไม่ซูมให้มันไม่ซูมให้ว่ะพี่บวงงั้นเดี๋ยวผมอ่านให้ก็ได้ของ Standard หยิบอะไรมาบ้างฮะกรณีข่าวคอร์รัปชันปี2025ข่าวแรกตึกสตง.ถล่มมูลค่าความเสียหาย 2,000 ล้านบาทขอบคุณคุณริเวอร์นะฮะ50ขอบคุณครับนิวซีแลนด์ดอลลาร์นะฮะแฮปปี้นิวเยียร์ขอบคุณครับผมข่าวแรกข่าวนี้เราก็มีพูดกันไปแล้วทุกคนน่าจะเห็นกันชัดเจนนะก็เป็นหนึ่งในข่าวที่สะเทือนไปทั่วโลกนะกับตึกสำนักงานรัฐบาลไทยที่ถล่มลงมาแล้วมีความไกลจากจุดเกิดเหตุเยอะที่สุดในโลกขอบคุณคุณอะไรฮะพี่บวงอ่านยังไง46นะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับขอให้พี่บูมีความสุขครับช่วยด่าผมหน่อยครับเป็นของขวัญปีใหม่ชื่อแบงค์ครับโอ้
มันไม่ได้นะจะให้ขึ้นปีใหม่โดยการโดนด่ามันไม่ถูกต้องนะอ่า ไม่ได้นะต้องอวยพรเปล่าพี่บุ๋มอวยพรคุณบิ๊กซี่หน่อยก็ขอให้ปีหน้ามีความสุขร่างกายแข็งแรงนะครับผมคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะครับทำไมมันเป็นแบบอาเป็น dialog แบบว่าฟังมาตลอด35 ปี dialog นี้ตลอดเลยพี่บุ๋มอ้าวก็ไม่รู้จะอวยพรแบบไหนก็อวยพรแบบสแตนดาร์ดอะก็ขอให้คุณแบงค์มีความสุขมากๆหามยาวๆนะฮะไอ้แบงค์ไอ้สัตว์อืมอวยพรแล้วด่าได้ได้อาก็ตึกสตงนี่ก็ตรวจสอบทุจริตโดยสตงใช่ตรวจสอบตัวเองอืมเอออาก็แล้วก็อยากรู้ไม่พบความผิดๆยังไม่พบความผิดใช่ไหมยังหาคนทำความผิดแต่ก็ยังทั้งหมดตรวจสอบไม่เสร็จนะยังตรวจสอบอยู่ตรวจสอบไปอีกยาวๆนะสบายๆประเทศไทยก็อย่างที่รู้ๆกันนะฮะถ้าคุณเลือกอะไรแบบเดิมมันก็ได้ไอ้เหี้ยแบบเดิมๆมาเนี่ยมันก็จะเป็นสภาพนี้ไปเรื่อยๆนะฮะอีกข่าวหนึ่งนะฮะวิกฤตศรัทธาวงการสงฆ์กับทิศจอร์จข่าวที่2นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่สะเทือนวงการสงฆ์แล้วเราก็มีหยิบยกมาพูดเช่นกันความเสียหาย385 ล้านใน3 ปี แต่ว่าค้นพบว่ามีอะไรเงินเก็บมีที่อะไรเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านเลยมีโฉนดอะโอ้มีอะไรเยอะแยะมากรวมตอนนี้ทิศจอร์จก็ไปนั่งเกากระเจียวอยู่ในคุกนะก็เรียกว่าสมน้ำสมเนื้อกับสิ่งที่ทำไปอันที่3ข่าวทุนเทาข้ามชาติแอนด์สแกมเมอร์นะฮะมูลค่านี่เป็นหลักหมื่นล้านแล้วก็ยังมีคนโดนอยู่ตลอดหรือแม้กระทั่งหนึ่งในสสสีส้มอ่ะแฟนของคุณฟาโรห์อ่ะที่เคยทำแคมเปญอะไรนะเขาทำแคมเปญรณรงค์ให้ผ่านกฎหมายเรื่องแบบว่าคุกคามทางเพศผ่านคำพูดอะไรอย่างงี้เปล่าใช่ไหมไม่ใช่คนนี้แฟนพี่ฟาโรห์เขาทำเรื่องเอ่อเกี่ยวกับตระหนักรู้เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพจิตแล้วก็ให้ข้อมูลให้คนอายุมากผู้สูงวัยเนี่ยรู้เท่าทันสแกมเมอร์เขามีทำรณรงค์เรื่องนี้แต่กลายเป็นว่าเมื่อประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วอ่ะแม่เขาโดนไปแบบ1.5 ล้านมั้งผมจำตัวเลขผิดอันนี้ผมจำไม่ได้นะแล้วก็เรียกว่าคุณแม่เกือบฆ่าตัวตายก็แฟนคุณฟาโรห์ก็เหมือนออกมาเหมือนไม่รู้จะทำยังไงดีเพราะว่าตัวเองเป็นหนึ่งในคนที่รณรงค์เรื่องนี้แล้วแม่ตัวเองยังโดนสแกมเมอร์หลอกอยู่ก็ยังเป็นเรื่องที่เราทันมันยากอะพี่บ่วงโอ้โหมึงจะทำยังไงให้แบบผู้สูงอายุเราทันสแกมเมอร์มันก็เป็นเรื่องยากมันก็หาเทคนิคมาใหม่ๆตลอดใช่ไหมขอบคุณคุณนอตโต้ V1 นะฮะแฮปปี้ปีเก่าจัฟก็แฮปปี้อีกประมาณไม่กี่ชั่วโมงข่าวต่อไปอันที่4นะฮะทุจริตยาโรงพยาบาลทหารผ่านศึกโกงยาวนาน7 ปีเสียหาย80 ล้านนะฮะหมอพัวพันยาเสพติดวัคซีนปลอมอันนี้ข่าวนี้เรายังไม่ได้พูดนะผมไม่เห็นข่าวที่5ฮะทักษิณและความยุติธรรม2 มาตรฐานติดคุกทิพย์ทำลายความเชื่อมั่นกระบวนการยุติธรรมในสายตาโลกนะก็เรียกว่ามันก็เคลียร์แล้วพี่บ่งตอนนี้ก็ไม่ทิปละตอนนี้ก็ติดคุกจริงแล้วติดคุกจริงแล้วไม่ทิปละไอ้เชี่ยก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าจริงหรือเปล่าข้างในอาจจะเป็นโรงแรมอีกทีก็ได้ก็ใช่ไงมันก็เราก็ไม่รู้อ่ะเมืองไทยนะแต่ว่าอย่างน้อยๆก็ยังมีความกระเตื้องอ่ะให้มันมีเห็นว่าโหคนระดับน้อยๆข้างนอกมันเป็นคุกจริงๆอ่ะแต่ข้างในไม่รู้เป็นไงข้างในไม่รู้เป็นไงนะข่าวที่6นะฮะสวยเว็บพนันบิ๊กตำรวจพลตำรวจเอกต่อศักดิ์กับพวก200 นายผิดวินัยร้ายแรงรับสวยเว็บพนันนี่ฮะอดีตผบ.ตร.ประเทศไทยเป็นไงงามไส้ไหมล่ะมันมีใครไม่รับบ้างดีกว่ามึงว่ามีปะล่ะหรือว่ามันมัดมือชกหรือว่ามันต้องมีวะมันต้องมีสักคนหนึ่งที่แบบแม่งตรงฉินอยู่อะมึงว่ามันรอดไหมคือกูคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะถ้าสมมุติว่ามึงไม่รับแล้วมึงจะได้ขึ้นไประดับใหญ่อะยากใช่ปกติมันต้องแบบคือสวยมันไม่เหมือนน้ำมันไหลจากบนลงล่างใช่ไหมแต่สวยมันโดนดูดจากข้างล่างขึ้นข้างบนถูกป่ะเพราะฉะนั้นอ่ะมันแทบไม่มีทางเป็นไปได้ที่คนข้างบนมันจะไม่รับไอ้เชี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าก็มันก็สมเหตุสมผลคือถามว่าผิดไหมมันผิดแต่มันสมเหตุสมผลที่ว่ายังไงคนข้างบนมันก็ต้องรับ
มันก็เลยต้องเกิดการปฏิรูปหรือการล้างบางให้บอกมันเป็นไปได้ไหมยากนะ ก็ค่อนข้างยาก แต่ทำได้นะ ผมรู้สึกว่าการปฏิรูปทำยากกว่าการเปลี่ยนแปลงระบบให้ทำยังไงตำรวจไม่มีความจำเป็นต้องรับสวย คือคุณปฏิรูปเนี่ยคือกำหนดว่าตำรวจห้ามรับสวย แต่ว่าถ้าเปลี่ยนแปลงระบบให้ตำรวจไม่มีความจำเป็นต้องรับสวยเนี่ยผมว่ามันจะทำได้ง่ายกว่าปะ ใช่ผมว่าเห็นด้วย มันเหมือนคือถ้าสมมุติคุณมานั่งปฏิรูปมานั่งออกกฎว่าห้ามรับสวยนะ แต่ว่าโครงสร้างมันยังทำให้รับได้อยู่อ่ะ มันเหมือนแบบมึงเอาขนมวางไว้ข้างหน้าเด็กอ่ะแล้วมึงก็บอกว่าห้ามแดกนะแล้วเด็กมันก็นั่งจ้องนึกออกไหมเข้าใจก็เป็นเรื่องที่ยังเป็นปัญหาใหญ่อันดับหนึ่งสำหรับผมนะ พอองค์กรตำรวจเขามีแผลเขาก็ต้องช่วยปิดแผลซึ่งกันและกัน แล้วมันก็กลายเป็นว่าอะไรที่มันควรจะโปร่งใสมันก็โปร่งใสไม่ได้ เพราะว่าหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่มันจะต้องไปไล่จับคนทำผิดไงไอ้เชี่ยแล้วถ้าเกิดตัวเองมีแผลมันก็ยากที่มึงจะสามารถเคลียร์ได้ทุกประเด็นอย่างเช่นกรณีหนึ่งในปัญหาใหญ่ของระบบประชาธิปไตยก็คือการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะคือเชี่ยทุกคนกูรูนักวิชาการทุกคนก็พูดหมดบ้านใหญ่เตรียมแล้วแจกแล้วอะไรเงี้ยคือทุกคนแม่งรู้หมดแต่แม่งทำเฮี้ยอะไรไม่ได้ไงมันก็เลยทำให้การรณรงค์เลือกตั้งอะไรเงี้ยมันก็ไม่สะท้อนเสียงแห่งความเป็นจริงนะก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่มันควรจะติดเข้ามาใน1ในท็อป 10นะแต่มันมีเรื่องนี้มันก็ไม่ได้เรื่องที่7งบเฉาสภาผู้แทนอันนี้พี่บวงเคยพูดไปอดีตรองประธานสภาพ้นตำแหน่งชงงบลงพื้นที่ตัวเอง443ล้านนี่พี่บอกจำได้ไหมคุ้นๆไหมนี่คุ้นนะรองประธานสภากูข่าวที่8นะฮะประกันสังคมถลุงเงินปฏิทิน50ล้านตึกเก่า 7,000 ล้านแอป850ล้านแล้วพี่บวงรู้ไหมว่านโยบายเขาต่อไปปีเนี้ยก็ทำปฏิทินเหมือนเดิมสรุปเมื่อทำประกันสังคมไปทำไมวะทำไมคือประกันสังคมมันควรจะแบบว่าเอาไว้แบบรักษาคนที่มันไม่มีเงินไหมแต่แบบสมมติแบบมึงเป็นมะเร็งแล้วมึงจ่ายประกันสังคมโอ้ยช่วยด้วยตัวแทนประกันสังคมเอาปฏิทินมาให้อันนี้ เอาของชำร่วยไงไม่ได้เล็กน้อยพี่บวงมันช่วยให้แบบว่ามะเร็งมึงมันบรรเทาขึ้นไหมควรจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นมากกว่านะพี่บวงมองไม่ค่อยมีประโยชน์นะแต่ไม่รู้ไอ้เชี่ยก็ยังมีอยู่ปีนี้เขาอนุมัติไปเรียบร้อยแล้วต่อให้ปีแล้วจะโดนลากไส้มายังไงแม่งก็จะเอาต่อก็บอกเลยว่าไอ้เชี่ยข่าวที่9นะฮะห้องลับในเรือนจำข่าวนี้ก็เป็นข่าวของทุนจีนเทาที่จ้างสาวจากจีนไปซ้ำกันใต้ห้องของผบ.เรือนของผบ.เรือนจำ7 เมตรเป็นข่าวที่เห็นแล้วคำว่าคุยมันอยู่ในหัวผมแต่ผมไม่ได้พูดออกมานะแต่ว่ามันอยู่ในหัวผมมันดังก้องแบบนานเลยพี่วงพี่คิดว่ามันดีกว่าไหมที่มีการทำอะไรแบบนี้ดีกว่าให้แบบว่าไปข่มขืนนักโทษคนอื่นไม่ดีข่มขืนนักโทษก็ไม่ได้แต่มึงแก้ปัญหาด้วยทางนี้ไม่ได้พี่บวยเฮียแต่คือถ้าเรามองกันตามธรรมชาติมนุษย์มันไม่ไหวบอกว่าพี่บิ๊กคนที่แม่งโดนขังอยู่เป็น5 ปี 10 ปีก็คือแบบมันไม่ไหวแล้วจริงๆมันกัดมันมากๆนึกออกปะทักว่าวดิมันไม่ไหวพี่บิ๊กก็รู้ว่าการว่าวกับการแบบว่ามีเพศสัมพันธ์มันต่างกันก็ใช่ไงก็มึงทำผิดนะกูว่าเรื่องนี้ไม่ได้นะพี่บวงเชี่ยต้องว่าวพี่บวงรู้ไหมว่าในคุกเนี่ยผมจะแอบเล่าให้ฟังในคุกเวลามึงอยู่ในห้องรวมเนี่ยแล้วมีคนนึงอยากชักว่าวเนี่ยเขาชักเลยนะแล้วคนอื่นมึงก็ต้องทำไขสือนั่งอ่านหนังสือเฮียอะไรไปอย่างนั้นเลยก็คือมันจะมีโซนส้วมใช่ไหมที่แบบว่าไม่มีประตูเฮียอะไรกั้นเวลามึงนั่งขี้คนอื่นก็ต้องเห็นอยู่แล้วในพาร์ทของชักว่าวก็คือไอ้ขี้คนที่อยากชักว่าวก็คือมึงก็เดินไปตรงส้วมนั่นนะแล้วมึงก็ชักว่าวนะที่คนอื่นไม่กันเดินดูดบุหรี่นั่งอ่านหนังสือเฮียอยู่ในห้องมันก็จะเป็นสภาพนั้นพี่บวงก็คือมึงก็ต้องอยู่กับแบบนั้น
อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น หรือพี่ผมคิดว่าควรจะมีนโยบายแบบว่าให้ตุ๊กตายางอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เนี่ยช่วยเกินอ่ะคือมันก็แบบอาจจะแบบว่าแจกหนังสือโป๊อะไรอย่างงี้ไหมหนังสือโป๊มันมีอยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่ได้แจกโดยทางการมันมีการวนเวียนของหนังสือโป๊ของคนที่อยู่ในนั้นอยู่แล้ว อืม เป็นเรื่องปกติ คือคือผมสงสัยว่ามันมีไม่ได้เลยเหรอไอการที่แบบว่าเอาหญิงค้าบริการมาถ้าหญิงค้าบริการถูกกฎหมายอ้าวพี่ก็พิกลองนึกภาพใช่ไงแต่ว่ามันคือการจำกัดสิทธิเสรีภาพเพื่อให้มึงได้รับบทเรียนไงมึงเข้าไปแบบเซลล์ๆอย่างงี้สบายเลยก็คือเราจำกัดเนี่ยเราไม่ได้เราใช้คำว่าจำกัดใช่เปล่าล่ะคุณก็จำกัดได้ว่าให้เดือนละครั้งนะมันก็ถือว่าจำกัดไหมก็ลงโทษเหมือนกันนะก็จำกัดก็คือถ้าเราพูดคำว่าจำกัดอะถูกเปล่าแล้วใครเป็นคนออกค่าใช้จ่ายคนที่ทำเหรอก็ต้องคนข้างในออกค่าใช้จ่ายแบบเนี้ยถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเหมือนคนทั่วไป อ๋อเหมือนเป็นเหมือนอันนี้ออปชันเราตีต่างว่าถ้าเป็นกรณีแบบว่าผู้ค้าบริการทางเพศถูกกฎหมายแต่ว่าโอ้โหผมพยายามนึกอยู่ผมว่าไม่ควรนะพี่บ่วงเชื่ออืมผมว่าควรจะไปโฟกัสที่อย่าให้ข่มขืนซึ่งกันและกันให้มากกว่าคือต้องบีบให้ไม่ทำแต่ว่าผมว่าต่อให้ทำแบบนี้เนี่ยการข่มขืนมันก็ยังเกิดขึ้นอยู่พี่บ่วงแต่อาจจะน้อยลงเล็กน้อยแต่ว่ามันยังเกิดขึ้นผมอยากให้ทางราชทัณฑ์เขาป้องกันดูแลปัญหาตรงนี้มากกว่าว่าไอ้เชี่ยถ้ามึงข่มขืนในคุกอีกซ้ำสองนี่มึงควรโดนตัดกระเจียวเลยอันเนี้ยผมคิดว่าแต่ผมว่าไม่ควรจะมีความสุขไม่งั้นโอ้โหพี่บ่วงพวกทุนเทาแม่งแฮปปี้สบายเลยแล้วบทเรียนอะไรก็ไม่ต้องมีเองอย่างนั้นอ่ะคือที่คุยเรื่องเนี้ยเพราะว่าเราเคยคุยกันเรื่องที่ว่าคุกเนี่ยมันมีไว้ทำอะไรมีไว้ให้คนผิดเข้าไปแล้วสำนึกผิดแล้วได้กลับออกมาใช้ชีวิตปกติไหมหรือว่าเมื่อไหร่ที่มึงผิดปุ๊บสังคมตีตาหรือว่ามึงเป็นคนชั่วที่แบบมึงไม่สมควรมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตปกติแล้วมึงเข้าคุกไป5 ปีออกมาก็คือไม่มีใครเหลียวแลแบบนี้มันจะทำให้คนที่ทำผิดแม่งก็อยากทำผิดอีกหรือเปล่าคือบางทีเนี่ยเราพูดกันง่ายว่าแบบเฮ้ยมึงก็อยากทำผิดดิแต่ว่ามันเป็นคำพูดที่มันไม่ได้มองข้อเท็จจริงไงใช่ใช่ใช่นึกออกใช่ปะใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราคุยกันในประเด็นที่ว่าเราจะทำยังไงให้คุกแม่งเป็นสถานที่ที่มันทำให้คนผิดเข้าไปแล้วมันสำนึกผิดแล้วมันมีโอกาสได้กลับออกมาเป็นคนในสังคมคนหนึ่งอาจจะไม่ใช่คนดีแต่เป็นคนปกตินึกออกใช่ไหมใช่คือผมไม่ได้จะบอกว่ามันต้องมีหรือมันไม่ต้องมีแต่กำลังมาคุยกันว่าเฮ้ยถ้ามันมีมันจะดีกว่าไหมหรือไม่ดีแต่มองแต่ละมุมมันก็แล้วแต่แล้วถ้าเป็นกรณีที่ผมมีภรรยาแล้วผมไม่ได้อยากซื้อบริการผมไม่อยากนอกใจอ่ะเอาคุกบางประเทศมีถ้าผมจำไม่ผิดสามารถถ้าสมมุติพี่บิ๊กติดคุกภรรยาพี่บิ๊กไม่ติดคุกสามารถเยี่ยมแล้วมีพื้นที่ให้แบบมีเพศสัมพันธ์กันได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วบางประเทศมีมันจะเกิดปัญหาของการเอายาเข้ามาหรือแอบเอาของเข้ามาให้อะไรอย่างนี้ไหมพี่บวงมันก็ต้องตรวจดิก็ต้องตรวจมันให้ก็เหมือนอย่างอื่นป่ะคืออย่างอื่นมันก็ต้องตรวจป่ะแบบญาติต่อให้ไม่มีเพศสัมพันธ์กันมันก็ต้องตรวจอยู่ดีอืมเผมว่าอันนี้ยังพอโอเคกว่าซื้อบริการนะคือต้องเป็นคู่สมรสถูกต้องตามกฎหมายได้แบบว่า6 เดือนครั้งหนึ่งอย่างนี้ได้ไหมพี่บวงเพื่อแบบว่าอย่างน้อยให้เขาเห็นว่าเนี่ยถ้าเกิดว่ามึงปฏิบัติตัวดีไม่ทำผิดพลาดอีกนะมึงไม่ต้องมานั่งรอ6 เดือนนะมึงก็ออกไปจัดได้อะไรอย่างนี้แล้วก็ทำให้แฟนข้างนอกไม่ต้องทุกข์ทรมานไปด้วยอันนี้ผมว่ายังโอเคกว่าซื้อบริการพี่บวงเพราะว่าอันนั้นมันจะทุนนิยมเกินไปมันจะแบบว่าโหเจนี่รวยปียับเลยนะอะไรเงี้ยแล้วอย่างนี้กฎหมายที่ส้มเขาใช้หาเสียงตอนเนี้ยที่ว่าแบบจะปรับตามฐานเงินเดือนของคนหรือรายได้ของคนเงี้ยอันนั้นไม่ทุนนิยมเหรออันไหนมันมีกฎหมายใหม่ที่เขาแบบว่ากำลังผลักดันนี่เป็นนโยบายในการหาเสียงว่าแบบพวกกฎหมายที่มันมีค่าปรับทั้งหลายทำผิดแล้วปรับถ้าคนรวยโดนปรับแพงหน่อยคนจนโดนปรับถูกแบบเนี้ยเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนที่เราเคยคุยกันแต่ว่าไม่ได้เชิงเปอร์เซ็นต์แบบ100%อย่างนั้นใช่อย่างนี้อะไรมันทุนนิยมไหมอันนี้ไม่ทุนนิยมเลยอันนี้เท่าเทียมนะพี่บวงทำไมอย่างนี้เป็นเท่าเทียม
อ้าวทำไมอ่ะมันขัดกันเหรออย่างนี้แบบคนรวยก็จะมองว่าแบบเฮ้ยมึงเท่าเทียมยังไงวะกูต้องจ่ายเยอะกว่านะเอ้าเขาจ่ายเป็นเปอร์มันไม่เซ็นต์ไงได้จ่ายเท่ากันนะจ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์ไงความเจ็บปวดอ่ะเราหักทรัพย์สินหรือ value ของคุณออกมา 1% จากที่คุณมีอย่างนี้คือคนจ่ายรวยกว่าจ่ายเยอะกว่า แต่ว่าถ้าสมมติคนรวยกว่ามีสิทธิ์เข้าถึงของเยอะกว่าแบบนี้ถือว่าไม่เท่าเทียมโอ้ชิ้นเรื่องพวกนี้มันพูดยากกว่าพี่วงนะอืมขอบคุณคุณโอมเทพ112นะฮะอยากให้จอมมารทัวร์ไต้หวันไปว่ายน้ำซันมูนเล็กซันมูนเล็กนี่คือที่ไหนครับพี่ซันมูนรู้หรือเปล่าเล็กคือหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ดังมากๆของไต้หวันเป็นเรียกว่าเป็นแอ่งน้ำที่อยู่ตรงกลางเกาะไต้หวัน แล้วก็รอบๆก็จะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามคนก็จะมาเที่ยวเยอะ แล้วก็มีโรงแรมประจำของเจียงไคเชกหรือผู้ก่อตั้งไต้หวันตอนสงครามโลกครั้งที่2ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังนะฮะเรื่องห้องลับในเรือนจำนี่พูดยากนะพูดยากยังเสด็จน้ำหาคำตอบไม่ได้ว่ามันควรจะมีแต่สำหรับผมอ่ะอย่างน้อยๆเอามาตรฐานการใช้ชีวิตพื้นฐานไปก่อนเช่นน้ำดื่มสะอาดอาหารกินได้แล้วก็ความสะอาดในสถานที่ให้ทุกอย่างมันใช้งานได้เอาแค่นี้ก่อนไอ้เหี้ยยังไม่มีเลยมึงจะกระโดดข้ามไปมีแบบว่าซื้อแบบเซลล์เนี่ยกูว่ามันข้ามสเต็ปไปหน่อยพี่บิ๊กพูดถูกข่าวสุดท้ายครับพี่บ่วงคือแสงสว่างปลายอุโมงค์3 ปอจับสดปปปปปชปปทผนึกกำลังบุกจับเจ้าหน้าที่รัฐรีดไถอันนี้ไม่ทราบนะว่าข้อมูลเป็นอะไรยังไงเคยได้ยินไหมพี่บ่วงไม่เคยฮะไม่เคยนะแต่ว่า3 ปนี่มันนึกถึงอย่างอื่นนะ3 ปนึกมันไม่ได้นึกถึงปปงปปปอะไรขอบคุณคุณยานก YNK นะฮะเมมเบอร์5 เดือน Happy New Year ย้อนหลังครับชาวป๊อกบิดโอ้ขอบคุณครับไปอีกอันหนึ่งครับ Talk of the Town 10 เรื่องแห่งปี 2025 ให้บ่วงจากไทย PBS ขออนุญาตฮะเรื่องแรกเรื่องเดิมติดอันดับเหมือนกันแผ่นดินไหวทุจริตตึกสตงข่าวที่2เหมือนเดิมเรื่องเหมือนเดิมวงการเรียกว่าเป็นฮอตฮิตนะวงการสงร้อนสีกาเงินและวิกฤตศรัทธาอันนี้ไม่ได้พูดถึงแค่ทิศจอร์ดละแต่อันนี้คือทิศแย้มอีกวัดหนึ่งเรียกว่ามันหลายคนเหลือเกินอันนี้ก็สีกากอล์ฟนะฮะอันนี้ทิศจอร์ดข่าวที่3คลิปเสียงโทรศัพท์สนั่นเมืองจากคุณเซนหัวดออันนี้ก็แน่นอนว่ายังเป็นข่าวใหญ่จนถึงทุกวันนี้ข่าวที่4ความขัดแย้งไทยกัมพูชาที่บานปลายแล้วก็มีหลายคนเอาเรื่องนี้มาหาแดกนะฮะเอามาปั่นกระแสแล้วก็ได้ผลประโยชน์ทางการเมืองอย่างที่เห็นอยู่มีพี่น้องทหารจำนวนมากที่จะต้องเข้าไปเสียสละชีวิตตัวเองก็ยังไม่จบไม่สิ้นผมว่ายังเป็นปัญหาที่ข้ามปีไปเลยดีกว่าเรื่องนี้เรื่องที่5จากคุกทิพย์สู่การจำคุกจริงของทักษิณชินวัตรโอเคอันนี้เราพูดไปแล้วนะฮะนี่ลูกของทักษิณยิ้มมองผ่านลูกกงยิ้มหวานข้อที่6เจนนี่ไลฟ์100 ล้านนี่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นรู้สึกว่าตอนนี้จะกระแสวูบไปแล้วพี่ผมว่าก็ตามปกติถ้าเกิดว่าเราใช้ดราม่ามันไม่สามารถดึงดราม่าได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะมันก็มาเป็นวูบเรื่องที่7จะได้ไปเยอะโอ้พี่บวงได้ไปเยอะมากเรียกว่าพอทั้งชีวิตถ้าเกิดว่ามึงใช้อย่างประหยัดกูบอกเลยเรื่องที่7นี่เราก็พูดกันไปแล้วนะฮะนาไรบีน่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะฮะคนนี้ก็เรียกว่าได้ไปเยอะแต่ก็ไม่รู้จะโดนคืนหรือเปล่าคนนี้ได้ไปเยอะแต่ว่ายังอยู่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าคืนไม่ได้ไงเพราะว่าถ้าเกิดเขามีคืนเขาก็คงคืนกูว่ามันคงหายไปหมดแล้วไอ้เหี้ยละลายหมดแล้วก็เรียกว่าทำงานใช้หนี้กันจบวันตายเสียเพื่อนรักกันทั้งหมดข่าวที่8นะฮะมหาอุทกภัยหาดใหญ่ตอนนี้ก็
ยังฟื้นฟูกันอยู่เลยพี่บวงไอ้เหี้ยยังเก็บขยะกันไม่หมดเลยนะยังมีบางพื้นที่ยังไม่ได้เปิดใช้บริการผู้คนไทยจำนวนมากสูญเสียธุรกิจไปแบบเจ๊งหมดตัวก็เยอะมากโอ้โหมึงดูนี่ภาพเช็ดแม่งรถแม่งอิ่มท่วมขนาดเนี้ยข่าวที่9หมอนทองและปรากฏการณ์สนามแตกโอ้โหอันนี้ติดอันดับด้วยเลยอันนี้มันเป็นข่าวแบบว่าข่าวฮิตท็อป10แล้วปะมันไม่ใช่ข่าวแบบมีการทุจริตอะไรไม่ใช่เนี่ยคือแค่ Talk of the Town อะไรเงี้ยแล้วก็ข่าวสุดท้ายนะฮะทองคำทำนิวไฮไม่ใช่แค่นิวไฮธรรมดานะแต่ว่ามีเรื่องของการโยกย้ายหลบหนีเงินของสแกมเมอร์ทุนเทาเขมรเทาจีนเทาที่เอาทองมาเป็นหนึ่งในตลาดในการโยกย้ายผ่องถ่ายเงินนะก็เลยมีส่วนทำให้ทองราคาสูงแต่ว่าโดยหลักๆแล้วเป็นเรื่องของสงครามซะมากกว่าผมว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องสำคัญอันนี้ Talk of the Town ส่วนอันนี้ไม่รู้พี่โบเห็นหรือเปล่าอันนี้เป็นโพสต์ของบุคคลท่านหนึ่งผมไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่เป็นโพสต์ที่คนกดไลค์แล้วแชร์เยอะมากเขารีวิวโซเชียล2025พี่บวงคนกดไลค์ไปเกือบ 40,000 แชร์ไป 14,000 นี่เรียกว่าเยอะมากนะอันนี้รีวิวไปวันที่24วันที่ผ่านมาใช่มีคนส่งมาบอกพี่บวงลองอ่านดูหน่อยครับคนนี้เขารีวิวเนี่ยโซเชียล2025เขาบอกว่าขออนุญาตนะคุณนัชชากูเกลียดโลกโซเชียล2025ที่สุดและก็หวังว่าวันหนึ่งมันจะไม่แย่ไปกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นคนแก่ออกมาแต่งตัวโป๊ทำรีลส์พวกกะหรี่พัทยาที่ออกมาทำคอนเทนต์ชวนคนไปขายตัวเพราะงานออฟฟิศมันได้เงินเดือนน้อยพวกเด็กอายุน้อยได้ผัวจีนเทาหรือฝรั่งเกษียณแล้วทำมาพูดเหมือนตัวเองประสบการณ์ชีวิตเยอะพวกสมองหมาทำคลิปสอนขอเงินผู้ชายจิตสำนึกไม่มีทำลายสังคมโมโหที่สุดคือพวกอีคนแก่ที่พยองได้ผัวฝรั่งกินเงินเกษียณรอวันตายมาทำตัวเป็นแม่สอนให้คนรุ่นใหม่เป็นโกลดิกเกอร์สอนให้เด็กไม่แคร์แฟกต์มากขึ้นสว่าสังคมแบบไร้ยางอายกับอีพวกแม่คนที่ส่งเสริมให้ลูกอายุ13 บวกเป็นเอสคอร์ตถ้ากูเป็นนายกใครทำคอนเทนต์แบบนี้กูจะสั่งให้โบยหลัง400 ทีทำหมัน7 ชั่วโคตรสารเลวนี่อันนี้คือรีวิวหนึ่งที่ได้รับการกดไลค์จำนวนมากนะมีทั้งเห็นด้วยแล้วไม่เห็นด้วยพี่บวงฮะเป็นยังไงฮะกับรีวิวของคุณนัชชาก็เห็นด้วยนะจริงเหรอไม่มีแย้งเลยเหรอพี่บวงกลัวไม่เห็นด้วยจะโดนโบย ไม่โดนเลยพี่บวงถ้าพี่บวงไม่ได้ทำอย่างนั้นอ่ะพี่บวงคิดว่ามันสะท้อนความรู้สึกของคนจำนวนมากน้อยแค่ไหนที่เขาไม่พอใจคอนเทนต์ที่สอนให้คนแบบเป็นกะหรี่หรือว่ากะหรี่ทำคอนเทนต์เป็นกะหรี่อะไรอย่างเงี้ยพี่บวงมองไงแล้วเนี่ยก็ถ้าจะให้พูดกันตามตรงมันเป็นสิ่งที่มันไม่ควรมีอยู่ในสังคมอยู่แล้วมันใช้คำว่ายังไงดีอ่ะมันทำให้มาตรฐานของสังคมมันแย่ลงจริงหมายถึงอะไรแต่ว่าในอีกมุมนึงคือการที่แบบว่าเรามีอินฟลูเอนเซอร์หรือมีคนที่ทำคอนเทนต์แนวสนับสนุนให้คนเป็นแบบขายตัวหรือว่าเป็นโกลดิกเกอร์อะไรเงี้ยคือผมจะพูดอยู่เสมอนะว่าเฮ้ยส่วนหนึ่งเนี่ยผมสนับสนุนกฎหมายให้แบบว่าผู้ที่ค้าบริการทางเพศเนี่ยเป็นอาชีพที่ถูกกฎหมายนะแต่มันไม่ได้หมายความว่าผมจะสนับสนุนให้คนไปทำอาชีพนี้นะผมแค่มองข้อเท็จจริงว่าในความเป็นจริงในสังคมเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่มันจะมีอาชีพนี้อยู่แล้วผมคิดว่าถ้าสมมุติว่าเราชั่งน้ำหนักเนี่ยการที่ทำให้อาชีพแบบนี้ถูกกฎหมายเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะส่งผลดีต่อประเทศโดยรวมเป็นภาพรวมเนี่ยมากกว่าแต่นั่นแหละอย่างที่ผมบอกคือผมไม่ได้หมายความว่าผมจะสนับสนุนจะบอกว่าให้ทุกคนแบบว่าเฮ้ยไปเป็นกะหรี่กันเถอะไม่ใช่คือมันต้องแยกกันเป็นเรื่องใช่นึกออกใช่ไหมอันนี้ผมเห็นด้วยเพราะว่าในมุมของผมก็คิดเหมือนกันการทำให้มันถูกกฎหมายเราไม่ได้อยากให้มันมีเยอะขึ้นแต่เราอยากให้มันมีน้อยลงเหมือนที่มันเกิดขึ้นในประเทศฮอลแลนด์หรืออัมสเตอร์ดัมคือพอมันถูกกฎหมายเนี่ยมึงก็ต้องจริงจังเข้มงวดกับคนที่ไม่ถูกกฎหมายหมายความว่าการที่มึงจะมาเป็นคนขายตัวได้เนี่ย
มันมีการตรวจที่ละเอียดยิบมีการเช็คประวัติอยู่ตลอดเวลานะแล้วก็เขาได้รับสิทธิ์ในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมไม่ต้องอยู่ในโลกแห่งสีเทาไม่มีปากไม่มีเสียงพอคุณภาพชีวิตของเขามันได้ยกระดับมันก็มีโอกาสที่ถ้าเขามีลูกมีเต้าเนี่ยเขาจะผลักดันลูกเต้าเขาหรือลูกเต้าเขาจะมีโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาเข้าถึงชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็คาดหวังว่ามันจะไม่ได้เป็นอาชีพที่มันจะบูมอะไรประมาณนี้อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่ฮอลแลนด์นะฮะจบไปนะฮะกับการรีวิวเพราะนั้นพี่บวงไม่มีรีวิวนะ2025ในมุมส่วนตัวของชีวิตพี่บวงปีนี้ดีขึ้นแย่ลงมากน้อยแค่ไหนก็คงไม่มีรีวิวนะผมไม่เคยมองชีวิตตัวเองเป็นปีๆอ่ะพี่บวงมองเป็นภาพรวมมากกว่าว่าก็ชีวิตเราก็แฮปปี้ดีมองคิดแค่นั้นน่ะไม่ได้คิดว่าแบบปีนี้แฮปปี้หรือปีนี้แย่ปีหน้าเอาใหม่ผมก็รีวิวไม่ออกแต่ว่าผมจะมาแนะนำแล้วกันเพราะว่าในวีคสุดท้ายของปี2025เนี่ยผมได้มีโอกาสไปดูสแตนด์อัพของ Legendary ในดวงใจมา2ท่านแล้วผมบอกเลยว่า2ท่านนี้นี่คือ10พี่บวงคือแบบก๊อดโหดร้ายมากท่านแรกก็คืออันดับ1ในใจผมนะในมุมของผมนะอันดับ1จากฝั่งอังกฤษครับพี่บวงริกกี้เจเวสริกกี้เจเวสเพิ่งออกสแตนด์อัพใน Netflix ล่าสุดชื่อ Mortality ตอนนี้อันดับ1ในยุโรปแล้วคือตึงมากผมเพิ่งดูเมื่อคืนเลยก็คือเป็นสแตนด์อัพที่ยังคงคุณภาพแบบไม่ลดละพี่บงเคยดูริกกี้เจเวสอยู่พอสมควรใช่ไหมรู้จักชอบไหมอันนี้ถือว่าดีไหมในมุมพี่บงก็ชอบนะผมว่าคนนี้ก็เป็นคนที่แบบว่าถือว่ามีระดับแต่ว่ามันจะไม่ค่อยตรงไทยพี่บงไหมเพราะพี่บงเคยบอกว่าพี่บงชอบสแตนด์อัพที่เล่นโปกฮาอย่างเดียวแต่ว่าริกกี้เจเวสมีการเหยียดหรือว่ามีการเล่นประเด็นที่มัน controversial ยากๆอะไรเงี้ยมันใช่ผมว่าเขาเป็นสแตนด์อัพที่เก่งแต่ว่ามันไม่ตรงไทยผมอย่างที่พี่เข้าใจผมชอบแนวแบบพัฟฟี่หลุยส์ซีเคมากกว่าเข้าใจประมาณนั้นคืออันล่าสุดที่ชื่อ Mortality เนี่ยประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆที่ริกกี้เจเวสเอามาหยิบมาเล่นคือเรื่องของ free speech คือเขาเป็นคนหนึ่งที่เขา pro free speech มากแล้วก็พยายามจะชี้ให้เห็นว่า free speech มันมีประโยชน์ยังไงในโลกของ stand up โดยเฉพาะโลกของคน stand up มันต้องการพื้นที่ตรงนี้มากเพราะว่ามึงต้องการไปแตะในพื้นที่ที่คนไม่กล้าแตะใช่ไหมเพราะฉะนั้นในโลกของ stand up เขาก็จะ protect ตรงนี้มากนะฮะแล้วก็มีพูดเรื่อง mortality เล็กๆน้อยๆเรื่องของอายุที่มากขึ้นคนวัยนี้มีประโยชน์อะไรบ้างการแก่มีทั้งข้อดีและข้อเสียอะไรยังไงก็สามารถไปกดดูได้แต่ที่ผมจะชวนคุยเรื่องของ Ricky Gervais คือเคยมีช่องแชทเนี่ยพิมพ์ถามผมมานานแล้วพี่บงคำถามนี้ผมยังไม่เคยได้มีโอกาสเอามาตอบเขาถามว่าพี่บิ๊กพี่บวงคิดยังไงกับตลกไทยเมื่อเปรียบเทียบกับตลกต่างชาติคำถามคือทำไมพี่คิดว่าทำไมตลกของเมืองไทยไม่สามารถไประดับโลกได้ทำไมเราเล่นกันอยู่แค่ในนี้พี่บงมีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นของโลกของคอมเมดี้เอางี้เลยนะสำหรับเมืองไทยผมให้แค่คนเดียวเลยที่ว่าเป็นตลกแบบเหมือน stand up comedy แบบต่างชาติก็คือพี่โน้ตแล้วเขาทำว่าในไทยไม่มีคนอื่นแล้วที่ทำได้แบบเอาแค่สแตนดาร์ดพื้นฐานมันไม่มีสักคนจริงเหรอพี่บวงคือใช่คือสำหรับผมนะแน่นอนว่าอันนี้คือมาตรฐานผมถ้าจะถามผมไม่รู้ว่าคนอื่นมองไงแต่สำหรับผมคือผมดูแต่ละคนแล้วแบบมันไม่ใช่แซน่าคอมเมดี้อย่างหม่ำเท่งโหน่งเงี้ยสามชาเงี้ยเขาฮานะนั่นคือเขาตลกแบบฉบับคนไทยมันไม่ใช่ตลกแบบแซน่าคอมเมดี้นึกออกป่ะคือผมไม่ได้จะบอกว่าคนไทยไม่มีตลกนะมีแต่ว่ามันคือความตลกแบบไทยๆแต่ถ้าตลกแบบต่างชาติแบบที่ stand up comedy เขาทำแบบฝั่งยุโรปแบบฝั่งอเมริกาผมว่ามีแค่พี่โน้ตที่ทำได้เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของ culture ของโลกของความตลกไม่ใช่ว่าเราไม่มีบุคลากรที่เก่งอันนี้คือสิ่งที่ผมว่ามันคือความต่างของวัฒนธรรมคือฝรั่งเนี่ย
เขาใช้คำว่าไงอ่ะส่วนตัวผมไม่ได้เป็นคนที่สนับสนุน free speech นะแล้วผมคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็มีมุมมองอย่างนั้นถึงแม้ว่าปากจะพูดว่า pro free speech แต่ว่าคนไทยส่วนใหญ่มีมุมมองแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพอความใจกว้างของคนไทยมันมีน้อยมากถ้าเทียบกับชาวต่างชาติอ่ะผมเลยคิดว่าการที่จะเป็น stand up comedy อ่ะมันยากมันยากมากเข้าใจเพราะว่าโดยวัฒนธรรมแล้วคนมันไม่เปิดรับแล้วทำไมคนมันถึงตลกในไทยเนี่ยตลกในไทยมันทำอะไรกันเมื่อก่อนมันตีหัวกันนะแล้วก็เล่นคนก็หัวเราะเล่นมุกทะลึ่งเราต้องทำร้ายตัวเองไงแต่ free speech มันคือการพูดโจมตีคนอื่นถูกป่ะใช่มันมีอยู่ช่วงนึงที่พี่โน้ตก็โดนดราม่าแบบมึงหากินกับการพูดล้อเลียนคนอื่นล้อคนนู้นคนนี้แล้วมึงก็โด่งดังมึงก็รวยก็มีโดนถูกไหมทั้งที่ถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยมุกที่พี่โน้ตเล่นเอาตั้งแต่แบบเดี่ยวแรกๆเลยนะคือเทียบกับต่างชาตินี่คือแบบมึงแบบผิวเผินอะต่างชาติแม่งเล่นกันยันแบบโอ้โหแบบคือถ้ามึงไปดูแบบพวก stand up comedy ภาษาดาร์กหน่อยมึงแบบมันไม่ได้เล่นแค่ข่มขืนอะมันขยี้เป็นระดับมันเริ่มจากข่มขืนเป็นระดับหนึ่งแล้วมันก็เริ่มแบบข่มขืนพ่อมึงแล้วจับมึงมามัดมานั่งดูอะไรเงี้ยคือระดับความดาร์กมันจะไปเรื่อยๆแต่ของเราเนี่ยคือถ้าพูดถึงข่มขืนคนมันก็ไม่ฟังแล้วถูกปะก็ใช่เพราะฉะนั้นผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันคือความต่างของวัฒนธรรมความเปิดใจมันต่างกันด้วยแล้วเรื่องนี้มันพัฒนาได้ไหมพี่บงหรือว่ามันจะติดอยู่งี้ไปเลยมันก็เป็นความแยกความแตกต่างของวัฒนธรรมหรือว่ามันกำลังจะโดนอินเทอร์เน็ตค่อยๆ normalize ให้เราคล้ายๆกันไปเรื่อยๆคืออย่างนี้ก่อนพอพี่บิ๊กใช้คำว่าพัฒนามันเหมือนว่าของเราล้าหลังของเขาแต่ผมไม่ได้มองงั้นผมมองว่ามันแค่วัฒนธรรมมันต่างจะบอกว่าทำให้ของเราไปเป็นของเขาได้ไหมมันก็คงจะทำได้โดยใช้เวลาแต่มันไม่ได้หมายความว่ามันคือการพัฒนานึกออกใช่ไหมเข้าใจว่าเป็นคนละมุมคือมันไม่ได้ว่าแบบเฮ้ยการเล่นตลก stand up comedy แบบชาวต่างชาติแม่งแย่หรือมันดีกว่าหรือการเล่นตลกของคนไทยมันแย่หรือมันดีกว่าผมมองว่าคือตลกมันก็คือตลกถ้าสมมุติคุณสามารถเข้าใจบริบทของวัฒนธรรมนั้นแล้วคุณสามารถทำให้แบบว่ามีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาจากการที่คุณทำให้คนในวัฒนธรรมนั้นเขาตลกไปกับคุณได้เมื่อคือคุณเป็นคนเก่งไงคืออย่างนายเงี้ยผมว่านายเป็นคนตลกแต่ว่านายก็ไม่ใช่คนสไตล์ stand up comedy แบบชาวต่างชาติใช่มันคนละรูปแบบมากกว่าสำหรับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าให้ในมุมของผมเนี่ยผมเห็นด้วยวัฒนธรรมคือปัจจัยหนึ่งแต่อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็น่าจะเป็นเรื่องของภาษาด้วยพี่บวงใช่ภาษานี่สำคัญนะเพราะว่ามันก็สื่อสารกันไม่ได้ภาษาอังกฤษมาแปลเป็นภาษาไทยบางทีมันก็ไม่ได้ใช่หรือว่าคุณจะลองให้แบบว่าแจ๊สชวนชื่อเนี้ยพูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วไปเล่นแบบเนี้ยมันก็แปลกๆว่ะให้บวกไอ้เชี่ยมันไม่ได้ว่ะมันแปลกๆมันไม่ได้ทางมันใช่ไหมก็น่าจะเป็น2เรื่องนี้หลักๆก็คือเรื่องของภาษาแล้วก็เรื่องของวัฒนธรรมแต่ผมก็เห็นด้วยเหมือนพี่บวกนะว่าในเมืองไทยมีคนตลกเยอะมีคนเก่งเยอะมากผมอย่างถ้าเกิดว่าเราไม่ได้พูดถึงแค่โลกของ stand up เนี่ยคนหนึ่งที่ผมว่าแบบรอบด้านเลยแจ๊อย่างพี่แจ๊สชวนชื่อนี้ผมว่าเก่งในมุมผมใช่ผมว่าเก่งมากเก่งเยอะคือไทยผมว่าไทยมันเด่นเรื่องแบบโฆษณาล้อเลียนตลกอย่างเงี้ยมันก็เด่นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเมืองไทยจะแบบว่าเข้าไปสู่อีกตลาดหนึ่งเข้าไปสู่ตลาดโลกเนี่ยผมว่ามีศักยภาพแต่ว่าเรื่องภาษาเป็นกำแพงที่สำคัญมากๆอันนี้คือเรื่องหนึ่งในมุมมองผมคือริกกี้ เจอร์เวสเขาให้คำนิยามของโลกของสแตนด์อัพเมืองนอกหรือว่าไอสิ่งที่เขาทำเลยเนี่ยกับประเด็นของเรื่องฟรีสปีชว่าเขามองว่าสแตนด์อัพเนี่ยมันเป็นหนึ่งในอาร์ตฟอร์มนะพี่บวงมันเป็นศิลปะแขนงหนึ่งเหมือนกับคนที่เล่นดนตรีคนที่ทำงานศิลปะแต่ว่าอาร์ตฟอร์มอันนี้เนี่ยในมุมของริกกี้ เจอร์เวสคือมึงไม่ได้ฝึกฝนเทคนิคการจินตนาการหรือการสะท้อนตัวตนหรือการใช้มือใช้ผู้กันแต่เป็นฝึกเทคนิคในการขัดเกลาความคิดแล้วก็มีความกล้าที่จะพูดในสิ่งที่คนอื่นได้แต่คิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมึงจะทำยังไงให้ความคิดนั้นที่มันมีความ controversial ได้รับการยอมรับโดยที่เขาขัดขืนไม่ได้ซึ่งก็คือผ่านเสียงตลกผ่านการหัวเราะที่
มันเป็นเหมือนกับบังคับให้มึงยอมรับสิ่งที่เขาพูดไปในตัว เพราะฉะนั้นมันเป็นเหมือนศิลปะของการโน้มน้าวเล่าเรื่องผสมกันไปซึ่งมันก็ค่อนข้างยากแล้วเหตุผลที่ริกกี้ เจเวสอธิบายเรื่อง free speech หรือว่าสิ่งที่เขาผลักดันเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นหนึ่งในความรับผิดชอบใช้คำว่าความรับผิดชอบไหมไม่ได้เลยใช้ความว่ามันเป็นเส้นที่มึงสามารถแตะได้ของคนใน stand up ที่ว่ามึงมีหน้าที่ที่จะหาเส้นพวกเนี้ยเส้นที่คนแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมันไม่กล้าแตะแล้วมึงไปเทสเส้นนั้นแล้วมึงต้องไม่เด้งกลับมาด้วยนะคือพอมึงไปแตะเส้นนั้นปุ๊บมึงต้องอยู่ได้แล้วก็สร้างมุมมองและความเข้าใจใหม่ๆกับสังคมไปพร้อมๆกันซึ่งริกกี้ เจเวสมองว่าถ้าไม่มีฟรีสปีชเนี่ยเราจะทำตรงนี้ไม่ได้แล้วเราจะเป็นแค่ตลกที่ได้มานั่งตีหัวตัวเองอะไรประมาณนี้ในมุมของริกกี้ เจเวสคือการที่มึงจะไปทำสแตนด์อัพได้มันมีออปชันอื่นเพิ่มจากการเป็นตลกในเมืองไทยหรือเป็นตลกแนวไทยก็คือมึงไม่ได้ต้องเป็นคนตลกอย่างเดียวแต่ว่ามึงต้องฉลาดด้วยและมึงต้องมีความกล้าด้วยมันจะต้องมี3อย่างนี้ซึ่งตลกเมืองไทยตัดความกล้าออกไปมึงเป็นคนไหวพริบดีมีเซนส์ออฟฮิวเมอร์มึงก็สามารถอยู่ได้แล้วอันนี้คือความแตกต่างอันนี้พี่บอกว่า make sense ไหมหรือว่ามันไม่ได้พี่บอกไม่ได้มองอย่างนั้นก็ในส่วนหนึ่งผมว่าถ้าสมมุติคุณอยู่ในพื้นที่ที่คุณกล้าแล้วคุณไม่โดนลงโทษคุณก็กล้าได้ไงแต่ถ้าคุณอยู่ในพื้นที่ที่คุณกล้าแล้วคุณก็โดนลงโทษคุณก็กล้าได้แค่ครั้งเดียวคุณกล้าได้ไม่มีใครห้ามแต่คุณกล้าได้แค่ครั้งเดียวรู้ตัวอีกทีคือก็มีน้ำมันมาม่ามาแบบทารอบรูตูดคุณเชี่ยคือตอนที่คุณนอนอยู่ในคุกเนี่ยอันนั้นคือมันคุณกล้าเหมือนกันนะคือถ้าเกิดว่ามึงจะเป็น legendary พี่บงอย่างประวัติของจอร์จคาร์ลินอันดับหนึ่งในดวงใจผมเรียกว่าเป็นฟาเธอร์ของคอมเมดี้เนี่ยผมเคยเล่าให้พี่บงฟังแล้วใช่ไหมว่าจอร์จคาร์ลินพื้นเพเข้ามาไงเขาเคยโดนออกหมายหลายรอบนะแต่ว่าแม่งดื้อนะพี่บงไม่โดนจับแต่ว่ามันไม่ได้ติดคุกมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากไงแต่ว่าโดนไล่ออกจากงานถามแค่นี้ว่าพี่บิ๊กคิดว่าถ้าจอร์จคารินเป็นคนไทยแล้วจอร์จคารินเล่นเกี่ยวกับราชวงศ์จบพี่บิ๊กคิดว่าจอร์จคารินจะโดนหมายหรือจอร์จคารินจะโดนน้ำมันมาม่าอยู่ในคุกเสียชีวิตถ้าเป็นเล่นเลเวลของจอร์จคารินก็เสียชีวิตเลยมึงโดนเก็บผมถึงได้ถามไงว่าคุณกล้าที่ไหนก็จริงคุณกล้าที่ไหนมันก็กล้าเหมือนกันน่ะแต่ว่าบางที่คุณกล้าได้หลายรอบไงบางที่คุณกล้าได้รอบเดียวคุณก็แบบเขาก็ถามแล้วว่าคุณจะเอาหมูสับหรือคุณจะเอาต้มยำกุ้งแล้วโลกที่มันมีฟรีสปีชกับโลกที่มันไม่มีฟรีสปีชอันไหนมันดีกว่าไม่มีที่ไหนมีฟรีสปีชหรอกพี่บิ๊กอเมริกามันมีแค่ฟรีกว่าแต่มันไม่มีที่ไหนที่ฟรีจริงอเมริกาฟรีกว่าเราแต่ถามว่าฟรีไหมก็ไม่ฟรีก็ต้องมีเส้นในการกำกับในระดับหนึ่งเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นใช่เพราะฉะนั้นการที่เขาอยู่ในที่ที่มันฟรีกว่าเราแต่เขาบอกว่าเขาของเขาฟรีนะผมมันก็ไม่ make sense บอกว่าก็แค่ฟรีกว่าเราแต่ว่าเขาก็มีข้อล้อมข้อของเขาอยู่พี่บวงพูดมีเหตุผลผมเห็นด้วยอันนี้คือส่วนของ Ricky Gervais ที่ผมจะเอามาแนะนำส่วนอีกคนหนึ่งพี่บวงไม่ได้ไปดูพี่บวงไม่มี Netflix แล้วพี่บวงถอนค่าสมัครสมาชิกไปแล้วอันนี้ผมต้องให้เป็น Legendary แบบเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจในชีวิตกู1คนเลยพี่บวงเป็นหนึ่งในคนที่ผม look up to นะฮะก็คือ stand up ใหม่ของ Dave Chappelle ที่เพิ่งออกมาในปลายปีแล้วผมไปดูมาแล้วก็เรียกว่าพี่บ่วงเดฟ ชาเพลแม่งเป็นคนที่แม่งไม่ได้เป็นแค่ตลกธรรมดานะแต่ว่ามันมีออร่าของเลเจนดารี่อะไรบางอย่างที่แม้เขาจะไม่ได้เล่นตลกเลยแต่มึงแค่มองเขาเดินไปเดินมาแม่งก็น่าสนใจแล้วในมุมของกูพี่บ่วงเป็นไหมหรือพี่บ่วงไม่ได้เป็นขนาดนั้นผมรู้สึกว่าเอาตรงๆผมรู้สึกว่าเดฟ ชาเพลเป็นคนหนึ่งที่ผมชอบตอนเขายังเด็กแต่ว่าปัจจุบันผมเฉยๆจริงเหรอพี่บวงไอ้เชี่ยคือแบบสลับกับกูเลยนะเว้ยเพราะว่ากูชอบตอนโตมากกว่าที่เป็นร่างเด็กเหรอกูชอบไอ
ตอนที่เขาผอมๆเสียงแหลมๆอ่ะ ที่ประโยคเด็ดกัดเจ็บบิชอันนั้นไอตอนนั้นน่ะคือกูชอบมากกูดูหลายรอบมากตอนนั้นน่ะยุคสมัยที่ทำเชเพลโชว์ใช่ไหมกูจำไม่ได้เลยว่ายุคไหนอ่ะน่าจะช่วงนั้นแหละใช่ก่อนที่เดฟชาเพลจะถูกทาง HBO ป่าววะหรือทางบริษัทอะไรเสนอเงินอะไรน่ะเรื่องของบีบเงิน50 ล้านแล้วก็คุบเคิบอะไรแล้วเดฟชาเพลก็ต่อสู้ก็คือว่ากูไม่ยอมให้มึงมาทำแบบนี้กูก็เลยออกจากวงการออกหายไป10 ปีหนีไปแอฟริกาแล้วก็กลับมาอีกทีหนึ่งเป็นร่างแบบแน่นๆผมประวัติเดฟชาเพลนี่สนุกมากนะแต่ผมกำลังจะมาพูดถึงสแตนด์อัพล่าสุดของเขาคือมันเข้าใจได้ง่ายเพราะว่าพี่บวงกับผมดูเรื่องนี้กันคนละสไตล์แล้วเดฟชาเพลสมัยร่างผอมเนี่ยก็จะเป็นแบบที่พี่บวงบอกก็คือจะเป็นมุกแบบตลกง่ายๆมึงเข้าใจง่ายแต่ว่ายิ่งเขาโตขึ้นเขายิ่งมีความทางการมีการเมืองมากขึ้นแล้วสแตนด์อัพล่าสุดเนี่ยถ้าเกิดว่ามึงไปดูหน้าปกเนี่ยมันจะใช้ชื่อว่าเดฟชาเพล The Unstoppable แล้วจะเป็นจุดคือตอนแรกผมนึกว่ามันชื่อ The Unstoppable แต่พอมึงไปดูจริงๆอ่ะชื่อเต็มของโชว์มันไม่ได้ชื่อแค่นี้พี่ผมชื่อเต็มของมันคือ The Unstoppable Nigger Act แต่ว่ามันเอาไปขึ้นเป็นชื่อของของ Netflix ไม่ได้เพราะว่ามันมีคำว่า Nigger อยู่ แล้วโชว์เนี้ยคือมันจะไม่ใช่สไตล์พี่บวงมันจะเป็นสไตล์ผมเพราะว่ามันเป็นการเล่าเรื่องแล้วก็พยายามจะสอดแทรกอะไรบางอย่างแต่มีความตลกไปด้วยซึ่งน่าสนใจมากแล้วเหตุผลที่เขามีความลุ่มลึกมากกว่าคนอื่นเนี่ยสาเหตุมันเป็นเพราะว่าพี่บวงทราบไหมว่าเดฟชาเพลเนี่ยมีแม่เป็นศาสตราจารย์ทางด้านประวัติศาสตร์เกี่ยวกับแอฟริกันเกี่ยวกับคนดำนี่ผมไม่รู้เลยคือแม่เขาเคยพูดถึงแม่เขาในโชว์แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าแม่เขาเป็นแบบคนทำอาชีพอะไรใช่พี่บวงแม่เขาเป็นอาจารย์สอนประวัติศาสตร์คนดำที่โหดมากๆคนหนึ่งแล้วก็ให้ข้อมูลให้ความรู้ตลอดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ติดตามเดฟชาเพลมาตั้งแต่เด็กๆมาถึงผู้ใหญ่เนี่ยประเด็นหนึ่งที่เขาไม่เคยทิ้งถ้าเกิดว่าไม่นับเรื่อง trans joke นะคือชอบล้อแบบ LGBT อันนี้คือเป็นนิสัยของเดฟชาเพลไปแล้วแต่อีกการหนึ่งคือเขาชอบพูดประเด็นของคนดำประวัติศาสตร์คนดำอะไรพวกนี้ซึ่งอันล่าสุดเนี่ยคือเข้มข้นมากพี่บวงแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเอามาแชร์เนี่ยคือพอเปิดสแตนด์อัพมาเนี่ยเขาตัดช่วงเวลาช่วงหนึ่งที่เดฟชาเพลเนี่ยไปพูดในงาน Mark Twain Prize ปี 2019 ของ American Humor ที่เขาได้รับรางวัลเป็นคนที่ตลกที่สุดแห่งปีอันนี้คือย้อนไป6 ปีนะพี่บวงงาน Mark Twain Prize สามารถไปกดดูได้ใน YouTubeมอบรางวัลนี้ให้เขาเคยมอบให้กับจอร์จคาร์ลินเคยมอบให้กับบิลคอสบีแล้วอะไรเงี้ยเควินฮาร์ทก็เคยได้อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าสแตนด์อัพอันนี้เนี่ยพอเปิดมาปุ๊บเขาตัดช่วงหนึ่งมาเลยช่วงนี้เป็นช่วงที่เดฟชาเพลพูดขอบคุณแม่เขาแล้วผมอยากจะเอาช่วงนี้เนี่ยมาเปิดมาฉายมาแนะนำคนทางบ้านเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงหนึ่งที่มันส่งอิทธิพลกับคนหลายๆคนรวมทั้งตัวผมด้วยคือผมดูงาน Mark Twain Prize ครั้งนี้เนี่ย6 ปีที่แล้วนะคำพูดนั้นแม่งยังติดอยู่ในหัวมาอย่างยาวนานแล้วพอได้มาดูสแตนด์อัพอันนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยไอเชื่อประโยคนี้มันกลับเข้ามาเลยเป็นที่มาให้ผมตั้งไลฟ์วันนี้ว่า Lion and a Lamb เป็นเรื่องราวของเดฟชาเพลซึ่งผมเลือกช่วงที่สั้นแล้วก็กระชับที่สุดมาเพื่อที่จะมาแปลแล้วก็ทำความเข้าใจกับคนทางบ้านนะพี่ผมไม่เคยดูงานรับปีชของเดฟชาเพลใช่ไหมที่รับรางวัลอันนี้เนี่ยต้องลองเปิดคลิปดูผมอาจจะเคยดูแต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นงานรับรางวัลโอเคงานนี้อันนี้ผมสกิปมาแล้วนะอันนี้น่าจะเคยดูนะอันนี้น่าจะเคยดูถ้างั้นจำไม่ได้แล้วถ้าเคยดูเนี่ยพี่บวงมาช่วยกับผมตีความแล้วก็แปลเรื่อง Lion and a Lamb เนี่ยให้คนทางบ้านเข้าใจมากขึ้นในมุมมองของเราก็ได้น่าจะประมาณ3 นาทีเองสั้นๆเพราะว่าผมเริ่มจากตรงนี้ใครที่อยากไปกดดูย้อนนะฮะ Dave Chappelle Acceptance Speech 2019 Mark Twain Prize เอาเริ่มนะเราควรจะดูหมดหรือว่าเราค่อยๆแปลไปเป็นท่อนๆดีพี่บวงดูแล้วแปลไปเป็นท่อนๆก็ได้มั้งโอเคThe other real special shout out I gotta make, because none of this would have been possible on any level without this person, is my mother. Mom. อันนี้คือเขาพูดขอบคุณคุณแม่
My ขอบคุณคุณแม่ mother. Mom. You have no idea what I put this woman through. อันนี้แปลว่าอะไรครับผม เขาบอกว่าพวกคุณไม่รู้หรอกว่าผมเป็นเด็กที่แย่แค่ไหน คือ ทำให้แม่ผมต้องปวดหัวกับผมแค่ไหน เออ If you had just given birth to me, that would have been more than enough. But the fact that you raised me and raised me well, we had a real oral tradition in our house. I knew the word. แปลท่อนที่ผ่านมาครับผม เขาบอกว่าคือจริงๆแล้วแค่คุณแม่มอบชีวิตให้กับผมเนี่ย มันก็คงจะเพียงพอแล้ว แต่ว่าเธอไม่ได้ทำแค่นั้น คือเธอก็ยังเลี้ยงดูผมเป็นอย่างดี Word griot when I was a little boy. A griot was a person in Africa who was charged with keeping the stories of the village. Everyone would tell a griot the stories and they would remember them all so that they could tell future generations. And when they got old, they'd tell them to someone else. And they say in Africa, when a griot dies, it's like a library was burnt down. ก็คือเขาบอกว่าแม่เขาเนี่ยชอบเล่าให้เขาฟังว่าสมัยก่อนเนี่ยที่แอฟริกันเนี่ยที่แอฟริกานะเขาจะมีคำหนึ่งเอาไว้ใช้เรียกคนหนึ่งก็คือคำว่ากริโอเนี่ยเอาไว้ใช้เรียกเหมือนเป็นกริโอเป็นเหมือนแบบว่าผู้เฒ่าในเผ่าแล้วคือผู้เฒ่าคนเนี้ยก็จะมีคนน่ะมาเล่าเรื่องราวในชีวิตของแต่ละคนให้ฟังเพื่อให้เขาเนี่ยได้รวบรวมเรื่องราวชีวิตของคนในหมู่บ้านแล้วก็เอาไปเล่าให้คนอื่นต่อไปเป็นเหมือนกับคนเล่าเรื่องราวแล้วเขาบอกว่าต่อเลยเขาบอกว่าทุกครั้งที่คนที่เป็นกริโอตายเนี่ยมันก็เหมือนแบบห้องสมุดของหมู่บ้านนั้นน่ะมันโดนเผาทำลายลงเพราะว่าแบบเขาเป็นคนที่เขารวบรวมข้อมูลจากแบบว่าคนอื่นๆในหมู่บ้านไงเป็นคนที่รู้เยอะที่สุดต่อความรู้ใช่เป็นเหมือนห้องสมุดมนุษย์ใช่My mother used to tell me before I ever thought about doing comedy, she said, you should be a griot. And she'd fill me with every story of black life. You know, she's educated in African American studies, and she would let me understand the context that I was being raised in. That I'm being แล้วเขาก็บอกว่าแม่เขาก็เคยบอกกับเขาตั้งแต่เขาเป็นเด็กนะก่อนที่เขาจะตัดสินใจมาทำ stand up comedy อีกว่าแบบจริงๆเนี่ยคือเธอน่าจะไปเป็นกริโอตนะแล้วคือแม่เขาก็ให้ความรู้เขาต่างๆมากมายเกี่ยวกับเรื่องราวประวัติศาสตร์ของชาวแอฟริกันอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะอย่างที่พี่บิ๊กบอกคือแม่เขาเป็นเหมือนคนที่มีความรู้ทางด้านนี้ใช่ไหมเป็นอาจารย์สอนทางด้านนี้raised in a hostile environment that I have to tame. By the time I was 14 years old, I was in nightclubs, mastering an adult world. It was terrifying. The crack epidemic was going on, and my mother would hear gunshots outside and be scared to death. Maybe it's my son. But early in my career, แล้วคือแม่เขาก็สอนเขาตั้งแต่เด็กๆเลยว่าในสภาพแวดล้อมที่เขากำลังเติบโตขึ้นมาเนี่ยมันเป็นสภาพแวดล้อมที่ก็อันตรายนะสำหรับช่วงเวลาที่แบบของคนผิวดำในอเมริกาหรืออาจจะแบบในรัฐที่เขาเติบโตขึ้นมาด้วยเดฟชาเพลตอนเด็กๆเขาก็นานมาแล้วใช่ไหมมันก็เป็นช่วงเวลาที่อันตรายแล้วก็มีเรื่องของการระบาดของยาเสพติดด้วยนะคือพวกโคเคนใช่ไหมแคร็กก็คือโคเคนก็หลายๆอย่างด้วยแหละมันไม่ได้มีแค่นั้นมันก็หมดใช่มีพวกความรุนแรงของปืนอะไรอย่างเงี้ยของแก๊งIt's my son. But early in my career, if you remember, Mom, you used to sit in the club with me. She'd do a full day of work. You'd be back there falling asleep, just waiting for me to go on. She would watch my show every night. Do you know how long that car ride is home? อันนี้เขาบอกว่าตอนที่เขาเริ่มทำ stand up comedy แม่เขาคือถึงแม้ว่าจะทำงานมาหนักทั้งวันแค่ไหนก็จะมานั่งดูนั่งฟังเขาแสดงโชว์ด้วยนะ How many of you have ever heard your mother say, jokes were a little too much tonight, son? คือแบบว่ามันมีบางคืนนะที่แบบแม่เขามาดูเขาแสดงโชว์ด้วยแล้วแม่เขาก็แบบจะคอยติชมไงซึ่งบางครั้งขนาดแม่เขายังบอกเลยว่าแบบแม่ว่ามุกนี้มันรุนแรงไปนะลูกอะไรอย่างเงี้ยถ้าแปลไอ้ตรงปี๊บก็คือว่าเดชเพลบอกว่าจะมีแม่สักกี่คนบนโลกเนี้ยที่ได้พูดกับลูกว่าแม่ว่าคืนนี้เนี่ยมุก
จิ๋มเนี่ยเยอะเกินไปหน่อยนะลูกพูดเรื่องจิ๋มเยอะไปหน่อยพูดซิโจ๊กเออ I was a soft kid. I was sensitive, I'd cry easy, and I would be scared to fist fight. And my mother used to tell me this thing, I don't even know if you remember, but you said this to me more than once. You said, son, sometimes you have to be a lion so you can be the lamb you really are. I talk this like a lion. I'm not afraid of any of you. When it comes word to word, I will gab with the best of them, just so I can chill and be me. And that's why I love my art form, because I understand every practitioner of it. Whether I agree with them or not, I know. อันนี้คือส่วนไคลแม็กซ์ของสปีชทั้งหมดพี่บง อืม ว่าไง ก็คือคุณแม่เขาเนี่ยเห็นว่าคือเดฟชาเพลเขาบอกว่าเขาก็รู้ตัวนะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างซอฟต์เขาไม่ได้เป็นคนที่แบบจิตใจแข็งกระด้างขนาดนั้นเขาเป็นคนที่แบบจิตใจค่อนข้างอ่อนไหวเป็นคนที่ร้องไห้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยขนาดแบบเนี้ยแล้วเขาก็จำได้ว่าแม่เขาเคยบอกเขาว่าคือบางทีเนี่ยเราก็ต้องเป็นสิงโตเราก็ต้องเป็นคนที่เข้มแข็งเพื่อที่ว่าเราจะได้เป็นลูกแกะในแบบของเราได้ก็คือบางครั้งเนี่ยการที่คุณอยากจะเป็นคนที่แบบมีอารมณ์อ่อนไหวง่ายเป็นคนที่สบายๆอย่างเงี้ยคุณก็ต้องเป็นคนที่เข้มแข็งก่อนไม่งั้นคุณก็อาจจะไม่มีสิทธิ์ได้เป็นคนที่เป็นลูกแง่คนที่แบบมีอารมณ์อ่อนไหวง่ายนี่คือที่มาของ Lion and the Lamb คือผมว่าหลายคนอาจจะตีความตรงนี้แตกต่างกันแต่พี่บวงตีความอย่างที่พี่บวงแปลเมื่อกี้เลยไหมหรือพี่บวงมีมุมมองอื่นผมจำได้ว่าตอนที่ผมฟังเรื่องนี้ครั้งแรกผมตีความประมาณว่าบางครั้งเนี่ยต่อให้มึงจะเป็นคนที่แบบว่าไม่อยากใช้คำว่าลูกแง่แต่ใช้คำว่าเป็นคนที่อ่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่อ่อนแอเนี่ยมึงก็เป็นไม่ได้เพราะว่าโลกมันโหดร้ายสังคมมันบีบเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติมึงอยากเป็นคนที่อ่อนไหวมึงก็ต้องเป็นคนที่เข้มแข็งจนมันไม่มีใครมาทำอะไรมึงได้มึงถึงจะมีสิทธิ์ที่จะเป็นคนที่อ่อนไหวนึกออกปะเพราะถ้ามึงโดยเฉพาะกูเข้าใจในบริบทของเดฟชาเพลคุณต้องนึกภาพเป็นบริบทของแบบคนผิวดำที่โตมาในสังคมที่มันอาจจะป่าเถื่อนมันไม่มีช่องว่างให้กับความอ่อนแอนึกออกปะใช่ถ้าคุณเป็นคนอ่อนแอในสังคมนั้นคือคุณโดนแดกเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเป็นคนอ่อนแอคอนเทกต์มันก็คือคุณก็ต้องเป็นคนเข้มแข็งเพื่อให้ไม่มีใครกล้ามายุ่งกับคุณผมเข้าใจแบบนี้นะประมาณนี้ใช่ผมว่ามันไม่ได้หนีห่างจากกันมากหรอกการที่แม่เดฟชาเพลบอกเดฟว่า you have อะไร you has to be a lion so that you can be a lamb that you really are คือผมมองเหมือนพี่บวงว่าโลกมันโหดร้ายการที่มึงจะเป็นตัวของตัวเองหรือมึงอยากจะแค่ enjoy ชีวิตอย่างที่มึงจะเป็นเนี่ยมึงโดนสังคมบีบสังคมดูถูกหรือสังคมทำร้ายแล้วการที่มึงจะสามารถใช้ชีวิตให้ดูเหมือนสุขสบายและอ่อนโยนเหมือนกับลูกแกะเนี่ยมึงต้องมีความเป็นสิงโตในตัวเองมึงต้องสู้เพื่อตัวเองมึงต้องมีความกล้าหาญในการปกป้องตัวเองแบบสิงโตเพื่อที่มึงจะได้มีพื้นที่ในการเป็นตัวของตัวเองครั้งแล้วไม่โดนใครทำร้ายหรือถ้าจะโดนทำร้ายหรือโจมตีก็ไม่ได้ทำความเสียหายกับมึงมากขนาดนั้นอันนี้คือในมุมของกูได้ไหมแปลคล้ายๆกันนะใช่ผมคิดว่าที่เขาต้องการจะสื่อมันจะประมาณนั้นก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในสเปซที่มันอิมแพคผมมากนะเพราะว่าในหลายๆครั้งในช่วงเวลาชีวิตที่เราเหมือนเรารู้สึกว่าเราเป็นลูเซอร์แล้วอะไอ้เชี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาสองแง่สองงามระหว่างมึงจะกู้ตัวเองคืนกลับมาได้ไหมหรือมึงจะหายซึมหายจากสังคมแล้วก็เงียบแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าไม่มีตัวตนไปตลอดเลยคือประเด็นที่ผมหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่าถ้าจะให้ผมรีวิวปี2025ของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าช็อตของ Lion and the Lamb เนี่ยแม่งสะท้อนภาพของผมมากที่สุดแล้วเพราะว่า3 4 5 6 ปีก่อนหน้านี้เนี่ย
ผมผ่านช่วงเวลาที่มันแย่มากๆแล้วเรารู้สึกผิดหวังกับตัวเองเรารู้สึกแบบเราหายไปจากสังคมอะพี่บวกจำได้ไหมมีช่วงหนึ่งผมหายไปแบบ4-5 ปี6 ปีเลยแบบไม่เห็นหน้ากันเลยอะไรเงี้ยแล้วปี2025เนี่ยหลังจากที่ได้กลับมาทำไม่ใช่ได้กลับมาทำพอดแคสต์กับพี่บวงมา1 ปีครึ่งเนี่ยเพิ่งจะมีเดือนนี้แหละพี่บวงเดือนธันวาคมนี่แหละที่ผมมองไปที่กระจกแล้วผมรู้สึกว่าไอ้เชี่ยสิงโตบิ๊กที่มันเคยอยู่ข้างในที่มันเคยอยู่ในร่างกูเมื่อ10 ปีที่แล้วอะตอนที่กูยังเป็นเด็กที่ล่าเริงตอนที่กูยังเป็นเด็กที่แบบว่ามีความเขาเรียกว่าอะไรดี จะไม่ว่าชนกับทุกคนไม่ชนกับทุกคนหรอกแต่ว่าสปิริตของการเป็นคนที่เรากล้าที่จะทำนู่นทำนี่มันเคยมีในตัวผมเมื่อ10 ปีที่แล้วแล้วผมโดนอะไรหลายๆอย่างมันทำร้ายไปเว้ยแล้วมันทำให้ผมเงียบหายและหนีหายออกจากสังคมไปแต่ว่าการที่มึงจะตามตัวตนนั้นกลับมามันใช้อะไรหลายๆอย่างมากพี่ผมมันใช้ความกล้าหาญมันต้องใช้เวลามันต้องใช้ความรักมันต้องใช้ความอดทนอะไรหลายๆอย่างมากแล้วปี2025เนี่ยเป็นผลลัพธ์ที่ผมเห็นกับตัวเองว่าไอ้เชี่ยสิงโตบิ๊กแม่งกลับร่างแล้วกูรู้สึกว่ามันได้เข้ามาละกูไม่ได้สูญเสียตัวตนที่กูเคยแฮปปี้ที่จะเป็นแต่ว่าเรามองเห็นว่าวันนั้นอะไรที่มันทำร้ายเราอะไรที่มันทำให้เราหมดพลังแล้วก็อะไรที่เราทำผิดพลาดไปแล้วผมให้อภัยตัวเองแต่ว่าโปรเซสของการกลับมามันไม่ได้ใช้เวลาแค่แบบนิดๆหน่อยๆไงไม่ใช่แค่ว่ามึงมองเห็นปัญหามึงมองเห็นความเป็นจริงแล้วทุกอย่างมันจะจบมันจะกลับมามันต้องมีช่วงเวลาของการฟูมฟักสิงโตพี่บวงมึงนึกภาพออกไหมแล้วผมรู้สึกว่าผมดีใจที่ผมได้มาทำพอดแคสต์ได้มาคอนเน็กกับพี่บวงซึ่งเป็นเพื่อนเก่าผมได้มาคอนเน็กกับผู้คนมากมายในช่องแชทแล้วกำลังใจและการสนับสนุนจากทุกคนมันทำให้สิงโตบิ๊กมันได้กลับร่างมาอันนี้คือรีวิวปี2025ของผมพี่บวงLion and the Lamb แล้วก็ยังมีอีก1 stand up นะที่ผมยังไม่ได้ดูนะก็เป็น1ใน Legendary เหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้เป็นคนที่ดังมากผมยังไม่ได้ดูพี่บวงแต่พี่บวงน่าจะรู้จักทอมซิกูราคนที่ผมชอบทอมซิกูราเนี่ยคนนี้คือแบบว่าคนนี้คือตัวจี๊ดเลยสำหรับผมโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเขาไม่ได้เล่นประเด็นยากๆหรือเล่นประเด็น controversial เขาเล่นมุกธรรมดาเข้าใจง่ายๆทอมซิกูรามี stand up อันใหม่ชื่อว่า Teacher แล้วมาในร่างผอมพี่บุ๋มเป็นเหมือนจอมมารบูเลเวล2คือก่อนหน้านี้มึงจะเห็นทอมซิกูราแม่งอ้วนมากปัจจุบันน่ะหุ่นแบบกูเลยพี่บุ๋มไอ้เหี้ยกูบอกให้นะแบบนี้แม่งมีอยู่ไม่กี่อย่างหรอกยังไงกูคิดว่าเขาป่วยจนแบบถ้ามึงไม่ลดมึงตายเพราะเขาอายุเยอะแล้วไงใช่แม่งต้องลดเรื่องป่วยนี่ก็เป็นติดยาแต่ว่าเขาอายุเยอะแล้วเขาติดยาไม่ได้แล้วทอมซิกูล่ามีพอดแคสต์ที่ทำกับแฟนเขาที่ประสบความสำเร็จด้วยนะพี่บุ๋มเคยเห็นไหมแฟนเขาก็เป็นชอบดูแฟนเขาก็เป็นแซนด์อัพเหมือนกันนะก็ใครที่เป็นสายแซนด์อัพนะฮะทอมซิกูล่าทีเชอร์ผมยังไม่ดูนะไม่กล้ารีวิวก็น่าดูกูว่าสแตนด์อัพแบบทอมซิกูล่าเนี่ยก็ยากนะยังไงเพราะว่ามันเป็นสแตนด์อัพที่ง่ายนี่แหละมึงจะทำให้ตลกเหนือกว่าคนอื่นยังไงมันไม่ใช่สไตล์แบบเดฟชาเพลหรือสไตล์แบบริกกี้เจเบสจอร์จคารินที่แบบว่ามันที่กูว่าสไตล์นั้นน่ะคนทำมันน้อยเว้ยเพราะว่า barrier entry มันเยอะนึกออกป่ะคือแค่มึงคิดจะเข้าไปทำสไตล์นั้นน่ะแม่งก็ยากแล้วแต่ไอสไตล์ของทอมซิกูล่าเนี่ยมันเป็นสไตล์ที่แบบคือตลกเลเวล1แม่งก็ทำกันอ่ะเพราะฉะนั้นในบรรดาของแบบ stand up comedy ที่แม่งมีอยู่เป็นแบบว่าเป็นหมื่นเป็นแสนคนน่ะมึงจะทำให้มันโดดเด่นขึ้นมาเป็นแบบระดับท็อปอะกูมันยากมากๆนะเว้ยก็ใช่ก็ต้องยอมรับทอมซิกูล่าต้องยอมรับว่าเป็นอีกคนนึงที่เก่งมากๆก็ถือว่ามาขายงานสิ้นปีนะฮะเพราะว่าผมรู้สึกว่าต้นปี2025 stand up มันห่างหายไปนานมากเลยแต่ว่าตัวจี๊ดตัวจ้าเนี่ยเขามาลอนช์กันสิ้นปีสำหรับผมเนี่ยก็เรียกว่าตอนนี้มีคิวทั้งสแตนด์อัพและภาพยนตร์ที่ไม่ได้ดูเยอะมากนะเพราะว่า 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเอาไปให้ Clair of Skill หมดก็หลังจากลงไลฟ์วันนี้ไปเนี่ย
ผมไม่ได้มีเวลามานั่งดูนู่นดูนี่มากขึ้นแล้ว ก็เรียกว่าต่อคิวกันมหากาพย์มีภาพยนตร์อีกเยอะมากเลยพี่บงที่น่าสนใจต่อคิวกันมากมาย อืม เรื่องต่อไปนะพี่บวงประเด็นเรื่องของดราม่าละเราเริ่มเข้าดราม่าแล้วพี่บวงแต่อันนี้เราเอาเรื่อง AI ก่อนพี่บวงเห็นอันนี้ไหมข่าวนี้ เห็นอยู่ นักวาดรายหนึ่งประกาศเลิกเล่น X หลังโดนคนขโมยวาดภาพภาพวาดงานวาดเนี่ยไปแก้ไขด้วยระบบ AI ใหม่ใน X โดยไม่ได้รับอนุญาตอันนี้คืองานเขาแล้วใน X มีฟังก์ชันใหม่ที่จะใช้ AI ในการปรับแต่งงานของใครก็ได้แล้วกลายเป็นว่าพองานเขาถูกเอาไปทำแบบนี้เนี่ยนักวาดรายนี้ก็รู้สึกว่าไอ้เชื่อระบบมันเอื้อให้กับคนที่จะทำนู่นทำนี่ทำโพสต์ที่จะเรียกคนเข้ามาแต่ว่าไม่เคารพงานที่เขาสร้างโดยที่ไม่ให้เครดิตไม่ต้องทำอะไรเลยมึงสามารถดูดเอาไปทำอะไรอย่างนี้ได้ก็ได้ง่ายๆก็เลยเป็นเรื่องราวอันนี้ขออนุญาตเพจเกมถูกบอกด้วย V2 นะฮะมาอ่านสักเล็กน้อยสำหรับคนที่ไม่ทราบแล้วเดี๋ยวให้พี่บวงติชมนักวาดรายหนึ่งประกาศเลิกเล่น X นะฮะโดนขโมยงานวาดเรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่หลายคนเดากันได้ว่าจะเกิดขึ้นแต่ก็ไม่คิดจะเร็วขนาดนี้ฟีเจอร์ใหม่ใน X ที่ชื่อว่า Edit Image ทำให้ผู้ใช้งานสามารถแก้ไขรูปคนอื่นที่ตั้งโพสต์เป็นสาธารณะได้ทุกโพสต์ด้วยขุมพลังของ Grok นะฮะซึ่งทำให้เกิดประเด็นร้อนในโลกออนไลน์เหล่าศิลปินสายวาดรูปแบบถ่ายภาพก็ออกมาลงทัวร์อย่างหนักเพราะเท่ากับว่าตอนนี้ X ตอนนี้ X ไม่ใช่แพลตฟอร์มที่ปลอดภัยสำหรับนักวาดอีกต่อไปเพราะใครก็ตามบน X สามารถเอารูปภาพทั้งหมดที่เป็นสาธารณะไปใช้งานโดยไม่ต้องขอเจ้าของได้ล่าสุดเกิดประเด็นร้อนนักวาดรายหนึ่งเขาชื่ออะไรIO มายาหรือว่าโลมายาพี่บงมันต้องอ่านว่าอะไรวะตอนนี้ไม่รู้ว่าอันนี้อ่านว่าอะไรเหมือนกันโพสต์ภาพวาดคอมมิชชั่นที่ได้รับการจ้างมาบน X ส่วนตัวเขาแต่กลายเป็นว่าด้วยระบบ Edit Image ทำให้ชาวเน็ตที่ไม่รู้จักนำผลงานของเธอไปปรับเปลี่ยนแก้ไขด้วย AI ตามใจชอบจนภาพเสียหายและดูเลวร้ายกว่าเดิมที่สำคัญบนท้องตัวละครมีคำว่า Luddite ที่มีความหมายว่ากลุ่มคนที่ต่อต้านเทคโนโลยีใหม่หรือพวกคนหัวเก่าที่ปฏิเสธการใช้เครื่องมือทันสมัยซึ่งเรื่องนี้สร้างความไม่พอใจให้กับนักเขียนคนนี้มากซึ่งผมไม่แน่ใจว่าผมจะอ่านชื่อว่าอะไรดีเขาเลยประกาศเลิกใช้งาน X ไปยังไงพี่บวงคนวงการศิลปะคนสร้างผลงานกับการหยิบงานไปใช้โดยที่ไม่ต้องขออนุญาตและไม่ต้องอะไรเลยก็สุดท้ายมันก็ต้องไปจบตรงที่มันมีกฎหมายคุ้มครองไหมมันไม่มีกฎหมายคุ้มครองปะหรือมันมีกฎหมายลิขสิทธิ์คุ้มครองตรงนี้โอ้โหพูดยากเลยนะเพราะว่าที่อเมริกานี่แต่ละรัฐแม่งก็กฎหมายแม่งก็แตกต่างกันแล้วพอมันเป็นฟังก์ชันหนึ่งของ X ไอ้เชี่ยมึงสามารถกดได้เลย X อนุญาตให้มึงทำคือต่อให้มันไม่เป็นฟังก์ชันของ X มึงไปโพสต์ใน Facebook คนมันก็เอารูป Facebook ไปเจนใน Grok ได้อยู่ดีป่ะวะใช่มึงเลิกเล่น X มันก็ไม่มีผลป่ะวะมึงต้องเลิกเล่นอินเทอร์เน็ตเลยมึงต้องเลิกเอารูปของมึงอัปโหลดขึ้นอินเทอร์เน็ตเลยมึงต้องวาดมืออย่างเดียวจริงๆมันไม่ใช่แค่ว่ามึงห้ามอัปโหลดรูปขึ้นอินเทอร์เน็ตมึงห้ามวาดรูปเลยเพราะถ้ามึงวาดรูปแล้วมีคนมาเห็นแล้วแม่งถ่ายรูปแม่งก็เอารูปมึงไปลงอินเทอร์เน็ตได้อยู่ดีใช่ถูกป่ะใช่อันนี้พูดกันตามข้อเท็จจริงมเพราะฉะนั้นคือเลิกเล่น X ไม่ช่วยอ้าวแล้วปัญหาเนี้ยต้องแก้ไงพี่บวงก็เลิกวาดรูปเฮ้ยไม่ได้เลยพี่บวงไอ้เชี่ยมันแก้ไงพี่บิ๊กผมก็ไม่รู้ไงผมเลยมาถามพี่บวงเนี่ยประเด็นนี้มันยากนี่พอพี่บิ๊กบอกไม่รู้เดี๋ยวกันแต่ผมบอกเลิกวาดรูปพี่บิ๊กบอกไม่ได้แล้วต้องแก้ไงแก้ไม่ได้ต่อให้ผลักดันกฎหมายมันก็เป็นเรื่องที่ยากอยู่ดีเพราะว่าต่อให้มันมีกฎหมายใครมันจะไปนั่งฟ้องใช่มึงฟ้องใครก็ไม่รู้แล้วมึงต้องจ้างพูดกันแบบข้อเท็จจริงต่อให้มีกฎหมายก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะถูกใช่
ราะว่าแค่กระบวนการจะไปฟ้อง กระบวนการจะปรึกษาทนาย มันไม่มีทางคุ้มแล้ว แล้วถ้าสมมุติว่ามันเป็นเรื่องของอินเทอร์เน็ตเนี่ย สมมุติว่าแม่งมีคนเอาลูกคุณไปเจน 2 ล้านคน แบบกรณีของสตูดิโอจิบิ คุณฟ้องยังไงหมดวะ ก็ฟ้องเป็นลายๆ เอาแบบเอาเฉพาะตัวเด่นๆ เอาแบบว่า ให้แบบว่าเป็นข่าวพอ แต่ว่ามันยังก็มีการทำต่อเรื่อยๆ ถูกไหม ใช่ ก็ยังมีการทำต่อเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ความตั้งใจแรกที่คุณไม่อยากให้มันมี คุณก็ไม่มีทางไปถึงถูกเปล่า? ใช่ เพราะฉะนั้นกลับมาคำถามเดิมครับ ก็ถ้าสมมุติว่าการที่ผมบอกว่าถ้าคุณไม่พอใจคุณต้องเลิกวาดรูป คุณมองว่ามันเป็นคำตอบที่ไม่ถูกอะ ผมถามคุณกลับ แล้วอะไรมันเป็นคำตอบที่ถูกต้อง? เอาแบบตอบแล้วทำได้จริงในชีวิตจริงด้วยนะ ไม่ใช่แบบยูโทเปียหรือในแค่ความคิดคุณนะ ถ้าสมมุติว่าพี่บ่วงเป็นนักวาด ชีวิตพี่บ่วงเนี่ยไม่มีเหี้ยเลย หากินกับการใช้มือวาดเนี่ย แล้วพี่บ่วงได้รับงานมาก็ต้องว่า แล้วมันจะต้องมี mindset ยังไง ที่ว่าไอ้เชี่ยมึงจะต้องยอมรับในการทำแบบนี้ แล้วเราก็ทำงานของเราต่อไปอย่างนี้ได้ไหม? ก็ต้องเป็นแบบนั้น ไม่ก็ไปทำงานอื่น ถ้าพี่บ่วงเป็นนัก มั วน าด เหมือนกับยุคที่พี่บิ๊กเปิดฟาร์มม้า อา แล้วอยู่ๆแม่งมีใครก็ไม่รู้บอกว่า เฮ้ย กูทำรถยนต์สำเร็จแล้ว แล้วคนแม่งหันไปใช้รถยนต์กันหมดอะ พี่บิ๊กก็มีทางเลือกในชีวิตอยู่แค่ 2 ทาง ก็พี่บิ๊กจะทำฟาร์มม้าต่อแบบเงินก็ได้น้อยลง ไม่รู้จะได้กำไรหรือเปล่า หรือพี่บิ๊กก็ต้องหันตัวไปทำอย่างอื่นเปล่า? แต่ว่า มันเป็นอย่างนั้นเปล่าวะ? อัน ตา นั้ ม น ความเป็นจริงอะ อันนั้นมันคือแยกอุตสาหกรรมกัน แต่อันนี้มันเป็นเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์ไงพี่บ่วง เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นประเด็นที่ว่า ผมมองอย่างงี้ได้ไหม คือเราเข้าใจว่าเราไม่สามารถต้านทานคนที่มันจะละเมิดลิขสิทธิ์ได้ ถ้าเกิดว่าเคสไหนที่มันหนักๆ ถ้ามึงฟ้องได้มึงก็ฟ้อง แต่ถ้าเกิดมึงฟ้องไม่ได้ มึงก็ต้องทำงานของมึงต่อไป ใช่ มันได้แค่นี้ไหม? 2 ส่วน ใช่ มันมีอยู่แค่ 2 ออปชัน คือถ้าคุณไม่อยากให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นน่ะ คุณแก้ได้แค่ทางเดียว คือคุณเลิกวาดรูปเว้ย คุณแก้ด้วยทางอื่นไม่ได้ ผมคิดไม่ออกเลยว่ามันจะแก้ยังไง หรือคุณวาดรูปต่อไป แล้วคุณอยู่กับสิ่งที่มันเป็นไป แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้บอกว่าเราสนับสนุนหรือเห็นด้วยว่าคุณควรจะขโมยงานคนอื่นมาทำลายลิขสิทธิ์อะไรงี้ ไม่ได้เห็นด้วยถูกไหม? คนละเรื่องกัน มันไม่ได้มีเรื่องของการเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยในหัวผมเลย ผมแค่ได้รับคำถามมา แล้วผมก็ตอบคำถามตรงๆ ก็ในเมื่อคุณในเมื่อในข้อความมันคือเขาต้องเลิกเล่น X เพื่อไม่ให้มันเกิดเรื่องนี้ ผมถามว่าเลิกเล่น X มันพอเหรอ? เพื่อไม่ให้มันเกิดเรื่องนี้ ไม่พอไง โดยเฉพาะเขาใช้คำว่าคอมมิชชัน คือเขาวาดรูปหาเลี้ยงชีพถูกไหม? เขาวาดรูปในโลกออนไลน์หาเลี้ยงชีพ เขาก็ต้องไปพึ่ง Patreon เขาก็ต้องไปพึ่งแพลตฟอร์มอื่น Social Media อื่น ผมก็ถามคำถามเดิม แล้วมันรอดเหรอ? เอไอมันมีแค่ใน X เหรอ? เนี่ยผมถามคำถามเนี้ย ผมเห็นในแชตไม่มีใครตอบได้สักคน คุณเลี่ยงการที่พวกโง่เอาเอไอไปเจนไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้ ใช่ คอมเมนต์ ก็ข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนั้นน่ะครับ ผมก็ไม่ได้เถียง ที่น่ากลัวว่าการโดนแก้ภาพคือการที่ Grok สามารถเอารูปเราไปเทรนได้เลย หมายความว่า ยังไงอะ คนมันจะหมดใจในการที่จะสร้างลายเส้นของตัวเอง เพราะว่าคุณสั่งสมงานมาอย่างยาวนาน คุณมีความชัดเจน แล้วก็พองานคุณดังปุ๊บ ก็มีคนเอางานคุณไปปู้ยี่ปู้ยำ แล้วเขาก็ไม่พอใจอย่างงี้ พี่บ่วงมองว่า mindset อย่างงี้ มันไม่ได้ไหม? หรือว่ามันจะต้องไปด่าที่อะไรอะ มัน โอ้โฮ เชี่ย มันเรื่องนี้แม่งพูดยาก ผมไม่ได้มองว่ามันได้ไม่ได้ คือถ้าพูดกันตามความรู้สึกอะมันไม่สมควรอยู่แล้ว แต่คำถามคือ ก็แล้วใครแคร์ความรู้สึกคุณอะ? คนที่ทำมันไม่แคร์นี่ มันไม่ใช่ผมที่ไม่แคร์ความรู้สึกคุณ มันคือคนที่ทำ ผมคือคนที่อ่านข่าว แล้วผมตั้งคำถามว่า แล้วทำยังไง? เออ ถูก ทำยังไงอะ? ก็คือเราไม่สามารถผลักดันให้เอไอมันไม่มีได้ แต่เราจะโพรเทกต์คนจำนวนหนึ่งที่เป็นคนสร้างงานยังไง ก็คือเป็นเรื่องของกฎหมายลิขสิทธิ์ที่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะผลักดันให้มันเพิ่มเติมก็
ไปเล่นกันตรงนั้น แค่นี้เหมือนเดิมประเด็นเดิมไหมพี่บวง ใช่ โอเค รับทราบพี่บวงจะเติมอะไรไหมหรือจะตอบคำถามคนทั้งบ้านไหมเขากำลังแต่ส่วนใหญ่ก็ดูเห็นด้วยนะ ไม่รู้อ่ะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะคือผมแค่ตอบตามข่าวที่ผมอ่าน ก็เรียกว่า ตัวอย่างม้ากับรถมันก็พอจะยกเข้ามาเปรียบเทียบได้นะ ว่าแม้มันจะไม่เหมือนกันโดย100%แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มันใหญ่กว่ามันเป็นความเปลี่ยนแปลงอันใหญ่ที่เราไม่สามารถต้านทานได้ มันก็ต้องมี mindset ในการอยู่รอดต่อไป ขอบคุณคุณ Special Week นะฮะสำหรับ100 เปลี่ยนจากวาดรูปมาเป็นทหารสิ AI ทำแทนไม่ได้ช่วยชาติด้วย ไทยแลนด์ยืน1เอเชียเป็นไง น่าสนใจนะ โอ้โหถ้าเป็นทหารหมดมันก็ไม่ได้อะบางคนเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นนักรบอ่ะพี่บวง แต่ว่าเป็นทหารมันอาจจะต้องไปเสี่ยง ผ มว่าเอาที่ดีที่สุดนะ ตอนนี้คือต้องเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วหากินกับทหาร ให้ทหารไปเสี่ยงแล้วคุณหากินอีกทีหนึ่ง โอ้พี่บวงชี้ช่องรวยได้มาอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องไปสู้กับอินฟลูเอนเซอร์เจ้าใหญ่ๆนะ มันก็อาจจะยากนิดนึง เชี่ยแล้วถ้าพี่บวงจะไปสู้แล้วมีอะไรไปสู้เขาอะ ตอนนี้ก็อาจจะสู้ไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวนะเขาได้รับรางวัลด้วยนะ เห็นทางกองทัพบกขึ้นว่าขอบคุณมูลนิธิกันจอมพลัง พูดถึงใครเนี่ย อันนี้พี่พูดพี่บิ๊กพูดถึงการจอมพลังเหรอผมไม่เกี่ยวนะนี่ผมไม่เกี่ยวนะ ผมไม่ได้พูดชื่อนะ ผมชื่นชมพี่การจอมพลังไม่พูดชื่อไม่ได้ว่ากูรัก พี่บิ๊กพูดชื่นชมกูพูดด้วยความรักอะทำไมอะ ไม่ได้โจมตีไม่อะขอบ ผ คุ ม ณ ว่าแบบ มันต่อต้านไม่ได้แต่เข้าร่วมได้นะ พี่บวงอาศัยมาอีกแล้วไอ้เหี้ย เตรียมไป2 อย่าง อะไร น้ำอุ่นกับไข่ ทำไม แป้งให้อยู่แล้ว อุ้ยพี่บวงโดนละอันนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะเสื้อขาว อะไร ไม่เกี่ยวกับผม ผมพูดถึงแป้งโดนเลย เฮ้ย พี่บิ๊กไม่รู้เหรอพี่การเขาทำบะหมี่มาก่อนบะหมี่การจอมพลังอ่ะเขามีแป้งเยอะอยู่แล้ว พี่บะหมี่มาจากแป้งนะ เออ ขอบคุณพี่พิษนะฮะ40 บาทโย่รอบหน้าพี่พิษกลับมานัดเจอ โอเคได้พี่พิษเจอกันกลางเดือนกุมภาพี่พิษ ขอบคุณคุณ Star Max สำหรับ10กิฟต์เมมแล้วก็พี่พิษอีก5กิฟต์เมมด้วยนะตะกี้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับว่าพูดถึงประเด็นนี้เข้าเลยแล้วกันไอ้เชี่ยหนึ่งในประเด็นร้อนเหมือนกันนะแต่ว่ามันโดนหลายๆข่าวกบไปแล้วก็คือเรื่องนี้แหละ เรื่องของอินฟูเบอร์1เมืองไทยได้รับป้ายเกียรติยศเชิดชูจากทางกองทัพไทยด้วยนะว่ามีคุณูปการและประโยชน์ต่อกองทัพขอขอบคุณมากอะไรสักอย่างเนี่ยผมเห็นโพสต์พี่กันน่ะเอามาดูนี้มันมีดราม่าอันหนึ่งก็คือช็อตอาทิตย์นี้ที่พี่กันเนี่ยโชว์อาร์มแบนของทหารเขมรเข้าใจว่าน่าจะไปเอามาจากศพหรือว่าอาจจะเป็นเสื้อของคนทหารที่จับมาได้หรือเปล่าไม่รู้อะแต่ว่าจากบริบทดูเหมือนอาจจะเป็นจากศพแล้วก็มีการเรียกว่ายิ้มแย้มแจ่มใสพูดว่าไม่อยากเลิกหรอจ๊ะนี่แล้วพอโพสต์นี้มันไวรัลไปหลายๆหมื่นไลค์เนี่ยพี่บวงผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่อ่ะจำไม่ได้โดนด่าก็พอสมควรพี่กันก็เลยมีการใช้ AI ในการแก้ภาพพี่บวงเป็นภาพตัวเองร้องไห้นะในโพสต์เดียวกันเนี่ยอันนี้ผมเอามาจากจ่านะจ่าเขาไปแทร็กเลยแล้วว่าไอ้เหี้ยโพสต์เนี่ยมีการแก้ไขโพสต์เป็น10 รอบเดี๋ยวผมจะอ่านตัวอักษรเล็กๆกับหน้า AI นี้ให้ฟังพี่กันแก้ข้อความบอกว่าตอนทหารเขมรเหยียบธงชาติไทยพอพูดก็บอกว่าพวกคลั่งชาติเขมรกดใส่ชาวบ้านเงียบกริบร่างทหารไทยถูกเขมรถ่ายคอนเทนต์เงียบเอาเกราะเอาปืนไปถ่ายทั่วเขมรเงียบกริบแต่พอเห็นกันจอมพลังหยิบอาร์มธงชาติเขมรกรีดฟูมไฟล์เดี๋ยวรอบหน้าจับธงชาติเขมรแล้วร้องไห้ให้นะเทพีสันติภาพอันนี้คือคอมเมนต์จากพี่กันผมว่าอันนี้พี่กันน่าจะเข้าใจผิดไม่ก็ยุ่งเกินเลยไม่เห็นนะทำไมผมว่าคนไทยไม่ได้เงียบนะตอนที่ชาวเขมรทำแบบนั้นน่ะคนไทยน่าจะออกมาประณามกันเยอะนะผมเห็นคนประณามกันเยอะว่าแบบเฮ้ยทำไมเขมรทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
ใช่ แต่ผมเดาว่าพี่กันน่าจะยุ่งอยู่กับการไปสร้างบังเกอร์ อาจจะ ก็เลยไม่เห็น เอ อันนี้ อ พี่กันอาจจะเข้าใจผิด นี่ผมช่วยนิดนึง เพราะฉะนั้นไม่ make sense นะคำกล่าวอ้างอันนี้ แต่เข้าใจได้เพราะพี่กันเขาบอกว่า ไอ้บังเกอร์ที่เขาสร้างเนี่ย มันช่วยเหลือทหารได้เยอะเลย ใช่ โอ้โหเขาใช้คำว่าบังเกอร์ของเขาเลยพี่กันน่าจะแบบต้องไปตระเวนเช็คพื้นที่ไปดูแบบพื้นที่เอง แบบซื้ออิฐซื้อปูนขนไปแล้วก็ก่อปูนฉาบปูนเอง ไม่มีใครมาช่วยเลย เงินตัวเอง พี่กันเหนื่อยแล้ว เงินตัวเอง ไม่มีเวลามาเล่นโซเชียลมีเดียหรอก ก็จริงนะพี่บวงพูดถูกนะ จะไม่เห็นคนไทยออกมาแบบประณาม ขอร้องให้ชาวต่างชาติเห็นถึงสิ่งที่กัมพูชาทำก็เป็นเรื่องปกตินะ สร้างบังเกอร์อยู่ เชี่ยพี่การแม่งคุณอุปการเยอะไม่มีพี่การที่ประเทศไทยมันก็ล่มจมไหม ผมว่าพอดแคสต์ต้นปีหน้าเนี่ย เราเริ่มต้นด้วยการสนับสนุนพี่กันโดยการเอาเบอร์บัญชีพี่กันมาแปะข้างบนด้วยไหม จริงเหรอ เห็นพี่กันแม่งแปะรัวๆเลยเบอร์บัญชีอะ ก็อยากสนับสนุนคนดีช่วยชาตินะพี่บวง แล้วประเด็นนี้พี่บวง ประเด็นของการเอาอาร์มแบนด์ของทหารที่ตายแล้วมายิ้มแย้มแจ่มใสบางคนมองว่าไอ้เชี่ยมึงเอาเรื่องเฮี้ยนี่มามองเป็นเรื่องตลกได้ยังไงวะมึงเส้นมึงมีไหมกับการที่คุณระดมทุนไปช่วยทหารไทยมันก็ส่วนหนึ่งแต่พาร์ทของการเหยียบย่ำทหารเห็นการฆ่าของเพื่อนมนุษย์อีกชนชาติหนึ่งเนี่ยมันจะต้องเป็นเลเวลนี้นี่มันสะท้อนภาพสมัยไอ้เฮียนาซีกระทืบยิวแล้วนะบางคนเขาคอมเมนต์อย่างนี้บางคนก็บอกว่าทำไมมันฆ่าเรามันก็ยังยิ้มได้ทำไมคุณจะยิ้มบ้างไม่ได้พี่การเขามีลั่นวาจานะผมไปเห็นนะเพราะว่าพอกระแสเรื่องนี้มาเนี่ยหลายๆสำนักข่าวก็ไปสัมภาษณ์พี่กันนะแล้วพี่กันก็บอกว่าไอ้พวกนี้พวกแบบว่านั่งอยู่บ้านอย่างเดียวแล้วก็คอมเมนต์แต่ว่าไม่ช่วยอะไรเขาบอกว่าเนี่ยถ้าคุณคิดว่าการกระทำของผมเลวนะผมจะเลวให้กว่าคอมเมนต์อีกนี่คือคำลั่นของพี่กันสรุปพี่กันเป็นคนดีหรือคนเลวเนี่ย เป็นทั้งคนดีและเป็นทั้งคนเลวไงแคลร์ออฟสกิลพี่บุ๋มรู้จักพี่กันสลิงแตก ไอ้คำว่าสลิงแตกนี่มาจากไหนวะ สลิงแตกมาจากไอ้นี่แก๊งพี่ๆที่เขาเคยอยู่ในคุกเขามาเล่าให้ฟังมาภาษาคนคุกเหรอภาษาคนคุกสลิงแตก สลิงแตกแปลว่าอะไรสติแตกเส้นเลือดในสมองแตกแล้วคือแบบว่าทนไม่ได้แล้วคือแบบว่าหลุดประมาณนี้พี่ยังไงกรณีอย่างนี้ถ้ามองให้แฟร์แบบไม่ได้เข้าข้างหรือว่าโจมตีพี่กันการกระทำแบบนี้มันทำได้ไหมในสภาวะสงครามพี่บวงคือถ้าถามว่าทำได้ไหมเนี่ย ผมไม่ตอบแล้วกันผมคิดว่ามันคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแหละสำหรับผมนะในภาวะสงครามแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่ควรทำเราควรหลีกเลี่ยงให้ได้มากที่สุดใช้คำนี้ดีกว่าแต่สุดท้ายมันก็จะเกิดขึ้นเพราะผมรู้สึกว่าเราไม่ควรเป็นฟืนในการที่จะโหมไฟของความคลั่งชาติเราควรจะหลีกเลี่ยงการเป็นฟืนการแบบใส่ฟืนเข้าไปในกองไฟความคลั่งชาตินี้ให้ได้มากที่สุดแต่บางคนไม่งั้นมันปัญหามันไม่จบบางคนเขาบอกว่าความข้างชาติเนี่ยทำให้ชาติรอดนะเรารอดไม่ได้เพราะความข้างชาตินะบางคนเขาภูมิใจโพสต์ผมเป็นคนข้างชาติครับแล้วแบบมีคนกดไลค์ถล่มทลายนะตอนไอ้เหี้ยช่วง2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเรารอดเพราะความข้างชาติเหรอผมคิดว่าไม่นะไม่ใช่นะเราไม่ได้รอดเพราะความข้างชาตินะเรารอดเพราะอะไรเรารอดเพราะเรามีกองกำลังที่เหนือกว่าเขาบุกเข้ามาไม่ได้ใช่คุณคิดว่าถ้าเขาจะบุกเข้ามาจริงๆแล้วกองกำลังเรามันไม่ได้เหนือกว่าเขาอะข้างชาติมันช่วยอะไรวะมันก็แค่วิ่งไปตายบอกว่าถ้าข้างชาติก็แปะตัวเลขกสิกรไปดิแล้วก็ไปสร้างบังเกอร์ไงเนี่ยมันมาจากความข้างชาติพี่บวงไม่ถูกละไอ้เชี่ยเอ้ยลืมไปเลยโหยยอมก็ได้ครับคือทีนี้ผมยอมผมไม่กวนตีละเอาแบบซีเรียสจริงจังนะผมพูดไปแล้วประเด็นนี้แล้วผมว่าครั้งนี้จ่าดราม่าแอดดิกก็ออกมาเตือนดีคือเขาไม่ได้โจมตีหรือแซวหรือล้อหรืออะไร
จ่าพยายามจะเตือนประเด็นเดียวกับผมเลยก็คือ เราไม่ต้องไปทำอะไรแบบนี้มันไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเลยกับการที่จะทำให้ความขัดแย้งหรือความเกลียดชังเนี่ยมันจบลงมันยังไงก็ต้องหาโซลูชันทางการเมืองให้ได้แต่การที่คุณทำแบบนี้เนี่ยมันทำให้คนตั้งคำถามว่าคุณเอาความเกลียดชังนี้ไปใส่ในตัวคนเพื่อที่จะให้กระแสตรงนี้หรือการกระทำของคุณเนี่ยมันได้รับรีแอคชั่นจากผู้คนมากขึ้นได้รับการบริจาคมากขึ้นไหมเป็นคำถามที่หลายๆคนเขาก็ตั้งคำถามอย่างที่สองไม่เหมาะสมในมุมมองของต่างชาติที่มองเข้ามาเพราะว่าพิการตอนนี้เรียกว่าเป็นแทบจะเป็นเหมือนโฆษกของกองทัพแล้วไอ้เหี้ยคือความบ่อยความถี่และความสำเร็จในการขึ้นไปอยู่หน้าข่าวหรือได้รับความสนใจแล้วมันไม่เป็นภาพที่ดีกับการที่เราจะหาจุดร่วมกับประเทศคู่ขัดแย้งในเวทีต่างชาติหรือคอนวินส์ต่างชาติว่าเราไม่ได้อยากให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเราไม่ได้สนุกกับมันแล้วเราพยายามจะหาทางออกที่รวดเร็วที่สุดเพราะว่ามันมีคนที่สูญเสียและบาดเจ็บไม่ใช่แบบพิการที่มีเงินหลั่งไหลเข้ามาในมูลนิธิเยอะแยะมากมายขนาดนั้นแล้วประเด็นที่3ที่ผมเคยพูดไปแล้วก็ต้องพูดอีกความเกลียดชังถูกใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในการควบคุมและเรียกการสนับสนุนจากผู้คนแต่ว่าพอมึงจบทุกอย่างออกไปเนี่ยมึงจะเอาออกจากคนมันเอาออกยากเพราะว่าคนมันไม่ได้มีคนที่มันอ่อนไหวและง่ายที่จะให้ความคลั่งชาติมันเข้าไปในตัวมึงง่ายขนาดนั้นนะมันเวลามันเอาออกมันไม่ง่ายเหมือนตอนเข้าแต่มันยากกว่าแบบเป็นมุมตรงกันข้ามเลยแล้วมันเกิดผลกระทบต่อเนื่องไปในอนาคตกับความสัมพันธ์กับคนที่อยู่แถวนั้นแล้วก็ปัญหาของการเหยียดเชื้อชาติการทำร้ายร่างกายกันแล้วก็ความปลอดภัยของผู้คนคนอื่นในอนาคตไม่ว่าจะเป็นคนเขมรหรือคนไทยความเกลียดชังตรงนี้พอเอาเข้ามาแล้วเนี่ยมันผมเรียกว่ามันเห็นได้จากกระแสว่าพี่กันสามารถได้รับการสนับสนุนเยอะแต่มันไปสร้างผลร้ายในมุมอื่นที่อื่นคนอื่นอันนี้คือในมุมผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าการกระทำเนี้ยผมไม่สนับสนุนแล้วจ่าก็เขียนโพสต์พี่บวงเห็นโพสต์จ่าไหมจ่าโพสต์ไปแล้วล่าสุดเนี่ยจ่าโดนพี่กันบล็อกไปแล้วตอนนี้พี่กันบล็อกเพจจ่าไม่สามารถเข้าไปดูเพจกันจอมพลังได้นะจริงๆจ่าอาจจะชิงบล็อกพี่กันไปก่อนนะอ่ะรู้ได้ไงพี่บวงอ้าวเขาก็นักบล็อกเหมือนกันนะคนเนี้ยเขานักบล็อกเหมือนกันแต่ว่าจังหวะนั้นน่ะเขากำลังแชร์โพสต์มาคอมเมนต์กำลังติอยู่มันดูทรงแล้วมันน่าจะโดนบล็อกก่อนมันโดนชิงบล็อกก่อนดูทรงน่าจะโดนชิงบล็อกก่อนพี่บวงก็เรียกว่าสถานการณ์ตอนนี้อย่างที่หลายๆคนพิมพ์คืออยู่ในจุดที่เตือนไม่ได้หรือเขามีภารกิจที่จะต้อง carry on ตรงนี้โดยไม่สนว่าใครจะเตือนมันมี2แบบนะคนบางคนเนี่ยมันมาทำด้วยใจแล้วพออีโก้สูงเนี่ยมันเหลิงมันเตือนไม่ได้แต่มันมีคนอีกประเภทหนึ่งคือประเภทที่ว่ามึงไม่ต้องไปเตือนหรอกเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันทำเพราะว่ามันมีคำสั่งลงมาอันนี้เป็นการตั้งคำถามหน่วยลากหน่วยลากทำภารกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าที่กันได้ประโยชน์อาจจะมีใครได้ประโยชน์อีกหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าคนส่วนมากคนไทยคนเขมรและความขัดแย้งนี้เสียประโยชน์ในมุมกูถ้าพี่กันมีปัญหากับสิ่งที่ผมพูดตอนนี้ผมขออนุญาตเชิญพี่กันมาที่รายการ Big Bang Podcast มานั่งเคลียร์กันโอเคไหมพี่กันโดยพี่กันบล็อกแล้วบล็อกกูเลยโดยพี่กันบล็อกแล้วเย็ดเมมรายการเชี่ยนี่คนดูไม่เยอะหรอกกูไม่มาหรอกกูไปรายการโหนกระแสดีกว่าเชยรายการกระจอกไอ้พวกเด็กกระโปโล2 คนแล้วมานั่งเกาไข่คุยกันน่ะกูจะมาทำไมเหรอแต่ว่าผมรักพี่กันนะพี่บวงสนับสนุนพี่กันครับจบไปอีก1ประเด็นนะฮะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่หลายสำนักข่าวพูดหลายๆคนพูดแต่ดูเหมือนพี่หนวดจุ๋มกูเนี่ยแม่งไม่ฟังเฮียอะไรเลยก็ถือว่าอาจจะมี
เสียงเล็กๆของเรามันไปไม่ถึงหรอกช่างแม่งพูดไปแค่นั้นถือว่าอย่างน้อยผมได้เตือนคนอื่นแล้วกัน ที่อาจจะเป็นไอ้เชี่ยกูไปกดกูมีความสนุกมากเลยที่บอกไอ้ช่วงที่พี่การแม่งไฮไพป์มานะสิ่งที่กูชอบคือกูชอบไปที่เพจพี่การแล้วกูจะไปกดดูว่ามันมีเพื่อนกูคนไหนบ้างอะที่แม่งมากดไลค์กูอยากทำความเข้าใจความคิดมันแล้วแบบไอ้เชี่ยแต่ละคนอะมันมีความเจ็บใจเล็กน้อยเว้ยเพราะว่ามันมีเพื่อนหลายคนที่กูศรัทธาที่กูรู้สึกว่าไอ้เชี่ยมึงเป็นคนฉลาดไอ้เชี่ยมึงเป็นคนไนซ์นะถ้าพอแบบไปกดแล้วก็แบบแต่กูว่าไม่ได้ไปต่อว่าอะไรเงี้ยนะก็โอเคเขาอาจจะมีมุมอื่นที่เขาอยากสนุกนะแต่มันก็เชื่อมันก็รู้สึกแซดนิดนึง เขาอาจจะแบบว่ากดหัวเราะแบบไอ้เหี้ยพี่การแม่งตลกกว่าอะไรอย่างงี้ป่ะ กดหัวใจ แต่เขาไม่ได้เห็นด้วย กดหัวใจ แบบเนี้ย กดหัวใจ หัวใจ เอ แบ อบ กวนตีนเนี่ยกดแบบเชิงแบบประชด โอ้โหพี่บัวมองโลกแง่ดีเป็นคนน่ารัก เออ ก่อนที่จะไปเรื่องต่อไปมีความเข้มข้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะแต่ว่า เรื่องต่อไปเนี่ย ผมจะชวนคุยประเด็นที่ดังที่สุดใน2 วันนี้ จริงๆแล้วมันควรจะติดเข้าไปในท็อปแรงค์เมื่อกี้ได้พี่บัวของ Talk of the Town แต่ว่าเรื่องมันมาช้ามันก็เลยไม่ได้ถูกเขียนไป อืม ขอบคุณคุณคอสตาริกาคลับนะฮะคลั่งมากก็เป็นญี่ปุ่นช่วง World War II ไง เนี่ยก็นั่นฮะพูดไปก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกโอเค แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเรื่องของพี่โดมกระโปรงใหญ่เนี่ย ผมขอพักเบร ก ก ระโปรงใหญ่จริงหรือเปล่า โอ้ยเหี้ยก้อนพวงขนาดนั้น ถ้าไม่รู้ว่ายัด พี่เคยเห็นของจริงเหรอแบบ ไม่ เป็นแบบเนื้อ ไม่เคย มันอาจจะเป็นกระจับแล้วแบบใส่กล้วยเข้าไปหรือเปล่า เป็นไปได้เป็นทฤษฎีที่เราตั้งได้เพราะเราไม่เห็นจริง เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถสรุปได้ว่าพี่โดมกระโปรงใหญ่จริง พี่โดมปกรณ์ล ไม่ใช่แฟกต์ ำพี่โดมปกรณ์ล มาเป็นลำอะไรก็ว่าไป ำเดี๋ยวพักฉี่แป๊บนึงพี่บงพักฉี่ พักฉี่แป๊บนึงครับ มาฮะ กลับมาต่อ ประเด็นเสียวประเด็นใหญ่ประเด็นร้อน พี่บงเห็นไหมหรือพี่บงนั่งเล่นเกมไม่ได้ดูเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับ พี่โดมมาเป็นล เห็นนะเห็น ำถ้าเกิดใครไม่เห็น นี่เลยภาพนี้ ขึ้นไว้เลย อุ้ยกดผิด อุ้ยเชื่อกดผิดอีกตัวนี้รูปนี้ โพสต์นี้ น่าจะประมาณเมื่อวานนี้เลยพี่บงใช่ป่าววะเมื่อวานนี้ โอ้ยหลายวันแล้ว น่าจะ2-3 วันแล้ว 2 วันเหรอ น่าจะ2-3 วันแล้ว ผมคิดว่าโพสต์พี่ดิวผมจำได้ สำหรับใครที่ไม่ทราบนะ ผมสรุปคร่าวๆก็คือในช่วงเวลานี้เนี่ย เราก็จะเห็นว่าเรามีรัฐบาลรักษาการนะ เรายังไม่มีรัฐบาลจริงๆจังเราใกล้จะถึงวันเลือกตั้งแล้วก็มีหลากหลายพรรคการเมืองออกมาทำแคมเปญรณรงค์มีการดีเบตอะไรนะฮะ ซึ่งหนึ่งในข่าวสารบ้านเมืองที่เราเห็นตอนนี้ก็คือว่า ลูกของคุณหญิงหน่อย หรือคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เนี่ย ก็
มาลงสมัครเลือกตั้งก็เรียกว่าเป็นเด็กวัยรุ่นวัยใสนะฮะเป็นความหวังของคนรุ่นใหม่น้องเขาชื่ออะไรนะผมจำชื่อไม่ได้จำไม่ได้เหมือนกันน่ะน้องเขาชื่ออะไรนะทางบ้านจินนี่น้องจินนี่เรื่องบอกว่าเป็นผู้ช่วยหาเสียงเฉยๆนะเอ้าเขาไม่ได้ลงเหรอไม่ได้ลงเป็นผู้ช่วยหาเสียงมาช่วยแม่หาเสียงเฉยๆโอเคขออภัยฮะขออภัยคุณจินนี่โอ้โหคุณจินนี่ช่วยแบบช่วยยับเลยนะไปทุกเวทีเลยนะก็ถือว่าช่วยแม่เต็มที่เพราะว่าคุณหญิงก็ยังมีพรรคการเมืองอยู่ผมขออนุญาตแก้น้องจินนี่ไม่ได้มาลงสมัครนะแต่มาช่วยหาเสียงประเด็นมันไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นเลยอันนั้นคือเกริ่นประเด็นคือว่าไอ้ชี้พี่ดิวเราเนี่ยพี่ดิววีรวัตรดิวเนี่ยเจ้าเก่าเจ้าเดิมชอบโพสภาพเสวเนี่ยก็เอารูปของน้องจินนี่มาโพสแล้วก็เขียนว่าแม่หน่อยครับซึ่งปกติไม่มีปัญหาอะไรนะไม่ได้มีความผิดอะไรแต่ว่ามันมีคอมเมนต์หนึ่งที่อยู่ด้านล่างนี้แล้วถ้าไหลทางบ้านไม่เห็นผมซูมเข้าไปนี่เลยฮะพี่โดมปกรณ์ลำเนี่ยพิมพ์ว่าดูไปดูมาเริ่มเงียบแล้วนะเฮียอ้าวเชี่ยดารารูปหล่อพ่อรวยตัวท็อปของประเทศไทยพิมพ์ว่าดูไปดูมาเริ่มเงียบแล้วนะเฮียก็ถ้าเกิดว่าให้มึงจินตนาการตอนพิมพ์เนี่ยก็คือแบบเจียวตั้งแล้วอย่างเงี้ยหรือยังไงมันต้องเป็นสภาพยังไงพี่ผมถึงพิมพ์อย่างเงี้ยออกมาคือผมคิดว่ามันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นบางทีอาจจะแบบว่าแค่แบบอยากจะพิมพ์แบบเด็กเหอหมอยพิมพ์ผมมองอย่างนี้ก็เป็นไปได้ผมมองอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้พูดไปถึงว่าเขาต้องการจะคุกคามหรือว่าอะไรอย่างนั้นนะคือมันมองในมุมที่ว่าพี่โดมอยากจะบิ้วภาพลักษณ์เป็นเหมือนหนุ่มเพลย์บอยเป็นหนุ่มแซวสาวเพราะว่าเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเทรนด์ใน Facebook เนี่ยถ้ามันมีโพสต์จังไรหนุ่มแซวสาวเนี่ยมันได้รับการยอมรับเยอะมันได้รับความสนใจเยอะใช่พูดตรงๆตอนนี้มันเป็นเทรนด์ใน Facebook เลยเป็นแบบหนุ่มแนวแบบเพลย์บอยเล่นกับสาวเยอะมันมีเยอะมากแล้วพี่ดิวก็เป็นคนหนึ่งที่หลายๆคนติดตามใน Facebook ไม่ว่าจะวงการไหนมันก็ต้องเห็นพี่ดิวโพสต์รูปสาวโพสต์รูปอยากเย็ดตื่นขึ้นมาเช็ดชี้อะไรพี่ดิวก็สไตล์เนี่ยแล้วมันกลายเป็นว่ากูก็เลยเดาว่าพี่โดมอยากเอาภาพเนี้ยกระแสไปด้วยเข้ามาในตัวเองว่ากูเป็นหนุ่มเพย์บอยที่แซวสาวแต่ว่าไม่รู้ไปทำอีท่าไหนมันไม่เข้ามันเหมือนเล่นมุกแต่ว่ามันเล่นแบบผิดจังหวะผิดวิธีผิดน้ำเสียงนึกออกปะใช่มันก็แป๊กไงใช่มันแบ็คไฟร์ไงมุกมันแบ็คไฟร์ใช่ผมเดาผมคิดว่ามันน่าจะเป็นประมาณนั้นใช่คือผมไม่ได้บอกว่าเป็นแฟกต์แต่ผมคิดเหมือนกันเลยว่ามันไม่ได้มีความรู้สึกว่าไอเชี่ยคนอย่างพี่โดมมันจะไปไล่เย็ดคนมั่วซั่วอะไรประมาณนั้นหรอกมันก็คือฟีลเดียวกับพี่ดิวแหละแต่ว่าพี่โดมมันเล่นแล้วมันไม่ตลกแล้วมันไม่เข้าคาแรคเตอร์เขามันไม่เข้าเฮี้ยอะไรเลยแล้วก็เลยกลายไปว่ามันก็เลยดูหยาบคายมันเป็นลักษณะนั้นแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยมาสักพักหนึ่งแล้วนึกภาพออกไหมคือก่อนหน้านี้เป็นแบบภาพลักษณ์แบบเทพบุตรรอกอดแฟนแต่งงานกับเมทัลเมทัลก็เด็ก A-Back เราพี่วงเดินไปเดินมาเคยเห็นอยู่แล้วก็แบบว่าเคยโพสต์ว่ารักแฟนชีวิตผมมีแฟนคนเดียวแล้ววันนี้มาเปลี่ยนลุคแบบนี้มันเหมือนกับว่ามึงเคยเป็นนักวิชาการหรือเป็นนักเทศแล้วมึงจะสลับร่างกายมาเป็นพิเศษเลยมันแบบเชี่ยคนมันปรับตัวตามไม่ทันด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือน้องเขาไม่เล่นด้วยอันนี้คือประเด็นใหญ่คือเจ้าตัวเขาไม่ได้เป็นคนสายนั้นคุณต้องเข้าใจว่าผู้หญิงมีหลากหลายมากมีทั้งผู้หญิงที่อยากให้คนมาคุกคามทางเพศเพราะว่ามันเพิ่มความเสวมันเพิ่มการยอมรับอันนี้ก็มีผมก็ไม่ได้บอกว่ามันผิดผู้ชายก็มีเยอะแต่มันก็มีคนอีกจำนวนมากที่เขารับเรื่องพวกนี้ไม่ได้แล้วเขามองว่ามันเป็นอันตรายทีนี้มันเลยกลายมาเป็นว่าเรื่องมันเป็นประเด็นเพราะทั้งสองคนต่างก็มีชื่อเสียงแล้วมันกลายมาเป็นว่าก่อนที่พี่โดมจะมาเล่นมุกที่ไม่ฮาไอ้เหี้ยแบบเนี้ย1 วันมีการแก้กฎหมายเกี่ยวกับความผิดทางเพศที่เพิ่งแก้แบบว่าสดๆร้อนๆคนอื่นเขายังไม่ได้ทำคอนเทนต์เลยนะตอนแรกผมเห็นทางบ้านเขาส่งมาแล้วเป็นนักกฎหมายเขาสรุปแล้วผมคิดว่าไอ้เชื่อประเด็นนี้
มันก็น่าพูดนะแต่ว่ามันต้องเอาประมวลกฎหมายมานั่งอ่านคนมันจะเบื่อป่ะวะแต่พอมันมีพี่โดงออกมาเป็นพรีเซนเตอร์เท่านั้นแหละพี่วงมันเลยต้องมาสนใจแล้วว่าไอ้เชี่ยมันแก้อะไรบ้างเราต้องระวังมากน้อยแค่ไหนและประเด็นที่สำคัญก็ที่คือคนตั้งคำถามว่ามันจะถูกใช้เป็นอาวุธได้ไหมเพราะว่ามันมีความเซนซิทีฟในการใช้วิจารณญาณในการตัดสินกับคำว่าคุกคามเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองอ่านคำสรุปละกันเกี่ยวกับการแก้กฎหมายได้เดี๋ยวผมจะมาถามพี่โบ่งทีหลังเรื่องนี้ว่าประเด็นที่1พฤติกรรมของพี่โดมกับประเด็นที่2กฎหมายใหม่นี้มีข้อดีข้อเสียมากน้อยแค่ไหนหรือว่าจะต้องปรับแก้ตรงไหนหรือไม่ควรมีมากกว่ากันพี่โบ่งจะเติมอะไรไหมก่อนที่ผมจะไปเรื่องกฎหมายพี่โบ่งหน้าแบบอยากพูดว่าอะไรตอนนี้ยังไม่มียังไม่มีนะเราค่อยๆไปนะอันนี้ผมขออนุญาตคุณสมิธฟาซิซอนนะคือมันมีคนเขียนสรุปเยอะมากผมไม่รู้ว่าจะเลือกเอาไหนผมก็เลือกเอาสักอันหนึ่งที่ผมอ่านแล้วผมเข้าใจได้นะอันนี้สรุปประเด็นสำคัญของประมวลกฎหมายอาญาที่เกี่ยวกับความผิดทางเพศที่เพิ่งมีการแก้ไขไม่ได้เป็นกฎหมายเติมใหม่นะมันเป็นการแก้ไขให้กลับไปเหมือนเดิมส่วนหนึ่งและมีส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาซึ่งเป็นส่วนของอินเทอร์เน็ตถ้าผมจำไม่ผิดไอ้กฎหมายเนี่ยผมเคยอ่านในไลฟ์เมื่อนานมาแล้วอันนั้นตอนที่เขาล่างแล้วเขายื่นตัวเก่าคิดว่าจะตัวเดียวกันปะไหนพี่โบอ่านเมื่อไหร่ประมาณ 2-3 เดือนก่อนคือตอนนั้นอาจจะอยู่ในช่วงยืดแล้วตัวนี้เพิ่งผ่านใช่พี่โบน่าจะตัวเดียวกันถ้าผมจำไม่ผิดนะจากความจำผมเนี่ยมันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นคือคนกลัวไปเกินจริงตามความรู้สึกผมนะพอผมเข้าไปอ่านรายละเอียดแต่ว่าพี่บิ๊กลองอ่านโพสต์สรุปก่อนก็ได้โอเคสิ่งที่บุคลากรทางการแพทย์และคนทั่วไปควรรู้ครับต้องเป็นบุคลากรทางการแพทย์ด้วยแล้วคนทั่วไปไม่สามารถดูรูปได้ตามพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาด้านล่างนะผมไม่ต้องไปดูว่ามันเยอะมากจะได้ว่ามันเกี่ยวกับหมอด้วยขอเกริ่นสั้นๆข้อแรกข้อ1ขอเกริ่นสั้นๆว่ากฎหมายอาญาเกี่ยวกับความผิดทางเพศเป็นกฎหมายที่แก้ไขบ่อยมากถ้าเทียบกับกฎหมายอาญาอื่นๆเช่นกรณีนิยามของการกระทำชำเราที่มีการแก้ไขเมื่อปี 2550 2562 และล่าสุดนี้ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีเป็นการปรับให้ทันยุคสมัยล่าสุดนี้เป็นผมเข้าใจว่าเป็นสสของพรรคส้มที่ยื่นกฎหมายตัวใหม่นี้เข้ามาบางคนเห็นด้วยบางคนไม่เห็นด้วยนะก็แล้วแต่ที่ควรจะคิดข้อที่2โดยล่าสุดมีการเปลี่ยนนิยามของการกระทำชำเราเป็นดังนี้การกระทำเพื่อสนองความใคร่ของผู้กระทำโดยการใช้อวัยวะเพศของผู้กระทำล่วงล้ำอวัยวะเพศทวารหนักหรือช่องปากของผู้อื่นหรือการใช้อวัยวะอื่นของผู้กระทำหรือวัตถุล่วงล้ำอวัยวะเพศหรือทวารหนักของผู้อื่นหมายความว่าอวัยวะเพศมึงแล้วไปกระทำกับจู๋จิ๋มเขารูตูดเขาหรือปากเขาหรือการให้อื่นมันแยกเป็น2ประเด็นคือถ้าจะอธิบายให้ง่ายๆเลยถ้ามึงใช้จู๋ไปแย่จิ๋มไปแย่ตูดหรือปากเขาอันนี้เข้าข่ายหรือถ้ามึงไม่ได้ใช้จู๋มึงใช้อย่างอื่นก็คือมึงใช้นิ้วหรือมึงอาจจะใช้กล้วยเข้าจิ๋มหรือเข้าตูดเขาอันนี้ก็ถือว่าล่วงละเมิดแต่ถ้าเอานิ้วล้วงเข้าปากไม่นับไอ้ที่พี่บิ๊กอ่านเมื่อกี้มันคือตรงนั้นแล้วมันเลยเกี่ยวกับหมอไงว่าไอ้ตรงนี้มันเข้าข่ายหรือเปล่าหมอตรวจช่องคลอดผู้หญิงหมอผู้ชายแบบนี้มันเข้าข่ายไหมไอ้ตัวข้างบนเขาถึงได้เขียนว่ามันเกี่ยวกับหมอด้วยว่าต้องระวังแพทย์นะฮะผมจำได้นี่ผมอ่านผมจำได้หรือการให้ผู้อื่นกระทำกับผู้กระทำในลักษณะเดียวกันหมายความว่า vice versa เขาทำกับเราเพราะว่ามันต้องสอดใส่แล้วถ้าเกิดสมมุติผมเป็นจิ๋มอย่างเงี้ยผมมีจิ๋มอย่างเงี้ยแต่ผมไม่ได้สอดใส่ผมเอาจิ๋มไปถูหน้าพี่บวงเงี้ยได้ไหมอย่างนี้ถือว่ากระทำชำเราไหมมันก็ถือว่าเข้ามาในปากนะไม่เข้าเดี๋ยวผมถูอยู่ตรงเนี้ยถูปากไม่ผมถูแก้มก็ไม่เป็นไรเหมือนเอาจูไปถูแก้มก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้เข้าปากมันไม่เข้ากระทำชำเราถ้าแปลตรงตัวไงถูกป่ะแต่มันไม่เข้ากระทำชำเราแต่มันไปเข้าอย่างอื่นไหมพี่บวงอาจจะไปเข้าอนาจารแทนอะไรประมาณนี้อาจจะไปเข้าอนาจารแต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงแล้วเอานิ้วมาแย่ตูดผู้ชายมันก็เข้าไงเพราะรูตูดนี่คือเอาอะไรมาแย่ก็นับหมดห้ามแย่แต่ห้ามแย่ถ้าเป็นจักรแล้ไม่เข้ากระทำชำเราแต่ไปเข้าอย่างอื่นอาจจะไปเข้าอนาจารแทนเพราะฉะนั้นมันจะแบ่งว่า
กิจกรรมของคุณที่เข้าคุกคามมันมีกระทำชำเรากับคุกคามอ๋อโอเคไอประเด็นเนี้ยมันแยกกันกระทำชำเรากับคุกคามมันคนละอันอ่านต่อนะแต่การให้ผู้อื่นกระทำการดังกล่าวนั้นไม่รวมถึงกรณีที่ผู้อื่นใช้อวัยวะอื่นหรือวัตถุล่วงล้ำอวัยวะเพศหรือทวารหนักของผู้กระทำทั้งนี้อวัยวะเพศให้หมายความรวมถึงอวัยวะเพศจากการผ่าตัดอันนี้ส่วนเติมจิตวิทยาศาสตร์หรือจูวิทยาศาสตร์ก็คือเขานับด้วยเพื่อให้แบบคุ้มครองเพศทางเลือกด้วยเพราะก่อนหน้านี้กฎหมายเก่ามันไม่มีก่อนหน้านี้ไม่คุ้มครองจิตวิทยาศาสตร์นะพี่บงนับเป็นหนังไข่อันนี้คือเพิ่มมาถ้าเกิดเขาไม่นับก่อนหน้านี้จิตวิทยาศาสตร์ไม่นับเป็นจิ๋มเนี่ยแล้วเขานับเป็นอะไรผมก็ไม่ทราบไม่ได้ไปอ่านข้อกฎหมายอันเก่าแต่ว่าแล้วพี่บงคิดว่าอย่างน้อยมันแก้มาให้ครอบคลุมอวัยวะเพศจากการผ่าตัดนี่ถือว่าครอบคลุมดีไหมก็ครอบคลุมดีแล้วนะมันก็ไม่มีอย่างอื่นแล้วป่ะตอนเนี้ยข้อ3นะจะมีอะไรอีกมันไม่มีแล้วปัจจุบันการเปลี่ยนนิยามกระทำชำเราจะไปใกล้เคียงนิยามของปี2550หมายความว่าย้อนกลับไปใช้กฎหมายเก่าก่อนหน้านี้กระทำชำเราเป็น2วิธีคือใช้อวัยวะเพศล่วงล้ำ3ช่องทางอวัยวะเพศทวารหนักช่องปากเหมือนก่อนแก้ไขอันที่2ใช้อวัยวะอื่นหรือวัตถุล่วงล้ำช่องทาง2ช่องทางคืออวัยวะเพศหรือทวารหนักอันนี้เพิ่มเติมมาจะใกล้เคียงกับนิยามของ250อันนี้แปลว่าอะไรพี่บวงก็ไอที่บอกไงถ้าเป็นรูตูดหรือรูจิ๋มเนี่ยคือไม่ต้องเป็นจูเสียบเข้าไปแต่เป็นวัตถุอื่นเป็นจูปลอมเป็นดิวโดเป็นอะไรหรือเป็นนิ้วก็ถือว่าเข้าข่ายแล้วอันนี้คือที่พี่บวงบอกข้อที่4แต่มีเรื่องที่เพิ่มขึ้นมาแล้วน่าสนใจ2เรื่อง1อวัยวะเพศให้รวมถึงอวัยวะเพศจากการผ่าตัดนี่ผู้อ่านไปแล้ว2มีการลงโทษกรณีให้ผู้อื่นกระทำกับตนเช่นผู้หญิงวางยาแล้วจับมัดผู้ชายแล้วผู้หญิงไปมีเพศสัมพันธ์ทางช่องคลอดหรืออมอวัยวะเพศชายก็ทำให้ผู้หญิงเป็นผู้กระทำได้เพราะถือว่าเข้าข่ายล่วงละเมิดทางเพศแล้วก่อนหน้านี้มันไม่ cover เหรอวะไอ้เหี้ยกรณีแบบนี้มันก็ต้อง cover ไม่น่านะคือไงก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่ามึงโดนผู้หญิงจับล็อกแล้วเขาดูดกระเจียวมึงถือว่าก็ถ้าอ้างอิงจากโพสต์นี้แสดงว่ามันไม่ cover แต่ถามว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงก็ต้องบอกว่าก็ต้องไปอ่านฉบับเก่าถ้าอยากจะรู้อะไรจริงๆอันนี้ก็เรียกว่าผู้หญิงที่ไปล่วงกิจกรรมทางเพศกับผู้ชายก็ถือว่ากระทำชำเราแล้วขอบคุณคุณฟรีไลโก้นะฮะผู้สนับสนุนใหม่ข้อ5ครับผมว่าข้อ5นี่คือประเด็นสำคัญของพี่โดมนอกจากนี้กฎหมายล่าสุดยังเพิ่มเรื่องสำคัญคือการลงโทษเรื่องการคุกคามทางเพศเรามาเข้าเรื่องคุกคามเพราะว่าไอ้ก่อนหน้านี้มันเป็นเรื่องของการกระทำชำเราที่มีการแก้นี่คือคุกคามใช่อย่างที่บอกมันแยกกันมาดูเรื่องคุกคามทางเพศคุกคามทางเพศหมายความว่ากระทำโดยทางกายวาจาส่งเสียงการแสดงอากัปกิริยาท่าทางการติดต่อสื่อสารการเฝ้าดูการติดตามรังควานหรือกระทำด้วยประการใดๆรวมถึงกระทำด้วยระบบคอมพิวเตอร์อุปกรณ์โทรคมนาคมหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แสดงผลให้เข้าใจความหมายได้ต่อผู้อื่นอันมีลักษณะส่อไปในทางเพศโดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นทำให้เกิดความรู้สึกทำให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญอับอายถูกเหยียดหยามหวาดกลัวหรือได้รับความไม่ปลอดภัยในทางเพศอันนี้คือส่วนของคำว่าคุกคามทางเพศก็หมายความว่ามีบุคคลทำผิดจะทำอะไรก็แล้วแต่ใช้เสียงใช้เหี้ยอะไรก็ตามทำกับอีกคนนึงไม่ว่าจะช่องทางไหนไม่ว่าจะต่อหน้าหรือผ่านทางออนไลน์ทางโพสต์ทางเม้นต์เนี่ยแล้วบุคคลนั้นที่โดนทำเนี่ยเขาเดือดร้อนรำคาญอับอายถูกเหยียดหยามหวาดกลัวหรือไม่ได้รับความปลอดภัยถ้าเข้า3องค์ประกอบนี้พี่บวงมึงคุกคามทางเพศยกตัวอย่าง
การโทรส่งไปทำเซ็กโฟนการแอบถ่ายใต้กระโปรงการสำเร็จความใคร่ต่อหน้าคู่กรณีการโชว์อวัยวะเพศต่อหน้าคู่กรณีการส่งภาพอวัยวะเพศของตัวเองในแชทเพื่อคุกคามคู่กรณีหรือการกระทำในลักษณะสตอกเกอร์จะเข้าข่ายการคุกคามทางเพศทั้งสิ้นมันก็เริ่มมีคำถามแล้วผมรู้แล้วช่องแชทนี่เริ่มมีคำถามแล้วเฮ้ยไอเชี่ยแล้วเมื่อไหร่มึงจะรู้สึกเดือดร้อนและอับอายและถูกเหยียดหยามแล้วหวาดกลัวเรื่องพวกนี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่ยากในการตัดสินแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราเก็บประเด็นนี้เอาไว้ตอนท้ายเราอ่านก่อนข้อที่6การคุกคามทางเพศจะมีโทษและวิธีการจัดการตามมาตราแต่ที่น่าสนใจคือศาลสามารถสั่งจำเลยให้ออกห่างจากคู่กรณีได้และสั่งให้ควบคุมข้อมูลลบข้อมูลได้โดยถ้าไม่ทำตามจะมีโทษข้อที่7การเปลี่ยนเรื่องการคุกคามทางเพศนี่ถือว่าดีเพราะสมัยก่อนการคุกคามทางเพศเช่นเจอกันบ่อยๆเราเห็นแบบการถ่ายใต้กระโปรงหรือสตอกเกอร์เนี่ยจะเป็นแค่ละหูโทษตามมาตรา397ซึ่งถือว่าโทษน้อยมากเปรียบเทียบปรับแล้วจบก็มีพอเปลี่ยนมาเป็นแบบปัจจุบันก็เรียกว่าอกสั่นขวัญแขวนกันเลยทีเดียวเพราะอะไรเรามาดูสรุปอันนี้ง่ายๆเดี๋ยวผมขออนุญาตไปภาพที่2เรื่องโทษนี่พี่บวงมาจากไทยรัฐเช็ค5พฤติกรรมคุกคามทางเพศกฎหมายใหม่โทษหนักขึ้นถ้ากระทำแบบเจอต่อหน้านะพี่บวงใช้วาจากระทากทามหมายความว่าพี่บวงเดินแล้วพี่บวงแซวเอาน้องจิ๋มสวยจังเลยน้องจิ๋มเอามาเป็นกีบเลยนะอย่างนี้แซววิจารณ์หุ่นจ้องมองหรือแม้กระทั่งผิวปากวิดวิวไอ้เหี้ยไม่ได้แล้ววิดวิววิจารณ์หุ่นก็ไม่ได้เหรอวิจารณ์หุ่นแต่ว่าคือมึงวิจารณ์ได้แต่ถ้าเกิดวิจารณ์แล้วเขารู้สึกอับอายหรือรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้วอย่างเช่นบอกโหน้องจิ๋มสวยเลยนะอย่างงี้คุก1 ปีปรับ 20,000 บาทแล้วถ้าสมมติวิจารณ์แบบโหน้องอ้วนขนาดนี้เขายังไม่พังเหรออย่างนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ได้คุกคามทางเพศแต่ว่าเขารู้สึกอับอายไหมแต่มันรู้สึกอับอายนะนี่มันจะเริ่มยากแล้วพี่บวงไม่ใช่เรื่องทางเพศมันเริ่มยากแล้วนี่ไงคำถามมันเลยมีกันเยอะไงนี่คือทางวาจาและท่าทางเมื่อเจอกันต่อหน้านะ1 ปีนะปรับ 20,000พี่บวงอันนี้ที่สำคัญประเด็นของพี่โดมคุกคามทางออนไลน์ไอ้พวกแชทหื่นแชทเสวส่งรูปกระเจียวส่งรูปกระโปงเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อพี่บวงจะมาถ่ายรูปแบบTikTokเรียวแล้วโชว์หนังไข่มาเนี่ยโดนนะไปบอกพ่อแล้วพี่บวงเตือนคุณพ่อผมไม่เคยทำอยู่แล้วไม่เคยทำนะไม่เคยทำพ่อผมส่งแค่แบบสวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารแชทดอกไม้ทางออนไลน์แชทหื่นส่งรูปโป๊พี่หมื่นฟังนะส่งรูปกระเจียวนะหรือคอมเมนต์คุกคามมาแล้วพี่บวงคอมเมนต์คุกคามโทษหนักกว่ากระทำซึ่งหน้าพี่บวง3 ปีปรับ 60,000ไอ้เหี้ย3 ปีนี่หนักนะไอ้เชี่ยขังแบบลืมชีวิตนะประเด็นที่3คือคุกคามทางร่างกายเริ่มมีการแตะมีการเอากระเจียวไปโดนหรือว่าถ้าเป็นหนังโป๊ญี่ปุ่นนี่จะเห็นชัดเลยพวกยืนเบียดอยู่บนรถไฟพี่บวงกดดูบ่อยผมรู้แล้วเอาเจียวไปดุนถ้าคุกคามทางร่างกายเนี่ยมันนับไหมในนี้เขาไม่มีเขียนไว้ถือว่าทางร่างกายไหมเดี๋ยวมันจะต้องไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมอันนี้ผมให้ดูคร่าวๆก่อนว่ามันมีแบ่งเป็นอะไรบ้างแต่จับรูปคำโดยไม่ยินยอมถ้ามีใครมาจับกระเจียวผมนะผมบอกเลยนะไปเที่ยวสงกรานต์นะจับกระเจียวไอ้เหี้ยมันก็พิสูจน์ยากมันนะคุก1 ปีปรับ 20,000เนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่าคุกคามทางวาจากับคุกคามโดยการไปจับของเขาเนี่ยโทษเท่ากันนะไอ้เหี้ยโทษเท่ากันแต่ถ้าเกิดว่าเป็นทางโลกออนไลน์นี่หนักกว่าข้อที่4ใช้อำนาจข่มไอ้พวกข้าราชการหัวควยไอ้ข้าราชการไล่เย็ดหมาหรืออะไรพวกเนี้ยเจ้านายครูอาจารย์ผู้บังคับบัญชานะมึงไปเตาะครูชั้นผู้น้อยเลขาพาโลงนะถ้าคุณมีอำนาจแล้วคุณกระทำการคุกคามทางเพศ3 ปีปรับ 60,000หนักกว่าคนธรรมดาทั่วไปถ้ามึงมีอำนาจนี่โอเคเข้าใจได้อันสุดท้ายการกระทำต่อเด็ก
อายุต่ำกว่า15ปีโทษหนักสุดและไม่สามารถยินยอมไม่สนความยินยอมคือเด็กจะยินยอมก็ไม่ได้คุก5 ปีปรับ 100,000แล้วเท่าที่ผมอันนี้มันเป็นเรื่องแบบว่าไอเรื่องของเด็กนี้มันมีอยู่แล้วเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นคดีอาญาแล้วแต่ว่ามันเป็นคดีอาญาที่ยอมความได้ถ้าเกิดขึ้นนี้หมายความว่าถ้าพี่โดมไปขอโทษคดีอาญามันยอมความไม่ได้ไม่ใช่เหรอมันขึ้นอยู่กับว่าเป็นคดีอาญาประเภทไหนพี่บวงผมไปนั่งถามทนายมาแล้วในกรณีของการอาญาคือโดนหมดมึงต้องเป็นอาญาแผ่นดินมึงถึงจะโดนหมดอย่าง112เนี่ยโดนหมดคำว่าอาญาแผ่นดินในกรณีของการคุกคามทางเพศเนี่ยยังเป็นอาญาธรรมดาที่สามารถยอมความได้แต่ถ้าเป็นกรณีทำกับเด็ก15เนี่ยต่ำกว่า15เนี่ยไม่ได้นะอันนี้ยอมความไม่ได้ยังไงเป็นอาญาแผ่นดินแต่คุกคามนี่ไม่นับหมายความว่ามันก็อาจจะมีกรณีที่อย่างที่เราเคยเห็นในเมืองนอกเช่นมึงฟ้องแล้วเขาต้องจ่ายเงินปิดปากเพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่การฟ้องแพ่งถ้ามึงฟ้องแพ่งไม่ได้ไม่มีค่าใช้จ่ายเนี่ยมึงสามารถทำคดีสมมุติว่าเราพูดถึงกรณีผู้หญิงที่หรือว่าผู้ชายก็ได้ที่เป็นคนที่ต้องการหาประโยชน์จากกฎหมายนี่ก็คือมึงมีหลักฐานของการคุกคามทางเพศที่มันเข้าข้อพวกนี้แล้วมึงเอาไปฟ้องแล้วมึงรอให้เขามาเจรจายอมความแล้วก็จ่ายเงินก็สามารถเป็นช่องทางในการหาเงินได้นะฮะถ้าเกิดว่าอีกหนึ่งข้อมูลนะของทางไทยรัฐอีกนิดหน่อยเราอยากจะเข้าใจให้ตรงกันเกี่ยวกับ sexual harassment ในนิยามใหม่รวมถึงวาจานะเนี่ยเขาบอกท่าทางเนี่ยจ้องมองหรือผิวปากพี่บัวเมื่อกี้ถามใช่ไหมถ้ามึงแซวถ้ามึงวิจารณ์หรือมึงจ้องมองหรือมึงผิวปากทำแบบนี้แล้วอีกบุคคลหนึ่งรู้สึกว่ามันทำให้เขาอับอายหรือเป็นอันตรายแล้วไม่ปลอดภัยทางเพศอย่างนี้ผมสบายเลยพี่บิ๊กพี่บวงสบายผมออกไปข้างนอกชอบมีผู้หญิงมาจ้องผมเลยแต่พี่บวงต้องพิสูจน์ให้เห็นนะว่าพี่บวงรู้สึกเป็นอันตรายจากการจ้องมองเขาต้องมีหลักฐานนะแล้วมันจะหาหลักฐานยังไงเนี่ยมันยากตรงนี้เพราะว่าผมเห็นพี่โลเขียนเรื่องนี้พี่โลบอกว่าไอ้เรื่องพวกนี้เวลาจะเอาผิดกันในชั้นศาลเนี่ยมันต้องพิสูจน์กันจนสิ้นสงสัยซึ่งโอ้โหคือหลักฐานมึงต้องค่อนข้างแน่นในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะกลายเป็นว่าอะไรที่มันไม่ได้แบบว่ามีหลักฐานอย่างบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นความผิดซึ่งหน้าเนี่ยถ้ามึงไม่มีกล้องมึงก็ต้องมีพยานไม่งั้นยากเลยพี่บวงหรือพยานของการทำร้ายร่างกายไอ้เรื่องของการแซวหรือผิวปากเนี่ยมันจะพิสูจน์กันยากไงหมายความประมาณนั้นอย่างนี้คือถ้าผมไม่มองนมคนอื่นมันก็ไม่มีหลักฐานใช่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีหลักฐานเนี่ยเขาก็เอาผิดพี่บัวไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าพี่บัวกำลังจ้องนมเขาแล้วเขาเอากล้องเข้ามาแอบถ่ายไอ้หนวดไอ้เวนแน่เห็นนะแล้วถ้าสมมุติว่าผมแบบสายตาสั้นผมไม่ได้มองเขาผมเห็นเป็นเบลอแต่ว่าแบบเขาเห็นว่าผมมองเขาอยู่เขาคิดว่าผมมองเขาแล้วเขาก็เอากล้องมาถ่ายอย่างนี้เขาก็ฟ้องผมได้ดิทางนั้นนี่ถ้าสมมติในความเป็นจริงผมสายตาสั้นแล้วผมลืมเอาแว่นไปนี่แหละแบบนี้ก็ซวยดินี่แหละมันคือความยากในการทำความเข้าใจเพราะว่ามันมีข้อดีเยอะแต่ว่าแม้มันจะไปไม่ถึงขั้นจบศาลหรือชนะในชั้นศาลน่ะแต่มันจะมีคดีเยอะมากพี่บวงเพราะว่าบางครั้งเนี่ยพอมึงใช้ความรู้สึกเป็นตัวตัดสินว่าแบบนี้อับอายแบบนี้มึงมองนมกูหรือเปล่าหรือตามึงสั้นเนี่ยมันก็จะยากครับพี่บวงว่าอย่างน้อยคือมันต้องเป็นเรื่องเป็นราวก่อนคือตาท่านน่าจะพิสูจน์กันได้อยู่แล้วล่ะพิสูจน์ได้แต่พิสูจน์ว่าอับอายเนี่ยมันพิสูจน์ยังไงวะก็ต้องอ้างความรู้สึกของเจ้าตัวไหมเจ้าตัวบอกว่าอับอายทางนี้เขาบอกว่าลองดูรูปแบบพฤติกรรมเราจะได้เข้าใจบริบทมากขึ้นคือต้องอธิบายอย่างนี้ว่าไอ้เรื่องคุกคามทางเพศเนี่ยมันเป็นกฎหมายใหม่มันยังไม่มีเคสสตัดดี้เลยเรายังไม่รู้เลยว่าแบบไหนผิดแบบไหนได้แบบไหนเข้าก็เนี่ยเพิ่งจะมีพี่โดมปกรณ์ลำของเราเนี่ยกำลังจะเป็นเคสแรกที่จะประเดิมว่าพิมพ์แบบเนี้ยมึงโดนไหมเพราะเราก็ยังไม่รู้ว่าพี่โดมจะโดนหรือเปล่าหรือเป็นแค่การแซวปกติไม่ได้เกิดคือทางน้องเขาก็ไม่ได้ออกมาบอกว่าจะฟ้องไหมฟ้องไปแล้วพี่บวงออกมาบอก
เอาฟ้องไปแล้วเหรอน้องเขาออกมาบอกแล้วเหรอผมไม่ทราบไงรู้สึกว่าจะเดินเรื่องฟ้องแล้วผมเห็นคนส่งเข้ามาในบิ๊กบวงกรุ๊ปก่อนที่ผมจะขึ้นมาใช่ไหมรู้สึกว่าส่งตัวแทนพรรคไปฟ้องแล้วพี่บวงแต่จะยอมความหรือเปล่าอีกเรื่องนึงแต่ไปฟ้องแล้ว เพราะว่าทำในนามพรรคเลยพี่บวงอ่ะเราศึกษาเพิ่มตรงนี้เพิ่มเติมเล็กน้อยนะอะไรวะเนี่ยการคุกคามทางวาจาหมายถึงพูดจาแทะโลมวิจารณ์สัดส่วนหรือถามเรื่องเพศโดยไม่จำเป็นการคุกคามด้วยท่าทางคือจ้องมองแบบโลมเลียนี่คำศัพท์ทางกฎหมายมาแล้วก็คือต้องจ้องมองแบบโลมเลียมึงต้องแบบหิวกระหายหรือแบบดูโรคจิตทุกคนมองได้หมดว่าแค่แบบอย่างงี้ก็เฉยๆแบบนี้ถ้าเลแบบว่ามองเลหรือใส่แว่นดำหรืออะไรเงี้ยน่าจะไม่โดนนะถ้าผิวปากแซวทำเสียงจูบนะไม่ได้นะพี่บวงมีผู้หญิงเดินหัวไม่ได้แบบนี้ไม่ได้พี่มีผู้หญิงเดินผ่านแล้วพี่บวงอย่างนี้นะติดคุกไอ้หนวดโดนแต่ว่ามองนมได้แต่ว่าอย่าแบบอย่ามองเยอะมองแบบมองชูแบบเฉียวมองแบบมีมารยาทมองแบบให้มันกลมกลืนไม่ใช่ทำแล้วแบบมันดูประเจิดประเจ้อแล้วเขารู้สึกคุกคามพี่บวงหรือการคุกคามทางออนไลน์ก็อย่างเมื่อกี้อ่านไปแล้วนะข้อความลามกรูปโป๊โชว์กระเจียวอะไรพวกนี้คุกคามทางร่างกายแต่เนื้อต้องตัวอบกอดโดยฝ่ายไม่ยินยอมใช้อำนาจอ่านไปแล้วโอเคอันนี้รูปเดิมก็เนี่ยโทษก็อย่างที่อ่านไปนะฮะผมเริ่มมีคำถามแล้วพี่วิกคำถามมาแล้วเหรอเดี๋ยวขอผมสแกนหน่อยว่ามีอะไรต้องอ่านอีกไหมไม่มีละเรากลับเข้ามาคำถามพี่บวงคืออะไรวะไอ้กฎหมายนี้มัน beauty privilege เปล่าพี่บิ๊กใช่มันไม่เท่าเทียมมะมันไม่ใช่ beauty privilege มันมีจุดตัดตรงที่ผู้หญิงรู้สึกถูกคุกคามใช่ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วว่าหน้าตาของผู้ชายก็เป็นส่วนแยกแยะความรู้สึกถูกคุกคามของผู้หญิงได้ก็ใช่อีกก็ถูกอีกแต่ว่ามันก็คือถูกต้องแล้วไงก็คือเราจะอยู่กันบนสังคมนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันก็มีคนที่อยากถูกคุกคามสมมติว่าอย่างมีผู้หญิงมาแซวพี่บวงเนี่ยพี่บวงหล่อจังเลยอยู่อยากเอาจิ๋มไปวนที่คิ้วซ้ายพี่บวงจังเลยพี่บวงรู้สึกดีพี่บวงก็เซลอยู่ในบ้านอย่างนั้นผมรู้ไม่จำเป็นนะมันต้องดูหน้าตานิดนึงให้มัน beauty privilege มันก็เหมือนกันนะพี่บวงมันเป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าใจได้แต่ผมสนับสนุนไงแต่บางคนเขาไม่สนับสนุนนะเด็บางคนเขาต้องการความเท่าเทียมในสังคมก็คือเรื่องของการคุกคามมันคือความเป็นอันตรายทางด้านความรู้สึกเพราะฉะนั้นเรื่อง beauty privilege มันไม่สามารถปฏิเสธได้อยู่แล้วว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะยินยอมให้ใครมาทำเรื่องทางเพศกับเขามันขึ้นอยู่กับบุคคลก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องที่ผู้หญิงผิดเรามองข้ามเรื่องความเท่าเทียมไม่ได้แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ผู้ชายผิดเรามองข้ามเรื่องความเท่าเทียมไปได้ให้กฎหมายที่สนับสนุน beauty privilege ได้แบบนี้เหรอยังไงวะพี่บวงก็ยกตัวอย่างเลยพี่บวงซับซ้อนละผมงงแล้วก็กฎหมายนี้คนผิดส่วนใหญ่มันก็ต้องเป็นผู้ชายถูกป่ะมันไม่ใช่ผู้หญิงหรอกที่จะผิดกฎหมายล่วงละเมิดทางเพศถ้าพูดกันตามค่าสถิติแล้วใช่แต่กฎหมายนี้มันก็เอื้อ beauty privilege ใช่ไหมใช่พอผู้หญิงจะรู้สึกถูกคุกคามกับผู้ชายที่หน้าตาไม่ดีมากกว่าก็คือในกรณีที่ถ้าผู้ชายผิดเป็นส่วนใหญ่กฎหมายไม่ต้องมาสนหรอกว่าผู้ชายแม่งจะเท่าเทียมกันไหมให้ beauty privilege ไปมันก็ถูกนะพี่บวงแต่ดูอย่างกรณีนี้พี่โดมปกรณ์ลามนี่หล่อเบิร์นต้นของเมืองไทยยังโดนเลยนะเอาก็ใช่นั่นก็ใช่ไงเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เป็นเรื่องฮอตฮิตถูกป่ะคนจับตามองคือถ้าสมมุติว่าพรรคการเมืองไม่ขยับก็ไม่ผิดพี่คิดว่าไงก็ถ้าเกิดสมมุติว่าน้องจินนี่กับคุณหญิงสุดารัตน์รู้สึกว่าไอ้ดารานี่มันก็แซวเล่นไปนะมันก็ไม่ผิดก็คือมันเป็นสิทธิ์ของคนที่โดนคุกคามที่ถูกโจมตีว่าคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องดำเนินเรื่องนี้ไหมซึ่งในมุมของน้องจินนี่เขามองว่าต่อให้มึงจะหล่อขั้นเทพขนาดไหนแต่ถ้ามึงพูดจาหมาไม่แดกส้นตีนหมาอย่างนี้เนี่ยมึงก็ควรจะเข้าคุกอย่างนี้ก็โอเคไหมพี่บวงพี่บีคิดว่าถ้าสมมุติรูปนี้เป็นรูปของน้องผู้หญิงคนอื่นที่ไม่ได้มีชื่อเสียงทางการเมืองพี่บีคิดว่าโดนก็ไม่โดนแต่โอกาสไม่โดนน่าจะเยอะแต่กฎหมายนี้มันให้โอกาสของคนที่ไม่ได้อยากจะโดนเนี่ยได้เอาคืนไงในมุมของคนที่เขามองว่ามันเป็นประโยชน์เพราะว่า
ผู้หญิงบางคนก็อาจจะอยากให้พี่โดมมาพิมพ์แบบนี้ อาจจะรู้สึกเซลว่าพี่โดมหล่อจังเลย ใช่ ขำกระเจียวใหญ่มากเลยมาพิมพ์มาเงียนกับหนูสิคะอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะชิวๆแต่ว่า แต่ผู้หญิงคนเดียวกัน ถ้าสมมุติว่าโดนแบบ พี่ผู้ชายคนหนึ่งที่อาจจะแบบว่าตัวท้วมๆหน่อยคอคาร์บอน ไม่อาบน้ำมาพิมพ์คุกคามก็อาจจะไม่โอเคใช่ไหม ไม่โอเคโดนไอ้ที่คอคาร์บอนโดนเข้าคุก ก็คือมัน beauty privilege ไหมหรือว่ามันผมเข้าใจผิด ก็คือถ้าคอคาร์บอนโดน แต่ถ้าเป็นพี่โดม อาจจะรอด ต้องเรียกว่ากฎหมายมันไม่ได้เอื้อ beauty privilege แต่ว่าองค์ประกอบในกฎหมายซึ่งเป็นคนถูกคุกคามเนี่ย beauty privilege มันมีผล อันนี้ผมว่าชัดเจนได้ปะล่ะผมยกตัวอย่าง สมมุติอาซาอากิระมาเนี่ยพี่บวงตื่นมาบนเตียงพี่บวงเนี่ยแล้วอยู่ดีมีโซ่แทรกกุญแจมือล็อกพี่บวงเลยไอ้เชี่ยขยับไม่ได้แล้วอาซาอากิระยืนเปื่อยอย่างเงี้ยแล้วเอาจิ๋มมาถูตรงคิ้วพี่บวงเงี้ยพอผมเปลี่ยนใหม่อีกคนหนึ่งผมเปลี่ยนเป็นคุณป้าลีน่าจังแทนสมมติอันนี้ผมยกตัวอย่างความรู้สึกต่างกันไหมพี่บวงต่างกันต่างกันเพราะฉะนั้นแต่ว่ามันไม่ใช่เพราะกฎหมายไม่ใช่ที่ตัวผมมันไม่ใช่เพราะกฎหมายแต่มันเป็นเพราะพี่บวงรู้สึกว่าอันไหนคุกคามอันไหนไม่คุกคามเพราะฉะนั้นพี่บวงก็มีสิทธิ์ได้ว่าเฮ้ยป้ามาทำกับผมแบบนี้ไม่ได้นะหรือแบบนี้ผมโอเคก็ไม่คุกคามก็เซลก็คือวินวินจบทั้งคู่สบายเพราะฉะนั้นไม่ได้ beauty privilege ที่กฎหมายแต่เป็นที่ผู้ถูกกระทำผู้คนซึ่งผู้คนมันมี beauty privilege อยู่แล้วอันนี้เราเข้าใจได้แต่มันไม่ได้เอื้อคนหล่อแต่ว่ามันปกป้องคนที่ไม่อยากถูกกระทำมากกว่าพี่บวงมันต้องมองแบบนี้คำถามตอบเคลียร์ไหมเคลียร์นะอันนี้เคลียร์นะทีนี้เรากลับมาที่ประเด็นของพี่โดมอีกหนึ่งครั้งดูไปดูมาเริ่มเงียบแล้วนะเฮียเรายังไม่รู้ว่าประโยคนี้จะตัดสินออกมาเป็นยังไงอันนี้เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้พี่โดมเนี่ยถือกระเช้าไปแล้วเมื่อเช้าเนี่ยผมเห็นพี่โดมไลฟ์อีกหนึ่งครั้งขอโทษอย่างเป็นทางการแล้วก็เข้าวัดนะพี่บวงถ่ายรูปคู่กับวัดนะแบบทำโมนะแบบจิตใจผ่องใสแบบเรียนรู้เห็นไหมที่พี่โดมเขาพูดว่าแบบผมไปเช็คกับแอดมิน7 คนมาแล้วน่าจะเป็นผมเองแหละที่โพสไอตอนที่เขาชี้แจงพี่โดมบอกว่าเขาไล่เรียงไทม์เขาบอกว่ามันเป็นความผิดที่ไม่ได้เกิดจากตัวเขาเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษเขาให้เกียรติสุภาพสตรีแต่ว่าที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยเกิดจากความเมาและไม่รู้เขาเมาเขาบอกว่าตื่นมาเนี่ยยังจำไม่ได้เลยว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นพี่บวงยังตกใจเลยก็เลยถามแอดมินมีตั้ง7 คนเช็ดแม่มีเหี้ยอะไรเยอะแยะขนาดนั้นกูก็ไม่เข้าใจนะแต่กูก็เข้าใจว่าหลายๆคนก็คงมีแอดมินเยอะแบบนี้แหละแต่ว่าพอสอบถามไปเนี่ยได้ข้อสรุปมาว่าเป็นผมเองผมน่าจะเป็นผมเองที่ทำไอ้เหี้ยกูงงกับการอธิบายอันนี้มากพี่บวงตีความหน่อยได้ว่ามันยังไงก็คือพี่โดมเมาแล้วก็แบ็คเอาท์แล้วภาพตัดแล้วมึงจะอ้างทำเตี่ยอะไรกับที่ก็จำไม่ได้ไงตอนโพสต์จำไม่ได้ก็เลยบอกว่าเฮ้ยนี่ผมไม่ได้โพสต์นะแต่ว่าพอแบบนั่งตรวจดูอ้าวเชี่ยกูโพสต์นี่หว่าก็คือเป็นการแค่อธิบายข้อความว่าแบบมันเกิดขึ้นได้ยังไงเป็นการยืนยันว่าเขาไม่รู้ไม่มีสติตอนทำจริงๆก็คือว่าพอตื่นขึ้นมาปุ๊บดราม่าแตกมีคนมาบอกว่าให้โดมมันจะโดนฟ้องนะมันทำงี้พี่โดมก็โทรหาแอดมินคนที่1เลยเฮ้ยมึงเหรอไอ้บอกผมเปล่าครับแล้วคนที่2ใช่มึงไหมผมเปล่าพี่ไม่ใช่ผมพี่แล้วก็ไล่ไป7 คนก็คือทุกคนปฏิเสธหมดก็คือพี่โดมบอกนั่นก็เป็นกูดิอะไรเงี้ยมันคงทรงประมาณนั้นใช่ไหมมันมีจริงหรือเปล่าแอดมินเนี่ยก็เขาบอกว่ามีจริงนะเขาไปกดตรวจสอบกันมาดูแล้วพี่บอกมีมีจริงมีมน7 คนแล้วพี่โดมก็ได้ยอมรับออกมาแล้วพอพี่โดมยอมรับมาว่าผมไล่ไทม์ไลน์แล้วน่าจะเป็นผมเองทางพรรคก็เดินเรื่องฟ้องไปหน่วยชื่อที่ยอมรับแล้วว่าตัวเองเป็นคนผิดแล้วโดนเข้าไปอีกดอกหนึ่งซึ่งก็ในมุมผมนะผมยังขอไม่ใช่คำว่าเห็นใจแล้วกันแต่ว่าอย่างน้อยผมว่าก็พูดตรงๆก็คือกูทำเองแล้วก็ไปขอโทษอันนี้เป็นส่วนที่ดีเล็กๆของพี่โดมที่ผมคิดว่า
อย่างน้อยถ้ามันเกิดขึ้นหรือว่าตัวเราเองทำผิดพลาดในอนาคตมันก็เป็นมูฟที่ดีที่สุดแล้วล่ะที่คนคนหนึ่งมันทำได้คือมึงก็ยอมรับแล้วมึงก็ขอโทษแล้วเขาจะให้อภัยหรือให้ไปก็แล้วแต่ทางผู้เสียหายแต่พี่บ่วงคิดว่าดูไปดูมาเริ่มเงียนแล้วนะเหี้ยเนี่ยคุกคามทางเพศมันก็ต้องย้อนกลับไปประเด็นตะเกียที่พี่บิ๊กบอกว่ามันน่าจะตัดสินที่ตัวประโยคอย่างเดียวไม่ได้ปะมันต้องดูที่ตัวบุคคลที่โดนพูดใส่เพราะฉะนั้นมาถามเราผมว่าน่าจะตอบไม่ได้ปะมันต้องอยู่ที่ตัวน้องเขาว่าน้องเขาเกิดความไม่สบายใจหรือเปล่าเพราะในกฎหมายมันเขียนว่ามันเป็นข้อความที่ส่อไปทางเพศแล้วทำให้ผู้ที่ถูกพูดใส่เกิดความไม่สบายใจใช่ไงใช่แต่ว่าคนที่จะเป็นคนตัดสินมันก็คือเป็นศาลไงมันไม่ใช่คือน้องจินนี่ก็บอกว่าพูดกับหนูว่าดูไปดูมาเริ่มงี่แล้วนะแล้วก็บอกว่าเฮียเนี่ยหนูรู้สึกว่าอันนี้มีความน่ากลัวแล้วนะหนูรู้สึกไม่ปลอดภัยทางเพศแล้วนะมันก็ต้องอยู่ที่ศาลเป็นคนตัดสินแล้วว่าเคสแบบนี้มันควรจะโดนหรือไม่ควรโดนทีนี้เราเอาเรื่องศาลออกไปเพราะเราไม่รู้กฎหมายพี่บงแต่เราเอาวิจารณญาณโง่ๆของเราเนี่ยลองตัดสินดูว่าถ้าเป็นมึงจะให้เคสแบบนี้คุกคามทางเพศไหมอันนี้ยากนะขอคิดก่อนแป๊บนึงให้เวลาคิดทางบ้านคิดได้นะผมระหว่างที่ผมคิดผมเปิดโพลโหวตเลยดีกว่าให้ทุกคนวางใจเป็นกลางนะเปิดโพลโหวตก่อนเลยให้ทุกคนวางใจเป็นกลางไม่เอาอคติอารมณ์ส่วนตัวที่มีกับพี่โดมหรือน้องจินนี่หรืออะไรก็ตามเรามองเป็นเคสกรณีนาย A นาง B เลยแล้วกันเพราะว่าอีกหน่อยมันอาจจะเป็นบรรทัดฐานเราเอาความรู้สึกมาคุณอย่าลืมว่าถ้าเคสนี้มันเป็นเคสแรกแล้วมันต่อสู้กันไปจนชั้นฎีกามันจะกลายเป็นฎีกาที่เป็นบรรทัดฐานว่าไอ้แบบเนี้ยผิดหรือไม่ผิดมันไม่ใช่แค่เคสนี้เคสเดียวมันไม่ใช่ส่งผลกระทบแค่กับคน2คนผมจะตั้งคำถามว่าประโยคดังกล่าวคุณคิดว่าเข้าข่ายคุกคามทางเพศหรือไม่เพราะว่าในหลายๆมุมนะบางทีเราต้องเหลือพื้นที่ให้กับการแสดงออกทางในที่สาธารณะในเชิงตลกโปกฮาหรือขำขันด้วยเพียงแต่ว่ามันไม่ตลกเฉยๆเพราะว่าถ้าคุณจะตีความโดยที่ไม่ดูเจตนาเลยในทุกกรณีเนี่ยเราจะทำให้สังคมนี้มันพูดอะไรไม่ได้เลยไหมมันก็เป็นประเด็นที่ต้องเอาเข้ามาเวทคิดด้วยพี่บวงนึกภาพออกไหมใช่ผมถึงได้แบบว่านั่งคิดอยู่ทำโพลก่อนพี่บิ๊กดูโพลก่อนพี่บวงดูทิศทางไม่ผมไม่เอ็นเอียงความคิดมีคำตอบทิศทางของโพลอยู่แล้วพี่บวงมีคำตอบอยู่แล้วโอเคแต่ผมอยากรู้ว่าโพลจะออกมาในทางไหนจะตรงกับมุมมองของผมไหมไม่คุกคามทางเพศสตาร์ทโพปุ่งมันกูทำใน OBS ได้วะเจ๋งได้มาขึ้นมาแล้วผมโหวตก่อนพี่บวงกดโหวตปุ๊บแม่งพุ่งเลยกูรู้ดิว่าพี่บวงกดอะไรไม่ตอนผมกดโหวตมัน14โหวตแล้วโอเคผมได้คำตอบแล้วค่อยๆคิดไปนะเราวันนี้มีคนมาดูเรากี่คนมีคนว่างวะเนี่ยวันคืนวันปีใหม่200โอ้ก็ไม่คนไม่ไปเที่ยวเยอะเหมือนกันไอ้เชี่ยอยู่บ้านกันนะถ้าเป็นผมนะพี่บวงจะสรุปแล้วเหรอเดี๋ยวพี่บวงตอบไม่ได้ถ้าพี่บวงตอบเดี๋ยวมันจะชี้นำคนทางบ้านให้เขาโหวตกันมาสักพักนึงก่อนแต่ว่าผมดูแล้วตั้งแต่เริ่มโหวตเนี่ยมัน80-20มาตั้งแต่ประมาณ100-200แล้วอันนี้มันก็ยัง80-20อยู่มันจะ1,000โหวตแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันข้อสรุปแล้วเอ็นมันเยอะแล้วคือผมถ้าผมเป็นศาลนะแน่นอนอันนี้มันคำว่าถ้าตัวโตๆเลยถ้าผมเป็นศาลแล้วมันมีกรณีที่ว่าอันนี้มันเป็นกรณีแรกด้วยถ้าต่อสู้กันไปถึงฎีกาไม่นับว่ามีการแบบว่าถอนฟ้องกันไปก่อนผมจะตัดสินให้ไม่ผิดเพราะอะไรผมว่าตัดสินให้ไม่คุกคามทางเพศเพราะผมรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นการแสดงอารมณ์ความรู้สึกมันไม่ได้เป็นการแสดงเจตนาว่าอยากจะไปกระทำชำเรามันแค่แบบว่าเฮ้ยเชี่ยกูเงียบแล้ววะ
ผมว่ามันมีความต่างกันอยู่ อืม ถ้าจะให้นึกภาพง่ายๆคือสมมุติแบบ คุณเห็นภาพอาหาร คุณบอกว่าเฮ้ยโหเห็นแล้วหิวเลย อืม กับแบบเห็นแล้วแบบเชี่ยอยากไปแดกชิบหายเลยว่ะ อืม มันมีความต่างอยู่ เปรียบเทียบ ผมเลยมองว่า โดยเฉพาะว่าถ้าสมมุติว่ามันจะเป็นฎีกาที่มันจะแบบเป็นบรรทัดฐานต่อไปอะ ผมว่าข้อความนี้จะให้เข้าข่ายคุกคามทางเพศมันอาจจะ มีการมีมุมมองในมุมมองที่มันบังคับกันไปสักนิดหนึ่ง มันตีกรอบของสังคมมากเกินไป อืม อันนี้คือในมุมผมนะ มีเหตุผลก็มีเหตุผลผมพอเข้าใจได้ ม ในมุมผมเนี่ยนะ อันนี้เอาย้ำอีกครั้งหนึ่งมันเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวไม่ได้บอกว่าเราจะชี้นำไปทางไหน ใช่ ในมุมผม ณเวลานี้ปัจจุบันตอนนี้เนี่ย ผมมองว่าประโยคเนี้ยคุกคามทางเพศ แต่ผมว่าพี่โดมไม่มีเจตนาคุกคามทางเพศ อันนี้ผมมองแบบนี้ ผมมองแยก คือด้วยประโยคเนี้ยแม่งเหี้ยแม่งไม่มีมารยาทโดยเฉพาะกับคนที่เป็นระดับโดมปกรณ์ลำหรือไม่ว่ามันจะระดับใดก็ตามหรือมันจะพูดกับใครก็ตามกูว่าประโยคเนี้ยเข้าข่ายคุกคามทางเพศแต่ในชั้นศาลมึงอ่านแค่ประโยคอย่างเดียวไม่ได้ ไม่งั้นไอ้เหี้ยสแตนด์อัพคอมเมเดี้น่ะมึงไม่ไปดูคอนเท็กซ์ของการพูดนึกภาพออกไหมถ้ามึงถอดทุกประโยคที่สแตนด์อัพคอมเมดี้พูดออกมานะกูบอกให้ไอ้เหี้ยนั่นโดนประหารชีวิตไปแล้วแต่ละสิ่งที่เขาพูดออกมาแต่คอนเท็กซ์อ่ะมันไม่ได้ต้องการโจมตีหรืออะไรเงี้ยมันเป็นการหยิบยกหรือแสดงออกหรือเป็นการใช้มุกอะไรเงี้ยมันมีคอนเท็กซ์มากมายกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับประโยคที่มันขึ้นมาผมมองว่าประโยคอ่ะไม่โอเคมากๆในเชิงทางเพศมันอาจจะสุ่มเสี่ยงแล้วถ้ามันมีกรณีอย่างนี้เพิ่มเติมแล้วไม่ผิดเนี่ยมันก็ทำให้สังคมมันท็อกซิกมากขึ้นแต่ถ้าดูไปถึงสิ่งที่พี่โดมอธิบายหรือบริบทของสังคมที่ก่อนหน้านี้เนี่ยไอ้เหี้ยพี่ดิวนี่โพสต์รูปผู้หญิงกับนมนี่โพสต์วันละเป็น10 รูปแบบพาคนเสวพาคนเงี้ยเว้ยเงี้ยเหมือนไอ้เหี้ยช่องโดเนทของช่องข่าวปลดไอ้เหี้ยเงี้ยเว้ยคือก่อนหน้านี้มันเป็นบริบทของการเล่นตลกกันมาตลอดซึ่งผมก็เข้าใจแล้วผมก็พอจะเดาว่าอย่างที่คุยกันตอนแรกเริ่มนี้เลยว่าผมว่าพี่โดมอยากสวมบทบาทเป็นแบดบอยตลกทะลึ่งแต่ไม่ได้มีความคิดที่จะไปข่มขืนหรือไปปี้เขาหรอกอันนี้ผมก็เข้าใจพี่โดมได้เพราะฉะนั้นถ้าจะตัดสินเคสนี้ออกมาเนี่ยผมอาจจะไม่ให้มันเป็นการคุกคามทางเพศแต่ผมคิดว่ามันควรจะได้รับการลงโทษผ่านทางสังคมแทนเช่นมึงไม่ได้งานมึงโดนแบนมึงโดนสังคมต่อต้านผมคิดว่าอย่างนั้นจะเหมาะสมมากกว่าถ้าถามผมเพราะฉะนั้นคำตอบคือมันคงไม่ถึงขั้นเป็นคุกคามทางเพศเข้ากฎหมายหมดเหมือนพี่บวกแต่ผมจะมองแยกเป็นเรื่องของเจตนากับสิ่งที่มันปรากฏเป็นข้อความแบบนี้ก็คือตอนที่พี่โดมโพสต์ภาพแบบเป้าโก่งตึงๆแล้วมีแบบว่าเราสาวๆหรือเราคอตอที่เข้าไปพิมพ์แบบว่าโอ๊ยแบบนปจตเสวหรือว่าแบบอยากดูอยากอมอยากดูดอยากเลียอยากแบบเอาหน้าไปซุกอยากไปดมซอกอยากไปถูหมอยอะไรแบบนี้ก็น่าจะเข้าข่ายคุกคามทางเพศแต่ไม่ผิดเพราะดูเจตนาแบบเฮ้ยก็พิมพ์ตลกอ่ะพี่โดมว่ามันคนเข้าถึงง่ายแบบนี้ไหมอันนั้นมันไม่เข้าข่ายคุกคามเพราะว่าเจ้าตัวไม่ได้รู้สึกเป็นอันตรายผู้หญิงพิมพ์มันไม่อันตรายถ้าผู้หญิงพิมพ์ไม่อันตรายไม่ได้บอกว่าผู้หญิงพิมพ์ไม่อันตรายแต่ว่าที่ผู้หญิงพิมพ์ใส่พี่โดมเนี่ยพี่โดมเขาไม่ได้รู้สึกอันตรายเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาหวาดกลัวหรือกำลังโดนคุกคามทางเพศประมาณนี้แต่หลังจากนี้พี่โดมอาจจะรู้สึกได้ถ้าเกิดหลังจากนี้พี่โดมรู้สึกกูบอกให้ว่าโดนเป็นแถวเพราะว่าหลายๆคนที่ทำเนี่ยกูว่าเจตนามีข้อความชัดเจนเหลือแต่ตัวสุดท้ายคือผู้ถูกกระทำมึงรู้สึกยังไง
อ่าคือมันมี3 ขาใช่ไหมไอ้เคสเมื่อกี้ที่มึงพูดเนี่ยคือกูว่าที่ผู้หญิงพิมพ์เนี่ยผิดเจตนาก็ผิดคุกคามทางเพศแต่พี่โดมอันสุดท้ายเบอร์ที่3เนี่ยมันจะเข้าหรือเปล่าคือพี่โดมรู้สึกไงไม่ได้ร้อนแต่ถ้ามึงมาดูกรณีพี่โดมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้มี3 อันเหมือนกันคือข้อความมากูว่าผิดน้องจินนี่เนี่ยก็รู้สึกแย่แล้วแต่เจตนาไม่เข้าแต่กูว่าพี่โดมไม่ได้อยากจะทำอย่างนั้นก็คืออยากจะโชว์ฮาอยากจะโชว์เท่โชว์หล่ออยากจะแซวกับพี่ดิวกับกลุ่มแก๊งดีเจภูมิอะไรที่เขาชอบแบบแซวหญิงแล้วรู้สึกเท่อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีคนที่มันชอบขึ้นเรือประมาณนั้นอย่างนี้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะอันนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือคิดแบบผมถึงจะถูกนะอันนี้เป็นแค่ความรู้สึกส่วนตัวแบบคุยสนุกสนานเฉยๆผมไม่รู้ว่าในความเป็นจริงแล้วศาลจะตัดสินยังไงพี่โดมจะโดนไหมหรือผิดไหมคือในความรู้สึกผมอะมีชื่อเสียงแล้วอยู่ในระดับพี่โดมไม่ควรทำแบบนี้แล้วมึงควรจะโดนลงโทษอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ถึงขั้นแบบว่าโหติดคุก3 ปีไหมผมคิดว่าไอ้ชี้นั่นก็โหดไปในมุมผมมันก็เลยพูดยากว่ามันควรจะเป็นแบบไหนทีนี้เรามาดูโพลนะฮะทำกันไป 1,500 คนประโยคดังกล่าวของพี่โดมคุกคามทางเพศหรือไม่เห็นว่าคุกคามทางเพศ 80% ไม่คุกคามทางเพศ 20%โอเคคนส่วนใหญ่มองว่าคุกคามผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าคุณมองผิดไม่ผิดนะก็ประเด็นสุดท้ายในเรื่องนี้ก็อย่างที่คุยกันไปคือความยากในการใช้กฎหมายตรงนี้เพราะว่าเรื่องใหม่ตรงนี้มันใช้ความรู้สึกของผู้ถูกกระทำเป็นตัวตัดสินว่าแบบไหนมึงรู้สึกอันตรายมึงรู้สึกโดนคุกคามแล้วแน่นอนว่ามันก็จะมีคนใช้ประโยชน์จากช่องว่างกฎหมายตรงนี้ในการเล่นงานแน่นอนยกตัวอย่างผมเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่มากเลยเรียกว่า10พี่บวงเห็นผมนี่หำตั้งเลยผมซื้อเครื่องอัดเสียงเก็บไว้แล้วผมเหน็บเอาไว้ที่นมแล้วผมไปเที่ยวกลางคืนแล้วผมทำตัวให้มันเซลที่สุดเลยพี่บวงเอาแบบว่าใครเห็นก็ต้องน้ำเดินแต่กูพยายามไม่ให้คำพูดกูมันไปในทางส่อเสียดหรือเริ่มต้นบทสนทนากูล่อให้คนอื่นแม่งพูดก่อนกูล่อให้คนอื่นแม่งแซวก่อนแล้วพอมึงแซวกูปุ๊บกูกลับมากูเล่นมึงหมดเลยอย่างนี้มึงว่าทำได้ไหมหรือไม่น่าได้ไหมมันพลาดตรงไหนมันน่าจะมีเรื่องของการบริบทผมไม่รู้กฎหมายไทยมีไหมแต่กฎหมายฝรั่งมันจะมีเรื่องของ entrapment คืออะไรพี่เคยได้ยินคำว่า entrapment ไหมไม่เคยคือเหมือนวางกับดักเพื่อล่อให้คนทำผิดกฎหมายไม่ได้แต่ผมไม่รู้ว่าในไทยมันมีกฎหมายนี้หรือเปล่าหรือในมาตรานี้มันมีหรือเปล่าการล่อเพื่อให้แบบว่าคนทำผิดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมไม่รู้ว่ะไม่รู้ว่าในไทยมีไหมถ้ามีทนายที่รับชมนะฮะรบกวนให้ข้อมูลเลยนิดนึงว่าการวางกับดักล่อเนี่ยกฎหมายไทยคุ้มครองป้องกันอะไรมากน้อยแค่ไหนรบกวนพิมพ์ไว้ใต้ไลฟ์เดี๋ยวผมมาย้อนอ่านดูก็ได้น่าสนใจมากประเด็นนี้อีกอย่างหนึ่งถ้าสมมุติว่าเขาดูบริบทศาลก็คงมองว่าเฮ้ยแต่คุณไปในที่ที่มันเป็นที่สถานที่โคจรคุณแต่งตัวล่อแหลมบริบทพวกนี้มันน่าจะเข้าไหมว่าแบบมันคุณก็ควรจะต้องแบบ expect ว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ้างอยู่แล้วแบบตามวินยูชนสมมุติว่าลูกสาวพี่บวงไปเที่ยวกลางคืนกับเพื่อนแก๊งเพื่อนมหาลัยแล้วมีผู้ชายคนนึงขืนมาเลยบอกว่าน้องขอยึดหน่อยขอยึดหน่อยน้องขอยึดหน่อยเงี้ยแต่ว่ามันเป็นที่อโคจรไงไอ้เฮียนั่นคุกคามชัดเจนมึงเป็นพ่อมึงก็ตบแล้วถ้าสมมุติว่าแค่เข้ามาแบบเอ้ยโอ้โหน้องแต่งตัวเซ็กซี่จังอยากทำความรู้จักอะไรแบบเนี้ยเนี่ยมันยากไงพี่บวงว่าแบบไหนมึงจะรู้สึกไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นหมายความว่าไงทุกวันนับจากวันนี้ต่อไปพี่บวงถ้ามึงจะจีบสาวเนี่ยมันเลยต้องเหลือช่องทางของการเข้าไปแบบสุภาพอย่างเดียวมันไม่เปิดโอกาสให้คนแบบพี่ดิวหรือพี่โดมเนี่ยมันได้งอกเงยแล้วแซวสาวไม่ได้แล้วพี่บวงตรงไหนเข้าข่ายแซว
ผิวปากไงเขาในกฎหมายบอกว่า น่ารัก มึงวีดวิ ไม่ ว แซวผม มึงแค่เป่า ผิว วี ปา ด กคือ วิว แซว ก็โดนแล้วให้บ่วง เพราะฉะนั้นมันจะดีหรือมันจะแย่กับสังคม ถ้ามันละเอียดอ่อนขนาดนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าคิดแล้วก็น่าติดตาม ซึ่งมันขึ้นอยู่กับระบบยุติธรรม ว่าจะวางแนวยังไง ให้สังคมรู้สึกพอใจ หรือให้สังคมเกิดการตั้งคำถามว่า ไอ้เชี่ยกรณียังอย่างนี้ก็ผิดอีกวะหรือแบบนี้ทำไมไม่ผิดอะไรอย่างนี้โอ้โหภาระมันไปตกที่ระบบกฎหมายพี่บ่วงใช่ไหมเรื่องนี้ ขอบคุณคุณอะไรเนี่ยอามันฟิวเหรอผมมองไม่เห็น เชื่อเหรอครับ พี่บ่วงอ่านหน่อยเชื่อเดี๋ยว พรรคส้มมีสิทธิ์โดนอีกไหมเนี่ย ไม่น่าจะจีบใครได้ ก็น่าจะลงอีหลอบเดิมอะมั้งครับ ยังไง ไม่น่าจะจีบใครได้หมายถึงแบบว่า ถ้าเลือกตั้งแล้วจำนวนสสเยอะกว่าพรรคอื่น แต่ก็จับกับใครไม่ได้เลยไม่ได้เป็นรัฐบาล โอ้ยยังไม่ต้องไปถึงเรื่องจับหรอกไอ้เชี่ยคือดูทรงแล้วอะไอ้อย่างเนี้ยที่ผมเคยพูดไปคราวที่แล้วที่ผมคิดว่าโอกาสมันยากมากนะมันไม่ใช่แค่เรื่องของการจับมือนะผมว่าการจับมือไม่ใช่ประเด็นคือมันจะโดนสกัดหลายทางพี่บวงไอ้มีดปักหลัง44สสของพรรคก้าวไกลตั้งแต่พรรคที่แล้วไอ้เหี้ยนี่ผ่านนายกรัฐมนตรีมา3 คนนะคดีแม่งยังไม่เสด็จน้ำเลยแล้วตอนแรกอ่ะที่ผมอ่านข่าวแล้วผมมาอัปเดตพี่บวงว่าเขาวางว่าสิ้นเดือนธันวาเนี่ยสิ้นปีเนี่ยเขาจะจบแต่กลายเป็นว่าพอมาถึงไอ้วันที่เขาบอกว่าจะสรุปจบคดีคนตัดสินแม่งเลื่อนไปบอกว่าเอาหลังกุมภาดีกว่าเพราะว่าแบบยังมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย หลังเลือกตั้งเหรอ หลังเลือกตั้งกับพี่บวงมันเลยกลายเป็นว่าไอ้เชี่ยมันผมบอกเลยนะใครที่อยากจะเป็นแบบว่าแฟนคลับพรรคส้มด้อมส้มนะแล้วคุณมองเกมนี้ไม่ออกแล้วไปเจ็บปวดทีหลังนี่โอ้โหเรียกว่าคุณมองไม่ออกอ่ะคือกูบอกแค่ว่ายังไงแม่งก็จะเกิด เรื่องที่มันไม่ยุติธรรมมันกำลังจะเกิดมึงต้องเห็นการฟันเละเทะแน่นอนคือพูดง่ายๆโอกาสที่พรรคส้มจะได้เข้าไปจัดตั้งรัฐบาลนะมึงต้องชนะเกินครึ่งอย่างเดียวเลยไม่มีทางอื่นมึงหวังพึ่งพรรคอื่นไม่ได้ในมุมกูมึงต้องชนะขาดลอยเหมือนตอนที่สมัยคุณทักษิณเคยชนะแบบ377เสียงไอ้เหี้ยมึงถึงจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ในมุมกูแต่กูยังคิดเหมือนเดิมคิดว่าเหมือนที่ช่วงต้นปีกลางปีพูดไปว่ายังไงพรรคส้มไม่มีทางได้เพราะว่าต่อให้ได้ก็โดนสกัดถ้ามันจะตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องของคดี44สสซึ่งเรียกว่าเป็นการตัดกำลังพลหลักแล้วก็มีเรื่องยื่นยุบพรรคที่ไอ้เหี้ยพี่ศรีกูไม่ไปยื่นแล้วมึงเห็นพี่ศรีออกมาอีกแล้วก็โดนต่อยปากทีนึงตอนนี้ออกมายื่นยุบพรรคแล้วที่ว่าไปดีเบตในรายการไหนแล้วคุณเท้งยกมือว่าเขามีนโยบายว่าเขาอยากจะช่วยผู้ต้องหานิรโทษกรรมอ้าวเหี้ยโดนประเด็นโดนยุบพรรคอีกมันก็เลยแค่นิรโทษนะนี่ยังโดนเลยไม่ได้แก้112นะแค่นิรโทษคนที่มาต่อสู้กันทางการเมืองไอ้เชี่ยซึ่งกูว่าสำหรับกูประเด็นนี้สำคัญมากและเป็นสิ่งที่ดีมากที่คุณเท้งยกมือในมุมกูคนอื่นคิดยังไงผมไม่รู้แต่ว่าในมุมของการเมืองมันมีคนกลุ่มหนึ่งที่โดนทำร้ายเยอะมากกว่าคนอีกกลุ่มหนึ่งแล้วเขาโดนทำร้ายทางจิตใจมากซึ่งเป็นพูดตรงๆก็คือคนที่ซัพพอร์ตพรรคอนาคตใหม่หรือว่าพรรคก้าวไกลพรรคประชาชนเนี่ยการที่มันสามารถทำนิรโทษกรรมได้นะมันจะเป็นมูฟใหญ่สำคัญมากที่เป็นประโยชน์ทั้งกับสถาบันกษัตริย์แล้วมันทำให้ประชาชนกลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าหลายๆคนยังเจ็บปวดผูกพันกับคนที่ร่วมอุดมการณ์แล้วกำลังโดนขังแบบขังลืมและอย่างน้อยมึงได้เห็นเพื่อนมึงออกมาไอ้เหี้ยมันมีความหวังกับประเทศมากขึ้นนะเว้ยมันไม่ได้หมายความว่าคนมันจะทำผิดมากขึ้นเว้ยแต่มันหมายความว่าไอ้เหี้ยเราจะมาตั้งตัวกันใหม่แล้วเราจะมาคุยกระบวนกติกากันใหม่ในมุมกูจะมองแบบนี้ซึ่งก็จะทำได้ไหมทำได้ในครั้งนี้หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามันจะมีครั้งหน้าอย่างที่ผมเคยบอกไปพี่บวงสำหรับผมนะผมมองข้ามช็อตไปแล้วผมไม่ได้คาดหวัง
กับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มากผมมองไปตอนที่คุณธนาธรคุณปิยบุตรเนี่ยแม่งหมดไอ้เหี้ยโดนจองจำห้ามเล่นการเมือง10 ปีกูบอกให้ไอ้เหี้ยนั้นหมดแล้วนะและดีไม่ดีคุณธนาธรกลับมาถึงจะเป็นยุคนั้นด้วยซ้ำนี่คือกูแบบจินตนาการแบบฟุ้งๆนะมันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ก็ไม่รู้อันนี้เรียกว่าแชร์ความรู้สึกส่วนตัวแล้วกันจบไปเราเข้ามาเรื่องการเมืองพอดีมีประเด็นการเมืองที่ยังชวนคุยได้ต่ออีกนิดหน่อยนะฮะเรื่องต่อไปคือสสพรรคส้มนี่แหละพี่บวงเห็นข่าวไหมอันนี้เป็นข่าวดังเหมือนกันคือส้มเขาชูสโลแกนมีส้มไม่มีเทาก็เรียกว่าหาเสียงกันสะบ้านหันแหลกแต่วันที่29ที่ผ่านมามี1 สสพรรคส้มนี่โดนจับคุณบุญยฤทธิ์เราลุ่งโลดผู้สมัครสสประชาชนเขต33กทมถูกตำรวจเข้าจับกุมข้อหาฟอกเงินด้านกรรมการบริหารพรรคขอโทษประชาชนคัดเลือกไม่รอบคอบเร่งหาตัวผู้สมัครใหม่โอ้โหเท่านั้นแหละเรียกว่าตีนี่มาจากทุกทิศทุกทางนะครับปักมันก็ถูกแล้วบอกว่าก็สโลแกนมีส้มไม่มีเทาโดนจับได้ก็ไม่ช่วยไม่มีการยื้อไว้ก็ให้ออกเอาออกทันทีก็คือถูกต้องแล้วมันควรจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าคือคนมันควรจะเป็นแบบนั้นใช่แต่ว่าที่อาจารย์ประวินกับคุณชูวิทย์ออกมาพูดก็คือเขารู้สึกว่ามาตรการในการคัดเลือกของพรรคส้มมันยังไม่ละเอียดแน่นพอยังคัดไม่พอหรือว่าบางคนมองว่าไอ้เชี่ยมึงจะไปคัดยังไงทุกคนไม่ใช่วงมองไงมันก็ยากนะอันนี้ดูกันที่แฟกต์ก่อนต้องตั้งคำถามว่าแล้วต้องคัดถึงขนาดไหนเพราะว่าพรรคส้มเนี่ยมีการคัดถึงขนาดว่าไปขอประวัติอาชญากรรมมาแล้วเนี่ยอันนี้คือมันมีการชี้แจงออกมาว่าวิธีการคัดเนี่ยเขาคัดยังไงคือคนเรามันก็คัดได้เต็มที่คือแบบว่าไปขอประวัติอาชญากรรมจากตำรวจแห่งชาติเนี่ยดูแบบฟอร์มการยื่นภาษีดูเครดิตบูโรคือก็สอบประวัติที่มันเป็น official ของทางการมาหมดแล้วแต่ว่ามันมาเกิดจังหวะว่าตำรวจมีหมายจับตั้งนานแล้วแต่พอเนี่ยมีการทำ primary vote วันที่19ธันวาคมไปแล้วแต่หมายจับลงนามวันที่17ธันวาคมหมายจับคาอยู่ที่ตำรวจไม่ได้นำมาบังคับใช้ก่อนที่จะมี primary ผู้สมัครก็เลยกลายเป็นว่าพอเลือกตัวเข้ามาแล้วคือเขาไปเช็คแล้วประวัติขาวมีการศึกษาเรียนจบปริญญามีธุรกิจร่ำรวยอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอเขาเลือกตัวเข้าไปแล้วตำรวจมาจับมันก็เลยกลายเป็นว่าในมุมของพรรคส้มก็บอกว่าเราก็ทำเต็มหน้าที่แล้วแต่ว่าอาจารย์ประวินก็บอกว่ามันยังไม่พอนะที่คุณปล่อยให้คนแบบนี้หลุดรอดมาได้อย่างคุณชูวิทย์ไปให้สัมภาษณ์ในรายการของคุณสรยุทธ์มั้งบอกว่าคุณต้องเห็นเลยว่าไอ้เนี่ยมันบ้านมันรวยบ้านมันขับรถหรูมึงต้องรู้เลยว่าเส้นทางการเงินมึงเป็นยังไงแล้วธุรกิจมึงทำอะไรบ้างคือคุณชูวิทย์ก็มาจี้ไงว่ามึงต้องถ้ามันไม่มีประวัติผิดมึงก็ต้องสืบต่อแล้วว่าแล้วที่มึงรวยเนี่ยมึงรวยมาแบบสะอาดหรือเปล่าหรือว่าอันนี้ผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าถ้าสมมุติว่าเขาเคยทำผิดโดนจับติดคุกออกมาแล้วอันนี้เขามีสิทธิ์เล่นการเมืองได้ไหมขึ้นอยู่กับความผิดของมึงขายแป้งไม่ผิดกฎหมายขายแป้งในเมืองไทยอาจจะไม่ได้แต่ในจากต่างประเทศนี่กูไม่รู้ว่ะใช่เพราะว่าพอกูเห็นไปขายแป้งที่ออสเตรเลียในไทยขายแป้งไม่ผิดอยู่แล้วเพราะแป้งมันไม่ใช่สารเสพติดแต่ว่าที่ออสเตรเลียเนี่ยแป้งเป็นสารเสพติดถ้าสมมติมึงเคยไปขายแป้งที่ออสเตรเลียมึงผิดที่ออสเตรเลียติดคุกที่ออสเตรเลียแป้งเป็นสารเสพติดแบบว่าร้ายแรงกลับมาไทยเล่นการเมืองได้ไหมมันไม่ควรจะได้นะแต่ความคิดกูแต่กูไม่รู้กฎหมายไงพี่บวงกูเห็นพี่การออกมาใส่รัวๆเลยเอาอะไรพี่การบอกว่าอะไรพี่การออกมาใส่พรรคส้มรัวๆอะไรเนี่ยบอกนี่ไงส้มจะไม่เอาสีเทาสุดท้ายเป็นไงแต่ว่าเป็นการเขาบอกเขาไม่ยุ่งการเมืองนะเขาไม่ได้ทำเพื่อการเมืองนะเรื่องนี้เขาเป็นการเขายืนยันเพื่อการเมืองนะแต่ว่าเขาโจมตีพรรคการเมืองพรรคเดียวด้วยงงเหมือนกันนะแต่ว่าพี่ชายไม่ถามไม่มีประเด็น
พี่ชายเคยค้าแป้งที่ออสเตรเลียเกิดอะไรขึ้น เอาค้าแป้งทำไมทำบะหมี่อ่ะค้าแป้งไม่ได้อะกูอยู่ข้างพี่กันก็อยู่ในไทยไม่ผิดไงค้าแป้งอะอ๋อแต่ว่ามันที่ออสเตรเลียแป้งมันเป็นยาเสพติดอะทำไงอะเออ เนี่ย ก็ถือว่าไม่ได้ผิดกฎหมายในไทยใช่ไหมล่ะมันก็ต้องคุยกันในเรื่องนี้ คือเรื่องนี้กูไม่รู้แต่ที่เราเห็นเลยก็คือว่า เป็นรองนายกมาแล้ว แล้วก็ตอนนี้เป็นแคนดิเดตนายกด้วย อันนี้คือที่มึงเห็นชัดเลยว่าไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้นะว่าคัดตัวยังไงวะไอ้เชี่ยมึงปล่อยยังไงวะไม่ต้องเอาเรื่องของพรรคล่ะเอาเรื่องของประเทศเลยประเทศมึงปล่อยไปได้ยังไงวะนั่นน่ะสิเคยไปติดคุกที่ต่างประเทศมาแล้ว แต่ว่าคดียาเสพติดด้วยนะแต่ว่ามาเป็นรัฐมนตรีในไทยมันแปลกมากพี่พวงไอ้เชี่ยอย่างนี้แล้วถ้าไม่พูดเรื่องแบบติดคุกต่างประเทศในไทยก็เคยมีความผิดไหมก็มีไอ้คำว่าผู้กองตุ๋ยมาจากไหนอ่ะที่ขึ้นผมเคยเห็นข่าวเป็นหน้าข่าวเดลินิวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่พงศ์โอ้โหคืออันนี้ไม่พูดในระดับพรรคเลยไม่พูดในระดับการเมืองเลยพูดกันถึงในระดับประเทศเลยว่าประเทศเรามันเป็นเหี้ยอะไรมันคัดกรองกันยังไงอะ ถามทุกคนในประเทศเลยถามแบบคุณลุงชูวิทย์ถามพี่กันว่าประเทศนี้คัดยังไงไอ้เหี้ยเอ้ย7 เมตรคือคนถึงไปเป็นรองนายกรัฐมนตรีได้อะมันน่าตั้งคำถามนะพี่บิ๊กคิดว่าเขาจะมีใครออกมาตอบไหมเขาไม่ตอบหรอกไม่มีหรอกมันก็แบบเดิมๆไอ้เชี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของคุณชูวิทย์ที่ออกมาตักเตือนบอกว่านี่ผมเตือนด้วยความรักนะว่าคุณยังกั่นกรองสมาชิกพรรคคุณไม่พอคือในมุมหนึ่งมันก็อาจจะรับฟังได้แต่อีกมุมหนึ่งก็คือเช็ดแม่ทำไม mindset ที่มึงใช้อะไม่ใช้ให้เท่ากันทุกคนวะเช็ดแม่เรื่องแค่เนี้ยบางคนนะแม่งมีการศึกษาแม่งไม่เข้าใจกูโคตรงงที่บอกไอ้เหี้ยงงมากว่าทำไมมันไม่ใช่พอเป็นของพรรคอื่นก็คือแบบลูเบลีบาบาลูบูเบเบเลเบเบเบเป็นอย่างนี้กันหมดอะไอ้เหี้ยคือ มันเลยไปกันยากไงระบบเนี้ยหรือว่าการพัฒนาประเทศไปด้วยกันน่ะมันยากเฮ้ยก็นี่แหละ เป็นเรื่องที่ประเด็นร้อนนะทั้งเรื่องของตัวสสพรรคส้มที่โดนจับไป แต่ก็พรรคส้มก็ เรียกว่าตอบสนองทันทีรีบเตะออกรีบเคลียร์ออกไม่มีใครอุ้มแต่พรรคอื่นบาลาบาบูบูบาลาบีบีบาลาบูบูเบก็เป็นอย่างนี้กันไหนเฮียมันก็เลยเจ็ดแมมเป็นเรื่องยากที่จะไปต่อข้างหน้าอันนี้จบไหมประเด็นเรื่องนี้ไอ้เชี่ยประเด็นเรื่องนี้น่าจะจบแล้วพี่บิ๊กแต่ว่ามันมีคำถามหนึ่งที่ผมอยากจะมาถามพี่บิ๊กแล้วผมคิดว่าจังหวะนี้น่าจะจังหวะดีคือผมเห็นในโพสต์บิ๊กบวงอยู่โพสต์หนึ่งเขาบอกว่าแต่ละคนที่มาดูพอดแคสต์เนี่ยมาดูกันเพราะอะไรแล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยแต่ว่ามันมีคอมเมนต์อยู่แนวหนึ่งที่มันทำให้ผมเกิดคำถามนี้ขึ้นมาก็คือคอมเมนต์แนวที่ว่ามาดูเพราะว่าพี่บวงความคิดเป็นกลางดีบางคนก็บอกมาดูเพราะว่าพี่บิ๊กความคิดเป็นกลางดีพี่บวงสุดโต่งไปหน่อยนึกออกใช่ปะคือจะมีสองฝั่งที่บอกว่าความคิดพี่บวงเป็นกลางพี่บิ๊กอาจจะดูไม่ค่อยกลางเท่าไหร่กับความคิดที่ว่าพี่บิ๊กเป็นกลางความคิดพี่บวงสุดโต่งมันเลยเกิดคำถามว่าเฮ้ยไอ้คำว่าเป็นกลางเนี่ยมันเป็นยังไงวะพี่บิ๊กโอ้โหคำถามพี่บวงดีว่ะผมเกินก่อนผมว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ผมพยายามใช้คำว่าพยายามผมพยายามจะเวลามีเรื่องอะไรเข้ามาให้ผมวิเคราะห์เนี่ยผมพยายามจะวิเคราะห์ในหัวแบบเป็นกลางให้ได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองประเด็นดราม่าเรื่องโกงเงินสแกมเมอร์เรื่องครอบครัวเรื่องเพศผมใช้คำว่าพยายามแต่มันเกิดคำถามว่าการที่มีคนหลายๆคนมองมุมมองของเราแล้วบางคนมองว่ามุมของเราเป็นกลางเว้ยบางคนมองว่ามุมของเราเนี่ยสุดโต่งบางคนมองว่ามุมของเราเนี่ยมันเอ็นเอียงเราอยากจะมาคุยกับพี่บิ๊กคำว่าเป็นกลางมันมีความหมายยังไงสำหรับตัวพี่บิ๊กคำตอบก็คือว่ามันไม่มีความเป็นกลางเพราะว่ามันเป็นความคิดเห็นของคนและมันขึ้นอยู่กับคนมองและคนที่ถูกมองเพราะมึงเอาสเกลมากลางตรงนี้แล้วมึงมีตรงกลางตรงนี้ใช่ไหมคือถ้า
คนที่ตัดสินมึงอ่ะมันอยู่ซ้าย แล้วมันมองว่ามึงพูดซ้ายมันก็บอกว่ามึงเป็นกลางเพราะฉะนั้นความคิดเห็นของแต่ละคนอ่ะมันตัดสินอะไรไม่ได้เลยเว้ยว่ามึงกลางหรือไม่กลางเพียงแต่ว่าไอ้เชี่ยถามว่าอะไรคือความกลาง มันคงต้องเวททุกความคิดเห็นน่ะแล้วใช้เป็นระบบเหมือนวิทยาศาสตร์ที่บอกเป็น peer review มันต่อให้มันเป็น peer review อ่ะมันก็ไม่ได้การันตีนะว่าคนนี้กลางแต่อย่างแรกคือถ้ามึงคุยกัน in general กับคนที่ไม่ได้ใช้อารมณ์หรือว่ามี agenda หรือเอาความเอ็นเอียงในความรู้สึกของมึงเข้ามาใส่คนที่ไม่ได้เอาความอคติเหล่านั้นมาพูดคุยกันแล้วก็สอบถามกันว่าพวกเราพยายามที่จะเข้าไปหาตรงกลางไหมมันได้มากสุดคือมึงมีความพยายามที่จะเข้าไปตรงกลางแต่กูว่าพื้นที่ตรงกลางมันเป็นเหมือนพื้นที่ที่ไม่มีอยู่จริงไงเฮียมันเป็นพื้นที่แบบว่างเปล่าอ่ะพี่บงเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลมันคือความคิดเห็นและความรู้สึกของมนุษย์พี่บิ๊กเคยได้ยินคำว่าศาลตัดสินอย่างเป็นกลางไหมเคยได้ยินไอ้คำว่าศาลตัดสินอย่างเป็นกลางมันหมายถึงศาลตัดสินแบบยุติธรรมกับทุกฝ่ายไหมฝ่ายที่ทำผิดก็ต้องโดนลงโทษฝ่ายที่ถูกกระทำก็เรียกว่าได้รับความยุติธรรมมันก็ตอบได้สองแบบคือตอบในมุมของตัวบทกฎหมายและสิ่งที่ศาลตัดสินก็ถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันถูกต้องไม่ได้มีอเจนดาข้างหลังมันก็อาจจะเรียกได้ว่าศาลตัดสินยังเป็นกลางแต่อีกมุมหนึ่งคือมึงมองแบบทุกปาร์ตี้คือมึงมองว่าศาลตัดสินแล้วไอคนที่เป็นโจทย์มองยังไงไอคนที่เป็นจำเลยมองยังไงแล้วไอสังคมข้างนอกมองยังไงซึ่งมันก็พูดยากพี่บงทุกเคสที่มึงเคยผ่านมามันไม่เคยมีเคสไหนเลยที่ทุกคนมันมองเห็นเป็นเอกฉันท์หมดไม่ว่าจะเคสอะไรก็ตามต่อให้จะเป็นเคสที่แบบเหี้ยหนักหมาสันดานเลวชั่วซามขนาดไหนอ่ะมันก็มีคนเข้าข้างแล้วก็มองว่าเฮ้ยกูอยู่ฝั่งโจทย์ว่ะเฮ้ยกูอยู่ฝั่งจำเลยว่ะศาลไม่ควรตัดสินแบบนี้มันแล้วถามว่ามึงจะเวทความคิดเขาพวกนั้นไหมที่เขาอาจจะดูไบแอดอาจจะดูแบบว่าไม่อินไลน์ไปกับคนส่วนมากเลยแล้วถ้าเกิดว่ามึงซูมเอาภาพออกมาคนส่วนมากนั้นก็ตัดสินเอาตามค่านิยมในยุคนั้นแต่ถ้าเกิดมึงผ่านไป100 ปีอ่ะค่านิยมเนี้ยมันก็อาจจะถูกเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ตัวอย่างเช่นมึงย้อนกลับไป150 ปีที่แล้วถ้ามึงกระทืบ LGBT ตายมึงอาจจะไม่ผิดก็ได้ถ้ามึงไปอยู่ในประเทศที่อาจจะต่อต้านอะไรอย่างเงี้ยมึงให้ศาลตัดสินศาลก็บอกว่ามึงเกิดมาเป็นตุ๊ดมึงสมควรโดนประหารเพราะว่ามึงเป็นบาปมึงถามคนทั้งประเทศคนในชุมชนเขาบอกไอ้เชี่ยศาลตัดสินแฟร์แล้วเป็นกลางถูกต้องผ่านมา150 ปีมันก็บอกไอ้เชี่ยพวกมึงทำเชี่ยอะไรกันเนี่ยมึงนึกภาพออกไหมคือไอ้เชี่ยไม่ใช่ความเป็นก็เรียกว่าความเป็นกลางมันเปลี่ยนไปตามยุคสมัยตามวัฒนธรรมตามหมู่คนอย่างเงี้ยมันไม่มีเลยด้วยซ้ำความเป็นกลางไอ้เชี่ยพี่บวงคือมันเป็นเหมือนสูญญากาศแล้วมันสุดท้ายได้แค่ว่าคนถ้าเกิดว่าเอาแบบ practical คือคนในแต่ละยุคสมัยนั้นได้พยายามใช้ความคิดและความรู้สึกและปัญญาของคุณที่ปราศจากอคติให้มากที่สุดแล้วหรือยังในการที่จะเข้ามาร่วมพิจารณาและตัดสินเหตุการณ์หนึ่งถ้าเกิดว่ามันเกิดภาพแบบนี้มันอาจจะไม่กลางด้วยไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้เพราะว่าทุกคนก็มีจริตที่แตกต่างกันนะพี่บวงมันยากเรื่องนี้มันได้แต่ว่ามันแฟร์ไหมแต่กลางไหมผมว่ามันไม่มีพี่บวงเคยได้ยินประโยคนี้ไหมนักข่าวชอบพูดช่องของเราเนี่ยไม่เป็นกลางนะแต่เป็นธรรมไม่เคยได้ยินฮะพี่ผมไม่ค่อยได้ดูช่องข่าวนะส่วนใหญ่ช่องข่าวเขาจะพูดรู้จักหมาแก่กับแมวสาวไหมไม่เคยได้ยินไอ้เชี่ยนักข่าวดังมากเลย
พี่หมาแก่ชอบพูดว่าช่องเขาเนี่ยไม่เป็นกลางนะแต่เป็นธรรมอะไรประมาณเนี้ยก็คือจะเป็นหนึ่งในโค้ดที่หลายช่องเขาเอามาใช้ในการพูดหรือว่านำเสนอมุมมองแต่เอาจริงผมได้ยินครั้งแรกแล้ว question mark ขึ้นหัวนะขึ้นหัวยังไงไม่เป็นกลางแต่เป็นธรรมใช่เหรอวะก็แล้วแต่มุมมองคนไงคือเรื่องพวกเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่ว่าธรรมของมึงเอาอะไรเป็นเกณฑ์วัดถ้ามึงเป็นคนพุทธอะไรหรือเปล่าก็แบบมันก็พูดยากไงพี่โบ่งใช่ปะล่ะเพราะฉะนั้นกลางไม่มีธรรมไม่มีแต่ตรรกะเหตุผลและอารมณ์สำหรับกูอ่ะพี่ผมจะอ่านอะไรดูหน้าอยากอ่านว่าผมก็ตั้งคำถามเฉยเพราะผมอ่านอย่างที่ผมบอกแหละผมอ่านคอมเมนต์แล้วผมก็เกิดความคิดในหัวคำว่าเป็นกลางแม่งเป็นแค่เกราะซับแรงกระแทกเวลาเราเป็นฝ่ายซ้ายจะวิจารณ์ฝ่ายขวาหรือฝ่ายขวาวิจารณ์หรือฝ่ายขวาซัดฝ่ายซ้ายแม่งชอบบอกว่าพูดกลางๆแต่มึงซัดเต็มข้อแม่งก็แค่ไว้อ้างลดแรงกระแทกคือในทาง practical ที่สุดนะเอาแบบว่าพอใช้กันได้นะสมมุติว่าผมจะพูดว่าผมจะเป็นกลางคือมันแอพพลายใช้กับทุกคนเหมือนกันมันควรจะเกิดขึ้นแบบไม่มีเงื่อนไขอย่างกรณีที่เราย้อนไปเรื่องของการคุกคามทางเพศไอ้เรื่องนี้มันไม่กลางอยู่แล้วพี่บ่งมันกลางไม่ได้มันเป็นความรู้สึกพอมันเป็นความรู้สึกมันก็ไม่กลางแล้วใช่ปะล่ะพูดอย่างนี้ได้ไหมทางบ้านผมคือผมมานั่งคิดแล้วผมก็เกิดความคิดแล้วหรือว่าคนที่เป็นกลางมันคือคนที่ไม่ตัดสินใครคนที่แบบไม่ว่าฝ่ายขวากับฝ่ายซ้ายจะทำอะไรกูก็ไม่สนใจเหมือนกรณีแบบนี้นะว่าเป็นกลางไหมเป็นกรณีแบบพ่อแม่ทะเลาะกันแล้วผิดทั้งคู่แต่ว่ามึงอยู่ตรงกลางแล้วมึงรักทั้งคู่อย่างนี้เหรอเป็นกลางไอแบบนั้นไม่เรียกเป็นกลางไหมเรียกว่า ignorant ไหมหรือว่าเรียกเป็นกลางไอ้เชี่ยประเด็นดีว่ะพี่โบ่งแต่หาคำตอบไม่ได้แม่งยากมากเลยเพราะว่าตอนกูจำได้เลยว่าตอนที่กูอยู่มหาลัยเนี่ยคือตอนที่แบบไอ้เชี่ยเหลืองแดงมันคุกุ่นอ่ะเหมือนเพื่อนแม่งส่วนใหญ่ก็จะแบบมีความคิดไม่เหลืองก็แดงแต่เวลามีใครมาถามกูจะบอกว่ากูไม่ยุ่งการเมืองเพราะกูคิดว่าในตอนนั้นเนี่ยอันนี้คือความหมายของความเป็นกลางสำหรับกูคือกูไม่ยุ่งเพราะกูรู้สึกว่าถ้ากูพูดติฝั่งแดงมันก็จะบอกว่าละกูอยู่เหลืองกูพูดติเหลืองมันก็จะบอกแล้วกูอยู่แดงทั้งที่กูติทั้งสองฝ่ายและในมุมกูคือการที่กูติทั้งสองฝ่ายกูว่ากูก็เป็นกลางแล้วนะแต่เวลากูไปพูดกับฝ่ายไหนก็อีกฝ่ายก็มองว่ากูอยู่คนละฝั่งกูเลยได้ข้อสรุปว่างั้นกูอยู่ตรงกลางจริงๆคือกูก็ไม่พูดกับฝ่ายไหนเลยกูอยู่เฉยๆอย่างนี้ไม่ได้เป็นกลางเนี่ยอันนี้คือ ignorant ถ้าอยู่เฉยสรุปก็คือจริงๆแล้วการ ignore คือการอยู่เฉยๆไม่นับว่ามึงเป็นคนที่มีความเป็นกลางใช่สมมุติว่ามีคน2คนมีคน3คนพี่บ่งเป็นหนึ่งในนั้นไอ้2คนเนี่ยมึงกำลังมองเห็นแล้วอีกคนนึงแม่งวิ่งเอามีดไปแทงอีกคนนึงปึ๊บแล้วตำรวจมาแล้วตำรวจมาถามพี่บ่งว่าใครเป็นผู้ร้ายพี่บ่งบอกผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่ยุ่งผมไม่อยากยุ่งผมไม่ยุ่งอันนี้พี่บ่งไม่ได้เป็นกลางพี่บ่งไม่อยากรับปัญหาเฉยๆพี่บ่งไม่อยากกูอยากกลับบ้านไปกินข้าวต้มอ่ะกูไม่อยากไปนั่งสอบสวนไม่สามารถบอกได้ว่าผมเป็นกลางครับมันพี่บอกว่าทำได้ปะล่ะมึงจะบอกว่ามึงเป็นกลางสมมติอย่างกรณีนี้ถ้ามึงบอกไม่รู้ผมไม่ตอบแล้วไอ้อีกคนนึงนอนโดนแทงไส้ไหลบอกอ้าวไอ้หนวดไอ้เหี้ยกูโดนแทงมึงไม่เห็นแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นลักษณะนั้นไหมพี่บ่งเพราะฉะนั้นกรณีเหลืองแดงที่พี่บ่งยกมาเมื่อกี้เนี่ยผมว่าอย่างน้อยที่สุดที่มันเป็น practical แบบไม่ได้คุยเชิงปรัชญานะคือมึงใช้ mindset มึงกับทุกคนเท่ากันโดยไม่สนว่ามึงหล่อสวยรวยจนเป็นชนชั้นไหนมันแอพพลายเหมือนกันหมดในความคิดเดียวกันและพฤติกรรมหรือการได้อะไรเงี้ยมันแอพพลายใช่เหมือนกันหมดอย่างเงี้ยถึงจะ
เข้าข่ายใกล้กลางมากที่สุดแต่ว่ามึงทำได้ไหมหรือไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าสุดท้ายแล้วพี่บุ๋มก็ยังเป็นคนที่มีอารมณ์แต่ว่าอย่างน้อยๆมันคือความคิดที่มึงใช้ตัดสินอีกกลุ่มหนึ่งมึงใช้ตัดสินกับอีกกลุ่มหนึ่งเท่ากันโดยที่ไม่มีข้อแม้อย่างนี้ใกล้กลางสุดไหมถ้าให้ผมจะพยายามหานิยามตรงกลางได้ไหมผมคิดว่าก็น่าจะได้นะเชี่ยมันเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายนะแต่ว่าผมพยายามจะมองให้มันรอบด้านว่าเราพลาดอะไรตรงไหนไปหรือเปล่าเพราะว่าคนมันมองหลายมุมจริงๆเรื่องพวกนี้นะแต่ก็อย่างประมาณนั้นอ่ะคือมันแอพพลายใช้เหมือนกันหมดขอบคุณโอ้โหอะไรเนี่ยพี่บวงคุณบิลลี่อนากี้ครับผมครับร่วมกันจ่ายโบนัสประจำปีให้พี่ๆกันครับชาวแชทโคงกระเจียวโอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับแฮปปี้นิวเยียร์นะฮะล่วงหน้าจริงๆมันก็ใกล้ละไปดูย้อนมันก็ขอบคุณมากครับสำหรับการสนับสนุนนะฮะขอบคุณครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากแล้วผมคิดว่าเราควรจะเอาไปขบคิดให้มากขึ้นในส่วนตรงนี้นะฮะผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าจะเสียเวลาไปกับมันในการคิดแล้วก็ตกผลึกนะผมไม่คิดว่าการที่เกิดคำถามว่าเฮ้ยไอ้คำว่าเป็นกลางนี่คืออะไรแล้วคุณปัดตกแค่ว่ากลางไม่มีอยู่จริงแล้วคุณก็ไม่คิดเลยผมมองว่าการที่ถ้าคนในสังคมแม่งตกผลึกกับคำว่าเป็นกลางมากขึ้นน่ะมันจะทำให้เสียงโหวตมีความเป็นประชาธิปไตยที่มีประสิทธิภาพเมื่อไหร่ที่คนมันตกผลึกว่าความเป็นกลางคืออะไรอ่ะมันจะเข้าใจว่าไอ้เชี่ยเราไม่จำเป็นต้องเลือกข้างเว้ยข้างที่สำคัญที่สุดคือประเทศไปข้างหน้านึกออกใช่ปะนึกออกจากการวิเคราะห์หลายๆอย่างเพราะไม่งั้นเนี่ยคุณก็จะเลือกข้างเพราะคุณพอคุณปัดไปแล้วว่าไอ้เชี่ยกลางไม่มีจริงมันเหมือนคุณสะกดจิตตัวเองไปแล้วว่ามันต้องมีข้างอ่ะยังไงมันก็ต้องมีข้างแล้วคุณก็เลือกแม่งอยู่ข้างหนึ่งแล้วคุณก็ไม่สนใจอะไรเลยข้างกูถูกข้างมึงผิดแค่นั้นแหละนั่นแหละก็เป็นปัญหาแล้วมันก็เหมือนล้อมันติดลมแล้วจะขึ้นมาก็ยากถูกอันนี้คือ practical เลยคือใช้ปฏิบัติได้จริงเดี๋ยวผมเอาช็อตเมื่อกี้ตัดเป็นช็อตเลยพี่บุ๋มโอ้โหขอบคุณครับสำหรับเข้าช่วงใกล้เลือกตั้งแล้วนะมันเป็นประโยคที่แต่ว่าแล้วถ้าพูดถึงกรณีที่หลายคนที่มันแบบมึงนึกภาพสื่อสารกับคนที่ติดอยู่ในอารมณ์ติดอยู่ในอคติเนี่ยสามารถพูดเตือนอะไรได้เขาเล็กน้อยได้ไหมว่าเฮ้ยถ้าเกิดคนที่มันเลือกข้างแบบรุนแรงจริงให้เขาชั่งใจเพิ่มขึ้นอีกสักนิดนึงเพื่อส่วนรวมเนี่ยมันจะต้องมีพี่บงจะพูดอะไรกับเขาบ้างผมคิดว่าคนเราเนี่ยแล้วมองในระยะสั้นเนี่ยยังไงมันไม่มีทางมองเพื่อส่วนรวมได้มองระยะสั้นมันไม่พ้นผลประโยชน์ของตัวเองหรอกแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยผมอยากจะพูดเตือนใจว่าคนเราเนี่ยมันเป็นสัตว์สังคมพอมันเป็นสัตว์สังคมเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงถึงกันและกันเนี่ยถ้าคนอื่นตายจนเกือบจะหมดแล้วสักวันหนึ่งเวลาของคุณมันก็ต้องมาถึงคุณก็จะตายไปตามเขาเว้ยมันคือระบบนิเวศเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคุณไม่ควรจะมองแค่ระยะสั้นคุณไม่ควรจะมองแค่ผลประโยชน์ส่วนตนคุณควรจะมองไปถึงระยะยาวว่าแบบเฮ้ยนอกจากตัวเราอยู่ได้แล้วไอ้เชี่ยคนรอบๆเราคนในสังคมแม่งอยู่ได้เปล่าวะคนในสังคมแม่งแฮปปี้เปล่าวะคนในสังคมมันอยู่ไม่ได้สักวันมันหายไปคุณก็อยู่ไม่ได้เว้ยสักวันหนึ่งถูกปะใช่ ในชีวิตของเรามันมีความอินเตอร์คอนเน็กมันมีความเชื่อมโยงถึงกันอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามองมากกว่าแค่อนาคตอันสั้นที่คุณเห็นมากกว่าแค่ผลประโยชน์ส่วนตนคือผมไม่ได้จะบอกว่าแบบเฮ้ยคือกูต้องเป็นแบบพระกูต้องอุทิศตนกูต้องเสียสละเพื่อคนอื่นเหรอไม่ใช่คือคุณก็ต้องเอาตัวเองด้วยเอาตัวเองให้รอดแต่คุณไม่ได้แค่ว่าไอ้เชี่ยกูจะต้องรวยกูไม่สนใจคนอื่นกูจะดึงเอาทรัพยากรมาหากูอย่างเดียวคนอื่นจะเดือดร้อนช่างแม่งมันไม่ได้เพราะว่ามองแบบนั้นเนี่ยผมว่ามันก็เป็นการมองของคนโง่ที่สุดท้ายคุณก็ไปไม่รอด
ทำลายตัวเองทำลายส่วนรวม ใช่ อืม ถ้ามองไปถึงส่วนรวมเนี่ย ด้วยความที่สังคมมันเชื่อมโยงกันหมด อืม เมื่อส่วนรวมมันดี มันก็จะยกระดับชีวิตของคุณด้วย เพราะฉะนั้นถ้ามองกันจริง ๆ เนี่ย ต่อให้คุณจะเป็นคนเห็นแก่ตัว คุณก็ควรจะต้องเห็นแก่ส่วนรวม ใช่ เพราะว่าใน end goal คือการทำให้ส่วนรวมดี มันจะกระทบทำให้ชีวิตคุณมันดีขึ้นไปเอง ถูกต้อง อืม ถูกต้องคือเป็นคนเห็นแก่ตัวที่ฉลาด ที่ว่ามึงจะสร้างสังคมดีๆให้ตัวเองยังไง ไม่ใช่ เป็นคนเห็นแก่ตัวที่โง่ ที่ยังอยู่ในอคติตัวเอง แล้วก็ทำให้สังคมเนี่ย มันไม่สามารถสามัคคีกันได้ ใช่ มึงลองนึกภาพนะ ว่าถ้ามึงเป็นคนที่มึงอยากรวย แล้วมึงก็ขโมยเงินของคนอื่นมา ไอ้เหี้ยคนรอบๆแม่งเป็นสลัมหมดเลย บ้านมึงเป็นปราสาทอยู่หลังเดียวอะ มึงเดินออกไปข้างนอก มึงไม่คิดว่ามึงจะโดนปล้นเหรอวะ นั่นไง ถูกเปล่า? ใช่ มึงต้องทำยังไงก็ได้ให้แบบไอ้เหี้ยรอบๆแม่งแบบ โอ้โฮ อุดมสมบูรณ์ ไปไหนมาไหนผู้คนแม่งทักทาย ใช่ ถูกเปล่า? มึงถึงจะมีชีวิตอย่างมีความสุขได้ ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่พี่วิกบอกเลย มึงเป็นคนเห็นแก่ตัว มึงอย่าเป็นคนเห็นแก่ตัวที่โง่ อืม มึงเป็นคนเห็นแก่ตัวที่ฉลาด แล้วมึงก็พัฒนา อืม ทุกเหล่าไปด้วยกันดีที่สุด โอ้โฮ เชี่ย ปรบมือให้กับพี่บวกเลยครับ เฮ้ย โอ้โฮ ขอบคุณครับ ยืนตัวตรงนิดหนึ่ง พี่บวกพูดดีมากเลยนะ ขออนุญาตขอบคุณคุณแพรว กรการนะฮะ พี่บิ๊ก พี่บวงคะ ปีนี้หนูได้ฟังช่องพี่ครั้งแรก หนูดีใจที่ได้พบพวกพี่มากๆค่ะ หนูตั้งใจว่าจะโดเนตวันเกิดหนู แต่มันไม่ใช่วันพุธ เลยมาส่งท้ายปีแทนค่ะ โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ คุณแพรว ยังไง ก ก็ รการ สุขสันต์วันเกิดนะครับ ยินดีที่ได้พบ แล้วก็ หน้าพบตากันครับ ครับ Happy New Year แล้วก็ขอบคุณคุณ Hello เทพซ่านะฮะ 200 บาท สะใจกูดี ขอบคุณคุณ อานนท์ครับ ช่วยโบนัสเห็นด้วยกับผมโอนที่กสิกร XXX ผมจะนำไปช่วยบิ๊กบวง อุ๊ย โอ้โฮ ขอบคุณครับ อุ๊ย ขอบคุณคุณอานนท์นะฮะ สีส้มนะฮะ ขอบคุณครับ แล้วก็ขอบคุณ หลายๆคนที่กิฟต์เมม เน่น เข้ามาหรือกดเมมเข้ามานะครับ ขอบคุณครับ คุณ Staff Max บอกว่าพวกพี่ๆจะอยู่ไลฟ์ข้ามปีเลยไหมครับ ของพี่บิ๊กอยู่ไต้หวันอีกครึ่งชั่วโมงก็จะปีใหม่แล้ว ใกล้ปีใหม่แล้วแต่ยังมีประเด็นคุยอีก 2-3 ประเด็นนะ เดี๋ยวเราคุยกันไปเรื่อยๆ ดูว่าเราจะไปถึงไหม ไปแค่ไหนก็แค่นั้น มีอีกนิดหนึ่งพี่บิ๊กที่ อืม ตอนแรกเรามีพูดกันถึง แต่ว่าไม่ได้คุยกันเป็นประเด็น ก็คือเรื่องของ Free Speech ที่ตะกี้ตอนเข้าไอ้ Stand Up Comedy Free Speech พี่บิ๊กคิดยังไงกับเรื่องของ Free Speech พี่บิ๊กคิดว่าเราควรมีไหม Free Speech หรือยังไงคำนิยาม? ผมคิดว่ามันต้องมาคุยกันกับคำนิยามของคำว่า Free Speech ก่อน แต่ถ้านิยามมันไม่ได้ไร้ขอบเขตอะ มันก็เป็นสิ่งที่ควรมีและต้องมีในประเทศที่เจริญแล้วและพัฒนามึงอยากให้คนพัฒนาไปได้มันต้องมี แต่มันยากตรงที่ว่าขอบเขตของคำว่า Free Speech ของมึงอยู่ไหน แล้วมันก็จะกลายเป็นว่า ถ้ามันมีขอบเขตอะมันก็ไม่ใช่ Free Speech สิ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ มันก็จะเป็นคำถาม ผมเห็นด้วย เพราะฉะนั้น มันอยู่ที่คำนิยามคำว่า Free Speech ของมึง แป๊บนึงพี่บิ๊ก โอ้โฮ คนนี้ไม่ขอบคุณไม่ได้ ขอบคุณน้องเมลด้วยครับ อุ๊ย พี่บวงไอ้สัตว์ Happy New Year พี่บิ๊ก พี่บวง เฮ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุ อุ๊ ณ ย ครับ สวัสดีครับน้องเมล ขอบคุณคุณพีทนะครับ ขอบคุณครับสำหรับ7 Australian Dollar พี่บวงเด็กเหี้ย ขอบคุณคุณณัฐวัฒน์ด้วยครับ ผมก็ขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณครับณัฐวัฒน์40 บาทครับ ขอบคุณทุกคน เสนอพี่บวงเป็นแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อนบิดครับ โอ้โฮ อะไรวะเนี่ย ขอบคุณคุณณภัทรด้วยครับ Happy New Year ครับผม ขอบคุณนะฮะคุณณภัทร จริงครับ ถ้าเราทำให้สังคมโดยรวมดีและอย่างอื่นจะตามมาเอง Happy New Year 2026 ขอให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆ แล้วก็ be a lion so that you can be a lamb bro ขอบคุณครับ เรื่อง free speech พี่บงคุยต่อ คือผมเห็นด้วยกับพี่บิ๊กว่าแบบ มันควรจะมีกรอบมีขอบเขต ซึ่งถ้ามันจะมีกรอบเนี่ย มันก็ไม่สามารถจะใช้คำว่า free speech ได้ ผมก็เลยมองว่า มันไม่ควรจะมี free speech คือถ้าเราคิดเป็นขั้นอะนะ
แต่ว่า เออ คำอธิบายของริกกี้ เจเวสก็คือ free speech คือการที่มึง ใช้คำว่าอะไรดีอะแปลจากภาษาอังกฤษ express อะก็คือการแสดงออก หรือการพูดอะไรบางอย่าง ที่มันไม่ได้มีเป้าหมายในการมุ่งโจมตี แต่เป็นการนำเสนอข้อเท็จจริง บนเจตนาที่ดีเนี่ย มันควรจะพูดได้หมด ที่มันไม่ได้ทำร้ายผู้อื่น หัวข้ออะไรก็ตามมันไม่ควรจะมีการปิดกั้น นั่นคือความหมายของคำว่า free speech เขา ซึ่งมันไม่ได้รวมถึงการดูหมิ่นเหยียดหยามใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นไง ในมุมของฝรั่งที่เขาโปรโมทคำนี้เขาไม่รวมพวกนี้เข้ามาใน free speech อย่างนี้เรียกว่า free speech ได้ไหมในเมื่อมันมีรวมมันมีไม่รวม ก็คือมันก็มีกรอบมันก็ไม่ฟรีอยู่ดี มันอยู่ที่มึงมองในแองเกิลไหน คือในมุมของ stand up เขามองว่ามึงไม่ควรจะห้ามกูพูดเรื่องอะไรเลย เช่น บางหลายๆคลับที่อเมริกาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคลับมึงอยู่รัฐไหน แต่ละคลับมันจะมีกฎมันจะมีข้อห้าม อย่างเช่น ถ้ามึงไปเล่นโซน religious ที่เป็นศาสนาหน่อยเขาจะไม่ให้มึงแตะศาสนาเขาจะไม่ให้มึงแตะเรื่องข่มขืนอะไรอย่างเงี้ยบางขับ Open Free บางขับห้าม1เรื่องบางขับห้าม5เรื่องมันมีเพราะว่าวัฒนธรรมการทำ stand up เนี่ยมันมีมานานแล้วมันมีปัญหากันมาเยอะแล้วว่าเรื่องไหนพูดแล้วมันมีปัญหาไอ้คำว่า free speech ของฝรั่งหมายถึงว่ามึงต้องไม่ห้ามสักเรื่องกูจะเล่นมุกเย็ดเด็กกูจะเล่นมุกเย็ดหมากูจะเล่นมุกเย็ดแม่มึงอะไรอย่างเงี้ยมันต้องคุยได้ถ้าตราบใดที่มันยังเป็นมุกกูต้องพูดได้แต่กูไม่ได้จะไปทำอย่างนั้นจริงๆกูแค่พูดเฉยๆทีนี้มันต่างกับบริบทของการที่มึงมาอินเทอร์แอคกับผู้คนในโลกออนไลน์ที่มึงคุยหรือมึงสื่อสารถึงบุคคลหนึ่งแต่ว่ามึงไม่ได้คุยผ่านบริบทของเวทีแต่ว่ามึงแอดแท็กแบบเละเทะป้ายสีพูดเหี้ยอะไรก็ได้บอกว่าไอ้เหี้ยทำเป็นนาซีบอกแม่งเป็นกะหรี่เหี้ยอะไรเงี้ยคือมันไม่เหมือนกันแต่ว่ามันก็เรื่องเดียวกันพี่บุ๋เข้าใจไหมว่าเหมือนกับว่ามึงมองผู้คนมึงจะแบ่งคนแบบไหนบางคนบอกว่ามนุษย์มันแบ่งได้3แบบอะไรอย่างนี้บางคนบอกมนุษย์มันแบ่งได้5แบบคือมนุษย์มันแบ่งได้หลายแบบมากผมคิดว่าขอบข่ายในการมีสปีชมันจะมองแบบไหนล่ะมึงจะมองว่าหัวข้อที่พูดได้มันต้องพูดเรื่องอะไรก็ได้หรือกูจะพูดได้บางหัวข้อแต่หัวข้อนั้นพูดได้หมดอะไรอย่างเงี้ยพี่บงมันอยู่ที่เลเยอร์ของคำว่า free speech มึงเพราะฉะนั้นกูก็มีนิยามของกูที่กู support free speech แต่มันอาจจะไม่ตรงกับของมึงมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ของพี่บงพี่บงสรุปของพี่บงคืออย่างที่กูบอกกูไม่คิดว่ามันมี free speech และกูไม่คิดว่ามันควรมีแต่กูสนับสนุนให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าทุกคำพูดเนี่ยมันมีราคาที่ต้องจ่ายอยู่บางคำพูดเนี่ยราคามันอาจจะถูกมากจนมึงแทบจะคิดว่ามันฟรีแต่จริงๆมันมีสิ่งที่ต้องจ่ายแล้วพอเราใช้ไอเดียนี้กูว่ามันก็ครอบคลุมได้กับทุกการพูดแล้วนึกออกปะแค่มึงเข้าใจว่าสิ่งที่มันจะออกจากปากมึงมันมีราคานะยกตัวอย่างประเทศที่เป็นรัฐศาสนาการที่มึงจะพูดถึงศาสนามึงมีราคาที่ต้องจ่ายใช่ราคาแพงด้วยถ้าเป็นรัฐศาสนามันก็เหมือนแท็กนึกออกปะมันเหมือนกูมองว่าคำพูดมันเหมือนสินค้าแต่ละประเทศมันมีราคาต่างกันเพราะมันมีภาษีต่างกันบางประเทศสินค้านี้มีอยู่แล้วประเทศมันอุดมสมบูรณ์อาหารถูกบางประเทศเป็นประเทศเกาะแม่งไม่มีความอุดมสมบูรณ์เลยมึงต้องแบบนำเข้ามาเสียภาษีเยอะอาหารมันก็แพงกูคิดว่าคำพูดเนี่ยมันเหมือนกันคำพูดเนี่ยมันมีแท็กมีภาษีจากวัฒนธรรมมึงอยู่ในรัฐศาสนาแน่นอนว่าแท็กเรื่องการพูดถึงศาสนาเนี่ยมันมีราคาที่ต้องจ่ายแพงมากในขณะที่ถ้ามึงอยู่ในบางรัฐของอเมริกาที่แม่งแบบโอ้โหศาสนามันแทบจะไม่มีแล้วแบบรัฐนี้เอเทียสเยอะมึงก็พูดได้มันก็เป็นของราคาถูกกูมองว่ามันเป็นมุมนั้นมากกว่าเพราะในเมื่อว่าอย่างที่พี่บิ๊กบอกเราคุยกันเรื่องของความเป็นกลางตะกี้ที่มีพี่บิ๊กพูดเรื่องส่วนหนึ่งว่าวัฒนธรรมหรือบริบทหรือมุมมองของคนในสังคมมันก็เปลี่ยนไปตามเวลาเปลี่ยนไปตาม
การเวลาตามวัฒนธรรมตามส ยุค ถา ส น มัย ที่ใช่ไหม เออ ตามยุคสมัยของผู้คน ผมก็เลยมองว่านี่แหละมันคือราคาของคำพูดอะมันเปลี่ยนไปเหมือนกันคำพูดบางคำพูดมึงพูดได้ตอนนี้ เมื่อก่อนมึงพูดไม่ได้ หรือคำพูดบางคำพูดเมื่อก่อนมึงพูดได้ ตอนนี้มึงพูดไม่ได้ มึงพูดแล้วมึงโดนเล่น เออ อาจจะโดนมากโดนน้อย มึงต้องจ่ายมากจ่ายน้อย ซึ่งในมุมกู อืม ก็คือมองว่า ไม่ว่าจะยุคสมัยไหนก็ตามอะมนุษย์มันจะเบ่งบานแล้วกระจายความรู้สึกความนึกคิดไปสู่กันและกันได้ มันจะต้องมีราคาที่ต้องจ่ายน้อยที่สุดกับทุกๆเรื่อง เพื่อที่มันจะเปิดโอกาสให้คนมันได้พูดได้ลองผิดลองถูก พูดในสิ่งที่มึงไม่ชอบบ้าง พูดสิอะไรเงี้ย คือนั่นคือความหมายของคำว่าฟรีสปีดที่กูอาจจะหมายถึง กูว่าอันนี้พี่บิ๊กพูดดี เข้าใจใช่ไหม คืออย่างน้อยๆเนี่ยคือกูอะจะมีสิ่งหนึ่งในหัวเสมอก็คือ กูคิดว่า บางอย่างเนี่ยต่อให้มันเป็นไปไม่ได้ เราก็ต้องพยายามที่จะทำให้มันเกิดขึ้น อ่า ถึงแม้เราจะรู้ในใจว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่เราพยายามทำให้มันเกิดขึ้น ก็คือตัวอย่างเนี้ยแหละคือ เรารู้แหละว่ามันทำให้ฟรีไม่ได้ แต่คือพยายามทำให้มันเกิดขึ้น คือลดราคาการพูดได้มากที่สุด ใช่ไง ผมว่ามันสมควรจะเป็นแบบนั้น ถ้า ใช่ จะให้พูดตามตรง ใช่ ผมเห็นด้วย อันนี้ผมเห็นด้วย อย่างที่ มันพี่บอกว่า มันทำให้ผมคิดอยู่อย่างหนึ่งก็คือ พี่คิดว่าในไทยเนี่ย ฝ่ายซ้ายหรือฝ่ายขวาเป็นฝ่ายที่ผลักดัน Free Speech มากกว่ากัน ฝ่ายซ้าย แล้วเฟมินิสต์ในทวีตนี่เป็นฝ่ายซ้ายหรือฝ่ายขวา เฟมินิสต์ในทวีตเนี่ย กูบอกเลย มีทั้งซ้ายและมีทั้งขวา แต่เป็นส่วนเล็กๆของฝ่ายซ้าย และเป็นส่วนเล็กๆของฝ่ายขวา แต่ไม่ใช่ฝ่ายซ้ายทั้งหมด ตีขุมทั้งหมดไม่ได้ ได้ไหม มึงคิดว่า คนที่ด่ากูตอนที่กูพูดว่ามองนมไม่ผิดนี่เป็นฝ่ายซ้ายหรือฝ่ายขวาส่วนใหญ่ โอ้โห กูจะไปรู้ไหมพี่บวงไอ้เชี่ยใครด่ามึงบ้างเขาด่ากันมึงเป็นล้านอ่ะ พูดยากไหมพี่บวง ก็คือคนที่สนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศอะ มันตอบยากกว่าพี่บวงว่าจะมีฝ่ายไหนมากกว่า มันตอบได้อะพี่บวงมีตัวเลขหรือว่ามีวิธีการคิดมันเหมือนกับว่า เมื่อกี้ที่เราทำโพล80-20อะคุกคามทางเพศของพี่โดมอะไอคนที่เลือก80อะพี่บวงว่าซ้ายหรือขวา ไม่ดิพูดเมื่อกี้ไม่ได้เพราะว่าส่วนใหญ่คนดูช่องเราไม่เป็นฝ่ายซ้ายหมดไอ้เชี่ยมันคนฝ่ายขวามันน้อยกว่าฝ่ายซ้ายใช่ไหม ก็คือเป็นฝ่ายซ้ายใช่ไหมคนที่มองว่ามันเป็นคุกคามทางเพศ ก็ใช่ก็เพราะว่ามันมีแต่ฝ่ายซ้ายที่ดูมึงอะไอ้เชี่ยฝ่ายขวาเขาไม่ดูมึงอะ แต่พี่บิ๊กเพิ่งพูดว่าส่วนใหญ่ฝ่ายซ้ายสนับสนุน Free Speech แต่คำพูดของพี่โดมคุกคาม พี่บิ๊กไม่คิดว่ามันแปลกๆเหรอ อุ้ยนี่ไงมันกลับมาเลิกเดิมพี่บวง Free Speech ไม่ได้หมายความว่ามึงจะพูดโจมตีหรือใส่ร้ายใครอะไรเงี้ยกันก็ได้ไงใช่ปะล่ะมันอยู่ที่บริบทของการพูด มีผมคิดว่านะ ถ้าสมมุติว่าทำโพลตอนเนี้ย ถามคนในช่องเลยว่า อยากให้มี Free Speech ไหม ผมว่าส่วนใหญ่คนกดว่าอยากให้มี Free Speech แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปดูชั่วโมง2ชั่วโมงนั้นแล้วถ้าผมแค่พูดอะไรที่แบบว่าไม่เข้าข่ายความคิดของใครสักคนหนึ่งอะก็คือด่าผมแหละทั้งที่บางทีมันอาจจะเป็นประเด็นที่ผมแค่ลองตั้งคำถามดู ผมว่ามันดีที่พี่บวงยกประเด็นนี้ขึ้นมา คนมันจะได้เอากลับไปทบทวนไงว่า ในมุมมองของแต่ละคนฟรีสปีชของคุณมันคืออะไรฟรีสปีชหมายถึง พูดโจมตีคนอื่นได้ไหมหรือฟรีสปีชหมายถึง คุณพูดโจมตีแนวความคิดได้ทุกแนวความคิด แต่ว่าคุณต้องแยกระหว่างการพูดทุกประเด็นกับพูดเรื่องตัวบุคคลอย่างนี้เหรอผมว่าตรงนี้อย่างน้อยๆก็เป็นจุดเริ่มต้นในการแยกที่ดี เราไม่ได้พูดโจมตีตัวบุคคล เราไม่ได้พูดคุกคามตัวบุคคล ไม่ได้
พูดเพื่อให้ต้องการให้ใครรู้สึกเสียหาย อืม แต่เราพูดกันถึงไอเดีย ใช่ ซึ่งจริง ๆ แล้วอะส่วนใหญ่เวลาเราพูดกันถึงไอเดียบางไอเดีย ก็ยังมีคนที่มาพิมพ์โจมตีแบบใส่อารมณ์แบบดูว่าจะจริงจังเกินไป อันนี้เขาไม่เล่นแล้ว อา อยู่เยอะๆ นะ ๆ อืม มันก็เลยเริ่มงงไงว่า เราไม่โจมตีตัวบุคคลแล้วนะ เราไม่พูดถึงตัวบุคคลแล้ว แต่อันนี้เรากำลัง discuss เรากำลังคุยกันถึงไอเดีย ก็ยังไม่ได้เหรอ? ผมว่าคำตอบของผลลัพธ์ที่พี่บวกพูดมาก็คือ การผลักดัน Free Speech มันก็เป็นแค่ มูฟเมนต์ที่พยายามปลดสิ่งที่ยุคก่อนๆหน้านี้มาเขาบล็อกเอาไว้ แต่ผู้คนมันก็ยังเปราะบางและอ่อนไหวกับคำพูดอยู่ ซึ่งมันก็มีคนหลากหลายวัย หลากหลายระดับสติปัญญา IQ และ EQ ที่จะรับเรื่องต่าง ๆ ได้ มากน้อยแค่ไหนต่างกัน คนที่ดูเราก็มีทั้งคนที่มีวุฒิภาวะที่ดีกว่าเรา ใกล้เคียงกับเรา และอาจจะแย่กว่าเรา เพราะฉะนั้น มองเป็นว่า Free Speech เป็นสิ่งที่ฝ่ายซ้ายพยายามจะเปิด ให้โลกใบนี้มันคุยกันได้ทุก topic แต่ฝ่ายซ้ายเองก็ยังเต็มไปด้วยคนที่มีวุฒิภาวะทุกระดับเช่นกัน มีคนที่รับได้ให้มึงพูดได้ กูว่าพูดอย่างงี้โอเค แต่ว่ามันก็มีคนที่อาจจะเซนซิทิฟกับทุกคำพูด แล้วก็รับไม่ได้ว่า มึงพูดแบบนี้ไม่ได้นะ พูดแบบนี้ไม่ได้นะ อย่างงี้ได้ไหมพี่บวง? ก็คือเป็นคนประเภทที่ว่า Free Speech สำหรับกู ไม่ใช่สำหรับมึง คือถ้ากูต้องพูดอะ กูอยากจะพูดแบบ Free Speech กูอยากจะพูดอะไรก็ได้ แต่ถ้ามึงพูดไม่ถูกใจกูอะ มึงไม่มีสิทธิ์ Free Speech แบบนี้ อันนี้คือย้อนแย้งอย่างชัดเจน เป็นคนย้อนแย้ง แสดงว่าถ้าคนคนหนึ่งสนับสนุน Free Speech ก็คือเขาก็ต้องยอมรับให้ได้ด้วย กับการพูเวลาด คนอื่นจะใช้ Free Speech กับเขา อะไรแบบเนี้ยนะ หรือไม่จำเป็น? ใช่ดิ เขาต้องยอมรับการ Free Speech ของคนอื่นด้วย แต่ไม่ได้หมายความว่า มึงจะนั่งอยู่เฉย ๆ แล้วให้คนเข้ามาโจมตีใส่ร้ายมึง สมมุติว่ามีคนมาพิมพ์แบบว่า ไอ้เชี่ยปั้นเรื่องมึงบอกแม่พี่บวงเป็นกะหรี่เหี้ย อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ความเป็นจริง ไอ้เหี้ย แล้วมันเสื่อมเสีย ถ้าพี่บวงไม่โต้ตอบ ไม่ใช้กระบวนการทางกฎหมาย มันก็ต้องมานั่งแทงกัน อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเกิดความวุ่นวาย มันคนละประเด็นกับ Free Speech ที่ว่า มึงสามารถติวิจารณ์กูได้ มึงอาจจะไม่ชอบสิ่งที่กูพูดได้ แต่ว่าการที่มึงใส่ร้ายป้ายสี มันอาจจะเป็นอีกคนละเรื่องกับ Free Speech Free Speech ไม่ได้หมายความว่า มึงจะพูดอะไรก็ได้ กลับมาอันเดิม แต่หมายความว่า ประเด็นมันพูดได้ แต่ว่ามึงเอาประเด็นนี้มาพูดยังไง มึงก็ต้องรับผลที่ตามมากับสิ่งที่มึงพูดด้วย พอเห็นภาพแล้ว ได้ไหม? ผมสรุปดีไหม? เรื่องนี้ผมว่าก็ค่อนข้างเคลียร์ในระดับหนึ่ง ชัดเจนนะ เมื่อกี้ผมว่าผมสรุปดีนะ หรือผมสรุปไม่ดี? ยังฟังกันอยู่ไหมเนี่ยทั้งบ้านเนี่ย? หรือว่านั่งน้ำลายยืดแล้ว? ถือว่าใช้ได้ น้ำลายยืดแล้วนะ มันจะมีอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม? เพราะฉะนั้นพอเราคุยเรื่อง Free Speech มาเรื่องสำคัญเลย ประเด็นที่คนถกเถียงกันเยอะ เดี๋ยวนะ ปวดฉี่ พี่วิกจะไปเข้าห้องน้ำ พี่บวงจะไปไหม? หรือพี่บวงจะนั่งคุยกับทางบ้าน? ผมนั่งคุยกับทางบ้านก่อน ประเด็นสุดท้ายนี่เราคุยเรื่อง Free Speech มาเยอะนะ ดีมากเลยพี่บวงที่พี่บวงเปิดไปเรื่องนี้ เราจะได้คุยกันเรื่องนี้แบบถึงลูกถึงคนในแบบว่าไม่ต้องใช้อคติ ตอนนี้ของพี่บิ๊กนี่ 5:41 แล้วนะ อีก 19 นาทีไต้หวันขึ้นปีใหม่แล้ว แต่ว่าไทยยัง พี่หม่งจุดพลุไหมครับ? โอ้ น่าจะไม่ได้จุดนะ ไม่มีพลุนะครับ
น้ำลายผมยืดขอดูหน้าลักกี้หน่อยครับเป็นไงเป็นไงพรรคส้มเตรียมดันกระเทยได้ใช้นางสาว นโยบายคำนำหน้าตามสมัครใจที่คนไทยทรานส์โฟเบียกลัวผู้ชายจะโง่โดนหลอก และคิดแทนหมอว่าไม่รู้เพศกำเนิด กลับไปหนึ่งครั้งกับท็อปิกที่เราเคยคุยกันไปแล้วหลายครั้ง คืออันเนี้ยอย่างแรกเลย อันนี้มันไม่ใช่เฟกนิวใช่ไหมอันนี้มันคือนโยบายที่พรรคส้มเขาชูหนึ่งนโยบาย ใช่ แล้วไอประโยคข้างล่างที่บอกว่า คนที่ทานโฟเบียกลัวว่าผู้ชายจะโดนหลอก กลัวว่าหมอจะแยกเพศไม่ได้ อันนี้มันเป็นคำพูดของใครอ่ะ คำพูดของคนเจ้าของเพจนี้ ซึ่งเขาอาจจะสนับสนุนนโยบายนี้ แต่ว่าไม่ใช่คำพูดของพรรค อ๋อ ขอบคุณคุณโจเกอร์เล็กนะฮะไต้หวันมียิงกระสุนข้ามปีไหมครับ ยิงไปแล้วฮะเมื่อเช้า ปลุกผมตื่นเลย ลูกใหญ่ด้วย มาไม่ทันละสิ เล่าไปแล้ว ไม่ได้เป็นคำพูดของพรรคเป็นคำพูดของคนที่สนับสนุนพรรคมั้งถ้าให้ผมเดานะผมไม่แน่ใจผมก็ไม่รู้อะมีคนมันส่งเข้ามาในบิ๊กบวงกรุ๊ปไอ้เหี้ยกูไม่รู้จักกลับมาประเด็นนี้เนี่ย มันยังต้องคุยกันไหมพี่บวงหรือว่าเราเสด็จน้ำกันไปเมื่อนานนมมาแล้วเราคุยกันจบไปแล้ว หรือมันมีอะไรที่พี่บวงอยากจะแย้งผมว่ามันคุยในแง่ ผมว่าประเด็นไอ้เรื่องแบบความเห็นว่ากระเทยควรได้ใช้นางสาวหรือเปล่าเนี่ยผมว่ามันชัดเจนแล้วว่าผมมองไงพี่บิ๊กมองไงน่าจะชัดแล้วแต่ว่ามีประเด็นหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจน่าคิดนะว่าประเด็นทางการเมืองการที่เอาไอ้นโยบายนี้เข้ามาเนี่ยพี่บิ๊กคิดว่ามันจะทำให้เขาได้เสียงมากขึ้นหรือน้อยลงคือในส่วนหนึ่งอ่ะพี่บิ๊กว่าเขาต้องคุยกันไหมคือสุดท้ายเล่นการเมืองอ่ะมันก็ต้องคุยกันเรื่องเสียงบอกว่าแบบเราเพิ่มนโยบายนี้เข้ามาด้วยน่าจะได้เสียงเพิ่มขึ้นนะแต่ว่ามองกันตามข้อเท็จจริงพี่บิ๊กว่ามันจะเพิ่มหรือมันจะน้อยลงวะผมว่าน่าจะได้น้อยลงขึ้นอยู่กับรายละเอียดที่เขาจะนำเสนอผมเห็นผ่านตาเหมือนกับว่าในเรื่องของรายละเอียดข้างในเนี่ยเขายังไม่เสด็จน้ำนะเขายังเปิดรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนอยู่นะว่ามีตรงไหนที่คุณคิดว่าเราเกินเส้นไปตรงไหนมันเยอะไปตรงไหนมันซ้ายไปก็ติชมไปได้แล้วก็ปรับเปลี่ยนแก้ไขแล้วเขาจะได้นำเสนอเรื่องนี้เข้าไปแต่คือเหมือนประมาณว่ายังไงก็จะนำเสนอเพียงแต่ว่าจะเอาขนาดไหนเอาแบบเปลี่ยนแม่งทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องมีเงื่อนไขเลยไหมหมอไม่ต้องตรวจเปลี่ยนแม่งยันใบเกิดเลยไหมหรือเปลี่ยนเฉพาะบัตรเปลี่ยนให้ผู้คนเขาได้มีความภาคภูมิใจในตัวเองมากขึ้นสำหรับคนกลุ่มน้อยแต่ว่าทุกอย่างยังคงเดิมใบเกิดยังคงเดิมเรื่องรายละเอียดพวกนี้เนี่ยมันอาจจะยังอยู่ในขั้นตอนของการรอรับฟังความคิดเห็นไหมมันเป็นไปได้ไหมที่มันจะเกิดนโยบายนี้แต่ไม่ทำให้คะแนนเสียงลดลงไม่ทำให้คนต่อต้านมากขึ้นมันต้องมีเงื่อนไขไหนในมุมมองของพี่บวงในฐานะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังมีหนวดพี่บวงไว้เสียงตัวเองก็ได้ว่าถ้ามึงจะผลักดันอันเนี้ยมันต้องมีอันไหนที่มันจะโอเคเราจะได้รับกันตรงกลางได้โหมันไม่มีทางแก้มันไม่มีทางโอเคจริงเหรอผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรแตะเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเหตุเป็นผลมันเป็นเรื่องของอารมณ์อุ้ยแป๊บนึงนะพี่บงไม่ใช่โหสีชมพูมาเลยพี่บงต้องขอบคุณอันนี้ไม่ได้โอ้ขอบคุณครับขอบคุณคุณแพลนนะฮะ$50พี่บวกแฮปปี้นิวเยียร์ครับพี่ FC จาก USA ครับแวะมาให้โบนัสกราบขอบคุณครับโอ้
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากครับโอ้พี่บวงมาแตะต่อเดี๋ยวแล้วอีก200คุณไลซูโทเกตคิดยังไงกับเรื่องห้ามจุดพลุกลัวหมาแมวตกใจครับค่อยตอบทีหลังก็ได้ก็มันก็ควรจะจัดให้เป็นที่เป็นทางผมจำได้ว่ามันมีการพยายามในการจัดการจำกัดพื้นที่จุดพลุไม่ใช่เหรอตรงนี้จุดได้ตรงนี้จุดไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยพื้นที่ชุมชนไม่ควรจุดผมจำได้ว่าเราเคยคุยเรื่องนี้กันไปแบบรู้สึกจะเป็นสงกรานต์ปีที่แล้วมั้งพี่บวกเรื่องจุดพลุหมาแมวเนี่ยคุยกันไปแล้วจำได้แต่ก็ประมาณอย่างที่พี่บวงบอกคือห้ามแบบให้ไม่มีพลุเลยก็คงจะยากแต่ว่าจะปล่อยฟรียิงมั่วซั่วก็คงไม่ได้ผมว่าถึงจุดถึงเวลาให้มันมีเล็กๆน้อยๆควบคุมยังไงให้มันปลอดภัยก็น่าจะโอเคนะผมคิดว่าในมุมผมอันนี้คือคอนเซิร์นทั้งคนที่มีสัตว์เลี้ยงและคนที่ไม่มีสัตว์เลี้ยงกลับมาพูดเรื่องตะกี้ที่ผมบอกว่าพี่บุ๋มบอกแตะไม่ได้ไม่ควรผมแตะคิดว่ามันไม่ควรเปลี่ยนใช่คือจริงๆก่อนหน้าเนี้ยผมคิดว่ามันควรจะเอาออกแต่ผมมองว่ามันไม่ make sense เพราะว่าเราไม่ได้แค่อยู่ในประเทศไทยบนโลกมันอยู่กันกับประเทศอื่นด้วยกับประเทศอื่นยังไงมันมี requirement ว่ามันต้องระบุถูกปะใช่เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเงื่อนไขมันคือมันต้องระบุเอาออกไม่ได้ผมคิดว่ามันไม่ควรเปลี่ยนแล้วผมคิดว่าที่มันไม่ควรเปลี่ยนเพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลแต่มันเป็นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับอารมณ์แล้วมันไม่เหมือนอารมณ์ความรู้สึกแบบกรณีโดนคุกคามทางเพศเพราะอันนั้นมันเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่มันมีคนอื่นมากระทำให้เราเสียหายแต่อันเนี้ยมันคืออารมณ์แบบกูอยากจะได้กูอยากจะได้มึงเปลี่ยนให้หน่อยกูอยากจะได้ซึ่งไอ้เช่นเราจะเปลี่ยนกฎหมายเพื่ออารมณ์ความรู้สึกของคนส่วนหนึ่งในประเทศแค่ว่าอยากจะได้อย่างนี้ผมว่ามันไม่มันเสียทรัพยากรประเทศและเสียเวลาปะวะถ้าอย่างนั้นเรามาดูเลยว่าที่มาของการผลักดันกฎหมายตรงนี้เนี่ยมีคนเขาส่งมาให้ผมอ่านด้วยบอกว่าพี่บิ๊กก่อนคุยเรื่องนี้เปิดอันนี้ให้ผมหน่อยนะก่อนจะมาถึงการยื่นร่างกฎหมายคำนำหน้านามตามสมัครใจเรื่องคำนำหน้าของคนข้ามเพศก่อนหน้านี้มีประเด็นปัญหาอย่างไรเป็นแค่เรื่องอารมณ์เหมือนที่พี่บ่วงบอกหรือเปล่าเราลองมาอ่านมันคือภาวะที่ทำให้อัตลักษณ์ทางเพศไม่สอดคล้องกับเอกสารทางราชการโดยเฉพาะบัตรประจำตัวประชาชนและหนังสือเดินทางปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่เรายื่นบัตรประชาชนแล้วคนมองว่าไม่ตรงตามเพศเท่านั้นแต่คือการที่คนเลือกปฏิบัติกับเราจากสิ่งนั้นยกตัวอย่างเวลาต้องเปลี่ยนบัตรประชาชนคนข้ามเพศจะต้องหาคนมายืนยันตัวตนไม่ว่าเราจะเคยพิมพ์ลายนิ้วมือไว้แล้วหรือมีข้อมูลในระบบอยู่แล้วก็ตามนี่คือปัญหาของกรมการปกครองสุดท้ายก็มีการเรียกร้องจนการยืนยันตัวตนแบบนี้เลิกไปส่วนเรื่องหนังสือเดินทางก็อาจทำให้มีปัญหากับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของต่างประเทศเช่นสิงคโปร์ฮ่องกงในกรณีที่ถูกส่งกลับหรือถูกสอบถามเพิ่มเติมเราเองก็เคยถูกเรียกสอบเพิ่มเช่นกันต่อมาคือเรื่องการเกณฑ์ทหารเมื่อก่อนทีละเรื่องไหมพี่บิ๊กทีละเรื่องไอ้เปราะแรกมันแก้ไปแล้วถูกป่ะแก้ไปแล้วเหรอแรกที่พี่บิ๊กอ่านครึ่งย่อหน้าแรกที่ตะกี้เขาบอกว่าเรียกร้องจนมีการยกเลิกใช่วิธีการเก่าก็คือแก้ไปแล้วเปราะแรกในเรื่องของพาสปอร์ตเนี่ยกูบอกเลยว่ามันแก้ได้โดยที่ไม่ต้องใส่คำนำหน้าชื่อถอดออกมึงก็ระบุไปเลยในพาสปอร์ตว่ามีการแปลงเพศมามีการยืนยันมึงคิดว่าการเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อมันแก้เรื่องนี้หรอมันเป็นการหลอกปะวะมันไม่ได้เป็นการแก้ที่ต้นเหตุมันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุซึ่งมันจะทำให้เกิดปัญหาหนักมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เชี่ยย่อหน้าแรกเนี่ยมึงไม่ควรมีอยู่คิดแบบง่ายๆเลยให้ระบุว่าดูย่อหน้าที่2เราทำการแปลงเพศมาแทนที่จะระบุเป็นคำนำหน้าใช่ถ้ามึงอยากจะให้ความถูกต้องมันชัดเจนต่อแบบว่าไอ้เชี่ยการไปต่างประเทศมันสำคัญนะเว้ยประเทศเขาจะให้เข้าไม่ให้เข้ามึงไปหลอกเขาว่ามึงแบบว่าเป็นนางมึงเขาไปหลอกเขาว่ามึงเป็นผู้หญิงทั้งนั้นที่จริงๆมึงเป็นผู้ชายแปลงเพศมาไอ้ที่มันเป็นปัญหาใหญ่กว่าอีกมันไม่ใช่การแก้ปัญหาโอ้โหชิพี่บวงมาคมมากเลยวันนี้เพราะฉะนั้นไอ้เชี่ยย่อหน้าแรกมึงเอาออกไปเลยแม่งไม่มีเหตุมีผลเลยก็คืออารมณ์ล้วนๆย่อหน้าที่2
ต่อมาคือเรื่องการเกณฑ์ทหารเมื่อก่อนมีคนข้ามเพศผ่านการคัดกรองเข้าไปในกองทัพมีการต่อสู้ด้วยการฟ้องศาลปกครองเป็นคดีความระหว่างเครือข่ายความหลากหลายทางเพศกับกระทรวงกลาโหมจนในท้ายที่สุดศาลปกครองก็ตัดสินให้มีการระบุคนข้ามเพศแต่วิธีที่กระทรวงกลาโหมแก้ปัญหานี้คือการให้ระบุในใบรับรองผลการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการว่าเป็นโรคจิตถาวรหรือโรคจิตประเภทอื่นๆตามแต่แพทย์สนามจะประเมินซึ่งใบนี้จะต้องนำไปใช้ยื่นประกอบการสมัครงานนี่คือผลกระทบที่คนข้ามเพศได้รับไอ้ที่นี่ก็เรื่องเดิมมึงก็ยกเลิกไอ้คำว่าโรคจิตถาวรออกไปดิแต่ไม่ใช่มาเปลี่ยนเป็นคำนำหน้าว่าเป็นนางเป็นแบบนั้นแม่งก็ยิ่งต้องมาสืบกันใหญ่ถูกป่ะเพราะว่าไอ้ปัญหานี้มันคือปัญหาแบบว่าเอาแปลงเพศแล้วแต่มันเข้าไปได้มันก็แค่ระบุมันก็ไม่ใช่ปัญหาเรื่องคำนำหน้าอยู่ดีเป็นปัญหาระบบราชการซับซ้อนที่โอ้โหระบบเก่าประมาณนี้ท้ายที่สุดศาลปกครองก็ตัดสินให้เปลี่ยนคำระบุบุคคลเป็นที่มาของการเพิ่มเกณฑ์อีกด้านหนึ่งในการเกณฑ์ทหารคือคำว่าเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิดคำนี้ผุดขึ้นมาหลังจากเครือข่ายความหลากหลายทางเพศชนะคดีในศาลปกครองว่าด้วยกรณีใบสด43ตัวนี้ก็เหมือนเดิมก็แก้ปัญหาไปแล้วถูกปะใช่ก็ใช้คำว่าเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิดมันก็แก้ปัญหาแล้วการที่จะมีคำนำหน้าเป็นนางหรือนายมันก็ไม่ได้ทำให้ปัญหานี้มันหายไปหรือมีมากขึ้นคือเขาไม่ชอบคำนี้ส่วนใหญ่ประเด็นเป็นอารมณ์เรื่องอารมณ์ก็ความอารมณ์ความไม่ชอบมันจะมาเสียเวลาคนทั้งประเทศแก้กฎหมายหรือเปล่าทั้งหมดนี้ยังไม่นับการถูกปฏิเสธการเข้าพักหรือการใช้บริการอย่างผับสปาห้องน้ำหรือบริการในโรงแรมเพราะเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิดในบัตรประชาชนก็คือย้อนกลับไปตะกี้ที่บอกว่ากูผู้ชายจะโดนหลอกแต่อันนี้มึงเจตนาชัดเจนเลยว่าจะไปหลอกเขาปะล่ะยังไงสมมุติว่าผมเป็นสาวสองมีงวงแล้วผมจะไปเข้าออนเซ็นรวมกับผู้หญิงแล้วผมบอกเขาว่าผมอยากเข้าห้องผู้หญิงแต่ว่ามันยังเป็นนายอยู่อย่างนี้ไม่ได้เหรอหรือยังไงมันตัวอย่างมันต้องเป็นยังไงก็คือถ้าสมมุติคุณอยากจะได้ว่าข้างหน้ามันเป็นนางเพื่อใช้จะไปเข้าสถานที่ที่แบบนายเข้าไม่ได้แต่นางเข้าได้แต่จริงๆคุณไม่ใช่นางคุณคือนายที่คุณบอกว่าตัวคุณเป็นนางแต่จริงๆใน DNA คุณมันเป็นนายก็คือคุณแค่ต้องการบัตรที่จะไปหลอกใช่ปะล่ะแต่คุณกลับบอกคนอื่นว่าคนอื่นเป็นทรานส์โฟเบียกลัวว่าจะไปหลอกแต่เจตนาประโยคนี้มันชัดเจนว่าคุณจะไปหลอกไงใช่เดี๋ยวนะอย่ากูสมมุติกรณีเอาแบบเห็นภาพปกติไอ้พวกนี้เขาดูบัตรประชาชนเหรอเขาไม่ได้ดูเพศสภาพเหรอวะใช่ผมว่ามันน่าจะมีตรวจบัตรบ้างนะแล้วอย่างกรณีอย่างสมมติน้องโยชิก็ได้อีกแล้วน้องโยชิกูชอบยกตัวอย่างน้องโยชิคือเรานึกถึงสาวสองที่เราชื่อเสียงโด่งดังหรือพี่ปอยตีชดาก็ได้คือข้างนอกเป็นผู้หญิงหมดแล้วข้างในยังเป็นนายอยู่และอย่างนี้ถ้าสมมติว่าเขาเป็นเพื่อนมึงที่แบบว่ามึงเห็นใจมีความสนิทชิดเชื้อเขาไปเข้าไอ้พวกนี้เนี่ยเขาเข้าห้องไหนวะก็ต้องเข้าห้องผู้หญิงป่ะติดคุกก็ต้องติดคุกหญิงให้แบบเนี้ยเพราะฉะนั้นปัญหามันอยู่ตรงไหนวะเฮียกูเลยงงละปัญหามันอยู่ตรงที่อยากจะเปลี่ยนนายเป็นนางก็คือดูเพศสภาพเอาเหรอดูว่าตัดแล้วหรือเปล่าใช่คือถ้ามันตัดแล้วก็มีแบบว่าทำอวัยวะเพศหญิงเทียมมาแล้วมันก็ต้องไปเข้าคุกหญิงป่ะมันถึงจะ make sense มันคือตัดแล้วกับไม่ตัดป่ะแล้วกรณีของโยชิตอร์ปิโดคือยังไม่ตัดแล้วใหญ่เบ้อเลยแต่ว่าข้างนอกเป็นผู้หญิง 100% ใช้ชีวิตเป็นผู้หญิงจริตผู้หญิงแต่นี่ตอร์ปิโดใหญ่มากก็ถ้าเข้าคุกก็ต้องเข้าคุกผู้ชายวัดกันที่กระดอนะไปเข้าคุกกูว่ามันวัดกันตรงนี้แหละจุดตัดมันอยู่แค่ตรงนี้แหละมันไม่ได้วัดที่อื่นหรอกดูนมไม่สนนมไม่สนผมยาวอะไรไม่เกี่ยวดูกระดอไม่สนเพราะผู้ชายปกติมันก็ไว้ผมยาวได้กูก็เคยไว้ผมยาว
โอ้โห ตอนเด็กๆกูก็มีนม เพราะฮอร์โมนกูมาฮอร์โมนผู้หญิงกูเยอะกูมีนมอะ แต่มีกระดอ อย่างเงี้ย เออ มึงว่ากูไปเข้าคุกกูเข้าคุกผู้หญิงหรือคุกผู้ชายอะพี่บิ๊ก โอ้โหเข้าคุกผู้หญิงนี่พี่บวงกูเปรมเลย ตอนกูติดคุกแม่งจับกูแก้ผ้ากูมีนมผมกูยาวเงี้ย อ้าวเสร็จเลยที บอ นี้ กกูไปเข้าคุกผู้หญิงได้ปะไม่ได้ ไม่ได้ ถูก ไง ปะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้น แล้วถ้ากูบอกว่าแต่กูเป็นตุ๊ดนะ ไม่ได้อีกอะ มึงไอ้เหี้ยไม่ได้ได้ยังไงอะก็กูอยากจะเข้าคุกผู้หญิงใจกูเป็นผู้หญิงอะ ไม่ได้ไงอย่างงั้นมันก็ไม่ได้ไง ทำไมไม่ได้อะเนี่ยทำไมไม่ได้อย่างเงี้ย ใช่ปะล่ะ อย่างงี้ทำไมไม่ได้ เพราะฉะนั้นชัดเจนเลยพี่บวง ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่คนอื่นทรานโฟเบียหรือเหยียดหยามคุณ ปัญหามันอยู่ที่คุณนั่นแหละ ถูกปะ ผมว่าถูก ผมเห็นด้วยนะพี่บวงวันนี้เตรียมข้อมูลมาแน่นมากพี่บวงไปนั่งคิดมาใช่ไหมในเรื่องนี้ ไม่ต้องเตรียมเหี้ยอะไรเลย จริงเหรอ แบบให้กูแบบว่าพรุ่งนี้กูไปกินเหล้าจนกูจำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้วพี่บิ๊กก็ตื่นขึ้นมาเฮ้ยพี่บวงรู้เปล่าพักส้มเขาดันกระเทยใช้นางสาวแล้ว กูก็ตอบได้แบบเนี้ย คำตอบเดิม มันเป็นเรื่องที่มันไม่ต้องคิดเหี้ยอะไรเลยเรื่องเนี้ย จริง ผมว่าแฟกต์มันเปลี่ยนมันไม่ควรจะเปลี่ยนมันเป็นการเปลี่ยนเป็นระบบ มันเป็นการทำลายระบบ ที่มันจะกระเทือนกับความปลอดภัยของเซกชันอื่นๆ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องทรานส์โฟเบียคือผมต้องพูดอย่างนี้ว่า ผมมีเพื่อนกระเทยเยอะ ในอดีต ใช่ แล้วผมก็ทรีตเพื่อนสาวสองเหมือนผู้หญิงด้วย ผมมองเขาเป็นผู้หญิงด้วย แต่ว่าไอ้เชี่ยการที่จะมาเปลี่ยนระบบราชการ โดยที่มันไม่ตรงกับความเป็นจริงอะมันเป็นเรื่องที่มันต้องชั่งน้ำหนักเยอะชั่งใจกันเยอะมากๆในสังคม เพราะว่ามันเป็นคนละเรื่องกับที่เราให้เกียรติเขาหรือว่าเรามองเขาเป็นผู้หญิงมันเป็นคนละเรื่องกัน ไอ้เรื่องเนี้ยต้องใช้สติต้องใช้มากกว่าอคติ ใช่ ผมเห็นด้วย ขอบคุณดรเปเปอร์1993ด้วยครับ ขอบคุณครับ ขอบ ด คุณค ร รับผมแฮปปี้นิวเยียร์ ที่บ่วงคมจัดต้อนรับปีใหม่ ไอเรื่องที่บอกว่าทานโฟเบียกูผู้ชายจะโง่โดนหลอกไอ้เชี่ยพี่บิ๊กคิดว่าในไทยเนี่ย ผู้ชายทุกคนมันเชี่ยวชาญมันช่ำชองมันแยกจิ๋มจริงกับจิ๋มปลอมออกเหรอไอ้พี่บิ๊กมันไม่คิดเหรอว่ามันจะมีผู้ชายที่แบบเกิดมาแบบเนิร์ดไม่ค่อยดูหนังโป๊อายแล้วก็แบบมาโดนกระเทยหลอกไอ้เชี่ยแปลงมาเหมือนผู้หญิงเลยอ่ะแล้วแม่งเป็นนางสาวอีก แยกไม่ออกไม่เคยเห็นจิ๋มไอ้เหี้ยแล้วหมอแม่งเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีแม่งไปถึงไหนแล้วมึงผ่าตัดจิ๋มมันเนียนเป็นเหมือนผู้หญิงแล้วอะมึงแยกไม่ออกแล้วมึงก็อยากมีลูกกับมึงก็เย็ดไป5 ปีไม่ท้องสักทีไปหาหมอ มันมีเคสพี่บวกผมเคยดูรายการหนึ่งที่เป็นพี่สาวสองที่ไหนเรียกว่าแบบเหมือนหมดอะแล้วก็คบกับแฟนอะแล้วพิธีกรก็ถามว่าเรื่องนี้คุณยังไม่ได้บอกแฟนแล้วแฟนเขาไม่รู้เขาบอกว่าเนี่ยฉันยังไม่ได้เปิดเผยคบกันมานานแล้วได้ประมาณ3 ปี 5 ปีทุกวันนี้แฟนยังไม่รู้เลยว่าเป็นกระเทยคือเรื่องพวกนี้มันสามารถเนียนแบบว่าผู้ชายจับไม่ได้ อันนี้มันเกิดขึ้นจริงใช่คือไอ้เชี่ยมึงมาพูดว่าผู้ชายไม่โง่หรอกไม่โดนหลอกหรอกเหมือนมึงบอกว่าแบบใครไม่จะไปโง่โดนสแกมเมอร์หลอกวะมึงพูดแบบเนี้ยเหมือนมึงไปบอกว่าแบบไอ้เชี่ยพวกโดนสแกมเมอร์หลอกแม่งโง่พูดได้เหรอพี่บิ๊กพูดไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้ถูกปะใช่เพราะฉะนั้นไอ้คำพูดเนี่ยมันไม่สมควรแต่แน่นอนคือมันไม่ใช่ว่าสสพรรคส้มเขาพูดนะตะกี้ที่พี่บิ๊กบอกอันนี้อาจจะเป็นแบบเพจไปโพสต์คนที่เขาสนับสนุนให้เขาอยากจะดันให้ตรงนี้มันทำได้คืออีกครั้งหนึ่งผมเข้าใจว่าเวลาเราคุยเรื่องนี้มันมีคนที่เป็นทรานส์โฟเบียเยอะมันมีคนที่ไม่ชอบเยอะอันนี้ไม่ปฏิเสธมันมีจริงนี่ผมยอมรับแต่มันไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้คุณจะเป็นทรานส์โฟเบียอันนี้คนละเรื่องแยกก่อนใช่คือผมไม่เห็นด้วยเนี่ยผมไม่เห็นด้วยจากแฟกต์นะเว้ยไม่ใช่ว่าผมไม่เห็นด้วยจากผมเกลียดหรือผมโกรธไอ้เชี่ยผมกับพี่บิ๊กอะโตมาในโรงเรียนชายล้วนอะว่าสุทธินี่คือแบบหูน่าจะแบบประชากรกระเทยเยอะที่สุดในโรงเรียนไทยแล้วมั้งหรือว่าผมก็เห็นเขาก็อยู่ใช้ชีวิตกับผมในสังคมผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ผมก็ไม่ได้เกลียดไม่ได้กลัวไม่ได้แบบว่าทรีตเขาเป็นเหมือนแบบไอ้เชี่ยมึงมันคนละสิ่งมีชีวิตกับกูเงี้ยมันไม่ใช่เลยแล้วถ้าเกิดว่าผมพยายามคิดมุมเขาอะคือคนที่เป็นสาวทรานคนที่เขาอยากเป็นผู้หญิงเปลี่ยนไปเป็นผู้หญิงที่แบบโอเคไม่ได้ต้องการจะหลอกคนนะแบบปกติแบบเคสดีๆเนี่ย
มันมีปัญหาในเชิงระบบเยอะมากกับการที่มึงไปแก้ระบบทั้งหมดทุกส่วนเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้หรือใช้เวลานานมากแต่การที่มึงสวิตช์ให้เขามีคำนำหน้าเป็นนางสาวหรือนางเนี่ยแต่ห้อยท้ายเพศกำเนิดเอาไว้ในบัตรเนี่ยมันอาจจะแก้ปัญหาระบบหมดเลยก็คือเขาก็ใช้ระบบไปแบบกับผู้หญิงเลยไงโดยที่มึงไม่ต้องไปแก้ระบบอย่างอื่นมันง่ายต่อ practical ในความเป็นไปได้ในความเป็นจริงมากกว่าที่มึงจะไปนั่งเปลี่ยนไอ้เหี้ยระบบคุกระบบทหารระบบต่างประเทศเขาจะยอมรับไอ้แบบเดิมไหมการที่มึงเปลี่ยนให้เขาได้ใช้ชีวิตแบบผู้หญิงเนี่ยแต่มึงยังไม่ปลดในเรื่องของใบเกิดหรือให้มีระบุเพศกำเนิดแยกเพราะว่าหลายๆประเทศเนี่ยเอกสารราชการเนี่ยมันแยกว่าส่วนของเพศคืออะไรกับคำนำหน้าแต่ว่าในเอกสารราชการไทยเนี่ยอย่างเช่นบัตรประชาชนคำนำหน้ามันเป็นตัวบ่งบอกเพศเพราะฉะนั้นถ้าเราแยกสองส่วนนี้ออกมาเนี่ยมันอาจจะทำให้เราไม่ต้องไปแก้ระบบหรือว่าไปยุ่งวุ่นวายกับสิ่งที่มันอาจจะต้องแก้หลายชั้นแล้วให้เขาใช้ชีวิตเกินไปกับผู้หญิงแต่ยังระบุว่าคุณเป็นนางสาวตึดๆนะแต่เพศชายอย่างนี้ได้ไหมพี่บงผมคิดว่าเป็นแบบนั้นแหละ best case scenario นะเปลี่ยนแต่ไม่ใช้คำว่านางสาวใช้คำอื่นเพื่อแยกชัดเจนไปเลยก็ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนเพื่อให้ทุกอย่างมันถ้าเหตุผลคือให้ทุกอย่างมันไหลลื่นไม่ติดขัดคุณต้องเปลี่ยนให้มันชัดเจนไม่ใช่คุณเปลี่ยนให้มันกำกวมมากขึ้นแต่ว่าระบบพี่บิ๊กระบบประเทศอื่นมันไม่มีไงไอ้เหี้ยมันไม่รองรับคำที่มึงจะคิดขึ้นมาใหม่ไหมหรือว่ายังไงถ้าอย่างนั้นมันก็ไปเข้าอีหลอบเดิมว่าแทนที่มึงจะเปลี่ยนแล้วเหตุผลคือให้ทุกอย่างมันราบรื่นมากขึ้นแต่มันกลายเป็นเปลี่ยนแล้วมันจะมีปัญหาตามมามันเป็นแค่การหลอกระบบให้มันไหลลื่นตอนหน้าฉากถูกป่ะเพราะฉะนั้นพี่บวงมองว่าก็ไปแก้ระบบให้เขาอยู่ได้แต่ว่าแฟกต์มันก็คือแฟกต์อย่างนี้ดีกว่าในมุมมองพี่บวงใช่แต่ถ้าสมมติพี่บิ๊กบอกว่าจะเปลี่ยนระบบทั่วโลกแม่งก็ไม่ได้ก็คือข้อเท็จจริงมันก็คือมันเปลี่ยนไม่ได้ไงใช่ไหมล่ะคือผมพยายามจะคิดว่าถ้าเกิดว่าสิ่งที่เขาร้องขอเนี่ยเปลี่ยนคำนำหน้าแล้วระบุเพศที่เป็นแฟกต์เอาไว้ในเอกสารราชการด้วยเนี่ยมันจะแก้ไขปัญหาให้เขาไหมมันแก้ไหมไอ้ที่เขาพูดมาทั้งหมดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะแก้จริงหรือเปล่ามันไม่แก้คุณจะมีปัญหาคุณไปสิงคโปร์ไปฮ่องกงโดนไหมลองนึกภาพ2บัตรประชาชนบัตรประชาชนแรกคือคำนำหน้าเป็นนายแต่รูปในบัตรเนี่ยเป็นผู้หญิงแล้วตรงกับหน้าปัจจุบันกับอีกบัตรหนึ่งเนี่ยก็คือคำนำหน้าเป็นนางรูปเป็นรูปผู้หญิงตรงกับหน้าในปัจจุบันแต่เพศกำเนิดเขียนว่าชายมันไม่ต่างกันป่ะพี่บิ๊กpractical แล้วอ่ะมันไม่ต่างกันไอ้2ใบเนี่ยคือคนมันเห็นมันก็คือโอเค question mark กูขึ้นหัวแล้วใบแรกยังไงนะพี่บวงใบแรกคือคำนำหน้ายังเป็นนายอยู่ก็คือไม่ได้แก้อะไรเป็นนายชัยธวัฒน์ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันดิ2ใบนี้ไม่เหมือนกันเพราะว่าใบแรกเนี่ยมองหน้านายชัยธวัฒน์แต่ว่าหน้าแบบสวยแบบน้องโยชิเลยก็งงว่ามึงคนเดียวกันไหมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นใบที่2เนี่ยมาเป็นนางสาวชัยธวัฒน์แล้วเขียนเป็นระบุชายก็จะรู้ว่าอ๋อคนที่ผ่านการแปลงมาคือกูรู้สึกว่ามันควรจะรู้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วบอกว่าแบบหน้ามึงเป็นนายหน้ามึงเป็นผู้หญิงแต่ว่ามึงใช้คำว่านายแสดงว่ามึงแปลงมาแล้วอะนึกออกปะเราก็ไม่สามารถสรุปได้ว่าทุกประเทศมันเข้าใจบริบทกระเทยเหมือนกันบางประเทศอาจจะไม่เข้าใจบริบทกระเทยไหมแล้วก็ไม่สามารถแยกได้แล้วก็งงว่าทำไมมิสเตอร์คนนี้มันดูเป็นผู้หญิงจังวะเขาอาจจะแบบสับสนคือผมว่าเรื่องนี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่มันไม่ได้เป็นเรื่องใหม่ของสังคมอะแต่กับบางประเทศเนี่ยที่บอกเอาหน้าเข้ามาในกล้องในหน้าเห็นแต่ตาข้างขวาเราไอ้สัสเอาหน้าเข้ามาหน้านี้อยู่
ในมุมของเขาอะที่เขาอธิบายคือบางประเทศมันไม่เข้าใจจริงๆว่าไอ้เชี่ยทำไมมันถึงแตกต่างกันได้ขนาดนี้ระหว่างมิสเตอร์กับสิ่งที่เขาเป็นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามึงทำให้สลับให้เห็นเลยจะได้รู้ว่าอ๋อฉันเป็นนางสาวอย่างนี้นะแต่ว่าฉันเป็นเพศชายนะเพราะว่าประเทศฉันให้ฉันแก้ได้อย่างนี้มันจะอธิบายง่ายกว่าไหมเพราะบัตร2 วันเนี่ยกูรู้สึกว่ามันไม่เท่ากันในมุมของคนธรรมดาที่อ่านหรือเปล่าใช่อย่างนี้ได้ไหมคือได้อย่างนั้นมันกลายเป็นการอ่านบัตรแล้วเพราะกูคิดว่ามันเท่ากันอ่ะกูคิดว่ายังไงมันก็คือแอปพลิเคชันมันคือการบอกแล้วว่า อันนี้มันเกิดการแปลงมาอืมเรื่องนี้คือในมุมหนึ่งเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันเขียนว่าเพศเป็นเพศชายแต่คำนำหน้าแม่งเป็นนางอ่ะมันก็จะเกิดข้อสงสัยได้อีกว่าเฮ้ยไอ้ที่ประเทศกูมันไม่มีแบบเนี้ยประเทศมึงมีแบบนี้ด้วยเหรอมึงพิมพ์ผิดเปล่าวะบัตรปลอมเปล่าวะอยู่ดีเปล่าวะมันก็เกิดปัญหานี้อยู่ดีป่ะก็ไปตรวจสอบไงพอมึงไปตรวจสอบแล้วเอกสารจริงมันจะได้รู้ว่าอ๋อก็คือขั้นตอนว่าต้องตรวจสอบอยู่ดีไม่ว่าจะเป็นบัตรไหนใช่ไหมใช่มันก็ไปตัดตรงที่ต้องไปตรวจสอบอยู่ดีไม่ได้ตัดตรงที่ถ้าข้างหน้าเป็นนางแล้วจบแต่ว่าถ้าเป็นแบบที่เป็นนางสาวกับชายเนี่ยเดี๋ยวกูพยายามจะนึกสถานการณ์จริงว่าแบบไหนมันจะเหมือนกันปะวะไอ้เชี่ยพูดกูไม่รู้ว่ากูไม่มีข้อมูลแล้วว่ะกูเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ากูพูดไปแล้วมันจะถูกหรือเปล่าแต่อันนี้คือพยายามไว้เสียงเข้ามาว่ามันประมาณนี้เข้าใจพยายามมานั่งดูว่ามันมีมุมตรงไหนได้บ้างใช่ที่เขาเพราะว่าเราไม่ได้เชิญใครมาไงเราคุยกันผู้ชาย2 คนใช่ไหมเราก็ถ้าไม่พยายามคิดในมุมเขาให้มากที่สุดเนี่ยมันก็อาจจะไม่แฟร์กับเขาแต่ว่าผมเข้าใจในประเด็นที่พี่บวงนำเสนอว่ามันมีเหตุและผลเพียงแต่ว่าเราไม่เคยประสบแบบเขาเราอาจจะไม่เข้าใจทุกดีเทลขนาดนั้นคือผมคิดว่าถ้าแบบให้ดีที่สุดเลยคือก็เขียนในบัตรไปเลยว่าเป็นทรานส์ผมว่าถ้าเป็นทรานเนี่ยแม่งน่าจะแบบเป็นคำที่ง่ายและเข้าใจกันทั่วโลกป่าววะว่าผ่านการแปลงเพศมาแล้วแล้วก็แต่อันนี้มันจะมีปัญหาตรงที่คุณต้องผ่านการแปลงเพศมาแล้วก็คือคุณต้องมีการตัดหรือต่ออวัยวะเพศมาอ่าเพื่อถ้าความต้องการคือเพื่อแก้ไขเรื่องการแบบว่างงงวยกันในมุมของราชการอืมเออไม่เป็นเรื่องที่ยากมากเรื่องนี้ไอ้เชี่ยคือดีเทลมันเยอะมากว่าไม่ใครควรจะได้ต้องผ่านจิตแพทย์ไหมหรือกระเจียวยังอยู่หรือกระเจียวต้องไปคือผมพูดในมุมผมอีกครั้งนึงว่าเรื่องนี้มันยังผมไม่อยากจะรีบตัดสินแล้วผมก็อยากให้ทุกคนแฮปปี้มากที่สุดแต่ว่าระบบก็ต้องไม่ถูกรบกวนมากขนาดนั้นคืออยากให้มันหาทางที่มันลงตัวได้นะก็ต้องถกเถียงกันมากขึ้นประเด็นคืออยากเปิดพื้นที่ให้คนรับฟังพูดคุยกันมากขึ้นก่อนที่จะรีบด่วนตัดสินว่ามึงต้องดันทางนี้หรือว่ามันจะต้องห้ามทำแบบนี้เลยผมคิดว่ามันยังมีดีเทลอะไรอีกเยอะอืมก็แล้วแต่ความคิดของคนทางบ้านนะฮะว่ามองอะไรกันยังไงผมไม่ได้มีความเดือดร้อนอยู่แล้วกับการที่อยู่ดีๆคุณจะเปลี่ยนแต่ว่าเราก็ต้องฟัง voice ของคนอื่นด้วยไงที่เขามองว่ามันแบบสำหรับผมนะผมโอเคที่ถ้าพี่อยากได้พี่เอาไปเลยแต่ว่าเอกสารใบเกิดเปลี่ยนไม่ได้กูไม่อยากให้เปลี่ยนไปถึงขนาดนั้นเหมือนที่ไต้หวันทำเนี่ยผมไม่เห็นด้วยผมบอกกับแฟนผมก็ไม่เห็นด้วยขณะเขาซัพพอร์ตนะคือมึงเปลี่ยนถึงขั้นไปถึงใบเกิดคือมึงแทร็กอะไรไม่ได้เลยไอ้ตัวเลขที่ระบุเพศในบัตรประชาชนก็เปลี่ยนได้เพราะกูเคยบอกไปที่ไต้หวันเนี่ยมันจะมีเลข1กับเลข2ตัวแรกหรือตัวที่2นี่แหละที่ระบุเพศผู้หญิงเป็นเลข2ผู้ชายเป็นเลข1ก่อนหน้านี้ตัวเลขเปลี่ยนไม่ได้แต่ตอนหลังเนี่ยใครไม่รู้ไปดันเปลี่ยนเลขได้ก็คือไอ้เช็ดแม่คือมึงไม่สามารถแทร็กเคียอะไรได้เลยกูว่าอย่างนั้นแม่งหนักไปถ้าเกิดว่าจะเอาแบบให้พออารุ่มอร่วยคุยกันได้คือกูให้คำนำหน้าได้แต่เพศกำเนิดต้องระบุแยกอันนี้คือ
สำหรับกูคิดว่าเส้นนี้กูขีดให้ ในมุมผมพี่บงจะเติมเลยไหมหรือพี่บงจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบแล้วมันมีอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจพี่บิ๊กเรื่องไหนพอมันมีเรื่องนี้เข้ามาพี่บิ๊กคิดว่าการที่คนหนึ่งแม่งจะไม่เลือกพรรคนี้แค่เพราะมีนโยบายนี้เข้ามาแต่นโยบายอื่นแม่งดีมันเป็นยังไงผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เขาเลือกเลยไม่มีปัญหาทีนี้คือต้องมองงี้ถ้าเป็นผมนะสภาวะประเทศเราตอนนี้เป็นแบบไหนมันมีเรื่องใหญ่กว่านั้นไหมที่มันสำคัญที่จะต้องทำหรือประเทศมึงเป็นแบบสแกนดิเนเวียนมึงอยู่ในนอร์เวย์อยู่ในเดนมาร์กก็คือมันไม่มีปัญหาที่อะไรก็แค่ว่ามึงอยากจะทำยังไงใครมีนโยบายซ้ายมากกว่าขวามากกว่าเรื่องอื่นไม่มีปัญหาแล้วก็มาถกเถียงกันเรื่องสิทธิ์เรื่องอะไรพวกนี้ผมว่าถ้าเป็นกรณีแบบนั้นเนี่ยคุณจะเลือกไม่เลือกขึ้นอยู่กับมุมมองที่คุณเห็นว่าเหมาะสมเลยแต่ประเทศที่อาจจะมีเรื่องที่ใหญ่กว่านั้นผมว่าเรื่องนี้สำหรับผมเป็นเรื่องที่โคตรเล็กกับสิ่งที่คนไทยกำลังเผชิญอยู่ที่แม่งจะต้องแก้ไขพูดกันตรงๆผมไม่รู้ว่าพรรคส้มจะสามารถแก้ไขปัญหาคาราคาซังไอ้ระบบราชการเก่าอะไรเงี้ยได้หรือเปล่าเข้าไปแล้วจะทำได้ไหมไม่รู้แต่ว่าเราเห็นความพยายามของพรรคอื่นๆแล้วเราเห็นว่ามันมีปัญหาเยอะมากถ้าผมไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้แต่ผมอยากให้เขาแก้เรื่องใหญ่กว่านี้เนี่ยสำหรับผมก็จะมองก็คือกลืนเลือดพี่บอกก็คือมองข้ามเราไม่ได้มองข้ามหรอกแต่ว่าไอ้ชิคก็มันเลือกไม่ได้อะมึงอยากได้อะไรกับส่วนรวมมากกว่ากันผมก็จะมองแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่ผมต้องการหรือว่าสิ่งที่ผมมองว่าส่วนรวมมันควรจะมีอยู่มันได้รับการแก้ไขแล้วคุณจะเลือกพรรคหรือไม่เลือกพรรคนี้เพียงเพราะแค่เรื่องนี้ผมไม่มีปัญหาเลยแต่อีกเช่นกันถามว่าตอนนี้ผมมีปัญหาไหมถ้าคุณจะเลือกหรือไม่เลือกเพียงเพราะแค่เรื่องนี้ผมก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันเพราะมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณและสุดท้ายเราก็รับกรรมประเทศไปด้วยกันไงว่าคุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ไหมล่ะหรือคุณคิดว่าเรื่องอื่นใหญ่กว่ามันแค่นั้นเองเราก็มาคอนวินส์กันไงว่าคุณว่าเรื่องนี้คอขาดบาดตายไหมหรือเรื่องอื่นคอขาดบาดตายกว่าผมตอบคำถามพี่บุ๋งไหมหรือพี่บุ๋งอยากแย้งแป๊บนึงนะเมื่อกี้พี่ปอนมาชวนไปเค้าดาวที่ออฟฟิศพี่บิ๊กอยู่ไต้หวันนะเดชพี่บิ๊กไม่ต้องเค้าดาวแล้วขึ้นปีใหม่แล้วของพี่บิ๊กอะใช่ผมเลยเวลาเค้าดาวแล้วก็ผมมองไม่เหมือนพี่บิ๊กซะทีเดียวนะไม่เป็นไรผมแต่ว่าไม่เหมือนเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามองคนละมุมผมมองอาจจะแบบว่าสุดโต่งกว่าของพี่บิ๊กนิดนึงคือพี่บิ๊กเนี่ยอาจจะมีมุมมองของความคิดเห็นแต่ละคนเท่ากันไงพี่บิ๊กเลยมองว่าใครจะเลือกอะไรก็ไม่เป็นไรแต่ว่าคุยกันประมาณว่าแบบเฮ้ยแต่ลองคิดดูว่าแบบเวทน้ำหนักอะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเล็กน้อยตอนนี้ประเทศมันสำคัญกว่ามันควรจะไปยังไงคือพี่บิ๊กพูดแบบแนวโน้มน้าวแต่ใครจะเลือกอะไรสุดท้ายก็แล้วแต่แต่สำหรับผมเนี่ยผมจะมองว่าแบบคือถ้าคุณจะไม่เลือกพรรคหนึ่งแค่เพราะนโยบายหนึ่งที่คุณไม่ชอบแต่นโยบายอื่นมันก็ดีแล้วมันก็ดูจะเป็นความหวังเดียวของประเทศณตอนนี้คือคุณกำลังจะบอกว่ากูไม่พอใจมึงอยากได้นางสาวกูไปเลือกลุงตู่กลับมาดีกว่ากูให้ธรรมนัสเป็นต่อดีกว่ามันก็ดูการเวทน้ำหนักมันแปลกๆวะก็เรื่องเดียวกับกูแหละเพียงแต่กูพูดซอฟๆแค่นั้นเองไม่บวกไอ้เชี่ยใช่เรื่องเดียวกันกูมองว่าแบบการเวทน้ำหนักมึงแปลกๆวะคือมึงอันนี้คือกูว่าแบบมันทานโฟเบียของจริงแล้วคือมึงเกลียดมึงโกรธมึงเกลียดมึงไม่ชอบขนาดแบบกูยอมอยู่กับไอ้พวกลุงอะกูยอมอยู่กับกูยอมชิบหายแต่ว่ากระเทยห้ามได้นางสาวประมาณนี้มันกูไอ้เหี้ยถ้าสมมุติว่ามันเป็นแบบนั้นจริงก็อยู่กันแบบเนี้ยมันก็คงมาจบแบบพี่บิ๊กแหละก็คือก็อยู่กันแบบเนี้ยเราก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเราทำอะไรไม่ได้หรอกแต่ว่าเนื้อ
อ่า ชีทโบรก็ก็เนี่ย ชีท ประ โบร ชาธิปไตยอ่ะ ผมพ ป ยา ระ ยา ชาม ธิปไตยอ่ะ ผมพยายามซอฟต์ๆนะฮะแต่ว่า อืม ไม่ได้มองต่างกันพี่โบเฮียมองเหมือนกันแค่วิธีการสื่อสารขอบคุณคุณแจ้ครับ789 40 บาทนะสวัสดีปีใหม่พี่บิ๊กและล่วงหน้าพี่บวงด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็เรียกว่าเข้มข้นเต็มอรรถรสพี่บวงก็ได้ออกอรรถรสไปแล้วแล้วก็ผมก็ได้แนะนำในมุมมองอันน้อยนิดของผมไปแล้วว่าผมได้ประมาณไหนพี่บวงได้ประมาณไหนไม่ต้องคิดเหมือนกันก็ได้นะเพื่อนกันอุ้ยขอบคุณคุณเมลด้วยครับ อุ้ยชีพี่บวงยิ่งแย่ขอบคุณเลยเห็นไหม เอ้าเมื่อกี้พี่บิ๊กจะขอบคุณเหรอ โอ้โหพี่บวงทำไมมีความอคตินะ อคติเหรอ อคติไหมเซลไหม อคตินะ เซลไหมเนี่ยพี่บวงคุกคามทางเพศนะไม่ได้นะเรื่องปฏิบัติ ไม่เซลขอบคุณเซลตรงไหนวะเนี่ยคุกคามทางเพศเหรอขอบ ถ้า คุณอะ รู้สึกว่าเป็นอันตรายนี่ฟ้องเลยนะฮะ ฟ้องสตรีมเมอร์ โอ้โห น้ำขาว อะไรวะเนี่ย ประเด็นสุดท้ายนะพี่บวงโอ้โหไม่ต้องประเด็นสุดท้ายแล้วล่ะผมว่ามันมีอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าไม่ต้องคุยกันเยอะ แต่ว่าที่เขาคุยกันเยอะก็คือเหตุการณ์ของสสพรรคส้มน้องไอซ์ลักษณกนี่แหละ กับอาจารย์นิด้าท่านหนึ่ง อาจารย์ลูกบิด พี่บอกรู้จักอาจารย์ลูกบิดประตูไหม อาจารย์เขาออกมาบอกว่าดิเขาไม่ได้พูดถึงใครพูดลอย ไอ้เฮียก็เหมือนเดิมก็คือมึงก็รู้ว่าพูดถึงใครไงประเด็นเอาสักหน่อยนะ มันก็เป็นเรื่องเดียวกับเรื่องของ free speech เหมือนกัน อาจารย์พูดว่าพ่อเธอเป็นใครไม่รู้แนวนักเที่ยวกลางคืนหรือแมงดาคุมซ่องแม่เธอน่าจะเป็นเซ็กซ์วอร์เกอร์เธอเกิดมาในซ่องแต่แม่เธอไม่เลี้ยงมีคนเก็บเธอมาเลี้ยงคุณไอซ์รัชนกโต้ตอบกลับไปว่าการวิพากษ์วิจารณ์ด่าทอทำได้เต็มที่กับบุคคลนั้นๆแต่ถึงขั้นกล่าวหาพ่อแม่คนอื่นด้วยถ้อยคำเหยียดหยามลดทอนคุณค่าตัวดิฉันเองที่เติบโตมาในสังคมที่แย่มากๆไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนอย่างที่ผู้โพสต์กล่าวหายังไม่คิดทำอะไรแบบนี้เลยกับพ่อแม่ของใครซึ่งภายหลังก็อีกฝั่งหนึ่งฝั่งการเมืองเนี่ยก็มีขุดอดีตประวัติเก่าๆของคุณไอซ์ที่อาจจะโจมตีพ่อแม่ของคุณอุ้งอิงนะฮะวิจารณ์พ่อแม่แต่อาจจะไม่ได้วิจารณ์ถึงเป็นขั้นเป็นกะหรี่เป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ยแต่วิจารณ์ว่าพ่อแม่สอนมายังไงถึงมีความคิดแบบนี้ทำไมถึงทำแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยก็คือในอดีตคุณไอซ์ก็มีวิจารณ์แต่ว่ามันเป็นวิจารณ์ที่อาจจะคนละเลเวลใช้คำต่างกันซึ่งเรื่องพวกนี้มันก็จะกลับมาเรื่องฟรีสปีดและเรื่องพูดยากนะพี่บงมองยังไงกับปรากฏการณ์ตรงนี้พี่บงคิดไปก่อนขอบคุณคุณพาสต้า349 บาทนะแฮปปี้นิวเยียร์2026บิ๊กบวง1 ล้านซับไวๆนะครับโอ้โหติดตามเสมอขอบคุณมากนะ1 ล้านซับนี่นึกไม่ออกเลยนึกไม่ออกไอ้เหี้ยเผลอไม่มึงก็กูพี่บิ๊กตายก่อนเอ้ยน่าจะเป็นพี่บวงผมว่าผมอยู่นานเอาก็สักคนหนึ่งพี่บวงใช้อายุไขกับการเล่นเกมไปเยอะนะเอาไม่แน่พี่บิ๊กนั่งอยู่จะสวนลงไปไม่ได้ไม่รู้เชื่อก็พูดถูกขอให้ไปถึงแล้วกันฮะคือแบบอันนี้มันพูดเรื่องสสไอนะมองย้อนกลับไปมันก็ตอบง่ายแหละแต่คือพอมันเห็นภาพมันก็ตกผลึกตรงที่แบบสุดท้ายต่อให้เราโดนโจมตีเราก็ต้องนิ่งถ้าอยู่ในโพสิชันของอยู่ในตำแหน่งของสสไอนะใช่กลายเป็นว่าสิ่งที่เราจะพูดโต้ตอบคนอื่นแม่ก็มาแว้งกัดเราได้อีกคือบางทีพอมึงเป็นคนในแสงมึงพูดไปเรื่อยมึงไม่รู้หรอกว่ามึงพูดอะไรบ้างไอ้ชีวิตนี้มึงพูดทุกวันมึงสมมติกูเลยกูทำสตรีมเนี่ยกูสตรีมมาเป็น10 ปีแล้วปีนึงเนี่ยสตรีมแม่งกี่ร้อยชั่วโมงไอ้เหี้ยชั่วโมงนึงพูดกี่ประโยคคือกูไม่มีทางรู้หรอกว่ากูไปพูดประโยคไหนไว้ตอนไหนของช่วงชีวิตบ้างแต่ถ้ากูโต้ตอบใครแล้วแบบแม่งดันแบบนี่ไงเมื่อ3 ปีที่แล้วนี่สตรีมนี้เลยมึงพูดประโยคนี้ไว้แล้วแม่งก็แคปมามันก็เหมือนแบบโดนย้อนได้บางทีนะมันเป็นเรื่องที่เรียกว่ามันเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็คงทำได้แค่บางทีเบสเคสคือต้องนิ่งไหมหรือถ้าไม่นิ่งก็คือตอบโต้ตามแบบ
ด้วยหลักเหตุและผลน่ะ อืม ขอบคุณดรเปเปอร์นะฮะสำหรับอีก1เคสสำหรับฟรีสปีดขอบคุณครับ คือผมว่าเราควรจะสามารถวิจารณ์คนอื่นได้ โดยที่ไม่ใส่ความ แต่คุณจะใส่อารมณ์คุณ อันนี้ผมไม่มีปัญหา แต่ประเด็นมันก็คือว่า ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเหมือนที่อาจารย์คนนี้พูดหรือเปล่า ไอ้เชี่ยคือมันเป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณไอซ์ในรายการของปาเต็ดมั้งที่เขาบอกว่าแม่เขาเป็นนักร้องอาจจะเป็นนักร้องคาราโอเกะอะไรเงี้ยไอ้เชี่ยนักร้องคาราโอเกะกับกะหรี่นี่คนละอันนะพี่บอกมันอาจจะมีความคือฟีลมันอาจจะอยู่ใกล้ๆกันมันอยู่ละแวกเดียวกันแต่ว่ามันคนละอันกันนะเว้ย มันคือแบบนี้แล้วพี่บิ๊กถ้าเป็นนักร้องคาราโอเกะกับเซ็กเวิร์กเกอร์เมื่อก่อนคือแบบมันแทบจะรวมร่างกันแล้วพี่บิ๊กใช่คือผมไม่รู้ไงว่ามันมีการใส่ความหรือดูหมิ่นเหยียดหยามที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงไหมซึ่งผมมองว่าถ้ามันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงมันเป็นการใส่ความเพื่อให้มึงแบบดูต่ำดูแย่เนี่ยมันก็เข้าข้อกฎหมายที่เราไม่ควรจะต้องรับแต่ถ้าเขาวิจารณ์อยู่บนข้อเท็จจริงด้วยอารมณ์อาจจะด้วยมารยาทที่แย่ผมว่าทำได้เต็มที่ก็คือตอบโต้ยังไงให้คะแนนเสียงมันกลับมาทางเรามันทำได้แค่นั้นผมมองอย่างนั้นซึ่งในเหตุการณ์นี้ผมคิดว่าคุณไอซ์ได้คะแนนผมว่าคุณไอซ์ตอบโต้ได้ดีความนิ่งอย่างแรกคือความนิ่งของการโดนดูถูกเหยียดหยามโดยที่มันไม่ได้เป็นพอยต์ในเรื่องของการเมืองด้วยซ้ำแต่เป็นการโจมตีโคตรเง่าเป็นการโจมตีแบ็กกราวด์ที่มึงไม่สามารถเลือกได้คือผมว่าอาจารย์ไม่อยากจะเรียกว่าอาจารย์ไอ้คนเนี้ยทั้งแม่งเอาว่าผู้ชายคนเนี้ยเลือกโจมตีแบบที่ทำร้ายฝ่ายตัวเองคือมันไม่ใช่เรื่องที่มึงต้องมาคุยไว้ว่ามึงจะมาทะเลาะกันบนนโยบายหรือการเลือกการเมืองแนวความคิดอะไรเงี้ยมึงมาเล่นด่าพ่อด่าแม่บอกเขาว่าชีวิตมึงบ้างกลายเป็นว่ามันย้อนกลับตัวเขาแล้ว2คืออย่างที่ผมบอกไปผมว่าคุณไอซ์โต้ตอบได้ดีมากแบบว่ากูไม่คิดว่ากูจะสามารถโต้ตอบได้ดีเหมือนคุณไอซ์ด้วยซ้ำกูคิดว่าไอ้เชี่ยค่อนข้างนิ่งมากแล้วก็ได้คะแนนไปค่อนข้างเยอะในมุมกูพี่บ่วงแต่กูคิดว่าจริงๆมันมีวิธีที่ทำให้ดีกว่านี้ได้นะยังไงกูว่าถ้าสมมุติว่าแต่แน่นอนอันนี้คือย้ำอีกครั้งว่าเราเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเราเลยมาวิเคราะห์ได้ว่า best case scenario มันควรจะเป็นอะไรผมคิดว่าที่ดีกว่านี้ก็คือคุณไอซ์น่าจะบอกว่าเราไม่ควรมาตัดสินคนหนึ่งด้วยรากเหง้าแต่คุณไอซ์บอกคุณไอซ์พูดเราควรจะดูที่แบบว่าการกระทำของคนนั้นว่าเขาทำอะไรบ้างอะไรแบบนี้คุณไอซ์พูดแบบนั้นมันควรจะพูดไปในทำนองนั้นด้วยคือเขาพูดเยอะพี่บอกอันนี้มันเป็นคนในภาพข่าวที่มาสรุปสั้นๆแต่ว่าคุณไอซ์เขาตอบโต้แบบนั้นแหละก็คือผมมองว่าคุณไอซ์ทำได้ดีมากแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่สามารถช่วงชิงเขาเรียกว่าอะไรการตัดสินของผู้คนที่กำลังดูปรากฏการณ์ครั้งนี้อยู่ได้แล้วในมุมผมไม่ได้พยายามเอาอคติออกพยายามจะเป็นกลางไม่รู้ว่าเป็นได้หรือเปล่าแต่ว่ายังไงแล้วตั้งแต่ผมคุยกับพี่บุ๋มตั้งแต่เริ่มต้นเราก็ไม่อยากจะโจมตีส่วนตัวบุคคลที่มันไม่ได้มีประโยชน์เกี่ยวข้องหรือไม่ได้มีประเด็นเกี่ยวเนื่องกับสิ่งที่เราคุยกันแล้วก็พยายามจะคุยกันในเรื่องของความคิดหรือสิ่งที่เขาทำมากกว่าที่จะแบบว่าไปด่าพ่อด่าแม่ว่าแม่มึงเป็นอย่างนั้นพ่อเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นการด่าแบบคนโง่เขาด่ากันนะกูใช้คำนี้ดีกว่าประมาณนี้ซึ่งก็พอเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยคนก็เรียกร้องไปที่มหาวิทยาลัยว่าไอ้เชี่ยมึงเป็นอาจารย์ขนาดนี้มึงทำตัวแบบนี้มึงอินการเมืองขนาดนี้เนี่ยมึงยังสมควรจะได้รับการเป็นอาจารย์อยู่ไหมซึ่งทางนิด้าก็มีแถลงออกมานะฮะแถลงออกมาว่าเราไม่สนับสนุนการกระทำแบบที่อาจารย์คนนี้ทำแต่ไม่มีแอคชั่นอะไรออกมากับอาจารย์คนนี้ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาเลือกที่จะไม่ทำอะไรหรือเขาทำไม่ได้อันนี้ผมไม่รู้แต่มันก็ขึ้นอยู่กับสถาบันเขาผมก็ไม่เกี่ยวข้องแต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะคือในมุมผม
ผมสรุปปิดท้ายเรื่องนี้ สั้นๆง่ายๆว่า อันนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่ง ที่ทำไมผมถึงเลือกขึ้นชื่อไลฟ์อันนี้ ตอนแรก ผมคิดมาทั้งสัปดาห์ว่าผมจะตั้งชื่อไลฟ์อันนี้ว่า Free Speech เพราะมันเป็นท็อปปิกหลักที่ผมอยากจะคุย แต่พอผมไปดูเดฟชาเพลแล้วผมมาเห็นปรากฏการณ์การโต้ตอบและการสู้ของน้องไอซ์ที่เรียกว่าถ้าเกิดมึงรู้ที่มาของเขาเนี่ย กว่าจะมาเป็นวันนี้ได้ มันต้องใช้แรงใจกับความกล้าหาญเยอะมาก กูไม่คิดว่าสิ่งที่อาจารย์ทำเป็นความกล้าหาญการที่มึงมีแบ็คที่ใหญ่กว่า แล้วมึงสู้ไฟกับคนตัวเล็กๆอ่ะแล้วมึงบอกว่าความของมึงคือความกล้าหาญกับอีกคนหนึ่งที่คดีเต็มตัวแล้วพยายามสู้คนข้างบน ความกล้าหาญที่มึงใช้แรงใจที่มึงใช้แม่งคนละระดับในมุมของกูเลยเลือกที่จะตั้งชื่อไลฟ์ครั้งนี้ว่า Lion and a Lamb แล้วไม่ได้หมายความว่าน้องไอซ์คือไลออนแล้วอาจารย์ทางซ้ายเป็นแลมไม่ใช่ แต่กูว่าน้องไอซ์คือตัวอย่างหนึ่งของคนที่หาสิงหรือสิงโตหรือไลออนในตัวเองจนเจอ แล้วเขาสามารถเป็นตัวเองได้อย่างที่เขาอยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนจำนวนมาก นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงได้รับการยอมรับจากคนยุคใหม่เยอะมากนะอันนี้ในมุมผมพี่วงสรุปจบอะไรไหม ก็มันก็ เราก็อยู่ในสังคมเนี้ยนะที่คนมันชินกับการเมืองแบบนี้มานาน การเมืองแบบสาดเสียเทเสียแบบที่ลุงชูวิทย์เคยบอกอะการเมืองโสกโปรกอะซึ่งการที่เราชินกับอะไรแบบนี้มันไม่ได้หมายความว่าเราควรจะอยู่แบบนี้ต่อไป คือบางทีถ้าเรารู้ว่าสังคมเรามันอยู่กันแบบนี้ มันดีกว่าไหมที่เราเลือกที่จะแบบ เฮ้ย เรามาพัฒนาให้มันดีขึ้นไปดีกว่าไหม ผมว่ามันก็แปลกนะที่แบบ เฮ้ย คุณก็รู้ว่าเราอยู่กันแบบนี้ แต่ก็ไม่คิดจะพัฒนา คือผมไม่ได้บอกว่าทุกสิ่งที่พรรคส้มทำหรือฝ่ายซ้ายทำมาถูกหมด มันก็มีเรื่องที่มันทำผิดพลาดที่มันเกินเส้น แต่ไอเชี่ยผมอยากเห็นคนที่มึงทำผิดแล้วมึงรับฟังแล้วมึงยอมรับแล้วมึงปรับตัวแล้วมึงแก้ไขแล้วมึงเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆผมขอยืนยันงี้อีกครั้งหนึ่งผมไม่ได้มีความเอ็นเอียงหรือชอบอะไรมากกว่า ถ้าเกิดคุณพูดไปถึงบริบทการเมืองของฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาที่มึงเรียกว่าอนุรักษ์นิยมกับหัวก้าวหน้านะกูคิดว่าในทุกๆเรื่องหรือหลายๆเรื่องเนี่ยมันมีประเด็นที่ผมเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ประเด็นของผมกับการเมืองไทยก็คือว่าไอ้เชี่ยฝั่งอนุรักษ์นิยมอ่ะมึงเล่นสกปรกจนคนที่เขาเห็นด้วยกับมึงในหลายๆเรื่องเขาก็อยู่กับมึงไม่ได้เว้ยจนมันเหลือแต่สภาพแบบเนี้ยสภาพคนอย่างแบบอาจารย์อย่างเงี้ยที่ไม่ต้องพูดจาแบบเนี้ยคือมันไม่ได้หมายความว่าผมไม่คิดว่าไม่ได้หมายความว่าทุกแนวคิดของอนุรักษ์มันถูกต่อต้านจากคนรุ่นใหม่แต่มันเป็นการที่มึงเลือกทำแบบนี้แล้วมึงเตะคนอื่นออกมาจากสิ่งที่เขาบางครั้งเขาอาจจะเห็นด้วยก็ได้ผมอยากเห็นการเมืองไทยเป็นเหมือนการเมืองนอกการเมืองของประเทศที่พัฒนาแล้วที่ว่าผมสามารถเลือกใครก็ได้ไม่ใช่ว่าอีกคนหนึ่งมึงกดอีกฝั่งหนึ่งไว้อย่างไม่เป็นธรรมแบบนี้ผมอยากเห็นการเมืองที่ไอ้เชี่ยอันนี้มันก็ดีอันนั้นมันก็ดีอะไรแบบเนี้ยมันจะได้สนุกไงกับการพูดคุยไม่งั้นมันก็กลายเป็นโดนด่าโดนป้ายสีว่ามึงเป็นฝั่งนู้นฝั่งนี้อยู่ตลอดเวลาผมพยายามอย่างที่พี่บงแนะนำว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นกลางแต่อย่างน้อยมึงต้องพยายามเว้ยไม่งั้นมันไม่ได้สังคมที่มันจะอยู่กันอย่างแบบรักใคร่กันได้ไอ้เหี้ยผมแชร์ประมาณนี้แล้วกันนะพี่บงนะคือมันมีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ผมได้ยินต่อมานะผมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ผมฟังแล้วผมรู้สึกแบบไอ้เชี่ยทำไมประเทศเรามันไม่เป็นแบบนี้บ้างวะยังไงคือผมมีเพื่อนผมคนหนึ่งพี่บิ๊กก็น่าจะรู้จักไอ้ป๊อปไอ้ป๊อปกับบ๊อบโอเวอร์ลอร์ด
ก็เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับผมกับพี่บิ๊กช่วงมหาวิทยาลัย แล้วก็เอ่อพอจบจากมหาวิทยาลัยไปก็ไม่ได้ติดต่อกันนาน จนมีอยู่วันหนึ่งวันดีคืนดีผมไปงานเกม อื ก็ ม เหมือนแบบว่ามีผู้จัดเขาจ้างไปนะ แล้วป๊อปมันก็มาเดินงานเกม อื แล้ว ม มันก็เจอผม มันก็เลยแบบว่า เอ้ย เป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันนานก็แบบคุยกันมาเรื่อย นัดเจอกันนัดกินข้าวกันบ้าง แล้วป๊อปเนี่ยเขาเป็นคนที่เขาเอาเงินไปลงทุนที่เวียดนาม อืม แล้วเขาเป็นคนแบบเขาผมว่าคนประเภทเนี้ยมันเรียกได้เต็มปากว่าเป็นนักลงทุน อืม คือไม่ใช่แค่แบบว่าหาข้อมูลจากในเน็ต ป๊อปเนี่ยบินไปเวียดนามบ่อยมาก ปีหนึ่งแบบ 4-5 รอบ รอบหนึ่งแบบอาทิตย์ 2 อาทิตย์อะไรเงี้ย เพื่อแบบไปหาข้อมูลจริง ๆ ว่าประเทศเป็นยังไง อา แล้วเขาก็ศึกษาในหลาย ๆ ด้าน ไม่ใช่แค่เรื่องของการเงินการลงทุนอย่างเดียว เรื่องของโครงสร้างประเทศ เรื่องของการทำงานของรัฐบาล อืม เป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เคยมาเล่าให้ผมฟัง ว่าผมไม่รู้ไง ผมไม่ใช่คนเวียดนามใช่ไหม ผมไม่ได้ไปอยู่ที่เวียดนาม อืม เขาก็มาเล่าให้ฟังว่าแบบ บ่วง มึงรู้ไหมว่า ไอ้เชี่ยการเมืองเวียดนามเนี่ย กูไปดูแล้วกูแบบ กูไม่เข้าใจเลยว่ามันทำแบบนี้ได้ยังไง ยัง คื ไง? คือกูว่าคนไทยจะไม่มีทางเข้าใจเลย แต่อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมอยากจะย้ำว่า ผมก็ได้ยินมาจากป๊อป ผมไม่ได้ไปสัมผัสแบบ First hand แต่ว่าป๊อปเนี่ยไปสัมผัส First hand เป็นเรื่องเล่ามาอีกทีหนึ่ง คือเขาบอกว่าการเมืองเวียดนามในยุคปัจจุบันเนี่ย มันคือตอนเลือกตั้งนะ มันจะมี 2 พรรคใหญ่ แล้ว 2 พรรคใหญ่เนี่ย ช่วงหาเสียงอะ แม่งทำงานเลย แม่งไม่ได้ไปรอให้แบบเข้าไปเป็นรัฐบาลแล้วได้ทำงานนะ แม่งทำงานแล้วรีบเอาผลงานมาโชว์ เพื่อที่จะเรียกคะแนนเสียง อา เพื่อที่จะบอกว่าพรรคกูเนี่ย มีศักยภาพในการทำจริงด้วย ไม่ใช่ อา แค่เอาแค่นโยบายมาโชว์ อืม คือถ้ามึงเอาแค่นโยบายมาโชว์ มึงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเข้าไปแล้วมึงทำงานได้จริงเปล่า อา ๆ ๆ ไอ้เชี่ย อันนี้คือทำงานเลย มี อืม นโยบายจริงแบบนี้ ทำงานว่าแบบ เฮ้ย กูทำงานได้จริง แล้วก็แข่งกันเลยว่าผลงานใครแม่งดีกว่ากัน อืม คือแม่งไม่มีการมา กูว่าในประเทศเขาก็คงมีการแบบโจมตีทางการเมืองสาดโครนกันบ้างแหละ อืม ๆ ๆ แต่ว่าหลัก ๆ อะ มันแข่งกันที่เนื้องานเลย แล้วทุกครั้งเนี่ย อืม ที่คนที่ได้มันก็คือพรรคที่แบบว่า เฮ้ย เชี่ย ผลงานมึงดีเว้ย แล้วประชาชนแม่งก็เลือก แล้วคือพอมันเลือกแล้วมันก็อุ่นใจไง อา ว่า ไอ้เหี้ย ก่อนเลือกมึงก็ทำได้แล้วอะ เข้าไปมึงก็ทำต่อ อืม แล้วมันก็ทำต่อ ที่สำคัญพี่บิ๊ก ประเทศแม่งไม่ได้ปกครอง แบบ ประชาธิปไตยด้วย ถ้ากูจำไม่ผิดอะ เออ ไอ้เชี่ย เป็นคอมมิว แต่ นิสต์ กูฟังแล้วแบบ ไอ้เชี่ย มันดีขนาดนั้นเลยเหรอวะ? คือกูฟังแล้วกูก็ฟังหูไว้หูไงว่าแบบ เฮ้ย มึงพูดเกินจริงหรือเปล่าวะเพื่อน อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ อืม ฟังแล้วมันดูดีนะ มันดูแบบ ไอ้เชี่ย เจ๋งว่ะ แล้วคือมันเหมือนมันมีกฎเกณฑ์เลย กูไม่รู้ว่ามันเป็นถึงระดับกฎหมายเลยหรือเปล่า แต่มันมีเป็นกฎเกณฑ์เลยว่า มึงเป็นพรรคการเมือง มึงต้องประกาศลงหนังสือพิมพ์ ประกาศลงสื่อเลยว่ามึงทำอะไรบ้าง อืม อะไรแบบเนี้ย คือกูก็เลยงงไงว่าแบบ เฮ้ย เอ๊ะ มึงไม่ใช่ มึงไม่ใช่แบบว่าประชาธิปไตย แต่มึงเลือกกันยังไงนะ? มันก็เลยงง ๆ อยู่ตรงเนี้ย คือกูถึงได้บอกกูฟังแล้วกูงง อืม เออ ผมก็ไม่ทราบนะ ผมก็เพิ่งฟังมา แต่ว่า ผมคิดว่าเมืองไทยมันไปถึงวันนั้นได้ แต่มันจะต้องแก้ล็อก ไอ้เชี่ย ที่ผมใช้คำว่า Action Replay นี่ก่อนพี่บวง ถ้ามันยังมี อืม คนที่เข้าการเมืองไปเพื่อรักษาผลประโยชน์และปิดแผลตัวเองเนี่ย มันจะไปถึงวันที่คนมันมาแข่งกันด้วยผลงานยาก แต่เมื่อไหร่ที่ทุกคนมันแฟร์เกม มันเข้ามาแบบว่า กูไม่ได้มีองคาพยพที่ต้องดูแลกันอยู่ข้างหลังเนี่ย สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติ ตามการแข่งขันของสิ่งมีชีวิตอยู่แล้ว ผมคิดว่ามันต้องเกิดขึ้นแน่นอน เพียงแต่ว่าวันนี้มันยังเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะว่ามันมีกลุ่มคนที่แผลแม่งเยอะมาก แล้วถ้าเกิดว่ามันสูญเสียอำนาจไปอะ แม่งหลุด แม่งโดนเสียบยับ แล้วตอนเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาแห่งการช่วงชิงอำนาจ ที่จะไปถึงวันนั้น ทีนี้เวียดนามเขาก็ ถ้าให้ผมเดาจากสิ่งที่พี่บวงเล่ามาเนี่ย ผมก็เคยไปเที่ยวเวียดนาม ผมก็เคยศึกษาการ ประวัติศาสตร์เวียดนามเล็ก ๆ น้อย ๆ นะ คือเขาผ่านการสู้รบฆ่าฟันกันมาเยอะมากพี่บวง ก็หนักกันอยู่ อาจจะ อืม
ไอ้พวกเฮียนั้นอาจจะหมดไปแล้วก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นส่วนน้อยหรือยังไงผมก็ไม่รู้อะแต่ก็เรียกว่าเขาทำให้ประเทศมันเจริญมาขนาดนี้ได้เนี่ย ก็ถ้าเกิดว่าเขาเป็นเผด็จการก็ต้องเรียกว่าเผด็จการเขาเก่งอะแต่ถ้าจะเปรียบเทียบกับบ้านเราก็มึงก็ดูสภาพไอ้หมักก็เป็นสภาพประมาณนี้มันก็ไม่เหมือนกันไงไอ้เชี่ยก็เลยพูดยากเลยประมาณนี้นะพี่วงใช่ก็วันนี้ก็คงประมาณนี้แหละเข้า Q&A ไหมถ้าอย่างนั้นเรานั่งขออนุญาตเข้า Q&A นะผมว่าดีไม่ดีนั่ง Q&A นี่อาจจะได้เขาดาวไปจนจบราวไปเลยแต่นี่มันก็5:37แล้วนะมันอีก20 กว่านาทีก็ Q&A จนเขาดาวไทยเลยไหมโอเคขออนุญาตก่อนที่จะเข้า Q&A วันนี้ก็จบบริบูรณ์ไปกับการนั่งพูดคุยข้ามปีนะฮะมีความสุขแฮปปี้สนุกสนานขอบคุณทุกท่านมากที่มารับชมพูดคุยเป็นเพื่อนนะฮะขออนุญาตเข้า Q&A ครับรอเข้าดาวมาโหวันนี้คุยกันนานเลย Q&A พี่คิดว่ากระเทยอยากเปลี่ยนคำนำหน้าเพราะอะไรเหรอเพราะไม่ค่อยเห็นเลสเบี้ยนอยากเปลี่ยนเลยเป็นเพราะนิสัยของเพศชายหญิงไหมครับหรือเพราะเลสเบี้ยนมองดูดีว่าเกย์เพราะพี่กระเทยชอบผู้ชายแต่ไม่อยากเป็นเกย์อะไรวะนี่เฮียงงไปหมดคำถามผมว่าอันนี้มันน่าจะตอบง่ายนะคือกระเทยมันคือเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิดไงเลสเบี้ยนกับเกย์มันคือเพศสภาพตรงกับเพศกำเนิดใช่ไหมใช่เกย์ก็คือผู้ชายที่ชอบผู้ชายคือเขายังเป็นผู้ชายอยู่เขาก็ยังเป็นนายอยู่เลสเบี้ยนก็คือผู้หญิงที่ชอบผู้หญิงก็ยังเป็นนางอยู่แต่ถ้าจะให้เห็นภาพมันน่าจะต้องเป็นกระเทยกับทอมปะคุณต้องพูดผู้ชายที่อยากเป็นผู้หญิงใช่กับผู้หญิงที่อยากเป็นผู้ชายใช่อย่างนั้นใกล้เคียงกว่าทำไมผู้หญิงที่เป็นทอมไม่เห็นเรียกร้องเหมือนพี่กระเทยเลยต้องถามอย่างนี้ผมคิดว่าอันนี้มันน่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างภายนอกแล้วคือปัจจุบันเราจะเห็นผู้ชายที่แปลงเพศเป็นผู้หญิงแล้วแทบจะดูไม่ออกแล้วแต่เราแทบไม่เห็นผู้หญิงที่แปลงเป็นผู้ชายแล้วดูไม่ออกปะกูเจอเยอะพี่บวงหลายคนเป็นเพื่อนปัจจุบันมันก็เป็นแบบนี้แล้วตั้งแต่5 ปี8 ปีที่แล้วกูมีเพื่อนหลายคนชวนมาบ้านกูตอนก่อนที่กูจะมาไต้หวันมาที่เมืองไทยเนี่ยไอ้เหี้ยคุยกันไปประมาณมึงคิดว่าวิจารณญาณแบบกูอะเรียกว่าไม่แย่พี่บวงเรียกว่าไม่โง่วันดีคือดีมาบอกว่าเป็นทอมไอ้เชี่ยกูแบบกูยังนั่งอึ้งอยู่ตั้งนานว่ามึงได้เหรอใช่เหรอมึงโม้กูแล้วไอ้เหี้ยมึงโม้กูแล้วคือมีหนวดเสียงเข้มหุ่นเหมือนผู้ชายไม่มีหนวดเป็นเหมือนหน้าเจ๊กๆแบบเราเนี่ยพูดเสียงออกมาก็แบบผู้ชายเนี่ยวิธีการขยับว่าไงแต่เขามาปรึกษาปัญหาชีวิตเพราะเขาไม่สามารถแฮนเดิลปัญหาที่บ้านได้แล้ววันนึงเขาก็บอกว่าเฮ้ยบิ๊กโทษนะรู้เลยหรือยังอะเราเป็นผู้ชายข้ามเพศนะกูฮะยังไงนะมึงยังไงนะไอ้เหี้ยกูไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยกูมีเหตุการณ์แบบนี้แล้วอย่างอาจารย์ตินที่เป็นนักอะไรทำคดีวิทยาอะไรนะก็เป็นสาวข้ามเพศใช่ไหมไอ้เหี้ยก็ดูไม่ออกแต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้ต้องการจะเป็นเพศชายหมายถึงว่าไม่รู้กูไม่รู้ไงว่าเขาต้องการไหมแต่คำถามคือทำไมเราเห็นกระแสของการเรียกร้องจากกลุ่มสาวสองมากกว่ากลุ่มชายสองอันนี้อาจจะเป็นคำถามเขาอาจจะเป็นเรื่องของปริมาณด้วยไหมหรือไม่รู้ว่าผมตอบไม่ได้เหรอผมจะรู้ได้ไงผมคิดว่าปริมาณมีส่วนปริมาณมีส่วนถ้าเทียบอัตราแบบว่าผู้ชายที่ข้ามไปเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงที่ข้ามมาเป็นผู้ชายแบบจริงจังแบบไม่ใช่ทอมฮะผมว่ามันน่าจะปริมาณต่างกันเยอะมากก็ด้วยนะอาจจะแบบ1:10เลยปะผมว่ามันน่าจะเยอะมากเลยด้วยเฉพาะประเทศไทยนะประเทศอื่นผมไม่รู้นะแต่ว่าประเทศไทยน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วพี่บิ๊กได้ถามเรื่องอวัยวะเพศไหมว่าแบบมันเวิร์กไงหรือพี่บิ๊กไม่ได้ถามว่ามันล่วงละเมิดเกินผมพี่ถามเขาทำจู่เทียมอันนี้ผมสงสัยว่าจู่เทียมมันทำยังไงมันใช้งานได้ยังไงผมก็ไม่เคยเห็นนะแต่ที่เขาบอกผมคือเวลาจะใช้งานคือต้องสอดท่อมันจะเป็นแท่งให้เหมือนหำแข็งแต่ว่าเป็นแบบแข็งเทียมอะไรวะเนี่ยผมก็ไม่ได้ขอดูไงอีเชี่ยไม่ใช่สนิทขนาดนั้นคือผมเคยได้ยินมาอยู่ไอเรื่องเนี้ยแต่ผมแบบผมสงสัยอันนี้คือสงสัยแบบสงสัยจริงๆไม่ได้แบบกวนตีหรืออะไรเลยนะไอจู่เทียมเนี่ยมันคือมันไม่ใช่ชีวะเลยใช่ไหมมันไม่ใช่แบบ
มันไม่ใช่เนื้อมันไม่ใช่หนังอ่ะมันก็คือซิลิโคนเลยเปล่าวะเดี๋ยวกูขอเปิดภาพเลยกูว่า Google มี เอ้ยภาพอาจจะขึ้นแล้วโดน ไม่กู โด ไม่ น เอา แบ ขึ้น น กูจะดูแล้วกูจะได้ อ่า ทำความเข้าใจเอง มันไม่ออร์แกนิกใช่ไหมมันก็คือเหมือนดิวโดอะไรอย่างเงี้ย เออ มันดูแบบ มันก็จะดูเหมือนดิวโดที่ดูดีอ่ะไอ้เชี่ย ก็คือเหมือนใช้ดิวโดเลยแหละกูเข้าใจแล้ว ประมาณนั้นอ่ะ คือ แต่ กูเคยได้ยินมาว่าไอ้จูเทียมแล้วก็สอท่อคือกูนึกว่าแบบ มันตัดส่วนไหนของร่างกายมาแล้วทำเป็นจูเลยเหรอมันโอ้โหมัน ไอ้เชี่ยกูไม่รู้ว่ะ เออ แต่ว่าจากภาพก็ประมาณนั้นพี่บงคือ ดูไม่เป็นธรรมชาติดูสวยเกินอ่ะคือจูจริงต้องน่าเกลียดแบบจูพี่บวงขอบคุณคุณอะตอมิกนะฮะสำหรับ 1,000 สวัสดีปีใหม่ครับ Q&A จากสัปดาห์ที่แล้ว เรื่องสเตจของอาการซึมเศร้า ผมไม่แน่ใจว่าออกจาก depression ได้จริงไหม บางทีก็เหมือนออกมาได้แล้ว บางทีก็ต้องกลับไปทบทวนอีกครั้งว่าเรายอมรับเรื่องนั้นๆได้จริงไหม ควรจะทำยังไงดีครับ ผมคิดว่าอันนี้มันก็น่าจะอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านปะคือมันเหมือนมันยังไม่หลุดจากสเตจนี้มาซะทีเดียว แต่ว่ามันก็ไม่ได้เหมือนคุณจมปักอยู่ในนี้แล้วอะ อืม มันก็คือคุณกำลังแบบพยายามทำความเข้าใจแล้วก็พยายามยอมรับมัน ซึ่งมันเป็นผมว่ามันเป็นเรื่องปกตินะ ที่มันจะต้องมีความพยายามเข้ามามันต้องใช้เวลา อืม มันไม่ใช่เรื่องที่ปรับปรับแล้วมันจะหายอะ อืม ใช่ มันไม่ใช่ว่า คุณจะแบบว่าก้าวข้ามบันไดแบบตุดุกตุดุกตุดุกอะไรแบบนี้ไม่ใช่บางทีชีวิตคนเรามันก็เข้าออกแบบนี้แบบช่วงนี้ขึ้นช่วงนั้นลง มันก็มีวนๆบ้าง แต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าคุณ depress ที่แบบมีการตัดสินได้ทางแพทย์เลยที่แบบโอ้โหมึงกินข้าวไม่ได้มึงนอนไม่หลับน้ำหนักมึงลด เป็นระยะเวลาติดต่อกันเท่าไหร่ความสนุกหายไปอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดมันมีแฮปปี้บ้างกลับไปซึมบ้าง ผมว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านที่มันกำลังดีขึ้นแล้วนะไอ้ผมเดา สวัสดีปีใหม่ครับพี่โล พี่โลสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ Q&A ต่อไปพวกพี่มี New Year Resolution ไหมครับ มีอะไรอยากทำกันบ้างไหมครับ พี่บวงตั้งเป้า หลายคนเขาชอบ ปีใหม่นี้เราจะเป็นคนใหม่ พี่บวงจะออกอะไรอย่างเงี้ยมีไหมตั้งเป้าชีวิตอะไรเงี้ย ผมไม่เคยมีอะไรแบบนี้เท่าไหร่ เพราะส่วนใหญ่ชีวิตผมมันจะเป็นอารมณ์แบบว่าถ้าผมอยากจะทำอะไรหรือผมมีความหมาย ผมมีเป้าหมายที่จะทำอะไร ผมก็ทำเลย ผมมันจะไม่มานั่งรอแบบเฮ้ยมันต้องถึงปีใหม่อะไรอย่างงี้ แต่ว่าผมปวดขี้พี่บิ๊กผมขอไปขี้นึง พี่บวงไปขี้ฮะพี่บวงไปขี้ แป๊บนึงพี่คุยไปก่อน ได้ครับสำหรับผมเนี่ย ผมก็ไม่มี ผมเป็นคนแบบพี่บวง ผมไม่ได้ค่อยให้ความสำคัญกับจังหวะเหตุการณ์เทศกาลสำคัญรอบปีใหม่ ผมมองชีวิตเป็นปัจจุบันตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นเรามีเป้าอะไรเราก็ทำเรามีเป้าอะไรเราก็วางแผนแล้วเราก็คิดแล้วเราก็ทำไม่ได้ว่าเฮ้ยเป็นเป้าปีใหม่ ปีหน้าเป็นคนใหม่ ผมพยายามเป็นคนใหม่ตลอด ผมรู้สึกว่า ผมยังสามารถเรียนรู้ได้ทุกวัน แล้วก็ไม่ได้ตั้งเป้าอะไรแบบนี้นะฮะขอบคุณคุณโอเปอร์สตริกนะฮะสำหรับเมมเบอร์6 เดือนพี่บิ๊กมีแผนไหมครับว่าจะสตรีมเกมอะไรต่อ ยังไม่มีเลยครับ ตอนนี้ยังเล่น Clash of Skill ไม่จบเลยต้องตีบอสแผนยังไม่มีแต่มีเซฟเกมเก็บไว้เยอะอยู่พอสมควรนะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณคุณประวัติเจดดี้นะฮะดาวแดงของเราเมมเบอร์13 เดือนนะฮะตอนนี้ในที่สุดช่องเราก็มีเมมเบอร์เกิน1 ปีแล้วขอบคุณมากนะฮะถ้าส้มทำตามนโยบายไม่ได้หรือทำได้ไม่ดีจะเลือกต่อไหมคือผมว่าทุกคนก็เลือกพรรคการเมืองด้วยอุดมการณ์ตัวเองแล้วเขาทำได้ไม่ได้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาทำไม่ได้เพราะอะไรเขาจะสานต่อเจตนารมณ์หรืออุดมการณ์ที่เรามีได้ไหมทุกคนไม่ว่าจะฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยถ้ามันไม่ได้เป็นคนที่โง่แล้วโดนหลอกจนแบบปัญญาอ่อนนะผมคิดว่าทุกคนก็หวังดีกับส่วนรวมแหละเพียงแต่ว่าเรามองจากคนละมุมกันทีนี้
เราจะเลือกพรรคหนึ่งหรือไม่เลือกพรรคหนึ่งต่อเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าเขาทำไม่ได้ แต่มันอยู่ที่ว่าเขาทำไม่ได้เพราะอะไรด้วย อันนั้นน่าจะเป็นตัวตัดสินมากกว่า ขอบคุณคุณโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ คุณเทาตะวันเหรอชื่ออะไร อ่านยาวเดี๋ยวนะ ตะวันนับเทพ 400 นะฮะ ผมขอขอบคุณพี่บิ๊กพี่บวงที่เป็นส่วนหนึ่งที่พาผมผ่านปี 2025 ไปได้ครับ อยากถามพี่บิ๊กว่า ถ้าวันหนึ่งพี่ได้มีโอกาสคุยกับทีมพัฒนา Expedition 33 พี่มีอะไรอยากจะบอกพวกเขาไหมครับ ผมอยากจะบอกว่าขอบคุณที่ทำเกมดีๆ ที่ทำงานดีๆ แบบนี้ออกมาให้กับสังคมมนุษย์เรา ผมไม่ได้เป็นเกมเมอร์แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้อิ่มเอมกับงานดีๆ ที่เขาตั้งใจในทุกๆรายละเอียดแบบนี้ แล้วผมชื่นชมกับความพยายาม ไม่ว่าความพยายามนั้นมันจะผ่านอะไรมาตั้งแต่ต้นน่ะ แต่งานที่คุณออกมามันอินสปายคนได้เยอะมาก แล้วมันเข้าไปอยู่ในใจคนได้เยอะมากจริงๆ มันมีอิมแพคกับคนมาก แล้วผมอยากจะ ขอบคุณอีกหนึ่งตัวอย่างของคนที่พยายามจะสร้างสรรค์และผลักดันโลกไปในทางที่ดีขึ้น แล้วผมว่าคุณทำสำเร็จ ขอบคุณมากสำหรับทีมที่ทำ Clair of Skill นะฮะ ขอบคุณคุณ XLR 0119สำหรับผู้สนับสนุนใหม่นะฮะ ยินดีต้อนรับ แล้วก็ขอบคุณมิสเตอร์แบล็กธีโอนะฮะเมมเบอร์8 เดือน 8 เดือนแล้วอายุถึงครึ่งพอดแคสต์ใหม่ครับ น่าจะครึ่งหนึ่งหรือเกินมานิดนึงแล้วนะฮะ ขอบคุณคุณเมลอนโซดาด้วยสำหรับผู้สนับสนุนใหม่นะฮะขอบคุณคุณดรเปเปอร์อีก1 ครั้งจากอเมริกาเหรอ$10 Q&A พี่บิ๊กให้คำแนะนำสำหรับคนอายุ25ไหมคะ ส่วนตัวมีเป้าหมายอยากมีบ้านเป็นของตัวเอง Thank you Happy New Year Happy New Year You wanna count down with us I will count down in front of my monitor โอเค ขอบคุณแฟนนะฮะ เอาของกินมาให้นะฮะ ตัวเปเปอร์ขออนุญาตครับ อ่านอีกครั้งหนึ่งพี่บิ๊กมีคำแนะนำสำหรับคนอายุ25ไหมคะ ส่วนตัวมีเป้าหมายอยากมีบ้านเป็นของตัวเอง แต่ก็เป็นคนที่มีความสุขกับอะไรเล็กๆอยู่แล้ว แต่พอมีเป้าหมายใหญ่ขึ้น บอกกับอายุที่เพิ่มขึ้นทุกปี ก็อาจจะมีกดดันตัวเองบ้าง ผมว่าคุณดรเปเปอร์กับผมอาจจะไม่ได้ต่างกันมาก แล้วผม35แล้ว ผมยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองเลย ถามว่าอยากมีไหม อยากมีนะ เอาพูดตรงๆ แต่ผมก็รู้ว่าศักยภาพผมไม่พอ ช่วงเวลา10 ปีที่ผ่านมาที่เพื่อนๆผมหลายคนเก็บเงิน อะไรอย่างเงี้ย ผมเอาเวลาไปผจญภัยและพยายามทำความเข้าใจโลกใบนี้ทำความเข้าใจตัวเอง ผมใช้ตรงนั้นไปหมดแล้ว ผมเพิ่งจะมาเริ่มเก็บเงินได้อีกทีไม่นาน คำแนะนำที่ผมอยากจะบอกก็คือ อย่าไปทำอะไรเกินตัว ในช่วงเวลาที่เราไม่รู้อนาคตแบบนี้ การที่เรามีความสุขกับอะไรเล็กๆ เป็นสิ่งที่ดีมากที่จะทำให้เราสามารถก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปได้ ถ้าเราไม่ได้ลำบากที่จะต้องมีบ้านเป็นของตัวเองขนาดนั้น ก็เก็บเอาไว้เป็นแรงกดดันเล็กๆ คือแรงกดดันเล็กๆมันดีนะ เราจะได้ไม่สเปะสปะ แต่ไม่กดดันจนเราไม่มีความสุขกับอะไรเลยในชีวิต ผมว่าคุณดรเปเปอร์อาจจะไม่จำเป็นจะต้องได้รับคำแนะนำจากผมเลยด้วยซ้ำเพราะว่าผมต้องใช้เวลา10 ปีในการที่จะบาลานซ์ความรู้สึกตรงนี้อยู่ยังไงให้มันไม่เป็นทุกข์แต่ไม่ได้แบบไม่ progress จนเกินไป สิ่งที่คุณพิมพ์มามันบ่งบอกแล้วว่าคุณมีวุฒิภาวะที่ดีเกินอายุ แล้วผมคิดว่าดีแล้ว ขอให้มีอนาคตที่ดี แล้วก็เข้มแข็งค่อยๆหล่อเลี้ยงตัวเองไปเรื่อยๆรักษาสมดุลให้ดีครับขอบคุณมาก โอ้ขอบคุณสำหรับทุกเมมด้วยครับ ครับ มาแล้วฮะโทษทีครับ พี่บวงไปขี้มาใช่ไหม
ท้องไส้ปั่นป่วน ล้างตูดไหม ล้างตูดดิ เฮ้ย ขอบคุณ อุ๊ย แต่จริง ๆ ตอนนี้อยู่คนเดียวแล้วไม่ต้องล้างตูดก็ได้นะ อ้าว เหี้ พี่ ย เสร็ ทำ จ ไม ก็เดินออกมานั่ง เอ้ย ไม่ได้ดิพี่โบ่ง เกี่ยวเหี้ยอะไร อยู่คนเดียวแล้วไม่ต้องล้างตูด อยู่คนอื่นต้องล้างตูดเหรอ? มันไม่ใช่อย่างงั้นพี่โบ่ง ความคิดอะ อ้าว อย่างน้อย ๆ มันอยู่คนอื่น อยู่กับคนอื่นมันเกรงใจแบบเรื่องกลิ่นเปล่า? เฮ้ย มึงอยู่ตัวเองมึงไม่เกรงใจเรื่องกลิ่นเหรอ? ขี้เรามัน ขี้มันไม่เคยเหม็นสำหรับเราอยู่แล้วเปล่า ดมขี้ตัวเองอะ มันก็เป็นกลิ่นที่คุ้นชินอยู่แล้ว โคตรเหี้ย ขอบคุณคุณ XLR นะครับ พี่สามารถเอาทุก EP ไปลง Spotify ได้ไหมคะ? ได้ครับ แต่ว่ายังไม่ได้ทำครับ อนาคตอาจจะมีโอกาสทำครับ เดี๋ยวต้องขอมีทรัพยากรมากกว่านี้อีกสักนิดหนึ่ง ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนมาครับ ขอบคุณคุณ พี่โบ่งอ่านคุณวิทย์แจ๊สหน่อย ผมจะกิน แฟนผมเอาของกินมาให้ พี่บิ๊กคิดยังไงกับการที่กูรูการเงินหลาย ๆ ท่านบอกว่า 3 ปีต่อจากนี้จะแย่หนักกว่าปีนี้ ปีนี้เบาสุดแล้ว หรือแค่เป็นการมองลบไว้ก่อน จะได้ไม่สะดุ้งเมื่อเวลามาถึง? พูดตามตรงนะ อา ๆ อาชีพแบบผมอะ ทุกครั้งที่เศรษฐกิจแย่ อาชีพแบบผมจะรายได้เยอะ เพราะฉะนั้นถ้าถามผมแบบเนี้ย ก็คือ ผมไม่แคร์หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไง ไม แต่ว่าถ้ามันพังก็ดีกับผม พี่บ่วงก็ต้องตอบในมุมของคนที่ไม่ทำอาชีพนี้สิ เขาพูดถึงมุมเขา พี่บ่วงไอ้เด็กเหี้ย อ้าว เขาถามว่าพี่บิ๊กคิดยังไง ก็ถามว่าผมคิดยังไงถูกเปล่า? ผมคิดว่า แฮปปีดิ ถ้าพังก็ดี แต่ถ้าไม่พังก็อยู่ได้ เพราะปัจจุบันก็อยู่ได้ ไม่ คำถามก็คือว่า กูรูหลายคนบอกว่าเศรษฐกิจใน 3 ปีข้างหน้ามันจะแย่นะ เขาพูดเนี่ย ลองมองว่ามันเป็นแฟกต์ไหม มันจะเกิดขึ้นจริงไหม หรือเขาแค่ตีลบไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องมีปัญหาทีหลัง นี่คือคำถามเขา ถ้าถามผม ผมว่าจริง เพราะอะไร? ผมว่า ฟองสบู่อเมริกาใกล้ระเบิดแล้ว แล้วญี่ปุ่นก็ย่ำแย่ คือถ้าจะดูเศรษฐกิจไทยมันไม่มีทางวิเคราะห์แค่ในไทยได้อยู่แล้ว เพราะว่าในไทยมันตัวเล็ก ปัจจุบันน่ะเศรษฐกิจเนี่ยมันระดับโลกแล้วถูกเปล่า? มันไม่เหมือนเมื่อก่อน ทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดแล้ว พอทุกอย่างมันเชื่อมกันหมด คุณต้องไปดูตัวใหญ่ ก็ถ้าตัวใหญ่ระเบิดเมื่อไหร่ ตัวเล็กก็โดนคลื่น ซึ่งตัวใหญ่จะระเบิดแล้ว แต่ผมแค่ไม่รู้ว่าไทม์ไลน์มันเท่าไร มันก็คือมันไซเกิลของมันเปล่าพี่บิ๊ก ทุกอย่างมันเป็นวงจรอะ ผมอาจจะตอบไม่ได้ว่า 3 ปีข้างหน้าเลยไหม แต่ผมว่าทิศทางลมเนี่ย ดูจากหลาย ๆ อย่าง โดยเฉพาะสงครามอะ ผมไม่รู้สึกว่าการช่วยเหลือกันของมนุษย์มันเพิ่มขึ้น ผมรู้สึกว่ามันลดลง แล้วดูจาก ใช่ ความตึงอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ย มันเป็นไปได้สูง จากความรู้สึกนะ อันนี้ไม่ใช่การเดาหรือการทำนายหรืออะไรนะ ใช่ อืม คิด เราไม่พูดถึงการเดาหรือการทำนายแล้วกัน เอาแค่ขั้นพื้นฐานของเศรษฐศาสตร์อะ คือเศรษฐกิจมันเป็นไซเกิลอยู่แล้ว มันเป็นวงโคจร ไซเกิลมันคือมันจะขึ้นแล้วก็ลง แล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงไปเรื่อย ๆ ซึ่งตอนเนี้ยถ้าคุณไปดูอะ มัน all time high แทบจะทุกอย่าง นึกออกใช่เปล่า? อืม ๆ ๆ ทองก็เพิ่ง all time high ไป ราคาหุ้นแม่งก็ all time high ไป แบบพวกหุ้นตัวใหญ่ ๆ อะ เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็ขึ้นแล้วมันก็ต้องลง แต่ว่าถามว่าลงแบบ 3 ปี 5 ปี 10 ปี มันก็คงไม่มีใครบอกได้ เพียงแต่ว่าผมคิดว่ามันก็ไม่ไกลไปกว่า 10 ปีมั้ง ผมคิดว่า อันนี้มันจะเข้าสู่ช่วงเดาแล้ว อา ถ้าไปเดาเวลา ผมว่าโอกาสขึ้นยาก แต่ลงหนักแค่ไหนนี่มีอีกหลายปัจจัย ประมาณนี้ อืม ขอบคุณคุณ ต่อมาครับพี่บวง โอ้โฮ มีอีกกี่คนเนี่ย? เดี๋ยว พี่บวง เดี๋ยวนะครับ ขอบคุณคุ ล่า ณ สุดนี้พี่บิ๊กอ่านยัง อันไหน? คุณ เซิร์ ธี ฟ รวัฒน์อะ เดี๋ยวดิ คุณ ต่อจาก พี่ เมื่อ บิ๊ก กี้ ไล่ไปก่อน มันไล่ได้เปล่าวะเนี่ย? เดี๋ยวนะ โอ้โฮ ค ไม่น รู้พี่บิ๊กอ่านถึงไหนแล้วดิ มันเยอะไปหมด เดี๋ยว ผมเห็นล่าสุดก็คือคุณเซิร์ฟ Flood DS เนี่ย 400 สีส้มนะฮะ พี่มีแพลนจะ มีแพ ท ลนจะทำ outro ำ outro ของช่องนี้สำหรับคลิปตัดไหมครับ? พี่บวงว่าไง? ก็สำหรับผมมันก็ คือถ้าทำมันก็ทำง่าย ๆ แบบช่องผมอะ อืม 10 วิ 20 วิมันก็ทำได้นะ แต่
ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นนะปัจจุบันอะหรือเปล่าวะก็ถ้าเกิดว่ามันทำให้โปรดักชันดีขึ้น คือผมไม่เคยมีแผนนะ แต่ถ้าเกิดคุณแนะนำว่าทำแล้วมันจะดีขึ้น ผมทำได้นะ ผมไม่มีปัญหา เดี๋ยวจะไปลองคิดดูนะว่ามีเอาท์โชว์อะไรที่เอามาใส่ได้ หรือถ้าใครมีไอเดียอยากจะทำเอาท์โชว์มาให้เราเจ๋งๆ สั้นๆ เนี่ย ยินดีเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าอะไรผมชอบผมเอามาใส่เลย ขอบคุณมากล่วงหน้าเลย ขอบคุณคุณอะตอมิกทีซีด้วยครับสำหรับ5กิฟต์เมม ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณซิตี้บอยทีเฮดด้วยครับ ขอให้ปี 2026 เป็นปีที่ดีนะครับ เช่นเดียวกันครับ ขอบคุณค สุ รั ข บ สันต์วันปีใหม่ครับผมแฮปปี้นิว e ียร์ขอให้ไม่ใช่แค่ปีหน้านะ ขอให้ชีวิตของทุกๆคนก็ดำเนินไปได้อย่างปกติสุข ครับ ราบ ผม รื่นนะครับ แล้วก็มีความสุขมากๆ มีความทุกข์ก็ขอให้ความทุกข์คลายออกไปได้ไวนะครับผม พูดเป็น แล้ว พ ก็ ระ ใช้ เลย ชีวิต ครับ อย่าง ผม มีสตินะครับผม ขอบคุณคุณ ยังไง ฟีโอ ก็ บี ครับ บูนะฮะ100 Q&A พี่บิ๊กได้ไปดูซีรีส์ของพี่บ่งยังครับ เรื่อง The Man in My Basement ผมหาดูไม่ได้จริงๆ มันอยู่ใน Hulu อะครับ ในไทยไม่มี ยังไม่ได้ไปดูเลยครับฟีโอแต่เดี๋ยวผมจะไปดู เอาไว้มีโอกาสว่างๆ มากกว่านี้นะฮะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณคุณ B Back นะฮะ บอกว่าไม่เชื่อ ขอบคุณคุณโอเปอร์สวิกด้วยนะครับ พวกพี่เคยดูแอนิเมชันเรื่อง 100 เมตรไหมครับทำโคตรดีเพิ่งเข้า Netflix ชิงออสการ์แน่นอนแนะนำเลย เฮ้ย ไม่เคยดูฮะ ขอบคุณคุณธีราวัฒน์นายยาเลยนะฮะ สีเหลือง ผมขอขอบคุณพี่บิ๊กที่ทำให้เห็นโลกในนี้ว่ามันมีอะไรที่น่าค้นหาอีกเยอะแยะ และขอบคุณพี่บวงที่ทำให้ผมเป็นคนใจเย็นขึ้นอย่างมาก และรู้จักใช้ตรรกะในการผ่านพ้นปัญหาไปด้วยดีแฮปปี้นิวเยียร์ครับโอ้ ขอบคุณครับ สุขสันต์วันปีใหม่ครับผม ดีใจครับดีใจที่ได้เป็นเพื่อนกัน ขอบคุณคุณโจนาธานสำหรับเมมเบอร์เดือนที่ 11 ด้วยครับผม ขอบคุณมากครับคุณโจ Happy นา New ธาน Year ครับพี่ๆขอให้ เฮ้ย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เฮ้ยอีก1 นาทีพี่บวง ผม ใช่เหรอ ผมถือโค้กรอแล้วใช่ไหมเนี่ย เวลาพี่บวงมันกี่โมงนี่เรา เตรียมเต้นรอแล้วเตรียมเต้นรอ ไม่มันต้องนับยังไงอ่ะนี่ เอา ตอนนี้ มันโอ้ยแถวบ้านผมตอนนี้มันตื้ดใหญ่เลยเสียงมันไม่เข้าไมค์นะ ที่ไทย5:59นะฮะไต้หวัน 40 วิเหรอเดี๋ยวผมเปิด ผมอ่ะอุตส่าห์เหลือบุหรี่ไว้ตัวสุดท้ายนะ ผมจะเอาไว้ ดูดฉลองเขาดา 30 ว แล้ว นะ พี่บิ๊ก31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 แฮปปี้นิวเยีย เอ๊ ร์ แถวบ้านแม่งตื้อกันใหญ่เลย พี่ทำอะไร เอาดีใจ อัน ไง นี้ต้องควงกระเจียวจริงเลยไหมเนี่ย อันนี้ดีใจ อ๋อ ดีใจที่ทุกๆคนในที่นี้ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข เราได้ผ่านปี 2025 ที่เรียกว่าเป็นปีที่หนักสัสๆสำหรับหลายคนมาได้ มีชีวิตรอด ก็ถือว่าดีแล้ว ดีใจด้วย you are the lion of your life thank you yourself bro โอ้ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ที่อยู่ร่วมกันมาอีก1 ปีนะครับผม ดีใจครับดีใจ ขอบคุณคุณมาจ่อง ขให้ปีเป็นปีที่ดี ขอบคุณคุณมาจ่องหน้าสติกเกอร์ สีชมพู 1,000 ขอบคุณ ขอบคุณครับ คุณไอซ์เบรกแฮปปี้นิวเยียร์ครับพี่บิ๊กพี่บวง และแชทขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคน สุขภาพแข็งแรง หวังว่าจะได้ดูพอดแคสต์พวกพี่ๆไปอีกเรื่อยๆครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ ก็ใช้ชีวิตให้มีสติปลอดภัยพัฒนาความคิดของตัวเองไปเรื่อยๆ อย่าเอาคนที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยจำนวนมากมาเป็นแบบอย่างที่พัฒนาแต่รูปลักษณ์แต่สมองไม่มีนะฮะ อันนี้เป็นคำฝากส่งท้ายสำหรับผมพี่บวกอวยพรน้องๆ แล้วเดี๋ยวเราลาทุกคนไปแยกย้ายแล้ว ก็แบบเดียวกันกับพี่บิ๊กเลย อย่ายึดติดที่ตัวบุคคลนะ แม้แต่ตัวผมกับพี่บิ๊กนะ อืม ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์แยกแยะเป็นของตัวเอง อืม นะครับ ฟังพวกเราคุยกันแล้วก็ลองพูดคุย
กับพวกเราไปด้วยผ่านการคิดวิเคราะห์ของตัวเองนะครับผม ผมอยากจะให้พอดคาสต์ของเราเนี่ยมันเป็นพอดคาสต์ที่ได้เปิดมุมมองใหม่ๆสำหรับทั้งตัวผมเองทั้งตัวดิ๊กแล้วก็ทั้งตัวคนดูด้วย ไม่อยากจะให้มันเป็นพอดคาสต์ที่มาคอยชี้นำว่าเฮ้ยความคิดในเรื่องนี้มันต้องเป็นแบบของฉันนะผมไม่อยากจะให้มันเป็นแบบนั้นนะครับยังไงก็เรื่องสุดท้ายครับผมสำหรับใครที่ตอนนี้กำลังทานแอลกอฮอล์อยู่นะครับผมอยากจะขอเลยนะ เริ่มต้นปีใหม่ด้วยสติและความระมัดระวังนะครับผมดื่มไม่ขับนะครับ ไม่ห้ามให้ดื่ม แต่ว่าดื่มแล้วอย่าขับเลยนะครับผมถ้าใครที่มีกำลังทรัพย์ก็ใช้ยูดิงไอไดฟ์นะครับหรือว่าใครที่ไม่มีพลาดท่าขับรถไปแล้วก็เป็นไปได้อย่าเพิ่งขับกลับนะครับผม เมา แล้ว ไม่ ก็ ขับ อย่าดื่มเกิน แล้วเมาเม้นได้ไหมพี่บงถ้าเมา เมาเม้นได้แต่ว่า อย่าเม้นแบบไม่ไหวแล้วเงียน อะไรแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ ในพื้นที่ตัวเองอ่ะ เออ สมมติผมพิมพ์เงียนโว้ย2026เงียนโว้ยอย่างนี้ได้ไหมได้เด้ มันก็อันนั้นไม่มีใครเสียหายมันก็ได้แหละ แต่ว่าคนรอบข้างอาจจะดูเราแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าคุณแบบมีภาพลักษณ์ที่ต้องคีปลุกนิดนึงไง อ๋อโอเคโอเค ขอบคุณอีกหลายๆท่านนะฮะสำหรับ Happy New Year 2026 นะ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีนะ แต่มันจะเป็นปีที่ดีไม่ได้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำได้ด้วยตัวเองนะ ขอให้เข้มแข็ง แล้วก็อย่าลืมสิ่งสำคัญในชีวิต ผมไม่รู้ว่าในชีวิตคุณนะมันมีอะไรสำคัญบ้าง แต่อย่าลืมครอบครัว อย่าลืมเพื่อนฝูงและความดีงามที่เราอยากจะคงเอาไว้ให้กับคนรุ่นหลัง ขอบคุณน้องเมลด้วยครับผมฝันดีล่วงหน้าพี่ๆทุกคนครับ โอ้พี่บวงเอาอีกแล้ว สวัสดีครับ พี่บวงแย่งอ่านอีกแล้ว อ้าวก็เห็นพี่บิ๊กไม่อ่านเมื่อกี้เห็นพี่บิ๊กพูดขอบคุณแล้วก็เงียบไปแป๊บหนึ่ง โอเคก็ ขอบคุณคุณ อ่า อะไรเนี่ยคุณคิดเหรอครับ ขอบคุณครับผู้สนับสนุ เบอน ร์นะครับ เอาไว้เรากลับมาเจอกันใหม่เหมือนเดิมไหมพี่บวงพุธหน้าไม่มีปัญหาอะไรนะ ใช่ โอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตส่งทุกคน ถ้าเกิดใครมีโอกาสยังไม่ได้โทรไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ ห่างหายกับพี่น้องมานาน คิดถึงแฟนเก่านะฮะใช้ช่วงเวลานี้รวบรวมความกล้า โทรไปทักทายคนที่คุณรักสักนิดนึงนะ ถือว่าผมขอ แล้วก็ที่เหลือก็แล้วแต่เป็นงานของคุณนะสำหรับวันนี้บิ๊กบวงขออนุญาตพี่ว่าอะไร แฮปปี้นิวเยียร์อวยพรปีใหม่แบบคนจีน ยังไงอะพี่บวงให้พี่หนึ่ง ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะครับ เฮ้ยโอ้โหเชี่ยวเท่ ขอให้รวย ขอให้ร่ำรวยครับ ปูโจย ให้คน ปูโจย จีน ปูโจยโอเคบายบายนะทุกคนพี่บวงบายบาย thank you มาก Happy New Year นะพี่บวงดูแลสุขภาพตัวเอง บ๊ายบายครับ เยอะๆนะโอเคบายบายไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ